กำลังจิตกำลังใจสำหรับปอออกไม่ออกศรัทธาปอลงไม่ลงที่เปิ้นเดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้นี่นะอยู่กับบ้านกับจองไปเนาะอยู่ไปกินไปตานไปใจสำหรับวันนี้ก็สดาญาติโยมทั้งหลายนะบางท่านบางคนก็ตื่นจื้นขึ้นมาแล้วเป็นตีเรียบร้อยตั้งแต่ตีสองตีสามเนาะก็มาฟังรายการวันนี้จัดนอกสถานตีนะที่ศาลาโลงของภาษีสองเมืองนะซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเด้อเก่ากับผมตุลุงนันชัยวัฒนาคเสโนอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็จัดนอกสถานตีนะดอยนางแก้ววันนี้ก็จัดติ้มไปด้วยผู้คนเนาะเพราะว่าเป็นวันห่างวันดาแต่ก็ยังว่าเนาะงานการมีหลายตีหลายต่างก็แบ่งปันไปสดาญาโยมมาก็เกียมพร้อมนะเกียมความพร้อมจะไปประมาทกาดจะไปตกเด้อก็ขอให้ทานทั้งหลายจะไปเนื้อไปไต่ไปไกลไปไกลเนาะก็อย่าได้ประมาทก็นำเอาผ้าปิดปากปิดจมูกไปกาดไปลีก็ดีคุณเข้าคุณออกมันลายเนาะก็ระมัดระวังกันไว้ปอกาแม่ค้าเดี๋ยวความปิ้นโหงปิ้นใหญ่เด้อศรัทธาเนาะศรัทธาญาติโยมบางตันบางคุณก็ไม่ได้ไปไหนเนาะพอลงแม่ลงเขาอยู่บ้านอยู่จองก็อยู่กับลูกกับหลานก็จำเป็นก็เยกันบ่รอบแต่ไปเตินหน่อยแล้วแต่ไผแต่มันนะก็เมื่อว่าเฮายังมีเวลายังมีกำลังที่จะต้องใจการใจงานเนาะช่วยการช่วยงานลูกหลานก็ช่วยไปปฏิบัติปัดโปกวาดผิวไปเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนอะนะแล้วก็เปิ้นว่าต่างปิ้นเศรษฐี4ประการนี่ลูกหลานฟังเนอะ หรือว่าคนดีก่อนนะคนดีก็มีอยู่5อย่างเปิ้นว่านะมีอย่างพองหนึ่งคนดีนี่ก็คือคนดีอยู่ในตีไหนคุณเปิ้นก่อหักนะคนดีนี่เปิ้นอยู่ในพระก่อหักก่อโหมเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมเป็นคนดีเคารพนบน้อมแต่คนเฒ่าคนแก่ญาติกาวงศาพ่อแม่นะบ่ลบหลู่บุญคุณคือหมายความว่ามีความปรารถนาดีช่วยเหลือเฟื่อฟ้ายเปิ้นเจ็บเปิ้นไข้เปิ้นใดพยาก็ไปพอให้คอยเปิ้นอันนี้ก็ถือว่าคนดีนะข้อที่2ว่าเปิ้นว่าคนดีข้อที่2นั้นเมื่อจากกันนะเมื่อจากกันคุณเขาก็อาลัยนี่อาลัยหาเปิ้นว่าอยู่ดินไหนเปิ้นหักเปิ้นโหมกันไปแล้วเปิ้นอาลัยหาเอาพอรอดสำเตินนะเป็นคู่ก็ดีเป็นนายอำเภอพี่เนี้ยก็ดีอยู่ไหนเนี่ยเปิ้นหักเปิ้นโหมเวลาเปิ้นจะย้ายไปอยู่โฮงเฮนนั่นก้ามอย่างก้าเนี่ยโอ้ลูกศิษย์ลูกหาโหยหาไห่หาเนาะด้วยความอาลัยในความหักแปลงแฝงใฝ่เปิ้นสั่งบุคลากรสั่งผลงานเนาะครูนะข้อที่3แปลว่าก็ข้อที่3คุณดีถ้าตายไปเนาะก็มีคุณเขาเซได้แล้วก็คิดถึงนี่เปิ้นว่าทำดีฝากไว้ให้ลูกให้หลานให้สังคมในเมืองมนุษย์เฮาเวลาลุ่มหายแต่จากเพิ่นก็กึดเติงถึงหาเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายเนาะใครหันคุณดีก็ไปอยู่ไปฟังที่ป่าเฮวเพิ่นว่าที่เปิ้นเชื่อก่อนเผาศพกับบ่จะอ่านประวัติคุณที่เปิ้นบ่ใครดีเท่าใดประวัติน่ะดีหมดโอกาสสุดท้ายเนาะข้อที่5นี่คุณดีนี่ก็จะต้องจากกันยามปิ่นก็จะหันน้ำใจนี่อันนี้นะเวลาเฮาจากกันยามปิ่นยอมหันน้ำใจแล้วข้อที่5เนาะถ้าจากกันวันตายยามตายนี่ยอมหันน้ำตาปิ่นอย่างนั้นแต่สดาญาโยมทั้งหลายคุณเฮามนุษย์เกิดตายชีวิตวางวายเหมือนกันจูผูเวลาเปิ้นตายเนาะอยู่ในสังคมเดียวกันเปิ้นสร้างคุณงามความดีเปิ้นจากไปก็ย่อมเสนเปิ้นว่าจากไปเปิ้นว่าจะได้หันน้ำใจจะได้เป็นการหันได้หันอกหันใจกันเวลาลุ่มหายใจจากนี่ก็จะได้หันน้ำตาเสียได้เปิ้นอีกนะ
อาธรรมก้ามหนึ่งความกตัญญูเนาะเปิดว่าต่างปิ้นเศรษฐีหาอย่างต่างปิ้นเศรษฐีหาอย่างนี้จะได้หนึ่งคือมีความกตัญญูกตเวทีนี่นะคุณธรรมข้อนี้มาปิ้นถิ่นหนึ่งเลยในความกตัญญูกตเวทีตาคุณต่อสิ่งที่เฮาจะต้องเคารพนับถือเช่นบิดามารดาพ่อแม่ก็ดีหรือว่าผู้ที่อุปการะของเฮาจะต้องมีความกตัญญูในคิดจะตอบแทนบุญคุณโหคุณเนาะกตเวทีนี่คิดจะตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนี่ยสองอย่างนี่นะข้อที่สองเปิดว่าซื่อสัตย์สุจริตมีความจริงอกจริงใจซื่อสัตย์สุจริตจริงอกจริงใจนะข้อที่สามขยันหมั่นเป็นเนี่ยมีความเป็นหมั่นการหมั่นเวกต่างๆนี่นะ ข้อที่สี่ประหยัดมัธยัติอันนี้แน่นอนเนาะจริงยุคนี้สมัยนี้นะแต่ถ้าเขาคงเงินคำหาเข็มปัจจัยเงินทองก็หายากอันใดก็ปูดก็แปลง เขาก็มัธยัติแปลว่าประหยัดดอกทวัฒนีนี่แปลว่าขิจิกรรมไทยกรรมตังธรรมแปลว่าธนีมีความธนีมัธยัติอันเดียวกันแล้วก็ข้อที่ห้าเปิ้นว่ามีความอดกันมีความทนอดกันอดแปลว่าอดทนกันนี่เปิ้นว่านะนี่3-4อย่าง5อย่างด้วยกันเนาะก็เอามาฝากไว้นะเป็นการข่าวเวลาไปจะหลายเหมือนกันเป็นการข่าวเวลาไปจะหลายตอนนี้ไปตัวลุงก็ยิบยกเอาธรรมมาผูกนะเอาลูกวัดมานี่ ก็เป็นธรรมตุอุ่ยเขาหลวงพ่อบุญปันบุญยะธรรมโมนะตุปีสมเพชเขาเป็นธรรมอย่างไหนธรรมค้างคาวฟังธรรมนี่มันจะมีกระคุณนะฟังธรรมนี่นะหลวงข้างคาวก็แม่ไก่ก็เปิดฟังธรรมวันนั้นตุลุงอู่เริงพระเทระเนาะพระเทระผู้ใหญ่เปิดแอบฟังเปิดเตะน้ำเตะธรรมอยู่ในโบสถ์นี่นะหลักฟังแอบฟังแบบปวดโตฟังถ่ายสักกึ่งสักกลางงูปิดมาคบเขียงเปิ้นเหว่งไปวะ แล้วก็ใจคันตีเนี่ยฟังทำจุนจบยับงูมาใส่ในบาทไว้วะโดยความตั้งมั่นมีความอดทนแจ่งดีควายงามตีนฝ้ายกเปิ้นเตะทำจบปรากฏว่าปิดงูนั้นอันตรธานหายไปหมด ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเนอะข้างข่าวมันมาฟังธรรมอย่างใดก็ลองฟังบ่ข้างข่าวกับคูณก็คล้ายๆกันนะที่เปิ้นฟังน้ำฟังธรรมอันนี้เปิ้นลนเปิ้นละอลัมพบทเกี่ยวกับหูเด้อวันนั้นตุลุงอู่เรื่องปากอันนี้มาทางหูทำละ ลองฟังบ่เนอะสถาเด้อลองฟังก่อนสุสังลปเตปัญญังติณโอกาสบัดนี้ต้นโตแห่งตุลุงก่อจักได้น้อมนำเอาคติธรรมคำสอนของพระบวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจี้แจงแสดงอุปมาอุปไมยเนอะการฟังนี่นะมวลบรรดาสัทธาอุบาสกอุบาสิกาได้สดับรับฟังนะเพิ่มพูนสติปัญญาหูเข้าใจว่าเพิ่นว่านะจึงจะเล็กได้ว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลบุญคือหยังบุญก็คือความสุขใจความเย็นใจและก็ความอิ่มเอิบใจเนี่ยกุศลก็คือหมายความว่ามีความเฉลียวฉลาดเกิดสติปัญญาหูดีหูชั่วหูจักบาปบุญคุณโทษนี่สิ่งที่ควรและสิ่งที่บ่ควรเว้นก็ไปปฏิบัติประพฤติปฏิบัติกันไปพิธีกรรมตั้งพระพุทธศาสนาของเฮานี่บ่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอาวามงคลเบื้องต้นเนาะงานมงคลก็คือกินแขกแต่งงานคืนเฮิรนใหม่กะงานอาวามงคลก็งานศพงานสากานี่นะเบื้องต้นนี่เพิ่นก็จะมีการไหว้พระหับศีลนี่ไหว้พระหับศีลเรียบร้อยแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็จะละเว้นบ่ได้ก็คือได้บุญแล้วก็จะต้องบกพร่องไปนะเพิ่นว่าบ่ได้บุญจะต้องบกพร่องไปก็คือจะต้องมีป
พระธรรมเทศนาอย่างน้อยหนึ่งผูกหนึ่งกันเนาะมีธรรมมาเทศหนึ่งผูกหนึ่งกันนะจะได้ญาติโยมเพราะอย่างงั้นเพราะว่าเช่นเป็นงานเกี่ยวกับงานการตายก็จะมีเทศเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่าเป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนาะเตวตูดตังหาอย่างอีกานี่ความติบหมั่นบัดเตงของชีวิตเฮาสอนบ่หือคุณเฮามีความประมาทขาดสตินะมีความหมั่นรักษาศีลกินทานอย่างอีเป็นต้นนี่แต่ว่างานศพงานสากนะงานศพงานสากเพิ่นก็จะพรรณนานะเกี่ยวกับความบ่หือประมาทคือบ่หือประมาทในชีวิตแต่ว่าปิ้นตีน่าสังเกตด้วยโทไปว่าเปิ้นว่านะเจ้าปุถเฮานี่มักจะไข่ตั้งบ่ไข่ตั้งใจบ่ไข่ตั้งใจตั้งสติสดับรับฟังการเฮ็ดสักเท่าใดหนักเด้อเพราะว่าจะเป็นคุณเพราะว่าคุณที่หู้นักหู้น้อยก็ตามมีสติปัญญาระดับไหนนะส่วนมากก็ฟังปอปิ้นพิธีอีวะ ปอปิ้นพิธีฟังออกหูซ้ายทะลุหูขวาอีน่ะสมาธิตั้งบัดสมาธิจิตใจบัดตั้งมั่นว่าบ่มีทั้งจิตตะและก็บ่มีทั้งวิมังสาความจดจ่อและความไตรตรองเลยว่าภาษาธรรมะเปิ้นว่าโสตะสูญโยนี่โสตะนี่หูกันเนาะโสตะนี่หูมีหูสูญเปล่าไร้ประโยชน์ว่านี่บ่สอบฟังสิ่งที่ดีที่มีสาระที่เป็นสิริมังคลาเป็นมงคลแต่สอบไปฟังสิ่งที่ไล่สาระอัปมงคลนี่เป็นว่าอีน่ะหูหรือว่าโสตทวารนี่ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญเด้อเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่นะเป็นใหญ่ในร่างกายคุณเฮานี่มี2ลำโพงนี่คือใบหูใบหูซ้ายใบหูขวาธรรมชาติในเพิ่นสร้างมาคือเปอว่าไว้รับฟังนะไว้รับฟังแต่หูก็ต่างกันเด้อหูนี่เหมือนกันน่ะบางคนก็หูหล่อบางคนก็หูต๊อป บางคนก็หูบ้างเนี่ยนะบางคนก็หูใหญ่หูเล็กเนี่ยหนาพองบางพองเนี่ยบางคนก็หูบางคนก็ยาวหูบางคนก็เส้นนี่แล้วแต่บุคลิกภาพของแต่ละคนเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาติตามทำนองของประวัติตามกรรมทำนายลักษณะผู้เชี่ยวชาญนะปนวานะลักษณะของผู้เชี่ยวชาญใบหูเปิ้นว่าบุคคลใดเปิ้นว่าไว้นะบุคคลใดที่มีหูยาวเปิ้นว่าเป็นคุณมีบุญว่ะเอาแต่กันเนาะเอาลองพอสังเกตนะสาญาโยมหลายๆพอครูบาอาจารย์ท่านมหาเถระเนาะหลวงปู่นั้นหลวงพ่อนั้นเนี่ยพอเราใบหูเปิ้นจะยาวนะเปิ้นว่าเป็นคุณที่มีบุญเป็นคุณที่อายุมั่นยืนยาวมีอายุมั่นยืนยาวจะจริงอย่างได้ก็ขอท่านลองสังเกตเอาเองเถอะเนอะ สังเกตเอาเองนะแต่คงจะเป็นความจริงอยู่อย่างบ่น้อยเพราะท่านเปรียบเทียบไว้ว่าคนที่หูยาวคนที่หูเป็นคนที่หูนักนะเป็นคนที่หูนักบ่ใจคนหูเบาบ่หลงเจออย่างไผง่ายๆยิ่งบ่เดียวซ้ำหายศรัทธาญาโยมเด้อเปิ้นมีขอความยามาตันในโทรศัพท์ก็ดีโทรมาจะฮื้อก็ดีเดี๋ยวนี้มันมาในเสียงในสายเนอะศรัทธาเนอะเปิ้นจะหลอกลวงเอาง่ายๆนะเกี่ยวกับอันเปิ้นปั่นหูก้ามยังง่ายเนาะก็ต้องพิจารณาโดยเหตุแล้วก็โดยผลก่อนมีความคิดนักแน่นหูนั้นมีไว้สำหรับฟังถ้าประสาทหูเฮาดีนี่นะถ้าหูเฮาหนวกก็บ่สามารถที่จะรับฟังและได้ยินได้หูเนี่ยรับฟังทั้งเสียงทุกอย่างนะ
ทั้งดีทั้งชั่วมันมาหันโมดอ่ะ ทั้งที่เป็นประโยชน์และก็บ่มีประโยชน์ถ้าฟังสิ่งที่ดีที่มีคุณถ้าฟังแล้วนะในสิ่งที่บดีก็จะมีโทษเช่นสาธุชนได้มาฟังเทศน์นี่เนาะตุลุงได้ว่าที่นี่กระจายเสียงไปนี่อันนี้เป็นเสียงที่ว่าบ่มีโทษนะมีโทษนะที่วัดหรือว่าแห่งใดแห่งหนึ่งก็ตามเปิ้นเทศน์นำเทศน์ทำการฟังนี่มีลักษณะหลายแบบนะมีหลายแบบอย่างได้ตุลุงก็คือจะต้องเป็นพิเศษเพราะว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆเช่นเนาะเช่นว่าได้ยินเขาอู่กันว่าการเฮาได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมก็ไปอย่างหนึ่งเนาะการอยู่กวานไก่เฮิรนหิมกันเปิ้นกินเล่งสนเสเฮฮาร้องลำทำเพลงก็เพียงว่าได้ยินฟังแล้วก็เฉยๆก็บ่ต้องเก็บเนี่ยไม่คิดเนี่ยนะได้ยินเข้าหูซ้ายก็ออกหูขวาอันนี้นะผ่านไปแล้วก็การฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นการเข้าอบรมฟังการบรรยายก็ดีฟังการเปิ้นปาฐกถาธรรมเปิ้นเทศน์นำมรดกธรรมก็ดีลักษณะนี้เป็นพิเศษการฟังเนอะการฟังในที่นี้ต้องมีสมาธิสูงเนี่ยนะเก็บเอานำธรรมคำสอนกรรมอู่กรรมจ๋าแต่ละกรรมจะต้องซึมซับเข้าสู่ในสมองของเจ้าความคิดก็คือจะต้องคือตัวของเขาเองเอามาประพฤติปฏิบัติไปนำทำคำสอนนี่นะถ้าเมื่อเจ้าของหูเนี่ยต้องกึศพินิจพิจารณาไตรตรองถึงถ้อยคำทุกประโยคนะว่าอันยังเป็นอันยังเพราะว่ากรรมอู่กรรมจ๋ากรรมสอนของบัณฑิตนักปราชญ์คือผู้ฮู้เปิ้นเฮากันเฮาฟังข่าวฟังจ่อยฟังเพลงฟังสิ่งอย่างอื่นนี่เนาะก็เปิดความมีความบันเทิงก็ได้เพลงโชว์ขันนะเนอะเพลงโชว์ขันนะก็ผ่านไปบ่จีรังอย่างยืนแต่ว่าการฟังธรรมะนี่มีประโยชน์กว่ามีคุณค่าในชีวิตนะบ่มีทุกโศกโดยประการได้เลยนำธรรมะคำสอนตีได้รับฟังมากันก้องโดยสติปัญญาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยสติปัญญาแล้วก็น้อมนำมาปรับปรุงแก้ไขความบกพร่องของตัวเองให้ดีขึ้นนี่ปรับใจตั้งอยู่ในศีลในธรรมคุณงามความดีนะอันนี้คือการฟังฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ปุถุชนคนเฮาส่วนมากนี่ก็นิสัยชอบฟังที่เรื่องอัปมงคลเนอะ เรื่องที่มันบ่ดีของคนอื่นกาในเก็บมาวิพากษ์วิจารณ์การปิติมนต์กันเนี่ยเอามาโชว์กันเนี่ยเปิ้นว่าชอบฟังคำติเตียนนินตาว่าให้ป่ายสีกับผู้อื่นนี่ชอบนี่นะก็เหมือนข่าวเนาะซะได้เนาะข่าวหนังสือพิมพ์ก็ดีข่าวนี้ก็ดีข่าวดีๆนี่เฮาไม่เคยฟังกันเนาะเนี่ยไปฟังข่าวที่มันดีบ่ไหนเนาะแล้วก็สอบจดจำได้ดีเหมือนกับถังขยะเหมือนกันเนาะจิตใจเฮานี่นะเหมือนกับถังขยะที่สอบเก็บของเน่าของบูดของเหม็นไว้การฟังธรรมะคำสอนแค่จำเตือนในเปิ้นมาหือบรรยายธรรมประมาณ15 นาทีก็25 นาทีก็บ่นว่าเบื่อแล้วนี่เบื่อแล้วจะเอาบุญกุศลที่ไหนมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวมาเป็นยึดคำที่ว่าฟังเปิ้นว่าคือก็คำเก่าฟังกรรมทำกินพริกดำกับเขากันว่าฟังทำแต่ฟังกรรมขี้เหล้ากินลาบตึงวันอันนี้มันจะมีกรรมโบราณเนาะกรรมเก่าโบราณนะหรือเขาจ้อยบานเฮาเปิ้นก็ว่าทั้งอย่างนั่นเด้อเป็นคติเตือนใจว่าเปิ้นโจรไปวัดก็ว่าเปิ้นว่าโจรไปวัดก็บ่นว่าก็บินหลังต่ำเปิ้นโจรไปวัดก็บินหลังต่ำเปิ้นโจรไปฟังธรรม
ก็สัมมาบิดหนานี้บิดนี้หนาบ่ฟังคำสอนศีล8ศีล5สังฆคูบาเก่าจี้นี่นำทำคำสอนก็ลบหลีกลี่บ่จำทีถอยบ่จำจิตบ่จำทีถอยฟังกรรมพองก็เป็นน้อยพองก็เป็นนานเอาป่าดงดานมาเป็นติจัง นี่นะอันนี้เป็นกรรมอู่กันอินได้ในสถาเด้อนะดังนั้นนี่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ในปไตรปิฎกว่าอาติวากยังตีตะขิสังหิพาหุชโนนะเปิ้นแปลว่าเฮาจักอดกันคำตีเขากล่าวลวงเกินเพราะในพระคุณในโลกนี้คุณที่ทุศีลมีหนักแล้วก็เขาก็จะนินทาว่าให้ตลอดเนาะคุณที่ทุศีลก็คือคุณที่เปิ้นมีศีลมีธรรมเราน่าจะขวัญบนเนี่ยกะนะแต่ถ้า ต่อไปเปิ้นก็บอกว่าตีเขากล่าวลวงเกินเพราะว่าคนในโลกนี้มีคนทุศีลหนักเขาก็จะนินทาว่าให้ตลอดเนี่ย7 วันจะว่าให้กันตลอดประมาณสัก7 วันเนี่ยนะหรือว่าเป็นปีก็ยอมเป็นไปบ่ได้จึงบอกควรที่จะมาใส่ใจในคำเหล่านั้นว่านะเรื่องของหูนี่นะหูในชอบฟังเสียงตีมันไพเราะอ่อนหวานเนาะฟังเสียงน้ำเสียงธรรมฟังเพลงอันนี้ก็ปิ้นนั่นความบันเทิงเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมฟังเพลงก็ฟังข่าวจ่อยข่าวซออันนี้ก็เป็นความบันเทิงในใจฟังธรรมก็บันเทิงในธรรมเนี่ยนะดีกว่ากำจมกำแจงกำติเตียนนินตาอันนี้เราหนาจะความนิ่มไข่เหมาะเนาะฟังแล้วสบายใจเป็นสุขใจก็คือเจรจาฟังความอ่อนหวานเนาะฟังแล้วก็ได้ความรู้แต่ความคิดเกิดสติปัญญาก็ควรจะเก็บมาสู่ดีๆมีกรรมแปลว่าควรที่จะเก็บส่วนดีๆอันมีกาไว้นะควรทิ้งในสิ่งเหลวไหลไร้สาระการฟังทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไตรตรองนะประมาณนะไตรตรองคือฟังแบบมีธรรมะเคารพในการฟังในขั้งพุทธกาลในสดาญาติโยมทั้งหลายขั้งพุทธกาลก่อนมาครับว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นยังตนยังองค์อยู่เนาะขั้งพุทธกาลในมีข้างข้าวเนาะแมงอีบางนี่นะสดาแมงอีบางข้างข้าวที่มันจังอยู่ในถ้ำอีบางนี่มันจะออกหากินเมื่อคืนเนาะบางเบลก็อีบางอีบึงนี่นะออกเมื่อค่ำเมื่อคืนกลางวันนี่มันลับมันอยู่ในถ้ำบุนะมันปรากฏเปิ้นหันตัวมันอยู่ในถ้ำแล้วก็กันเมื่อค่ำยามคืนแรงไหมมันออกมาจากถ้ำนะโอ้ปิ้นสินปิ้นสายไปออกสวาหากินแต่ก็กันมันไก่แจงมามันก็มาอยู่ที่ในถ้ำให้ใหม่ ปรากฏว่ามีข้างข้าวทั้งกลุ่มนึงนะอยู่ในถ้ำนะโอ้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิดมาสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าแล้วก็พระสงฆ์สวดมนต์แสดงธรรมโดยเสียงประทับใจไพเราะเพราะพิงอิ่มวะนะมีความปีติในเสียงธรรมนั้นแม่ว่าสัตตลิสาเนี่ยสดาญาโยมยังตั้งใจฟังพอตายไปแล้วนี่แต่ไปบังเกิดในสวรรค์บุญสวรรค์วะเนาะ เนี่ยสดาตั้งใจฟังในโลกเฮ้ยรับไปแล้วก็เป็นรับกะเวลาโหนี่เอาเปรียบก็นี่ เพราะว่าผลแห่งการฟังนี่นะเข้าลบในธรรมแม่จะฟังบ่หู้เลิงเนี่ยซัดสิ่งขิงห้อยก็หรือว่าอันนี้แหละว่าพ่อแม่ปออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายจงนำไปพินิจพิจารณาโดยสติปัญญาก็จะเกิดภาละอานิสงส์ในการฟังก็มี5 อย่างแท้เหมาะสดาอานิสงส์ของการฟังธรรมนี่มี5 อย่างก็คือ 1. ผู้ฟังยอมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังมาก่อนนี่ข้อ 2. สิ่งได้ที่ฟังแล้วแต่ว่าบ่เข้าใจยอมเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้นมา 3.
บรรเทาความสงสัยเสียใดนี่สี่ความทำความหันหือถูกต้องนี่ห้าจิตของท่านผู้ฟังยอมผ่องใสเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยซะได้บางตุนบางองค์ในปนเตดมรดกธรรมปนเสียงนะปนเอากาบปนโยนเสียงที่เขาฟังกับปีตินะโมนอกโมนใจเสียงขืนเสียงล่วงเสียงน้ำเสียงธรรมมันโมนเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการฟังนำฟังธรรมฉะนั้นขอสาธุชนทุกท่านจงตั้งใจจงใจหูหือเป็นประโยชน์ฟังธรรมะหือเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาเนอะสามรวมระวังหูไว้จะบ่ได้เกิดหูหลึงหูโหนกเนาะขอสาธุชนมีหูตาสว่างสวัยเนอะกึศสิ่งใดก็จงสมปรารถนามีอายุวัฒนาทาวรทุกทันดังเทศนามาเนาะนะตุลุงได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลานะในเรื่องแมงข้างข้าวฟังธรรมนี่ก็มาเป็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงปรุงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี้สาธุสาธุสาธุขอบคุณท่านพระอาจารย์สมเพชรปัญญาโนนะวัดป่าไผ่บ่อทองเปิ่นมอบไม้ถวายธรรมนี่สัทธาตุลุงได้มาขยายสัทธาได้ฟังอาจารย์สมเพชรนี่เปิ่นก็เป็นรองเจ้าวาดเนาะเปิ่นใจใส่ครูบาเนอะเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูพุทธิธรรมมารักนะพุทธิธรรมมารักนะเปิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยแล้วก็ตั้งตุปีสมเพชรนี่เปิ่นก็ใจใส่ดูแลตังวัดตังวานะและเปิ่นเป็นพระนักเทศด้วยเนอะเตาตีหูนี่ก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งก็เปิ่นเป็นผู้อำนวยการคืนสีขาวเปิ่นก็จักจวนนิมนต์มาออกรายการด้วยนะทำสักหว่างนะโยมเด้อเม่นวันที่14นี่ก็จะได้ฟังธรรมหลากหลายแล้วนะครูบาอาจารย์ตีอาจารย์พระครูเปิ่นถาบธรรมไหวก็เอามาออกรายการพองตอนเจ้าพองตอนแรงพองอีกนะจะได้หลากหลายเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขอบคุณเนอสำหรับศรัทธาที่เปิ่นฟังกันก่อพระธรรมเทศนาข้างข่าวฟังธรรมก็จบลงไปนะตุลุงก็เอามามอบไม้ขยายศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันมีข่าวสารงานบุญอยู่นะโยมเด้อเอาขอประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กสักน้อยเนาะเนี่ยตุลุงจดมาเป็นอย่างนะวันที่16กุมภาเนี่ยเนอะเป็นวันมาฆปูจาเดือนหาปิงปุดด้วยนะหลวงเนอะนะนาทีวัดมงคลวารีตำบลขวงเป้านี่เปิ้นจะยกยอดชัดแล้วก็ตานประธานเจดีย์เนาะโอ้เปิ้นแปลงงามเนอะเปิ้นก็จะต้านวันที่16เนี่ยนะพระสงฆ์ท่านนั้นก็หลายอยู่ในเมตตาบารมีธรรมท่านอาจารย์เปิ้นก็มีเจ้าภาพใหญ่เนาะคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมกับตั้งศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองศิริมังคโลตัวเนอะก็วันที่16เปิ้นก็จัดต้านเจดีย์แล้วก็ยกยอดชัดด้วยนะแล้วก็วันที่15เนาะเอาอันนี้ก็ข้อมูลโดยปีอ้ายใต้หัวเนอะปีอ้ายใต้หัวก็คือจอมยุทธ2แผ่นดินนะวันนั้นอู่ไปอู่มาเปิ้นโทรมาลังไม่เป็นว่าตุลุงคำหรือว่าท่านพระอธิการจำนงขันติทโรอายุเปิ้น54พรรษา33เปิ้นอยู่วัดชัยชนะปงสนุกเนอะตำบลประตูป่านะเปิ้นได้ละสังขารไปเปิ้นจะทำบุญปิศพวันที่15กุมภาเนอะศรัทธานะวันที่15ก็วันอังคารก็เนาะสำหรับตุปีคำนี่เปิ้นก็เป็นพระเทระตุน1จบปริญญาเหมือนกันนะเป็นพระนักเทศด้วยนะเวลาเปิ้นมีงานเทศวันนั้นเปิ้นดูว่ามันจะไปเทศธรรมนะเปิ้นวูบคำธรรมาสศรัทธาวูบคำธรรมาสก็เลยเอาสูงไปหงยาไปก็เลยเป็นอามาพึกมาผาดตุลุงก็ไปใจฮะเปิ้นอยู่นะเพราะว่าคุ้นเคยกันเปิ้นเป็นหลุนน้องหลายปีเนาะก็เปิ้นได้ละสังขารไปเนอะ15กุมภาเปิ้นจะปิดศพเนอะทำบุญสตามวานนะแล้วทำงานนี่ก็วันที่14มีนาก็จะร้องตราตั้งเจ้าอาวาสแล้วก็จะร้องปริญญาด้วยเนอะเจ้าอาวาสวัดช้างข้าวน้อยเหนือ
ท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขันติธโรเนอะเปิ่นเป็นพระใบดีกาโดยก็วันที่14เนอะ14มีนาไปรวมมุติตาจิตไปรวมจะร้องสืบชะตาโลงด้วยกันวันที่5 ถึง 10เมษายนนี่นะ5 ถึง 10 เมษายนก่องานออกเมนพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ท่านพระครูกิติยานพิสิทธิ์ตุนาบุญเกิดกิติยาโนนะอายุเป็น84 ปีอดีตเจ้าอาวาสวัดมะครับทองไร่ดงเนอะก็ลูกศิษย์ลุงหาสดาญาติโยมก็ไปรวมกันตุลุงก็จะได้ไปตลอดงานเนอะ5 ถึง 10 เมษายนเพราะว่าเปิ้นเป็นอนุสาวนาจารย์พระอนุสาวนาจารย์ตุลุงนุงผ่าตุลุงโดยวันครั้งแรกต่อไปวันที่12 ถึง 15เนี่ยเริ่มวันนี้แล้วเนอะเริ่มว่าอะไรกันเนาะเริ่มว่าแล้วเปิ้นเขากรรมลุกขมูลกรรมหรือว่าป่าจ้าเขาโสสาตุดงควัตตีป่าจ้าบ้านห้องหาโลงเนอะเปิ้นใจบริการกันหลายบ้านเทพมงคลหมู่12ด้วยบ้านห้วยมงหมู่8ด้วยเมื่อเจ้านี่ก็เจ้าแรกเนอะเปิ้นจะไปสาเขากรรมกันตักบาตรกันตีป่าแหวป่าจ้าก่อปากันไปเนอะเมื่อคำยามคืนก็ไปฟังเทศฟังธรรมกันกลางวีกลางวันกับพระเจ้าแปตานทำกล่อมทำย่อยไปหาพี่ไตเก่านอมื่นเกาะเจิญกันได้ตีสุสานบ้านห้อง5หลวงนะเนาะบ้านในหงย่นคนหนึ่งอันนี้ก็ปอบุญศรียานะฝากประกาศมาเนอะจะได้อยู่ไก่จะไปจุยกันหรอนะจะไปเป็นกูปอบุญศรียานะ เอางานต่อไปก็15 ถึง 17เนษายนเปิ้นจะมีงานสมโพธิยกยอดชัดอบรมสมโพธิบรรจุหัวใจผาถาโดยที่วัดใหม่พัฒนาเนอะตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อเขาเนี่ยนะ15เป็นวันพยาวัน17นั่นก็เมษายนเปิ้นก็จะได้ยกยอดชัดอบรมสมโพธิกันต่อไปเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีเนอะฝากประกาศมาเนาะแล้วก็วันที่16 เมษายน16 เมษายนก่องานทรงน้ำประทาดปีที่2ของวัดสันเมืองเนอะวัดสันเมืองก็วัดพระครูนันทบุญญาเขตตุปีบุญเติมอาจารย์เน้นหลักเขาเนาะปกำนันวิวัฒน์ปัญโยยอดกำนันตำบลหนองล่องนะงานต่อไปก็19 ถึง 20นี่มีนาเนอะก็เจิญรวมทำบุญพิธีในงานหล่อพระเจ้าตันใจนะสมปรารถนาประสิทธิมงคลแล้วก็ตอดผ้าป่าสมทบทุนในการสร้างซุ่มประตูวัดโดยนาทิวัดสันห้างตำบลบ้านหลงอำเภอแม่อายเนอะตั้งตุปีจ่าน้อยนะฝากประกาศมาเนอะ19 20มีนานะ2 ถึง 6 มีนานี่ก็งานออกเป็นพระราชทานงานประชุมเพลิงศพเนาะพระครูวินัยทรธีรพลสันตจิตโตอดีตเจ้าวัดเวงวัดตาการเนาะวัดตาการก็ว่าเปิดจะประชุมเพลิงวันที่6เนาะต่อไปก่องานวันที่13 กุมภานี่ก่อนวันเนี้ยเนาะวันนี้แหละงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูโอภาสวิหารกิจนะอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายกันเนาะอดีตเจ้าวัดวัดสันขยอมเด้อวันนี้ละเนอเปิ้นจะปล่อยหล่อนะไปพอบอกไฟกันวันนี้เปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพก็ปากันไปปูจาฟืนปูจาโหลปูจาผ่านะไปบังสกุลการงานนี่ก็คนหลายเนอะวันที่13 กุมภาเหมือนกันเด้อวันนี้ก็เปิ้นจะปิดศพพระครูมงคลศิริวงศ์นะอดีตเจ้าคณะตำบลเมืองแก้วอดีตเจ้าวัดดอนตันนี่นะเนาะพระครูเปิ้นก็ละสังขารไปก็เปิ้นจะทำบุญสัตตมวันปิดศพกับวันนี้นะ13 กุมภาเนอะพระครูมงคลศิริวงศ์อดีตเจ้าคณะตำบลเมืองแก้วอดีตเจ้าวัดดอนตันแม่ริมโบเนอร์โยมพิสมัยฝากประกาศมาเนาะ23 ถึง 26 กุมภานะเปิ้นก็มีงานอันนี้งานเสศพชาปนกิจศพเนาะของป้าอุ้ยหมอนนวลติปปาละเนอะป้าอุ้ยหมอนนวลติปปาละนี่อายุเปิ้นเก่า17 ปีเนอะซึ่งเปิ้นเป็นโยมบิดาของท่านพระครูโจรทานพิทักษ์โดยครูบาแดงเนาะเปิ้นก็จะได้เป็นเก้าเป็นกันโยนกับปีกับน้องเปิ้นแล้วก็กับคณะศรัทธาโดยเนอะไปรวมงานบุญนั้นทำบุญส่งสการต้านขาป้าอุ้ยหมอนโนนติปปาละนะอายุเก่า17 ปีเนอะ
ท่านที่เคารพนับถือในตนตัวของพระอุ้ยหมอนนวลก็ดีแล้วก็ท่านพระครูโจรทานพิทักษ์ก็ดีก็พากันไปวันนี้เพื่อก็จะมาเนี่ยเนอะเพื่อจะมาที่ดอยนางแก้วเนี่ยนะ ก็ไปรวมทำบุญกินต้านด้วยกันนะวันที่16 ถึง 21นี่ก็มีนาเนาะออกเม้นพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูวรวัฒน์วิบูลย์นะครูบาบุญกตปุญโยอดีตเจ้าวัดวัดน้องหอยตำบลป่าซางอำเภอป่าซางเด้อ15-16นี่ก็เปิ้นก็จะได้อาราธนาสรีระลางอะไรดวงวิญญาณของครูบานอนขึ้นพระศาสตร์นกหัสดิลิงเนาะก็ทำบุญกันที่21ก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพเด้อที่วัดน้องหอยตำบลป่าซางนะครับแล้วก็23 มีนา23 มีนาก็ไม่ลืมเด้อสดาพี่น้องตามเมืองฝางนะ23 มีนานี่เพิ่นจะมีการทำบุญยกยอดชัดองค์พระธาตุเจดีย์แล้วก็เพิ่นจะมีการฉลองอายุวัฒนมงคลเจริญวัยมาอยู่69 ปี69 ปีของเมตตาบารมีธรรมประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อใหญ่เฮาเนอะหลวงพ่อใหญ่เฮาเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมนำบ่อสาวาเนอะนำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาวันที่22นี่ตุลุงเขาก็ออกเดินทางหลับนะ22นี่ก็เอารถตู่ไปเอารถตู่ตุลุงไปไปใจให้มันได้ตุลุงไม่มีรถตู่อย่างตู่ไม่อัดนะรถตู่ของอาจารย์พระครูสุเมธนะธรรมเสวีเนี่ยเพิ่นมีรถตู่ก็ตุลุงก็ว่าที่นางบนกหลังวันเลืออยู่กันน้ำหลังตกสำโหลดก้าตุลุงการก็ไปปะกันบุญโยมเด้อไปปะกันที่วันที่22ที่วัดพระบาทอุดมนำบ่อสาวานะคุณแม่จงดีนี่เพิ่นจะเอาเพลไปถวายได้ดอก3 อย่างได้ดอกแม่จันสมก็จะเอาเม่งตุลุงเพิ่นมักเมืองนะไอ้นะเอาเม่งมาทานให้เนี่ยโอ้ขอบคุณเด้อก็ไปปะกันก็เขาก็ไปทำบุญทักษิณานะวันที่22เนาะแล้วก็ฟังการบรรยายธรรมจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะแต่ว่าในหลวงปู่เปิดก็โทรมาท่านพระครูปลงสีมาโดยเนอปะกันเนอปลงเนอปลงสีมาจากสันตุนมือเนาะวันที่22ก็ไปนอนบุญ23ก็เป็นวันยกยอดชัดนะแล้วก็สืบโพราจตาลงตัวนะที่วัดน้ำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาเนาะแม่จันป่าเงี้ยวเนี่ยแม่จันป่าเงี้ยวในเวงป่าเป่าเปิ้นก็ทำบุญโอนมาอยู่500 บาทเปิ้นว่าเอาตาลยอดเก้าอี้100เนี่ยตัวลุงยอดเก้าอี้วันนี้นะเนี่ยแล้วก็เอาตาลท่านพระมหาสมชาตินักเดินแข้งทอง มันจะนักเตะแข้งทองนะนักเดินแข้งทอง100นะแล้วก็เอาตาลให้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม100แล้วเอาแป่งการเตะตัวลุง100โอ้นึกว่าตกสำโหลดแล้วก็อีกแล้วก็เอาบำรุงสถานีตัวลุงแถม100รวม500บดีบุตรก็แจกจ่ายเด้อแม่จันนะบุตรก็แจกจ่ายนะโอ้เหลือแถมประมาณ6 นาทีเนอะสถาเนอะพระอาจารย์ปลัดอรุณตัวลุงกับว่ารัฐต่างจือปนาท่านพระครูอรุณวิทยาวาสที่ของงามเขาก็ตัวเปิ่นใจดีเนอะสถาเนอะท่านพระครูอรุณในนาโอ้เป็นว่าเกลือเดียวครับตัวลุงเนี่ยแต่เขาพอเปิ้นในหนุ่มนะตัวลุงมันไปทางโหก่อนนะแต่เปิ้นนี่เปิ้นศึกษาหันไปจบปริญญาลุนตัวลุงกันเนอะตัวลุงในจบตั้งแต่สมัยเลี้ยงควายปริญญาบนหลังควายเปิ้นอุดีเนี่ยพอโทษเปิ้นอุดีเลยเดี๋ยวเปิ้นจะนำสวดมนต์หน่อยสวดมนต์ในการในหลวงเนอะท่านพระครูอรุณนี่เปิ้นเป็นเลขานะพระเลขาของหลวงปอท่านพระครูโสพลบุญญาภรณ์ตุลุงทองหรือว่าตุลุงจุจกนะเปิ้นทำความสำเร็จเหตุพระครูหลายตุนเนอะทำรายงานก็ทำอย่างทำอย่างต่างๆเบื้องหลังความสำเร็จนะแต่เปิ้นเป็นปลัดเนอะท่านปลัดนะแล้วนอกสถานญาติโยมตอนนี้ตุลุงก็จะลองเช็คคืนเช็คสายสักหน่อยเพราะจะโทรมาสัก 3-4 สายเอาเจริญปอนเนอะ089 955 6506ไหนๆก็จะอยู่ด้วยกันยาวนะบุกทำวันหนึ่งเนอะสถานวันนี้ก็ฟังการถ่ายทอดจากคืนของ 104.50 ไปตลอดนะโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเนาะนำทีมโดยตุปีหนุ่มเนาะแล้วก็
พระสงฆ์ดีเปิ่นมาจากวัดไฟหินน้ำ2 ตุนลูกเนรน้ำตุน1แล้วก็พี่นานนะคนโชเฟอร์ขับรถก็นอนด้วยกันเนี่ยนะสถานเนาะเอาไว้จะลองเช็คคืนเช็คสายโทรมากันได้ที่เบอร์0899556506ภาคสนามก็กระเดียวละสัก5 โมงนี่ก็ฟังท่านพระครูวรธรรมนาถเด้อเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าวันนี้อ่านก้อนนะเจ้าฟังอยู่นะเจ้าอ๋อฟังอยู่นะแม่หน่อยเนาะชัดเจนเนาะเจ้าชัดเจนดิเจ้าไว้สาเจ้าเจริญปอนแม่น้อยกาดนัดบ้านดอนลงเนาะเจริญปอนแม่สาเจ้าแม่จรูนวันนี้แม่จรูนจะมาทำแล้วพ่อไพบูลย์ฟังชัดเจนเลยนะแม่จรูนเจ้าดีกว่าบ้านป่า5ตำบลสุดเดบหลังมอเนาะแล้วจังปูเราเจ้าหนาวก็มันหนาวเด่มเพราะหนาวแต่มันลุ่มเนอะมันลุ่มหิวมันหนาวกับลุ่มเนี่ยกะมันลมอย่างวันนั้นนะเจ้าเขาอยู่ในเต็นท์นี่มันผิวแหละอยู่ในเต็นท์นี่สบายแกออกมาแต่นอนในลุ่มนะขอบคุณขอบคุณแม่จรูนเด้อสาธุเจ้าเดี๋ยวไปแอวบุตรปากันนะบุตรปากันว่าป้ายายพรล่ะเอาว่าก็แม่น้อยบุญยวงแท่พันแม่จันสมพันสมบัติเขาเปิดมาตาลโยมดารุณีโดยเนาะเจริญปอนนมัสการค่ะเจริญอันนี้โยมอยู่ตั้งใดโยมอยู่ดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายค่ะดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายบ้านของวรดรนะกันวรดรก็อยู่หนองหานสันทรายเนาะตอนนี้ภาพก็ออกเสียงก็ออกนะคะตุลุงโอ้ได้หันภาพด้วยปุถุตุลุงได้นางมอบแมปซะกันเนี่ยทำตัวแต่กันเนาะโอ้ก็ได้ว่าวงจรปิดใกล้เพื่อเปิ้นโอ้เนนมันเอามาจู่ดีกับตุลุงซุปหมูกหนาวไหมคะจะพอให้พอดีแล้วมันลมนะกะมันลมนะมันลมหิ้วเป็นไว้กะลมหิ้วสมมาเด้อลมหิ้วนี่เขาว่าลมเนี่ยลมแผ่วเบาอีนะขอบคุณโยมภาพด้วยนะคะจะเจริญพรสาธุเจริญพรคำว่าลมหิ้วนี่ภาษาไทยเขาว่าไงไม่น้อยลมหิ้วนี่ภาษาไทยว่าไงเจริญพรตาก็ดูเรื่องนั้นคนยองอุ้ยอินก้าจ้ะไม่อุ้ยติดตามตุลุงนี่เมื่อคืนก็ได้เมื่อเจ้าก็ได้มันบัดติดเนี่ยตุลุงเฮ้ยติดแล้วหรอจ้าว่าเดี๋ยวติดจ้ะวันนี้ก็โทรมาวันคำไหลด้วยพอดึงพอได้เปิดวันคำโทรมาตลอดเลยตุลุงมันบัดติดจ้าบัดติดแต่บัดติดว่ายินดีเนอะแม่อุ้ยอินคุณน้อยคุณสาธุพี่น้องเมื่อฟังแล้วฟังกันก่อนเจริญปอนกราบไหว้สาบนดอยมันหนาวยังไงมองห้ากำปอมันก็มองกำปอนี่แหละนะมันลมหิ้วจะขึ้นฟังจนหลับเลยหลวงพ่อมานิษฐาวโรนั่นแหละถ้าทายเสียงใสมันอยู่ที่สูงเนาะมันอยู่ที่สูงครับชัดเจนเสียงชัดเจนดีแต่เอาดีกันฟังการสวดมนต์ด้วยผ่านเนาะท่านโดยดันโนครูปรัตวัดโตคณารามแล้วนะก็คือลูกมากท่านนำสวดนำมันอวัดเนาะเสียงเป็นเรื่องการนอนด้วยกันอ่ะในการนอนก็เนี่ยอันนี้กันกี่รูปกี่โซนกี่ตนด้วยกัน2 3 6 7 ตน6 7 ตนแล้วก็คุณขับรถตัววันพุกปากันเนาะพุกมาเนาะวันพุกแล้วนี่ไปขนออกมาสักน้อยกันเลยดีแล้วนะแล้วเอาประจานดูลุงยองของเอาสตางค์ไว้ถวายทานของปัจจัยถวายทานการทำถวายทานพระครูการไปการอย่างเนาะเอาถวายทานอาจารย์สมชาติของมูลนิธิได้นักก็ทานนักได้น้อยก็ทานคนน้อยเนาะครับได้กันฟังท่านมาสมชาติว่าจะไปทานแข่งกันหนู10 บาท20 บาท100 บาทคนทาน10,000ต้น20,000ตันหมดอะไรตามอัตภาพตามอัตภาพโดยเดือดร้อนเนี่ยขอท่าสาธุไหว้สาธุลูกทุกองค์เนอะขอบคุณครับสาธุอาจารย์มหาบอกว่าต้องดูต่อไปสัก5 นาทีหน่อยว่ะก็โทรกันเข้ามาเนอะเจริญปอน
ครับไว้สาครับตุลุ โอ้ ง ปอน้อยบุญปั่นมาแล้วมโนครฝัง ฟังอยู่เนอะ หู เมือง นวก ฝั ก็ ง หูบดีหูลุงมีครึ่งดีครึ่งนวกนะกะ แม่นแม่น วันนี้มาได้ปากันเนอะรอวันที่22 22ปากัน22เดือนหน้านี่กะปากัน ครับผมฟังตุลุงอยู่ก็ว่าแปลกเสียงก็ตุลุงมานอนเต้นดูก็เรียกว่าที่ในวัดบุญแล้วมีตุลุงว่าจะเดินทางวันเนี้ยไอ้หนูว่า นั่นกะอันเพราะว่ามาว่านี่กะ ครับผมเดินทางปลอดภัยดีเนาะ มีปัญหาน่ะมาถึงแรงวานนี่กะ ครับผมกลับไปสาตุลุงเล โอ้ ย ขอบคุณปอน้อยเด้อสาธุปอน้อยบุญปั่นมโนครนะเปิ้นอยู่ปูนอยู่เสาหินฝางนะเอ้าเจริญป เจ้า อน ตุลุง อันนี้ต้องได้ สาวพระลักษณ์เจ้าไทยประการเจ้า โอ้พี่น้องใส่ประการโยมในสวรรค์ลักษณ์เนาะชัดเจนเด้เนาะฟังนำบ่สวา เจ้า เนาะ ชัดเจนเจ้า ดีแล้ว ลมโชยนะเจ้าตุลุง โอ้ลมโชยแด่ลมโชย เจ้าไม่สาเจ้าตุลุง เจริญปอนฮะป่องมาหน่อยล่ะลมโชยแปลว่าลมหิ้วยามลมโชยมา เจริญปอนขอบคุณแม่สวรรค์เด้อจากชัยปราการ ครับตุลุง โอ้ไอ้พงเนาะ พงประสร้างมันไทยแบบพูดนะครับ โอ้ดีละโอ้ ฟังอยู่ คุณยองเหมือนกันมาแล้ว บุญมากนะครับ ไอ้พงบันแซมป่าสร้างมาแล้วขอบคุณหลายๆนะไอ้เด้อที่โทรมานะ กำลังใจกับตุลุงหนักๆนะ โอ้ขอบคุณโทษ ไว้สาค เจ รับ ริญปอนไอ้พงป่าสร้างในเปิ้นติดตามตลอดนะทีมงานวัดทีมงานของโยมพิสมัยก็นะธรรมะคลายเครียดเนาะเจริญปอน เจ้า เจริญปอน เปิดตาเจ้าวันนี้ชัดเจนเจ้า อันนี้แม่จันสีบันกอกเนาะ เจ้าไม่หน่อยมันตึงคือก่อนนี่เจ้า แม่เสมกำลังฟังอยู่ ทุก กัน ทีวันนี้ได้วันหลังไม่จะโทรมาถามปีฟังธรรมน่ะหาพอแล้วเนาะวันนี้แม่ขออีกน้อยหนึ่งเนาะทำที่ตุ้มนะ6ทำดีขึ้นสวรรค์เนี่ย แน่นอนกันเนาะทำดีก็ขึ้นสวรรค์ แม่บอกแม่อู่กำเนาะถ้าบ่อยากตกบ่อนะ6คือทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาปฏิบัติธรรมเพราะเฮาเกิดมามีกรรมเป็นของตนและมีคติธรรมคือเลิกทำ7ข้อดีและชั่วบาปบุญนรกสวรรค์ร้อนเย็นโลภมาก7-6นี่หลับหายไปหมดบ่ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณบ่แม่เป็นพระอรหันต์ของหมู่เฮาเด้อเจ้า โอ้ ดีนะเจ้า ขอบคุณแม่จันสีเนอะบันกอกแม่วันก็ฟังอยู่ก้าบันกอกแม่อำพันธ์เพิ่นฟังถึงวันเนี่ยบันไว้นะเจริญปอน ภาษาตุลุง ปอบุญเมีย ครับต้องการชัดเจนดีเรื่องหวังลุงเรื่องแจ้งผลเรื่องการรับฟัง อุดมรังสีบุญมีรัตนคำแปลง เทพธาราปัญญามานะ ชัดเจนดีเนาะ ครับชัดเจนดีครับ โอ้ดีแล้วกันโอ้อยู่ไกลก็พูดให้กันได้เนาะ ขออนุโมทนาบุญตัวเด้อ อากะวันนี้ก็ถ้าฟังวันคำเนี่ยถ่ายทอดเสียงนะเนาะโทสาธุนะปอบุญมีเด้อเมืองกลางปอบุญมีในเงาเสียงของสมยศทัศนพันธ์เนี่ยกากับนกยุงเจริญปอนเขาก็จะว่าไปจนถึงแม่จันสีเหมือนกันเนาะ แม่จันสีแจงโฮลินฟางแม่จันสีสุขาชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้าชัดเจนดีเจ้า ดีละฟังไปติ๊กเนอะ เจ้าไว้ตาเจ้า เจริญปอนเอินไปทางหน้านุงสูงซ่องเนอะต่างเมืองฝางหน้าพันหน้าตินหน้าตูมหน้าคำหน้าทมหน้าหอมไก่เขาบริเวณหน้าลงเขา เจ้าบุญมีเดี๋ยวนี้บุญตันมาละเจริญปอนปอบุญตันเจ
เจริญปอนติดแล้วป่ะ น้ำมันทางเต้า โอ้ปิ่มใจก็ปิ่มยายพรนะ แล้ว โอ้ยายพรแฮปปี้เบิร์ดเดย์โอ้ปิ่มใจก็ยายพรตื่นแล้วก็โอ้ก็ตื่นแล้วก็อูนี่เหรอมาแถวบ้านก็6 โมงถึง6 โมงอ่ะพอดีกะได้อู่กันดีแท้ว่าแท้คุณหลายมันได้อู่กันดีหันแม่จันสมก็ไม่ได้อู่กันดีแม่จันสมแซ่พันสมบัติก็เลยถ่ายคลิปเหือนแม่น้อยให้หน่อยนึงแม่น้อยบุญโยงก็ดีใจแล้วหันตากันก็พอดีแล้วเด้อแม่บุญโยงเพิ่นก็ฟังอยู่หั่นน่ะแม่น้อยโอ้หันก็ดีใจแล้วโอ้พอจานเพิ่นก็มาเวียนตาลเพิ่นมาไหว้พระรับศีลจะดีตูอุ้ยหลวงปู่เพิ่นปันป้อนครูบาดอยเพิ่นปันป้อนแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตุนย้ายเอาฮะปัจจัยอย่างจะใช้ฉันก็กะใส่ด้วยกันแม่น่ะเอาไม่ยังเอาอย่างว่าเก็บแล้วได้แล้วสลีหม่อมจื้อน่ะบ่ได้2 กำก็ดิทำดังด้วยนะดีละโอ้ดีใจแล้วได้หันยายพรกันยายพรมาผูกกันนะจะได้รางวัลเนาะเพื่อจะทำบุญย้อนหลังไอ้กินในรักซ้ำไว้ทั้งนั้นปีนี้แหละการตุลุงชั้นหมิ่งของยายพรก็มันก็อิ่มแล้วเน้นหลักปุ่นเนาะเนอะยับบังก็ได้เพิ่นก็จะโทรมาเนี่ยกะเพิ่นติ่งอยู่หั่นล่ะเนาะมาหาท่านมาหาเพิ่นไล่สดอยู่ก็เดี๋ยวเพิ่นจะมาต่อเนี่ยกะแฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อมันใจกะกูดมอร์นิ่งไนท์เจริญพรนมัสการเจ้ายายพรร้องวัวแดงอยู่แจงวัดเจริญพรแกเป็นสาเจ้าลุงโอ้นี่เสียงป้อยดีนี่ปุณก้าน้องบัวชัยประการก็มาสิทอนโอ้มาสิทอนฟังเจ้าแล้วเน่ดีกะวันนี้ข้างข่าวฟังธรรมเด้อนักกาโปโตข้างข่าวบนฟังธรรมในโปโตตกมาตายบ่ได้ไปเกิดบุญสวรรค์ว่าปิติเนาะเจ้าปิตินี่มันเจนดีเด้อลุงจ้าสาธุขอบคุณแม่สิทอนเด้อเจ้าแม่บัวพันนี่ทำลูกเด้อแม่บัวพันนี่ตุ่มอันที่น่ะที่ทำตับเต้าโทรมาทั้งหลวงพ่อกฤษเนาะมาแล้วใช่แล้วลมหิ้วแปลว่าลมโชยลมวิวนะพ่อนะลมไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่ลมวิวลมปกติเนี่ยตอนนี้มันก็ไม่หนาวสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ลมวิวฮะมีลมเลยไม่ค่อยแรงท่านลมปกติเนี่ยเดี๋ยวจะออกวันนี้ระบาดวันนี้วันสายวันอาทิตย์ไม่เคยดีตอนไกลประมาณ4-6 โลไปกลับเรียกว่า26 โลประเมินนะวัตการครับขอบคุณหลวงพ่อเนอะครับสาธุทำสักสายเราท่านมหาบุญมาแล้วเนาะเจริญปอนกาไฟสาเจ้าโอ้ไม่ครูนงอุ้ยนงกาไฟสาปารมีธรรมท่านพระครูสุขีตุลุงยองตื่นใจเจ้าเปิดตำนานงานบุญข่าวสารเปิดวิทยุโดยน้อยโดยหล่อพินธรรมทานคือศรัทธาสุขสืบสารผ่านเสียงธรรมตื่นเจ้าไฟบังคับกำลังมาฟังนาบุญหูนาบุญหูประสาทฟังหานะเจ้าอู่ฟังเจ้าอู่อันตุลุงฟังว่าสุตาฟังแล้วศึกษาลุ่มลึกจิตจินตนาคิดตองตึกสั่งสรรค์ปุจฉาถามใครปัญหาเป็นสำคัญลีคิดเขียนจำได้มันบันทึกไว้ประสาทสัมผัสตั้งหาหูตาปากจมูกในวันนี้ก็ไฟบังคับลูกเจ้ากันนึกวันมันหนาวก็อดเอาแต่มันเดี๋ยวนี้จะกำลังมาทำบุญเนาะว่าได้ทำบุญมาตั้งแต่บรรจุพระธาตุเนาะประเดี๋ยวนี้กำลังมาจะต้านดอกไม้ที่เดินจานไว้แล้วก็ขอคือ
เนี่ยการทำที่จะนี่ต่อไปเปิดว่าไปตั้งหน้านาบุญเกิดนาบุญดังฟังหูจะไปถึงคุณนันนะเจ้าอันจะร้องนะ250ถึงหัววัดนึงนะเจ้าไปอีกนะเจ้าขอบคุณแม่ครูเนอะสาธุสาธุก็ทำบุญกูอย่างเหมือนกับแม่ครูบอกมาเนอะแม่ครูเนอะทำสายในสมณเณรหลักอะไว้สาครับดองเบลอะครับผมอยู่กันนะครับวันผูกปะกันนะครับครับผูกปะกันเนอะ1-5 เครื่องนี่ก็จะเริ่มออกละ6 โมงว่าไปฮับป้าเพิ่นแล้วก็ไปจะออกกะออกมาละ6 โมงว่าจะออกมาแล้วครับเดี๋ยวขอเอาเน้นหลักคำกล้ำเราเขาเน้นหลักคำสายเน้นหลักปิดท้ายนิมนต์เลยครับครับผมกราบไหว้สาครับหลวงลุงได้ฟังแนวฟังธรรมขนาดข้างข่าวฟังแล้วเปิ่นก็ได้บุญของเปิ่น มันมีนักนะที่สัตว์ฟังธรรมกบฟังธรรมหมอกบฟังเปิ่นสวดมนต์แล้วกับแต่กรรมกับคนที่จะไปซ่อหากบแล้วนะเอาแหลมขวางแหลมหลุดมือตีใส่หลังกบตัวนั่นเป็นยังไงมันเขาตายไปยังก็ตายไปได้ก็ไปเป็นเทวดานะอันนี้สงการฟังเนาะเขาอันนี้ส่งการฟังนี่นะโอ้มันมีนักนะครับเนี่ยคนเขาได้ฟังธรรมของม่วนเนี่ยเขาได้บัดนี้อย่างบัดเดียวนี่ที่ผมจังว่าเนี่ยเขาได้ฟังธรรมตึงวันเพราะว่าเวลาไหนเขามีโอกาสได้ฟังอย่างน้อยก็ได้ฟังคติเป็นคติเตือนใจได้ฟังน้ำฟังธรรมคนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าเขามีบุญได้ฟังนะครับเนาะแต่ครับผมขอบคุณยายพรเนอะถึงกันนะยายพรขอบคุณนักๆเนอะที่ถึงนะเพราะว่าเอาเมี่ยงไปฝากไอ้ดอกขอบคุณนักๆในน้ำใจไมตรีเนอะยายพรเนอะขอให้ยายพรได้บุญได้กุศลเหมือนกันเนอะครับผมเป็นกำลังใจของลุงครับกำลังท่านอาจารย์มหาตัวขอบคุณครับไว้สักขอบคุณเนอะอันนี้ก็สมณเณรเอาหลักปัญญนนันเนอะวัดสันเมืองเนอะเปิ้นก็ปันโจกโอยใจมาตัวเอากินเวลาท่านมหามาหลายนาทีวันนี้ถึงปะกันวันคำเนาะสลับซับเปลี่ยนกันปีกับน้องบุตรกับครูบาสีหมื่นมาแถมก็เดียวตุลงก่อนนำรายการจากราชดากล่อมไปไหนฟังท่านมหาต่อ ท่านมหาพร้อมหรือยังนะครับเนาะเปิ้นจัดตั้งหลุมบนนี้นะอันนี้ก็เดียวก็ขอไหว้สานิมนต์ท่านมหาสมชาตปัญโยต่อไปเป็นลำดับนิมนต์เลยครับผมไหว้สาครับถวายความเคารพตุลุงครับ2 คนเป็นน้องมาปุกปะสถาตั้งแต่เจ้ามืดเนอะสถามาปุกลูกมาจวนกันตื่นมาฟังน้ำฟังธรรมกันเอาละเข้ารายการก็ขออนุญาตไหว้ครูเหตุก่อนเนอะขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันเป็นแก้วเจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าน้อมเอาคุณพระธรรมเจ้าน้อมเอาคุณพระสงฆ์สังฆเจ้าคุณของพระอรหันต์เจ้าจุตนจุองค์คุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐานของครูบาอาจารย์ก็ดีของตนตัวแห่งผู้ข้าที่ได้สมทานทุดงควัตได้ปฏิบัติธรรมธรรมยตราเพื่อการศึกษาอยู่ในคณะนี้ได้มาปกห่มปกปักรักษาอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการตลอดถึงเปื้อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์มาปกห่มรักษาอย่างตั้นศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายที่เป็นกำลังใจติดตามรายการเสียงธรรมแสงอรุณในเจ้าวันนี้ซึ่งอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโย
สุจิบัตรหรือว่าใบสุทธิชื่อพระสมชาติชาตะปัญโยเนื่องจากว่าครั้งนี้ยังบัดได้สอบปรริญญาถามข้างมาตั้งแต่ครั้งเก่าก่อนคนทั้งหลายเปิ้นก็ยังห้องติดปากอยู่ก็ได้พบปะกับสถาญาติโยมเจ้าวันนี้เป็นรายการสดนะออกอากาศจากม่อนพระศรีสองเมืองสถาอีปออีแม่ทั้งหลายเขาจัดรายการสดที่นี่กันก็หลายครั้งหลายคราวแล้วเนาะบรรยากาศที่พระธาตุศรีสองเมืองม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาทั้งหลายที่เคยมาพออู้ว่าอาตมาจัดรายการอยู่หันเนื้อก่อนนึกออกวัดทัดใดเนาะแต่อีปออีแม่ที่บักเคยได้มากำแต่ก็ตัดผิงละ อยู่ทัดใดสี่สองเมืองนึกถึงป่าถึงดอยเนาะก็วันหน้าวันตามีโอกาสก็มาเนอะโดยเฉพาะในช่วงนี้วันพุธนี้ก็จะเป็นวันที่เป็นตาลเก้าอี้ตาลโต๊ะตาลดอกไม้อย่างต่างๆก็เรียนเชิญเจริญพรกับอีปออีแม่ตั้งหลายนะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเพื่อประโยชน์แห่งตนแห่งตัวของท่านทั้งหลายสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสมปุญญาปรมีไปด้วยกันไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ที่เป็นมากึดร่ำตำสร้างน้ำกินน้ำตาลอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาทั้งหลายดีใจเนอะได้มาช่วยงานครูบาอาจารย์แล้วก็ดีใจที่ได้มานั่งจัดรายการอยู่บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่หน้าของพระพุทธรูปพระศรีสองเมืองที่นี่หน้าพระธาตุศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาอาตมานั่งอยู่ตั้งหลังนี่ก็เป็นพระสารูปปิมปาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีสองเมืองแล้วก็ตั้งหน้าของอาตมานี้ก็เป็นพระธาตุศรีสองเมืองมี3 องค์ด้วยกันศรัทธาก็เป็นพระธาตุที่ได้จำลองมาจากพระธาตุดอยสุเทพเป็นพระธาตุที่ศรัทธาญาติโยมก็ฮู้จักว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์กู่บ้านกู่เมืองเชียงใหม่แล้วก็อีก2 องค์ก็เป็นพระธาตุลอยตุงอันนี้เปิ่นแพ็กกู่มากู่เนาะเปิ่นมี2 องค์ก็จำลองมาถึง2 องค์ศรัทธาทั้งหลายก็ตั้งเด่นสง่างามอยู่ตั้งหน้าศาลานี่อาตมานั่งมองพระธาตุอยู่ก็ถึงอยากให้ศรัทธาญาติโยมได้หันภาพนี้ด้วยกันถ้าปูนมันแห้งดีแล้วกาถ้าเปิ่นละสีละอย่างเรียบร้อยเนาะศรัทธามันจะงามปานใดขนาดนี้มองปูนเปล่าๆเปลื่อยๆก็ยังงามแล้วนะฝีมือของช่างความตั้งจิตตั้งใจความปราณีตของช่างฝีมือที่มาปั้นองค์พระธาตุเอาจิตเอาใจมายะนั่นโอ้ศรัทธาเฮยมันงามทำให้เฮามองบ่ได้พอบ่ได้ก็ชื่นอกชื่นใจอันนี้ก็คือบุญที่เฮาได้มานั่งอยู่ตรงนี้บุญที่ได้มาจัดรายการออกอากาศอยู่ตรงนี้เนาะศรัทธาตั้งหลายพี่น้องตั้งหลายพ่องก่อนยังคดอุยุอยู่ในชุดในมุ้งอยู่แม่ยายพรตะกี้โทรมาฟังเสียงอ้อยๆสงสัยจะอยู่ในมุ้งอยู่นะฟังตอนนี้ฟังโทรเนี่ยนะถ้ายายพรโทรมาเดี๋ยวนี้จะไม่ไปแช่เคียนถึงบ้านปะนะเนาะยายพรก็จะได้ก็ตามเนอวันนี้ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าขาตั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองกึดใจได้ไล่ใจตันจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์เปิ้นจัดตานโต๊ะตานเก้าอี้อยากจะมาร่วมบุญโดยเปิ้นกึดได้วันนี้ถามลูกถามหลานแล้ววันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อีลาว่างก็ไปส่งแม่กามอีนะวันนี้วันติดเนื้อยายเหยถ้าเปิ้นว่างก็มานะมากันเนอะวันผูกมาบ่ได้คนนักหรือว่าวันผูกวันจันทร์ลูกหลานมาส่งบ่ได้ก็มาเหี่ยวันนี้ก็จะสบายกันครูบาอาจารย์ตอนนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะเปิ้นก็มาดูแลอำนวยการตั้งตะวามาแล้วแต่คืนนี่มีภารกิจตั้งสงฆ์เปิ้นนิมนต์เป็นตนโปรดสัตว์ก็ต้องไปเตดปุ้นพระบาทตากผ้าปุ้นสถาเฮยบัดเดียวก็กลับมาถึงแล้วเปิ้นก็มาดูแลพอกอยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนี่คือผู้ที่เป็นผู้นำตั้งจิตตั้งใจผู้ที่ต้อมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายให้ได้มั่นคงในศีลในธรรมในการฮื้อตานก็พยายามสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้สร้างปุญญาบารมีด้วยกัน
อาตมาก็เลยพร้อยพระพลอยผลได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดเนอะศรัทธาแต่เดี๋ยวนี้กับ2 คนเป็นน้องกับตุลุงยองช่วยกันตื่นแต่เจ้ามืดมาเตรียมอย่างที่จะอู้จะจ่ากับสถาญาติโยมเอาละก่อนที่จะอู้จากันไปนักไหลไปอย่างอีก็จะขออนุญาตเนอะสถานทั้งหลายอู้ถึงเรื่องการสั่งสมปุญญาบารมีทำไมเขาจะต้องเนี้ยทำไมเขาจะต้องสั่งสมเพราะอย่างเขาจะต้องสั่งสมบุญญาบารมีปล่อยไปเรื่อยๆบ่ได้กะอยู่ไปวันๆเนี่ยบ่ต้องเอาอย่างแล้วมีอยู่ก็กินมีอยู่ก็อยู่มีกินก็กินมีแผ่นดินก็ย่ำไปบ่ต้องสนใจอย่างน้ำถามก็เรื่องของทุเจ้าเขาอยู่กับบ้านบ่ต้องสนใจศรัทธาทั้งหลายถ้าคิดอย่างอันนี้เขาก็เกิดมาเสียดายบ่ได้นะพ่อแม่อุตส่าห์ต้องแปลงเฮามาแต่เฮาบ่ได้สร้างปุญญาบารมีดีบ่ดีเกิดมาแหมจัดจะเป็นแมงอย่างก็บ่ฮู้นะมันก็ลำบากเนอะศรัทธาคนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ใดอัตภาพการเป็นมนุษย์บ่ใจของง่ายเนอะพระพุทธองค์เปิ่นตรัสแล้วศรัทธาอาตมาและก็ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์พยายามจะย้ำจะเตือนเอาเรื่องนี้มาย้ำตลอดเวลาว่าการได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยากเทวดาทั้งหลายนะปรารถนาว่าถ้าเกิดแห่มเตี้ยคือเกิดเป็นมนุษย์วะเทวดามดบุญก็เกิดเป็นมนุษย์ในสถาเพราะอย่างเทวดาถึงกึศจะนั้นเพราะว่าถ้าบ่อ่านนี่ดีบดีไปเกิดเป็นแมงงองแงงเหกะยุ่งนะเทวดานั่นเพราะถ้ามดบุญไปแล้วบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์สร้างบุญบ่ได้สัตว์เดรัจฉานสร้างบุญอย่างมนุษย์ได้ก็ได้แต่ว่ามันได้บันักเต่าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานศรัทธาพอแล้วมันปากได้สักกี่ตัวกี่ตนก็ปากบ่ได้ทำบุญอย่างกึศอย่างเองบ่ได้สัตว์ทั้งหลายที่เขาว่ากตัญญูหมูหมากาไก่อย่างนั้นอันนั้นก็สัญชาตญาณของเขาเพื่อจะเอาชีวิตรอดบ่ได้มันบ่ใจการทำจากความคิดจากการตั้งใจอย่างมนุษย์คนเฮามนุษย์คนเฮาเนี่ยตั้งใจทำบุญทำกุศลพระพุทธองค์เปิ่นตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอเข้าใจจะใดบ่เดี๋ยวนี้เต่าตัวหนึ่งตาบอดเหี่ยลอยคออยู่ในทะเลแล้วมันมีบ่วงอันหนึ่งลอยอยู่ตุกป่องและเต่าตัวนี้เนี่ยวันลอยคอมาแป๊บเดียวมันก็จมลงไปอยู่ใต้ทะเลเป็นปันปีแล้วก็โผล่ขึ้นมาเตือนหนึ่งเป็นไปได้ก่อนที่มันจะเอาหัวมาซุบบ่วงนั้นภิกษุทั้งหลายว่าพระองค์มันเป็นไปได้ยากเนอะทะเลมหาสมุทรมันกว้างใหญ่ไพศาลตัวเต่าตัวนั้นแล้วก็มันจะลอยมาซุบใส่บ่วงน้อยๆนั่นน่ะมันจะเป็นไปได้จะใดถ้ามันเป็นไปได้โลก็ยากพ้องนะพระองค์วะพระพุทธองค์ก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยยากกว่าที่จะเอาหัวเต่านั้นมาซุกใส่บ่วงนั้นนะเป็นปันปีมาเตื้อหนึ่งนั้นน่ะอันนั้นยังง่ายกว่าการได้อัตภาพของการเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นบัดเดี๋ยวนี้เฮาได้เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนแล้วมีหูที่ฟังธรรมะได้มีปากที่เจรจากรรมอันดีอันงามคนทั้งหลายได้ฟังได้ถ้าเฮาบ่ใจเป็นประโยชน์มีหูก็ไปเสาะฟังอย่างที่บดีอย่างที่ตุลุงว่าตะกี้เนี่ยไปเสาะฟังเขาเล่าขวัญนี่หุ่มนักแกแล้วมีปากก็ไปจำกรรมที่เขาเล่าขวัญนะมาเล่าต่อให้ว่าบางคนนี่เล่าขวัญเก่งกว่าคนเล่าที่แรกก็น่าศรัทธา คนเล่าที่แรกนี่เปิ้นเล่าไปบ่ได้เนี่ยนะคนเล่าคนที่สองนี่ไปจับเอามาเล่าม่วนกว่าคนที่แรกว่ะเล่าม่วนนี่นะเล่าขวัญเปิ้นสุดท้ายมาพบเอาละกาคนที่เปิ้นมาฟังน่ะเปิ่นได้ยินกะคนไข้หัวกันอ้างไปลักฟังพอเป็นว่าอีนี้เราขวนกูเปิ่นบันทึกเสียงไว้ไปแจ้งความหมิ่นประมาทวาสนาปัดโถไปจบกันที่โรงที่ศาลพุ่นน่ะนึกว่าจะเล่าขวัญเปิ่นแล้วบ่โดนหยังกะเพราะเปิ่นบันทึกไว้บ่เดี๋ยวเราวังเนอะอีปออีแม่เวลาจะเล่าขวัญไผ่นี่นะพอดีๆบ่ดีเป็นลูกเป็นหลานเขาลักอัดเทปไว้ลูกเขาก็โดนนะจะไปยะสักเม็ดอันตรายเพราะฉะนั้นเขามีปากก็ดีมีหูก็ดีตื่นมาบ่เจ้าฟังนำฟังธรรมอย่างอีปออีแม่นี่กะบางคนรับไปฝันไปฟังไปนะฟังไป
แต่ถ้าตื่นฟังซ้ำดีนะเนี่ยการล็อกก๊อกแก๊กไปฟังไปมันก็จะมีความสุขไปตะกี้ทุลุงก็เล่านิทานบัดเดี๋ยวนี้อาตมาก็มัดต่อจากทุลุงก็อยากจะเล่าสักเล็กสักหน่อยคนที่เปิ่นทำบุญนี่นะศรัทธาเทวดาเนี่ยเปิ่นบุญใบยาปารมีเปิ่นมันจะส่งไปถึงให้เทวดาทั้งหลายได้หู้นะว่าคนนี้เปิ่นมีบุญมาก่อนโลเนี่ยเปิ่นตกละกรรมลำบากบัดได้นะถ้าเขาบัดช่วยกันนะเขาเป็นบาปนะวะเทวดานี่นับถือคนที่ว่าคนนั้นมีบุญญาปารมีก่อมาสร้างบุญญาปารมีก่อเนื้อศรัทธาเทวดานี่บัดใจว่านับใจนับจ่วยไปเลยนะคนนี้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนนี้ขี้เหล้าขวัญคนเนี่ยช่วยมันจะกรรมให้มันรวยนะบัดต้องถามหาเนอะเปิ่นจะไปช่วยเฉพาะคนที่เปิ่นทำสร้างคุณงามความดีแต่อันคนนี้ไปวัดไปวาตลอดแล้วนี่คนนี้ฟังศีลมีศีลมีธรรมฟังธรรมตลอดแล้วนี่คนนี้บุญญาปารมีเปิ่นมีเนี่ยบัดเดียวนี้เปิ่นทุกข์เปิ่นจนโลดีบัดดีก็เสาะโจกเสาะลาบมาฮือนะอันนี้คือเทวดาอย่างมีเรื่องในพุทธกาลนี่นะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าศรัทธาทั้งหลายคงได้ยินครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วอาตมาก็ได้ยินที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเล่าให้ฟังพระสาวกท่านนี้เป็นผู้ที่มีตาทิพย์ศรัทธาตาทิพย์แล้วก็หู้วาระจิตของสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยบัดแตกต่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะตื่นมาบัดเจ้าหรือว่ามีเวลานี่นะตลอดทั้งวันเนี่ยที่เปิ่นมีเวลาเปิ่นจะแผ่ยานของเปิ่นตาทิพย์ของเปิ่นเนี่ยไปไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ทุกข์ยากอยู่นั่นอันนี้คือท่านอนุรุทธะศรัทธาท่านอนุรุทธะนี่นะเปิ่นเป็นสุขุมารชาติเกิดมาในจัตตระกูลของวงพระราชาวงกษัตริย์วงของผู้ปกครองวงเดียวญาติกาเดียวกันสหภูมิสหญาติกับพระพุทธเจ้านะศรัทธาทั้งหลายเป็นลูกพี่ลูกน้องกันถ้าบรรเทากับลูกพี่ลูกน้องกันพระพุทธเจ้าเป็นลูกผู้พี่พระอนุรุทธะเป็นลูกผู้น้องเป็นลูกของพระเจ้าอมิโตธนะอมิโตธนะเป็นน้องของพระเจ้าสุโธธนะก็เป็นพี่น้องใกล้ชิดกันโดยซักแล้วก็เป็นน้องโดยซักแล้วเป็นน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกันศรัทธาทั้งหลายนามสกุลเดียวกันนะเป็นญาติเป็นวงเดียวกันมีพี่น้องด้วยกัน3คนด้วยกันปีอายเก้าเปิ้นจะว่ามือชื่อว่ามหานามะต่อมาก็เป็นเจ้าของเมืองกบิลพัทแทนท่านพระเจ้าสุโธธนะศรัทธามหานามะเป็นพี่เก้าแล้วก็อนุรัฐะแล้วก็พระนางโลหินีเป็นน้องสาวเป็นน้องสาวแห่งคน3คนเป็นน้องด้วยกันพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียบร้อยแล้วเนาะ3คนพี่น้องนี่ก็มาอู้กันว่าบัดเดียวนี้สักยะกุมารของเฮาเนี่ยในกรุงกบิลพัทที่เป็นญาติวงด้วยกันเนี่ยไปบวชตามพระพุทธเจ้ากันนักหนาก็มิตรกูลเฮานี่นะลูกพี่ลูกน้องกับพระเจ้าสุโธธนะเฮาก็เป็นพี่น้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าครอบครัวเฮาบ่มีไผบวชโดยสักคนวะเป็นตีดีอายเพิ่นนะวะจะได้ว่าหมู่เฮานี่เป็นบ่ได้บวชตามพระพุทธเจ้าทั้งที่คนทั้งหลายเนี่ยนับถือพระพุทธเจ้าแล้วก็บวชทิศตามไปแต่ว่าตระกูลของเฮาบ่มีไผบวชสักคนก็เป็นความเดือดเนื้อร้อนใจของมหานามะก็เลยไปอู้กับน้องบ่าวนั่งปรึกษาหารือกันว่าเจ้าชายน้อยน้องมาอู้กันกำละท่านน้องอนุรุทธะบัดเดียวน้องกึศจะได้พ่องมันมีตระกูลของสักยะนี่นะเปิ่นไปบวชตามพระพุทธเจ้าไปกันจัดนักจัดหลายแต่ตระกูลเฮาบ่มีไผไปสักคนบัดเดียวนี้ปีจะถามน้องว่าระหว่างน้องกับปีอ้ายเนี่ยไผจะไปดีถ้าน้องแบบไปบวชนะปีก็จะไปบวชน้องก็เป็นคนผู้ครองเรือนการไปบวชเป็นทุเจ้าเป็นจะได้ปีอ้ายวะมหานามะนี่อนุรุทธะนี่เปิ่นบอกเคยหู้เลยนะศรัทธาเปิ่นมีความสุขอยู่ในปราสาท3ฤดูบอกเคยหู้จักความทุกข์เลยแม้กระทั่งความคำว่าบ่มียังบอกหู้จักนะบ่มีเนี่ยบอกมิแต่มีใครได้อย่างอีปอหาฮื้อมดอีแม่หาฮื้อมดถ้าสมัยนี้กับโทรศัพท์รุ่นใหม่ยี่ห้ออย่างกำลังออกวัตวานี่วันนี้แกต้องมีละเอียดถ้าเป็นสมัยนี้แต่ว่าสมัยนั้นอย่างที่แกต้องการจะได้กูอย่างกูประการคำว่าบ่มีนี่บ่เคยหู้จักอันนี้
เป็นสุขุมารชาติขนาดไหนก็ลองคิดพอสถานหนาวนี่ก็บอกหู้จักนะอยู่ในปราสาท3 ฤดูหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนเนี่ยโอ้อยู่สบายอยู่ฉะนั้นแต่ก็อยู่วันๆก็กินก็เล่นอันการงานบ้านเมืองอย่างบ่ได้สนใจเพราะปีเบาเป็นผู้บริหารดูแลแตนดูแลโดยปอดโดยแม่เนาะฉะนั้นเนี่ยพอได้อู้กันอันท่านมหานามะก็อู้ให้ฟังก็อันผมจะบวชแต่ว่าบวชนี้เป็นเนี้ยจะใดก็ว่าก็เล่าให้ฟังก็บวชนะพ้นติบวชนี่ก็ต้องนุ่งผ้า3 ผืนนะนุ่งผ้า3 ผืนมีบาทเหียแล้วตอนต้องอยู่ตามปืนก็ไม่ปืนอยู่ในป่าจ้าพ่องอยู่ในที่สงบเงียบนะจะมาอยู่อย่างเฮาพุกผ่านจะมาเล่นมาหัวกันอีบ่ได้แล้วต้องบิณฑบาตกูเจ้าบิณฑบาตไปขออาหารเจ้าบ้านไปบิณฑบาตมาฉันแล้วก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะได้ก็บอกคือมดกูอย่างเอาพออนุรุทธะได้ฟังแล้วโอ้พี่อายผมบ่เอานะท่านพี่ข้าพเจ้าบ่เอาเนอะขอให้ท่านพี่ไปบวชเถอะ ข้าพเจ้าจะครองเรือนเอาแล้วการครองเรือนเนี่ยจะได้พ่องอีนะเอาท่านมหานามะก็สอนน้องแหมกับการครองเรือนกับเนี่ยอย่างที่ปีอ้ายทำนี่กับน้องเนี่ยอย่างพ่องกันเล่าให้ฟังกูอย่างกูประกาศบัดเดียวนี้กัดกูลของเฮาวงของเฮานี่นะมีอาชีพหรือว่ามีหน้าที่ในการดูแลประชาชนในการเนี่ยให้ยะนาอย่างเอะก็สอนวิธีเอาสอนวิธีแค่การทำนาก่อนเนี่ยจะได้โอ้การทำนาก็เกียมก้านะเกียมเข้าไว้เกียมเข้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยพอเตรียมเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็พอเวลาวันใดเดือนใดที่ฝนจะตกน้ำจะนักก็เอาเข้าไปแจกเตรียมดินเอาไถมาไถนาไถอย่างสมัยก่อนนะตาไถแล้วก็แจ่น้ำไว้ขังน้ำไว้ป้านคันนาก็บอกกูอย่างกูเพลงเล่าไปจนถึงว่าถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้สถาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยก็ต้องเอาเข้ามาใส่ทุใส่หลองถึงเวลามาก็คัดเอาเข้ามาเอาเป็นเมล็ดพันธุ์แหมก็ย่านาหมุนเวียนไปอย่างอีแล้วท่านอนุรุทธะก็ว่าอันเสด็จพี่แล้วมันจะจบจะได้ถามอย่างจบตราบได้ที่เขายังมีชีวิตอยู่มันบ่จบมันก็กุปีก็วนเวียนไปอีโอ้ถ้าอย่างอีช่ำยากผมบ่เอาละอันใดก็บ่เอาแต่ต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งตนยืนคำขาดมาแล้วต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งสุดท้ายก็จำเป็นเลือกเอาที่สบายกว่าอีนะกึดว่าการบวชเป็นผู้เจ้านี่จะสบายก็เลือกว่าผมไปบวชก็แล้วกันพอตัดสินใจจะบวชศรัทธาญาติโยมบุญเก่าที่เปิ่นเคยปั่มเปงมาก่อนจัดแต่ปางก่อนเนี้ยเคยบวชมาก่อนเคยทำบุญทำกุศลด้านนี้มาก่อนเคยปลีกเนกขมมะมาก่อนก็มีความตั้งใจที่จะบวชแต่ศรัทธาที่แรกโดนบังคับนะแต่เพราะว่ามาถึงเวลาที่จะขอบวชนี่ตั้งใจจริงแล้วก็ไปขออนุญาตเสด็จแม่ของเปิ้นเสด็จแม่ก็พอว่าท่านอนุรุทธะขออย่างนั้นก็เลยบอกว่าลูกบ่เคยลำบากอะไรอย่างเมื่อก่อนนะแม้กระทั่งคำว่าบ่มีลูกยังบ่ฮู้จักแล้วลูกจะไปบวชได้จะได้การบวชมันลำบากนะบ่เป็นอย่างแม่ถึงจะลำบากจะได้บ่เดี๋ยวผมตัดสินใจแล้วผมอยากบวชนะอยากบวชบ่เดี๋ยวอยากติดตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติธรรมอย่างเปิ่นอยากจะมีความสุขอยากจะตัดขาดจากทางโลกอยากจะพ้นจากวัฏสงสารความทุกข์ความยากทั้งหลายมูนี้พ้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างพระสาวกทั้งหลายเสด็จแม่ก็หากรรมสะปะสะเปดแล้วปราสาทราชวังนี่รถที่สร้างไว้จะลึ่งไว้ให้ลูกเนี่ยจะเอาฮื้อไผ่บ่าหูละแม่เอาไว้ฮื้อไผ่ก่อนแล้วแต่แม่ไผ่จะอยู่ต่อไปก่อนแล้วแต่ผมถึงจะบวชนะเสด็จแม่ก็เลยออกอุบายว่าเอาอย่างอีกันแล้วกันถ้าใครบวชแต่นี่ถ้าเปื่อนของลูกเนี่ยเจ้าชายพัทยะขอบวชก็ไปบวชเถอะไปถ้าจะว่าเจ้าชายพัทยะเปิ่นบวชโดยนี้ลูกก็บวชได้เพราะเสด็จแม่นี่มั่นใจเหลือเกินว่าเจ้าชายพัทยะเนี่ยเปิ่นบวชเพราะเปิ่นเป็นคนที่สนใจในการบ้านการเมืองแล้วก็สนใจในเรื่องของการปกครองบ่สนใจในเรื่องการบวชเลย
บัดสนใจพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเลยบัดสนใจฟังน้ำฟังธรรมอย่างสักอย่างก็คิดว่าถ้าไปถามเจ้าชายพัทยะเจ้าชายพัทยะจะต้องเกลี้ยกล่อมเจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยฮืออยู่ครองคารวาสบ่ฮือไปบวชพอเจ้าชายอนุรุทธะได้ฟังอย่างอันก็ไปหาเจ้าชายพัทยะก็ไปอู้กันคือฟังว่าโอ้เปื่อนเฮยบัดเดียวนี้นะการบวชของเฮามันเกี่ยวกับท่านเห็นแล้วอันพัทยะก็ว่าโหมันเกี่ยวกันจะได้บัดเดียวนี้จะได้เปื่อนจะไปบวชกะแม่นแล้วนะเฮานี่ตั้งใจว่าจะไปบวชจะไปปฏิบัติธรรมไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าท่านกึศจะได้พ่องเฮาบอกไปหรอโอ้ไปบวชไปไหวยัยตื่นมาพระเจ้าก็ต้องบินทบาทแล้วก็ไปอยู่ในป่าจ้าจะนี้ไปอยู่ปื้นก็ไม่จะนี้บ่มีที่อยู่เป็นลักเป็นแรงหล่อนเหล่พระเนจรไปเรื่อยๆโอ้บ่ไหวเขาบ่ไปเขาอยู่ในปราสาทราชวังอยู่ในเมืองอย่างอีสบายดีเนี่ยมีคนอุปถากอุปถัมภ์ดูแลสบายบ่ไปวะอันพัทยะว่าใจนั้นเจ้าชายอันอนุรุทธะเปิ้นก็มีวาทศิลป์เนาะเปิ้นบอกว่าเปิ้นเฮ้ยบัดเดี๋ยวนี้นะถ้าท่านบ่ไปบวชแล้วเฮาบ่ได้บวชแล้วเฮาจะอยู่ได้จะได้บัดเดี๋ยวนี้จิตใจเฮามันตกไปที่การบวชเห็นแล้วในเฮาก็เป็นเพื่อนกันมาเมินตั้งแต่เกิดมาแล้วก็หันหน้าหันตากันขอเป็นเพื่อนเฮาสักครั้งเถอะไปบวชด้วยเฮาถ้าบวชบ่ไหวนักแกก็ซึกมาก็ได้นะไฟบ่ใจห้ามว่ะซึกมาก็ได้นะถ้าท่านบ่ไหวก็ซึกมาแต่ว่าขอบัดเดี๋ยวนี้ไปบวชด้วยเฮาเหี่ยก่อนเถอะก็อูจากันอูไปอูมาพัทยะนี่ก้านคาลมของอนุรุทธะสถาเหยอนุรุทธะอูก็มีเหตุมีผลโอ้เจ้าชายพัทยะก็โอนอ่อนผ่อนตามก็อันบวชกับบวชก็ไปขออนุญาตแม่มาพอทีนี้พอได้ท่าแล้วกาอูพัทยะบวชได้แล้วก็ไปขออนุญาตเสด็จแม่แห่มข้างเสด็จแม่ก็จำเป็นก็ซัดแล้วบ่คืนคำนะเจ้ากษัตริย์เปิ่นอูไปแล้วโอ้ไปหยอกย้อนมาได้เปิ่นก็บอกคืนกรรมก็เอาเถอะในเมื่อลูกจะบวชก็บวชไปเถอะลูกอีนะสุดท้ายก็ได้ไปบวชจนเปิ่นแห่ม3-4 คนไปบวชด้วยกันมีอานันทะพระคุกิมพิละและโกริยะวงแห่มก็มีเทวทัตอุบาลีไปบวชด้วยกันสถาพอบวชเรียบร้อยแล้วท่านอนุรุทธะนี่นะความจริงนี่ เปิ่นเป็นคนสุขุมาราชาติขนาดไหนอันนั้นเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังแต่พอไปบวชแล้วเปิ่นก็ตั้งใจเนอะสถาตั้งใจเฮียนกรรมฐานจากสำนักของพระบรมศาสดาไปบวชกับพระพุทธเจ้าติอนุปิยะเสนานิคมพุ่นนะพระพุทธเจ้าเปิ่นเสด็จประทับอยู่ที่หันก็พอไปบวชแล้วสถาพระพุทธเจ้าก็ฮือท่านสารีบุตรเนี่ยสอนกรรมฐานสอนการปฏิบัติอย่างต่างๆคือกับเปิ่นไปเพราะเปิ่นได้เฮียนกรรมฐานจากพระสารีบุตรแล้วเปิ่นก็ไปอยู่ติปาจีนวังสะทายวันแคว้นเจดีสถาเกิดความปริวิตกขึ้นในใจเนาะแล้วก็ไปนึกถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ามหาปุริสวิตก8ประการถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าเปิ่นห้องว่ามหาปุริสวิตกนี่นะมี8อย่างด้วยกันตอนที่เปิ่นตรัสรู้แล้วเนี่ยสถาเปิ่นก็มาปริวิตกว่าโอ้ธรรมะที่เฮาตรัสรู้แล้วนี่เป็นธรรมนักเป็นธรรมยากนะมีวิตกอยู่8ประการด้วยกันเปิ่นบอกว่าธรรมของบุคคลธรรมที่เฮาตรัสรู้นี่เป็นธรรมของบุคคลที่มีความปรารถนาน้อยเป็นคนที่มีความรู้จักพอเพียงบ่ใจเป็นคนที่มีความปรารถนามากเป็นคนขี้โลภเป็นคนตัณหาไผ่จะมาหันธรรมอย่างเฮาเนี่ยถ้าเขาจะหันได้ต้องมีความปรารถนาน้อยเป็นคนสันโดษเต่าอันปรารถนามากชอบความสะดวกสบายนี่โอ้หันธรรมอย่างเฮาหันนี่บ่ได้แน่แล้วข้อที่2เป็นกว่าธรรมของบุคคลสันโดษนี่บ่ใจบุคคลที่บ่สันโดษนี่คือความวิตกข้อที่2ต้องเป็นธรรมของคนที่ชอบอยู่สันโดษอยู่กับตัวเก่าบ่ใจคลุกคลีกับหมู่คณะนาสถาอันข้อที่3ปริวิตกข้อที่3มหาปุริสวิตกข้อที่3บอกว่าธรรมของบุคคลผู้สงัดบ่ใจของบุคคลที่ยินดีในการคลุกคลีกับหมู่คณะข้อที่4ก็บอกว่าธรรมของบุคคลนี่ปรารถนาความเพียรบ่ใจคนขี้ข้าน คนขี้ข้านนี่มาบวชเป็นพระเจ้านี่เสียหายเลยนะสถา
กินแล้วนอนกินแล้วนอนพุทธเป็นหมู่อยู่วัดเอะโอ้ศรัทธาเพิ่นก็ว่าถ้าอย่างอันแต่เพิ่นก็ว่าแต่นะศรัทธาแล้วก็ธรรมของบุคคลที่มีสติตั้งมั่นบ่ใช่ธรรมของบุคคลที่หลงลืมสติศรัทธาแสดงว่าจะต้องมีสตินะเป็นคนที่หลงสติบ่ได้ธรรมของบุคคลที่มีจิตใจมั่นคงบ่ใช่คนธรรมของคนที่เลาะและบ่มั่นคงธรรมที่เฮาตรัสรู้นี่เป็นธรรมของคนคุณมีปัญญาบ่ใช่ธรรมของคนมีปัญญาซ้ำก็คือปัญญาบ่มีบอกค่อยพิจารณาถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอย่างเอียบบ่สนใจเรื่องนี้เนี่ยคือคนบ่มีปัญญาแล้วธรรมที่เฮาตรัสรู้เนี่ยเป็นธรรมของบุคคลที่เป็นผู้ยินดีในธรรมที่บ่ทำให้เนิ่นจ้าเป็นผู้ยินดีในธรรมที่บ่ทำให้เนิ่นจ้าบ่ใจของบุคคลที่ผู้ชอบธรรมที่เนิ่นจ้าก็คือหมายความว่าเป็นธรรมของบุคคลที่ต้องการบรรลุธรรมหรือว่าหมดกิเลสนี่เร็วบ่ใจคนที่ว่าโอ้บ่ได้ก็ได้ปีหน้าก็ได้จัดหน้าก็ได้บ่ใจของคนจะนั้นอันนี้คือปริมหาปุริสวิตก8ประการด้วยกันท่านอนุรุทธะก็มาตึกในธรรมของพระพุทธเจ้านี่ก็ว่าโอ้ธรรมที่พระพุทธองค์เปิ้นปริวิตกอยู่8ประการเนี้ยข้อ1ถึงข้อ7เปิ้นนั่งพิจารณาไปสถานทั้งหลายข้อ1ถึงข้อ7นั่งพิจารณาไปว่าโอ้เป็นธรรมของบุคคลปรารถนาน้อยเป็นธรรมของบุคคลสันโดษหรอเป็นธรรมของบุคคลผู้สงัดเป็นธรรมของบุคคลปรารถนาความเพียรปรารภความเพียรเป็นธรรมบุคคลที่มีสตินะเป็นธรรมของบุคคลผู้มีจิตใจมั่นคงนะเป็นธรรมของคนมีปัญญานะวะก็นั่งพิจารณาหันทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าเปิดได้ปริวิตกไว้แล้วก็มาเข้า8เนี่ยพอพระพุทธเจ้าได้ตามดูจิตใจของพระอนุรุทธะจากการใจญาณของพระองค์ไปสัมผัสจิตใจของพระอนุรุทธะก็เลยได้ไปประดุจว่าปรากฏอยู่เบื้องหน้าพระอนุรุทธะนั้นบอกว่าใจแล้วอนุรุทธะที่เธอปริวิตกที่เธอตรึกตรองอยู่นั้นเป็นธรรมที่ถูกต้องแล้วเฮาขอบอกเธอว่าธรรมของในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมของบุคคลที่ยินดีในธรรมที่บ่เนิ่นจ้าโอ้บ่ใจพัดวันประกันพุ่งนะจะต้องทำอย่างให้มันสำเร็จไปในวันนี้แม้กระทั่งการขจัดกิเลสออกไปจากจิตจากใจก็ต้องให้มันแล้ววันนี้เนอะพระอนุรุทธะนั้นได้รับรัศมีธรรมจากพระพุทธเจ้าประดุจว่าพระองค์มาอยู่เบื้องหน้าหั่นก็ได้ตรึกทำอันนั้นด้วยพลังบุญที่เปิ่นสั่งสมมาก่อนแล้วก็ด้วยพลังที่พระพุทธเจ้าส่งพลังไปหาเปิ่นก็ได้ตรัสรู้ได้หันสภาพทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงสถาหูตาเป็นทิพย์ก็สว่างสวัยขึ้นในทันนั่นทันทีหันความเกิดความแก่ความเจ็บความตายต่างๆเป็นวัฏจักรวนเวียนดับสูญดับไปในจิตในใจกิเลสตัณหาความอย่างต่างๆที่มีอยู่ในจิตในใจมันดับมันหายไปเกิดเป็นความสว่างสวัยหันความเกิดความดับของสัตว์ทั้งหลายขึ้นมาในทันทีทันใดเป็นห้องว่าการตรัสรู้หรือว่าการบรรลุธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุอรหันต์ศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็คือเรื่องราวที่อาตมานำมาเล่านี่เป็นเรื่องของบุญเก่าที่เปิ่นสร้างมานะศรัทธาบัจใจว่าโอ้เปิ่นโจโลมาสร้างจัดเนี้ยแล้วก็ได้บรรลุจัดเนี้ยบัจใจเปิ่นก็สร้างสมมาเมินแต่ว่ามาถึงจัดนี้สุดท้ายมาพบเปิ่นก็พิจารณาตามธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สั่งได้สอนที่พระสาวกพระอัครสาวกท่านสารีบุตรได้พร่ำสอนเปิ่นไปเปิ่นก็เอาไปพิจารณาหัวข้อธรรม8หัวข้อทำให้ท่านได้บรรลุอรหันต์จริงๆแล้วท่านเป็นคนสุขุมารชาติถึงขนาดที่ว่าตอนเป็นพระกุมารนั่นศรัทธาคำว่าบ่มีอีเนี่ยบ่เคยได้ยินว่าอาตมาแปลธรรมบทตอนนั้นก็นั่งไข่หัวอยู่นะว่าอันเล่นอันอย่างบ้านเฮานี่เป็นเล่นครุบวินะครุบเนี่ยอาตมาบอกหัวมันเป็นจะใดอย่างคนเล่นอันนี่ก็เล่นโจบะขามกันนี่กันเนาะโจบะขามลงในหลุมก็อย่างก็ประมาณนี้นะ
ถ้าไม่ยิงก็เล่นโจหนังว่องก็ไอ้สมัยก่อนนั่นนะหรือว่าบัดเดียวก็เล่นหมากฮอดอีกก็ได้เล่นหมากฮอดการเล่นอันสกาก็ไอ้น่ะสถาเล่นไปเล่นมาท่านอนุรุทธะนี่ก้านเปิ่นติ๊กๆนะมีแต่คนชนะเปิ่นเพราะก้านปุ๊บเขาก็ใส่ขนมกันถ้าคนใดก้านเลี้ยงขนมพระอนุรุทธะนี่เลี้ยงขนมมา2-3 ถาดแล้วนะก็ยังก้านอยู่แม่เปิ่นก็เอาอุปกรณ์ปรุงขนมเฮือเนี่ยยะเฮือติ๊กๆโจรของมดกำนี้กับก้านแหมก็ไปขอขนมแหมบอกเฮืออันคนใจไปขอขนมคนใจก็ไปขอขนมครับพระมารดาของเปิ้นเปิ้นบอกบ่มีอย่างเนี้ยแล้วนะมันหมดแล้วนะบ่มีของแล้วอันคนนั้นก็กลับไปบอกว่าอันขนมบ่มีแล้วครับว่ะอนุรุทธะก็บ่จางอันเอานั่นน่ะเอาตีว่านะกะขนมบ่มีนะกะอันนั้นเอาขนมตะกี้ก็มันหมดแล้วก็บ่เป็นอย่างเอาขนมบ่มีนะวะแม่เปิ้นก็มาคิดว่าลูกบ่าวเฮาเนี่ยเฮาตัวใจมาตั้งแต่น้อยมีอย่างก็หาฮื้อจนแม้กระทั่งคำว่าบ่มีก็บ่ฮู้จักว่าสถาเปิ้นก็บ่จังเนี่ยจะได้ก็แกล้งเพื่อจะให้ลูกเบาได้ฮู้จักคำว่าบ่มีเอาถาดขนมนั้นเอามาแล้วเอาถาดเอาฝาขอบไปอย่างเตี๋ยเนี่ยไปตะกี้นั้นเอาขอบไปเอาไปเนี่ยขนมบ่มีว่ะจะแกล้งให้รู้สึกตัวคนใจก็ได้แล้วก็ยิบถาดมาก็จะหล่นไปไปถึงกลางตางเทวดาหันอันน้อยๆนั้นหล่นมาก็คิดว่าบัดเดี๋ยวนี้คนนี้จะเอาขนมไปฮืออันเอาถาดเป่าไปฮืออนุรุทธะเพื่อจะบอกว่าอันเนี้ยขนมบ่มีอีเนาะแล้วก็ถ้าเฮาบ่ช่วยจัดการไอ้อย่างสักอย่างนี่หัวเฮาจะแตกนะเพราะอนุรุทธะเนี่ยกุมารเนี่ยจัดก่อนอดีตจัดเคยทำบุญใหญ่บุญหลวงมารู้นี่ถ้าเฮาอยู่เฉยๆนี่บ่ช่วยจัดการเรื่องนี้นะถ้าเปิ้นไปหารถาดนั้นบ่มีอย่างเปิ้นจะให้จะหุยขึ้นมานี่เฮานี่โดนทำโทษนะวะ เทวดากวดโทษก็เลยเนรมิตขนมที่ว่าคนมนุษย์บ่เคยกินกำเตี้ยเนี่ยมีกลิ่นหอมใส่เข้าไปในถาดนั้นนายคนนั้นก็จัดกี้นี่เฮากำมายังบ่หอมบ่เดี๋ยวนี้จะได้หอมมาแต่ก็บ่กล้าเปิดนะเพราะเป็นคนใจเปิ้นบ่ได้ก็อยากไปถึงปุ๊บพระกุมารทั้งหลายที่เล่นคลุบกันอยู่นี่ก็เหลวมาพอข้าวนมอะไรอย่างมะหอมแต่ว่าก็ปักกันเปิดพออันนี้ข้าวนมอย่างข้าวนมบ่มีครับวะพอเปิดเข้ามาต่ออันสถากินเข้าไปต้องจมูกก็เป็นกินที่บ่เคยได้สัมผัสกำเตือปลายบ่พอยิบเข้าปากไปต่ออันก็เป็นข้าวนมที่มีรสชาติที่ล้ำที่สุดในโลกเลยวะบ่เคยมีข้าวนมที่ไหนล้ำอย่างอีมาก่อนอนุรุทธะสวะขนมได้ก็ให้เข้ากลับไปในวังของเปิ้นในปราสาทของเปิ้นเข้าไปหาเสด็จแม่ก็ถามว่าอีแม่บอกฮักลูกแล้วกาไหนอีแม่บอกว่าฮักลูกบัดเดียวนี้นะลูกหู้แล้วอีแม่บอกความจริงที่ผ่านมาอีแม่บ่ได้ฮักลูกเลยเนี่ยขนมอะไรอย่างบ่หู้เฮ้อลูกกินตึงวันลำก็บ่ลำขนมลำนี่กูแต่อีแม่ซ่อนกินคนเดียวกะก็ว่าเนี่ยเฮ้อไผกินเนี่ยเฮ้อเสด็จป่อองค์เดียวกะว่าอันแม่เปิ้นก็ว่าลูกบ่าวนี่ว่าไอ้อย่างบ่เดียวนี้เฮาก็เนี่ยเฮาบ่ได้เนี่ยขนมไอ้อย่างไปฮื้อโลเฮาก็เอาถาดเปล่าขอบไปนะตะกี้น่ะแล้วก็กูเตือเฮาก็เนี่ยขนมล้ำที่สุดจะได้ว่าบ่ล้ำก็ถามติไปติมาก็พอฮู้ความแล้วก็ได้เข้าใจในทันทีทันใดว่าบ่เดียวนี้ลูกเขาได้กินขนมที่เกิดจากบุญญาบารมีของตันสร้างไว้รู้นี่ถ้าจะเป็นเทวดาตนใดองค์ใดองค์หนึ่งและเนรมิตขนมที่บ่มีในเมืองมนุษย์เฮือลูกเขาได้เสวยลูกเขาได้กินก็เลยดีใจบอกว่าลูกเอ้ยขนมที่ลูกกินท่านนาเป็นขนมที่เกิดจากบุญของลูกเนอะบ่ใจเป็นขนมที่แม่ยะนาก็บอกความจริงให้ฟังทุกประการอนุรุทธะก็เลยดีอกดีใจว่าตัวเองเป็นคนมีบุญสถาทั้งหลายอันเนี้ยพอเปิ้นมีมาบวชแล้วก็บุญเก่าของเปิ้นก็สนับสนุนเจือจุนส่งเสริมให้เปิ้นได้บรรลุธรรมในที่สุดสถาพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่เฮาได้ติดตามครูบาอาจารย์เนาะหลวงปู่ด้อยก็ดีท่านพระครูอภิวัตรก็ดีครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆที่วัดเฮาอยู่ดูแลเปิ้นนั้นอันนี้ก็เป็นบุญสัมพันธ์เป็นบุญติดทำร่วมกันมาก่อนเฮ
เฮาหันครูบาอาจารย์เปิ่นคึดล่ำทำสร้างอย่างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาสร้างกำแพงสร้างซุ้มประตูวัดวาอารามสร้างเจดีย์สร้างพระธาตุเจดีย์สร้างพระพุทธรูปสารูปปิมปาเฮาจ้อยกันกระเปิ่นอันนี้คือบุญเก่าของตึงเฮาตึงครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้นบัดเดี๋ยวนี้ติดอยม่อนพระศรีสองเมืองครูบาอาจารย์ก็มาเปล่งปารมีสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาประชาชนตามคติที่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเปิ่นทำกันไว้เขาก็มาส่งเสริมมาเติมมาเพิ่มบุญกับครูบาอาจารย์เปิ่นบัดเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับการเนรมิตนะศรัทธา1 พรรษาที่ผ่านมา1 ปีที่ผ่านมาเอาใจเวลาบอกกี่เดือนสร้างพระธาตุสำเร็จสร้างศาลาสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดจากวันแรกที่มาทุบมาลื้อศาลากับวันนี้ที่เฮามาหันกันที่อาตมามานั่งอยู่ที่นี่มีส่วนในงานประวัติศาสตร์นี้ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมานั่นดีใจกับครูบาอาจารย์กับศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญด้วยกันวันนี้จะเป็นบุญใหญ่แห่งวันหนึ่งที่ผ่านมาเก้าอี้เฮาบ่มีโต๊ะเฮาบ่มีต้องไปเซาะไปยืมเอาเก้าอี้เก่ามาพ่นสีมาตาสีบัดเดี๋ยวสีมันลวกมันลุดไปแล้วศรัทธาเป็นสีขาวกึ่งเป็นสีเขียวกึ่งแล้วก็มันก็แข่งหักขาห้านไปพ่องก็มีบางข้างบางทีคนน้ำหนักนั่งลงไปดีบ่ดีก็จะหักเอาก็เลยครูบาอาจารย์เพิ่นก็เอ็นดูศรัทธาญาติโยมถ้ามาทำบุญนั่งก็บ่มีที่นั่งก็เลยได้อูจากันรวมบุญบอกศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพบัดเดียวเก้าอี้ได้ครบแล้วเนอะโต๊ะก็ได้ครบแล้วแต่ถามว่าข้าเจ้าก็อยากจะร่วมบุญตัวนะเก้าอี้เนี่ยเปิ่นจะร่วมได้อยู่ก็ได้หมดศรัทธาเอาร่วมในโครงการเนี้ยได้เอามาตานด้วยกันวันนี้ได้หอมมาเตอะเนอะแล้วไผ่ที่จะจองเหรียญนะวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายวันผูกนี้เป็นขีดกำหนดที่จะรวบรวมกันแล้ววันผูกหลังจากเสร็จการเสร็จงานหมู่นี้แล้วครูบาอาจารย์ก็มารวมกันจากบัญชีจากตังเชียงใหม่ได้ต่อใดจากเวียงป่าเป้าได้ต่อใดจากลำปางได้ต่อใดเอาจำนวนมาบอกกันเรียบร้อยก็เอาตัวเลขสตังค์ตังนั้นตังนี้มาต่อใดได้สตังค์เรียบร้อยแล้วกาตามที่ศรัทธาญาติโยมจองมาก็จะไปสั่งทำทันทีวันฮือก็จะสั่งแล้วศรัทธาวันนี้ไผ่กึดใดไล่ตันกึดใดกุดเตือมัวจ้ามัวละเหยลอยชายเพิ่นจะทำรุ่นเดียวเต่าอันจะบอกฮือแหมเตือ12,665ศรัทธาถึงจะได้สร้างแหมนะไผ่จะล้อกับล้อเตอะท่านพระครูว่าเปิ่นกับบัลล้ออาตมากับบัลล้อละ จะตายละไปเหี่ยก่อนเนี่ยรุ่น2บัดได้ห้อยได้เปิ่นละก็เอารุ่นแรกเนี่ยอาตมาก็จององค์เดียวแต่อันถ้าจองหลายองค์อาจารย์จอง10 องค์ข้าเจ้าขอองค์หมดเสร็จบัดเดียวจองคนองค์เดียวถ้าไผ่ลึกมาขออาตมาก็จะฮือไปเหี่ยพอมันแล้วจะมีคนลึกก็มีเพราะฉะนั้นจะไปลึกศรัทธาทั้งหลายจองเอาคนเดียวไปเป็นภาระให้คนอื่นจองไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเหี่ยวันนี้จองตันเนอะถ้าไผ่ตั้งลำปางก็ดีตั้งที่ไหนก็แล้วแต่บ่มีเบอร์คนอื่นโทรมาหาอาตมาก็เดี๋ยวหลังออกรายการแล้วก็โทรมาได้เนอะก็จะจดคนนี้จะเอาเท่าใดเอาเท่าใดเอาเท่าใดจะโอนมาจะใดก็อู้กันแต่ห้ามมาจองอู้ตอนในรายการนี้นะอาตมาก็จะฮับบ่ได้แล้วก็จะอู้กันยาวไปมันก็จะลำบากบัดเดี๋ยวนี้มีเวลาให้น้อยหนึ่ง5 นาทีนะหลังจากนั้นเปิ่นจะสวดมนต์เนอะ5 นาทีไผอยู่ตั้งบ้านตั้งจองฟังจะได้ฟังจากที่ไหนแนะนำตัวเฮียก็โทรเข้ามาเนอะเบอร์นี้ศรัทธา0808844173 โทรมาตักมาทายให้กำลังใจห้ามโทรมาจองเหรียญเด้อหลังจะจองเหรียญหลังจากอาตมาออกรายการไปแล้วโทรมามันจะได้อู้ได้จ่ากันจำนวนต่อได้จะจดชื่อเสียงเรียงนามเนาะจะโอนสตังค์จะได้บอกกันเอาละเนอะไผ่จะโชคดีวันนี้โทรมาเป็นสายแรกจะได้รางวัลเนอะจะได้รางวัลขอบใจคือขอบคุณจากอาตมา0808844173ก็ว่าฟังไปฟังมารับละกันแหมแล้ว
รับแล้วก็แล้วไปนะอาตมาก็จะอู้ไปนี่ละว่าศรัทธาคนไหนที่จะมาร่วมบุญวันนี้จะร่วมบุญกับเก้าอี้ก็ยังตันอยู่กับร่วมกับการเปิดที่เปิดสร้างห้องเก็บของนะก็เก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะเก็บอุปกรณ์ที่เขาจะใช้ที่นี่ละศรัทธารักษาของนี่ครับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพนี้เนาะบัดเดียวนี้เป็นก่อสร้างบันไดแห่มนะตั้งทิศทางทิศตะวันออกเนี่ยหรือว่าทางทิศทางบันทางเวียงปะเป้าทางแม่ขายจานทางเจียงไฮ้นี่ยังบอกมีคันไดขึ้นกันเถอะตะวาก็มีโยมคุณดารณีกับโยมแม่ครอบครัวของเปิ่นก็มาบริจาคเป็นปัจจัยก้อนแรกเป็นทุนก้อนแรกไว้ในการจะสร้างบันไดแล้วศรัทธาญาติโยมจะมาร่วมก็มาเนอะโอ้วันนี้ดับปิ้งเหรอดีเหมือนกันเนอะศรัทธาบัดโทรมากวนกันโอ้มาแล้วเหรอบัดได้พอเจริญป้อนอีแม่จ้าค่ะบริษัทเด้อท่านมหา จ้า แม่สุเกียวศิลาพรติเตี้ยบ้านโฮงละปูนเด้อ เจ้าแม่ ติดตามอยู่วันนี้มีบุญแถมวันอ่ะตื่นขึ้นมามีลมหายใจได้ฟังน้ำฟังธรรมเด้อเจ้า เจ้าแม่ดีแล้ว เจ้า นะ ตะคืนกับฟังแต่ได้โทรบัดได้เด้อเจ้า เจ้า วันนี้ฟังถ้าเมื่อตุลุงชัยวัดออกแล้วเด้อเจ้าเด้อ เจ้าสาธุสาธุอนุโมทนากับอีแม่เนาะเจริญปอนอ้าวสายต่อไป1521จากตังใดเจ้า ไปศาลเจ้า เจ้าเอแม่จากไหนอันนี้สายไม่กะ เจ้าจากละปูนเจ้า จากละปูน เจ้า โอ้ เหรียญเจ้าสองเหรียญให้ก่อนเจ้า อ๋อเหรียญก็เดี๋ยวก่อนเหรียญว่าที่หลังก็เดี๋ยวก่อนโทรมาใหม่ตอนนี้บัตรตะเขาบัตรได้จดชื่อดีนะเดี๋ยววางสายไปก่อนเหรียญเดี๋ยวอีแม่สักจำลำเนื้อก่อนโทรมาสักเอาบัตรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะสวดมนต์อยู่นะก็เป็นสัก6 โมงเนอะอีแม่ก่อนโทรมาหาเขาเนอะ6 โมงไปแล้วเนอะบัตรเดี๋ยวนี้ก็จะสวดมนต์กันอยู่เนาะเดี๋ยว6 โมงไปใครจะจอง6 โมงไปก็โทรมา0808844173นี่เนอะเจริญปอนเจ้าแม่เจริญปอนแม่สีทอนแม่สีทอนหนองบัวชัยประการ จ้าพระศาสเจ้าท่านมหา แล้วอีแม่มาแล้วกำลังใจ เจ้าฟังกับเจ้าแล้วเนอะชัดเจนดีเจ้า เอาดีกะฟักเจนชัดเจนดีก็ฟังม่วนเนาะเจ้าเหรียญเรียบร้อยแล้วหน่อยเหรียญนั่งเหรียญพระศรีสองเมืองมดวันผูกแล้วนะอีแม่รวบร้อยหมดแล้วยังรวบรวมกันเนอะถ้าไผ่จะจ้องเอาผ่านแม่สีทอนมาเลยแล้วก็รวบรวมส่งมาเนอะแม่เนอะใช้ประการโทรไปหาแม่สีทอนพุ่นห้ามโทรมาเพ่ แบ่งงานกันทำถ้าเมืองฝั่งก็โทรบอกติโยมแม่จงดีก็ได้นะบ่ต้องโทรมาหาเฮาเนอะตังปุ่นเปิ่นจัดการให้เรียบร้อยอยู่แล้วเนาะเอาตามนี้นะเจ้าเจริญปอนอีแม่เจริญปอนเจ้าเอาละเอาสลับสายก่อนเอาแหมสายเดียวตะอันเนอะศรัทธาตั้งหลาย3903เจ้าอีแม่มาจากเจ้าโฮมเมตตาไหนเจ้าอ๋อเจ้าโฮมเมตตาไหนเมตตากะเมตตาไหนเมตตาโอ้เมตตาไหนเจ้าโอ้เมตตาอยู่บ้านเมตตาไหนบ้านเจ้าติบ้านแม่ฟ้องนะเจ้าแล้วก็ได้เหรียญกับเพื่อนแล้วยังจองแล้วยังได้เจ้าแม่พึ่งแม่ฟ้องเจ้าแม่ฟ้องจองเจ้าโอ้ดีกะเรียบร้อยไปแล้วเนาะถ้าใครจะเพิ่มเติมเจ้าขอบคุณอีแม่เนอะเอาละนาก็เดี๋ยวเป็นจะสวดมนต์กันแล้วเจ้าแม่จันแม่สมเจ้าบอกเป็นยังแม่สมศรีสุขาแม่จันศรีสุขานี่เขาขออนุญาตบ่ฮับเนอะแม่เนอะแม่ฟังอยู่ขออนุญาตกรรมเพราะว่าเวลามันหมดแล้วก็จะเป็นเวลาของการสวดมนต์ทางบนจะส่งไม้ไปทางบนเนอะตุลุงอยู่บนแล้วเนอะถวายไม้ถวายเวลาไปกับตะลุงเนอะจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังเอาทางบนครับช่วงเลยครับตอนนี้ก็เวลา4 โมงกับ59 นาทีก็เป็นเวลาที่เราจะได้ทำบัดเจ้า
เสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าประกาศธรรมได้เวลาที่เฮาตั้นตั้งหลายครูบาอาจารย์ที่ได้สละเวลามาร่วมกันณสถานที่ม่อนพระศรีสองเมืองจะได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติทำวัดเจ้าสวดมนต์โยโกห้องใจเวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็กำเดียวตั้งเครือข่ายขึ้นสีขาวก็จะได้ฟังท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงประมาณ5:10 นาทีก็นิมนต์ท่านพระครูเปิ้นจัดรายการตั้งแต่5:10 นาทีจนถึงเวลา7 โมงส่วน104นี่ก็ฟังถ่ายทอดงานที่ม่อนพระศรีสองเมืองไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อสัญญาณไปเวลาช่วงที่ทำวัดปฏิบัติเสียงเงียบเพิ่นก็จะตัดสัญญาณไปที่วัดหนองเหียงก็เบื้องต้นนั้นก็จะได้อู้จากับศรัทธาญาติโยมเสียก่อนประมาณสัก10 นาทีเพื่อที่ว่าสถานีที่รับสัญญาณตี 5ก็มีหลายคลื่นเป็นต้นว่าที่เมืองน่านเวียงป่าเป้าญาติโยมฟังตังแม่แจ่มวัดจันทร์ฟังตังเมืองฝางแล้วก็ฟังตังห่างดงสันปะตองแม่วาง 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอฟังตังห้วยตองซักฟังตังเมืองลีฟังตังแม่แจ่มวัดจันทร์ส่วนที่ฟังมาตลอดตั้งแต่เวลาตี 3ก็เป็นสถานี 104.50 สถานีวิทยุวัดไฟหินศรัทธาญาติโยมก็ฟังตั้งแต่เวลาตี 3เป็นต้นมาแล้วก็ฟังกันไปอย่างต่อเนื่องแอมสักกรรม5:10ก็ตั้งเครือข่ายขึ้นสีขาวนี่ก็จะได้ตัดสัญญาณไปที่ท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดหนองเหียงต่อไปเวลา5:10 นาทีจนถึงเวลา7 โมงก่อนที่จะได้ทำวัดรอครูบาอาจารย์สังฆะที่เปิ้นได้มาวันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีขี้ตนแต่คืนนี้ได้พอก็ครูบาอาจารย์ประมาณ 7-8 ตนรวมสามเณรวัดไฟหินทำ1 ตนประมาณ 7-8 ตนที่มาร่วมกันนี้มาใหม่ก็มีที่มาใหม่ก็เหมือนมีตังเมืองฝางก็ย่ำได้หันหน้าตุลุงด้วยแต่คืนท่านชัยวัฒน์ท่านสมชาติเพิ่นสัมภาษณ์ก็เป็นว่าตุลุงเพิ่นฮับเก้าอี้ถึง50 ตัวได้แจ้งกับแม่จงดีวันนี้ตุลุงเพิ่นจะมาตานเป็นตัวแทนของศรัทธาญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ตั้งกุศลเจตนาวันนี้เราจะตานเก้าอี้กันญาติโยมวันนี้แล้วก็วันพุธญาติโยมหลายท่านก็ทยอยมาตะวาหลายท่านก็จะมาวันนี้ว่าวันนี้ก็จะได้มาช่วยกันช่วยงานกันวันนี้จะได้จัดเตรียมสถานที่เก้าอี้เก่าเขาก็ได้ขนไปไว้ตั้งหลังตั้งหน้าในศาลานี่เขาจะเอาเป็นเก้าอี้ใหม่หมดเพราะว่าเขาตานเขาใจของใหม่ศรัทธามาก็จะได้นั่งวันนี้จะได้ช่วยกันเต็นกาโต๊ะกาเขาขนไปตั้งหลังปุ่นครูบาอาจารย์จะได้ช่วยกันวันนี้เอาแหงเป็นตาลได้สละเวลาได้ช่วยกันแหมสักกรรมก็นิมนต์นะครับตั้งนอกปุ่นครูบาอาจารย์ถ้าพร้อมก็ประมาณ5:15เนาะก็จะได้เริ่มกันเบื้องต้นนี้ก็จะได้อู้กับศรัทธาญาติโยมสิ่งที่เขาทำไปแล้วตั้งแต่เริ่มแรก
อารัมภบทท่านสมชาติเพิ่นได้บอกว่ายากในพุทธศาสนานี่มี4อย่างการได้เกิดเป็นมนุษย์ยากการได้มีชีวิตยืนยาวยากการได้ฟังคำสอนดีๆเป็นสิ่งที่ยากประการที่4คือการเกิดของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องยากญาติโยมตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมกันก็ดีที่ฟังอยู่ที่วัดที่วาหรือศรัทธาฟังที่บ้านญาติโยมลองมาพิจารณาไตรตรองว่าสิ่งที่ยาก4อย่างนั้นน่ะมาถึงรุ่นเฮานี่มันยากสำหรับเฮาคือ1ที่เปิ้นบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากบัดเดี๋ยวนี้เฮาเกิดเป็นมนุษย์แล้วบ่ยากเลยการได้มีชีวิตยืนยาวยากเฮาผ่านช่วงวัยมาจนถึงปัจจุบันนี้เฮารอดตายมาเฮาก็บ่ยากอายุเฮาจนถึงขนาดนี้แล้วเกิ่งค่อนชีวิตเดินทางผ่านมาหลายฤดูผ่านมาหลายยุคผ่านมาหลายกิจกรรมตานนั้นตานนี้เฮาประคับประคองชีวิตของเฮาก็บ่ยากฟังคำสอนดีๆที่ว่าเป็นเรื่องยากบัดเดี๋ยวนี้บ่ยากญาติโยมครูบาอาจารย์ดีๆมีญาติโยมก็เปิดสถานีวิทยุดู Facebook ดู YouTube แต่ก่อนนี่ยากต้องเดินทางไปบัดเดี๋ยวนี้ง่ายนอนฟังก็ได้ฟังธรรมคำสอนดีๆเป็นเรื่องง่ายไปการเกิดของพระเจ้ายากบัดเดี๋ยวนี้เฮาได้รุ่นพระพุทธเจ้าของเฮานี่พระสมณะโคดมโคตมะก็บ่ยากนะ2,565เฮาเกิดมาแห่ม5-6 ชาติเฮาถือว่าชาติใน100 ปีแถม5-6 ชาติเฮาก็ยังจะได้มาปะพระพุทธเจ้าถ้าเฮาปั่มเป่งบุญบารมีดีๆเนี่ยสิ่งที่เป็นว่ายากที่สุดเนี่ยถึง4อย่างนี่มาตองพอนี่มันบ่ยากสำหรับหมู่เฮาศรัทธายากอย่างเดียวคือมันกึดใจยากนั่นนะกึดใจยากจะต้านกึดใจยากจะไปหนาใจกลัวนั่นหนาใจกลัวนี่ใจมันยากถ้ามันยากที่ใจนี่มันก็ยากทุกอย่างถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็ง่ายอย่างคนที่เปิ้นมาเนี่ยโอ้พ่องก็4 ขา3 ขาพ่องก็โอ้80 90นะเปิ้นคิดว่ามันง่ายตั้งแต่วัดอย่างครูบาอาจารย์อย่างกับหลวงพ่อที่เปิ้นยุคลูกเมืองฝางมาเปิ้นก็ว่ามันคงจะเดินทางเขาก็ไปมันง่ายมันตึงง่ายเกิดใจมันยากมันก็ยากมันก็ตึงได้ออกมาเนี่ยก็ขออนุโมทนาสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ญาติโยมเขาได้เปิ้นถมตี้ตั้งลุ่มท่านน่ะญาติโยมที่มาแต่ว่าก็ดีจะมาวันพุธก็ดีวันนี้ก็ดีจอดรถสบายจอดเป็นช่องแอบข้างทางรถที่ขึ้นจากดอยนางแก้วขึ้นมาจะไปเจียงไฮ้นี่รถมันใจกำลังมันก็มาพักที่นี่อาตมาพอนะรถแต่ละกันรถเคอรี่รถทรงของรถเครื่องรถไปว่าที่เขาถมกันที่เขาเอาดินมาถมเป็นอานิสงส์เป็นที่พักรถพักคนนะเขาก็พักรถที่นี่สักบึดสักเมื่อเดินทางต่อไปอันนี้ถมไปมดไป100,000 ปลายต่อมดไป90 กว่าต่อละ700 ไป700 คนทรงแถมกล้าเครื่องจักรถมดินถม100,000 ปลายปัจจัยเรานั่นก็เงิน10เงิน20ของศรัทธาที่เขามาร่วมกันเป็นงานเข้ากรรมแล้วก็ต่อเติมตั้งหลังนี่อันเดียวนี้แล้วละแต่บ่สมบูรณ์เตื้อคือ1บ่ได้ปูกระเบื้อง2บ่ได้ทำสีก็ได้ใจในงานนี้ก่อนอันนี้ก็หมดไปแถม100,000 ปลายก็ปัจจัยของศรัทธาปัจจัยของครูบาอาจารย์ที่เข้ากรรมนั่นเอามาใจแล้วที่เขาจะตานมันพวกนี้ก็แถม100,000 ปลายเก้าอี้นี่60,000โต๊ะนี่40,000100,000ละเนาะแล้วเล็กๆน้อยๆแต่ว่านี่โอ้มีคนเพิ่นมาได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะปิดคำพระเจ้าก็มีตระกูลสารพีใจว่าเพิ่นอยู่สารปีนะเพิ่นนามสกุลสารปีโดย
ป่ออุดมแม่ขจรแม่ครูขจรสารปีมาแต่ว่าได้ยินข่าวเพิ่นจะปิดคำพระเจ้าห้อมแถมหมื่นเนาะโอ้เฮากึดอันใดก็ได้อันนั้นเดี๋ยวนี้ท่านแล้ววันที่14แล้วจะปิดคำพระเจ้าละเปิ่นได้หันเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าก็ยังมาร่วมกันที่จะแต่งคันใดแถมแต่ว่าก็ได้แถม45,000อันนี้เปิ่นมาปฐมมาเลิกโดยทีมงานของคุณดารณีแม่สุพรรณคุณดารณีพร้อมลูกหลานมาตานตะวาตั้งแรกในเปิ้นตั้งใจไว้แค่20,000เปิ้นมาหันตะวาโอ้คันใดมันถ้าจะขึ้นยากได้ท่านพระครูใครแปลงให้คนได้เตียวโอ้นายมัคควานอย่างหลวงปู่อุตวาว่างๆจะเล่าให้ฟังเต็มกำเนาะเอาละตอนนี้ก็เวลาพอสมควรก็จะได้ตัดสัญญาณให้ญาติโยมได้ฟังท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงส่วนที่การถ่ายทอดสดที่104นี่ก็จะได้ร่วมกันในการสวดมนต์ต่อไปกับขอนิมนต์ท่านอาจารย์อรุณชุติปัญโยในจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งนอกก็นิมนต์เลยนะครับเนอะต่อไปนิมนต์ตุลุงท่านชัยวัฒน์ได้อู้ขั้นรายการเขาจะได้ตัดสัญญาณไปที่วัดหนองเหียงต่อไปขณะนี้เป็นเวลาที่ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองจะได้ร่วมทำวัดสวดมนต์กันเนอะในตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระประหลัดอรุณชุติธรรมโมจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับเนาะก็ไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะครับเนอะที่อยู่ในป่าเพิ่งพอดีหลวงพ่อตานะแล้วก็พระที่มาจากวัดฝายหินลูกพระหลานเนนนิมนต์นะครับเนอะจะได้ทำกิจวัตรเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยกันเนอะท่านพระมหานะครับเนอะนิมนต์มาเป็นคู่สวดโดยท่านพระอาจารย์อรุณในตอนนี้ท่านอาจารย์ก็กำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะพี่น้องศรัทธาได้อยู่ทางบ้านทางจองก็เขาก็ร่วมทำวัดสวดมนต์ร่วมกันนะครับเนอะต่อไปก็จะได้ขอไหว้สานิมนต์ท่านอาจารย์พระประหลัดอรุณได้เป็นต้นเสียงในการนำทำวัดสวดมนต์กันเป็นลำดับต่อไปนิมนต์ท่านมหาเป็นลูกกู้ด้วยนะครับขึ้นมาทำบนนะครับเด้อถ้าอาจารย์นะครับในมนต์ธรรมวัดเช้านะครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเมสการเรทุกขตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกังสัสสะมณะพรหมนิงปัจจังสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัตถิกตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลลยานังปริกัลลยานังปริโยสนากัลลยานังสัทธังสัพพยัญชนะเกวราปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิตามมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามมหังภะคะวันตังศิรสานะมามิหันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมะเสโยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิตามมหังธรรมังอภิปุชยามิตามมหังธรรมังศิรสานะมามิ
หันธรรมยังสังฆาภิชุติงกโรมะเสโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริยการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตัมมาหังสังฆังอภิปูชยามิตัมมาหังสังฆังศิรสานะมามิหันธรรมยังรัตนาตยาปนาพนามาคาทายโยพนามาเสพุทโธสุสุทโธกรุณามหันนาโวโยจันตสุทัพพลายานะโรจโนโลกปะกิเลสขาตะโกวันธามิพุทธังอามาทะเรนะตังธัมโมปฏิปัววิยตาสัสสะตุโนโยมาคาปากามาตาเพทาวินนโกโรกุตตโรโยจาปาราปฏิปโนวันธามิธัมมังอามาทะเรนะตังสังโฆสุขิตาภายะเหตสัญญิโตหันโตสุขตานุโพธาโกโตราปายโนอริโยสุเมทัสโสวันธามิสังฆังอามาทะเรนะตังอิเตวะเมกันตะภิปูชนัยยกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมายายังมาสัพพุปัทถวามาหุนตุเวปภาวะสิทธิยาเอทัตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยามปิชังนรภัตติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปาทานาขันธาทุกขาสยทิทังรูปุปาทานาขันโท
เวทันโนปาทานาคันโทสัญญูปาทานาคันโทสังขารูปาทานาคันโทวิญญาณุปาทานาคันโทเยสังปริญญายะธารมโนโสภควาเอวังพระหุลังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนีภะหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมายังโอตินังมหาชาติยาจารมาระเตนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมานะหิอุปายาเสหิโหเทนะทุขาปะเรตาอาเปวะมาสะเกวาราสาทุขันธันอันตากิริยาปัญญาเยธาติเจระปารินิพุตัมปิตังภะคะวันตังเทสันตาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคามารัสสกาอนาคาริยังปภาชิตาหัมจาริยังจารามาภิกขุนังสิกขาสะชีวะสมาปันนาตังโนปรหมจาริยังอิมาสะเกวาราสะทุกขคันทัสสะอันตะกิริยายับตันตุติหันธรรมยังตังคณิกะปัจเวกขณะปะทางพนะมะเสปฏิสังขายโยนิโสจิวารังปฏิเสวามิยาวาเทวาอิมาสกายาสาดิทิยายาปนายาโอหาสะปฏิคาตายาดังสมากาสวตาตาปะสิลิงสัพพสัมภัสสานังปฏิคาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิเนวันทวายานามันทายานามันทานายานะวิภูสนายายาวะเดวะอิมาสกายาสาดิทิยายาปนายาวิหิงสุบารติยาพระมจาริยานุขายาเอเตปุรานันจเวทนาปาติหังมินาวันจเวทนานาอุปาเทสามิยาดาราจเมภาวิสติอานาสุวิหารโรจาติปาดิสังขายโยนิโสเสนาสนังปริเสวามิยาวเอวาอิมาสกายาสาดิทิยายาปนายาวิหิงสุบารติอาจาริยานุขายาเยติสุปรานันจะเวทนังปฏิหังคามินะวันจะเวทนานังนะอุปาเทสามิเ
ยาตาราจเมภวิสติอนวัชตาจาภาสุวิหารโรจาติตาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมกาสวัตตะปะสิลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปาริสยวิโนทานังปฏิสัลลานารัมมัทธังปฏิสังขายโยนิโสคิรานาปัจจยเปสัชฌปริฆารังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังวายาภาริกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพพยาปัจฉาปรมตายาติหันธรรมยังธาตุปฏิกุราปจเวคณะปะทางพนามาเสยะธาปัจจยังบวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะทิทังจีวารังตาทุปพุญชโกจะบุคโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิชิโวสุญโยสัพพานิปนาอิมานิจิวารานิอาชิคุชานิยานิอิมังปุติกายังปัตตวาติวิยาชิคุชานิยานิชายันติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะทิทังปิณฑปาโตตาทุปพุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิสิโวสุญโยสัพโพปนายังบินทปาโตอาชิคุชานิโยอิมังปุติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชานิโยชายาติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะทิทังเสนาสนังสาปุวาปุญญาโกจะปุคโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิชิโวสุญโยสัพพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอาชิคุชนิยานิอิมังปุติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชนิยานิชายันติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะทิทังคิรานาปัจจยเปสัชฌปริฆาโรตาทุปพุญชโกจะบุคโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิชิโวสุญโยสัพโพปนายังคิรานาปัจจยเปสัชฌปริฆาโรอาชิคุชนิโยอิมังปุติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชนิโยชายาติหันธรรมยังปฏิทานะคาทายโยพนะมะเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิกรณเตทาวิหารมันดเลเทวราชมาชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาหามาจเทสานิขามาจอิสลา
สัพปานาภูตาสุขิตาภวันตุ ตุเต ชาราภูชาเยปิจะอันดาสัมภวาสังเสสาชาตาอัฏฐโว ปปา ปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัสสะ อาจาบู อะลาสังโฆโหตุจะมัคโควะอัฏฐายาจะหิตา ยะ จะ จา อัมเหราคาตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปานาอุปยาธรรมเมอริยปเวทิเต ปัจ สนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุติภาวายาสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจัตตาราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเอนะราชาโนปัจจังรักขันตุสัพพทา ต่อไปจะเป็นการถวายพรพระนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนโลกาวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอาการิโกเอหิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทั้งจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกโกอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการานิโยอนุตตรังปุญญเขตโลกัสสาติสาสามาพินิมิตาสาวุทันตังคริเมฆารังอุทิตาโคราสเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังคลานิมาราติเรกามาพิยุชิตาสัพพารติงโคลัมปนาลาวกามคาทัตายาขังขันติสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโทชะสาภาวะตุเตชะยะมังคลานินาราคิริงคาชาวาลังอาติมัตตาภูตังทาวาคิจักกัมมัสสนิวาสุทารุนันตัง
เสกาวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานิอุคิตาคาคามติหัตถสุธารุนันตังโยชนาปะทังกุริมาลาวันตังอิติปิสังคตามโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตกัตวากัทามุทาลังอิวะคัพพินิยาจินจายาทุทาวัจนังชยกายามะเทสันเตนะโสมาวิจินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะยะมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกาวาทาเกตุงวาทามิโลปิตามานังอาติผู้ต่างปัญญาปาทิปัจจาริโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะยะมังคลานินันโทนันทาผู้ชาขังวิภูทังมาหิถิงพุเถระเถระผู้ชาเขนะทะมาปายันโตอิโตปะเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะยะมังคลานิทุกขหาทิฏฐิผู้ชาเขนะสุทัตถะหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิตติภากาภิธานังยานาคาเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะยะมังคลานิเอตาปิพุทธชยะมังคลาอัตถคาถาโยวาจเนนาทิเนสารเถมาตันทิหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคามายานาโลสัพพัญโยการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุเรตวปารามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยะมังคลังยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันติวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยุสุสยามังคเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปทาวิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทัติสุนัคตังสุปาปาตังสุหุติตังสุขาโนสุมุตโตจะสุยิทังพระมัจจาริสุปาทาคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทาคีนังมโนกัมมังปณิทิเตปาทาคีนาปาทาคีนานิกัตวานาลพันตเถปาทาคีเนตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภาวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภาวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสโสติภาวันตุเตได้ทำจิตตภาวนานะครับตามที่เราได้เรียนมาเป็นแบบสมถะก็ได้เป็นแบบวิปัสสนาก็ได้นะเป็นแบบอานาปานสติก็ได้ส่วนตัวกำหนดนั้นก็แล้วแต่ว่าจะกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ตามจริตของแต่ละรูปแต่ละท่านพอสมควรแก่เวลาประมาณสัก5 นาทีนะครับ
กรูปก็กำหนดจิตออกจากการภาวนาแผ่เมตตาแบบด้านหน้าพร้อมกันนะครับอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเตวะอัสสมิงทาเนอาทิคาตาทิคายุกาสาตาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุตุขาปะมุนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาตาโหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโอพุทโธมังการาสัมพุทโธทิปัฏฐุตตโมธามังคาลามาคามาสาภาทุขาปะมุนจาเลธัมโมมังการะสัมพุทโธทิปิโรทุธาสุงอาธรรมะมังคาระมาคัมมาสาภาพายาปะมุนจาเลโคมังคาระสัมพุทโธวาระภาคีนายโยอุตตารโรสังฆามาคัมมาสาภาโรคาปะมุนจาเลวันทาหลวงนะครับวันตามีพุทธังสาปังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันตามีมังสาพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามีสังฆังสาปังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามีภารุอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามัตพันเตวันทามิกัมมาทานังสัพพังเมโตสังฆามัตถาเมพันเตวันทามิเมพัทธาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามัตถาเมพันเตวันทามิติยังสาพังสาพาฐาเนสุปาทิติตาสะริรัตตุมหาโพธิงพุทธารูปังสากะลังสัทธานาคาโลเกเทวะโลเกพระมะโลเกทิเปลังกาทิเปสาริรัตตุโยเกสัตตุโยอะระหันตถาตุโยเจติยังจตุราสิติสหัสเสธรรมขันเทสัพเปสังปะทาเจติยังอะหังวันตามิสัพพโสต่อไปน้อมบรรตารูปพระมหาเถระสองรูปนะครับ
วันตามิพันเตสะพัง อัปปะระตั ตั ง งคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังมินากาตังปุญญัง ไมหัง ทาทาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ นิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ประมาณ7 โมงปลายเนี่ยโยมเอาภัตตาหารเจ้ามาก็จะได้ตีกองอยากกระฮือสัญญาณได้นิมนต์มาฉันอันนี้ตุลุงคำเนี่ยตุลุงคำมาตุลุงตาตุลุงตาคำ ตามได้ป่ะ ตุลุงตาอยู่เมืองฝางปุ่นนี่ฮะโอ้86 ปีอาจารย์ลืมไฟฉายเนอะพระคุณเจ้าวัดฝ่ายหินลืมไฟฉายไม้นี่มัน2 ตัวมันเปิดขึ้นตรงกันมันบิดกันความถี่มันบิดกันต้องปิดเหตุตัวถ้าเปิดถึง2นี่มันจะเป็นเนี่ยไม้ของแถมมันจะเหมือนไม้เขาซื้อไม้แถมนะมันแถมมาโดยตู้เนี่ยถ้าใจตัวเดียวนี่ชัดถ้าเปิด2 ตัวนี่เอาละความถี่บิดกันละไม้ลอยลงห้วยบุญน่ะ มันจะใจงานมาเมื่อยะตอนลองนี่ปะโถดีแตะดีว่าดังกองครัวบ้านล้านนาใจมาเอาละอันนี้เป็นไม้ที่เปิ้นแถมมาโดยตู้อันนี้ใจชั่วคราวไปก่อนบุตรจะเอามาทำไมมาปรับปรุงเอาไม้ตัวนั้นมาที่โต๊ะให้เลยตัวพี่ไม้ตัวนั้นเอาตามโต๊ะเดี๋ยวปิดตัวนี้กับเปิดตัวลุ่มเนี่ยมันใจตัวเดียวนี่มันชัดถ้าใจพร้อมกัน2 ตัวนี่มันความถี่มันบิดกันมันคลื่นบางทีก็ตัว Wi-Fi เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอันยังก็เป็นไร้สายหมดเนาะโทรศัพท์ก็ใจ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตก็ใจ Wi-Fi บางทีคลื่นมันตรงกันคลื่นมันก็ไปทับความถี่ของไมค์ลอยมันก็ใจความถี่ใจคลื่นแม่เล็กโทรศัพท์เขาส่งบลูทูธเขาส่ง YouTube เขาส่งอะไรอย่างพวกเนี้ยคลื่นต่างๆเนี่ยมันลอยไปตามอากาศบางทีมันคลื่นมันทับกันอย่างเขาตั้งหลายเขาอยู่โดยถึงวันนี้เสียงกับภาพกับมันทะลวงหัวเขาทะลุตัวเขาไปในคลื่นต่างๆเนาะกำเดียวสัก6 โมงกับนิมนต์ตุลุงยองท่านชัยวัฒน์ได้มาอู้จ่ากับศรัทธาแล้วก็7 โมงแล้วก็มหาสมชาติเขียมตัวเนาะเปลี่ยนกันตุลุงยองสัก6 โมงถึง7 โมงเนาะแล้วก็ท่านมหาสมชาติก็7 โมงถึง8 โมงเดี๋ยวช่วงที่7 โมงปลายเปิ้นมาถวายภัตตาหารก็ตุลุงยองฉันเข้าก่อนแล้วก็เปลี่ยนท่านมหาสมชาติก็มาฉันเข้าตอนนี้จะฉันน้ำชากาแฟก็นิมนต์ก่อนศรัทธาก็ฟังไปเฉพาะที่104นี่ส่วนขึ้นสีขาวนี่จะเป็นท่านพระครูวรธรรมนาถแต่ว่านี่ว่าจะให้ท่านพระครูวรธรรมนาถเปิ้นได้จัดรายการแต่ว่าขัดข้องทางด้านเทคนิคเปิ้นมาแปลงไฟที่วัดปากตังเจริญโมไฟฟ้าก็ถ้าจะไปตัดใส่อินเทอร์เน็ตหมุนจนแปลงยังใดก็บ่ได้ดักตั้งแต่ตี 5แต่ว่ามาเจ้าแม่เจ้าตุลุงยองจัดรายการจบเปิ้นจะต้องตัดสัญญาณมาที่ปากตังเจริญตี 5ปรากฏว่าตัดมาปุ๊บบ่มีเสียงสักอย่าง
ท่านอาจารย์วิสุวัตรเปิ้นก็เอาเทปเอาแห่อย่างใส่แตนศรัทธาญาติโยมก็โทรหาอดโทรหาตุลุงพ่องโทรหาอาตมาพ่องวิทยุนี่มันดับตึมได้ญาติโยมดับไปมก5 นาที10 นาทีนะเอาละคนเท่าเปียโทรศัพท์มาโทรละบ่ฮู้จะเสาะคำตอบที่ไหนบางทีเราได้ฟังกันมาตลอดเป็นเดือนถ้าดับมกสักชั่วโมงเนี่ยโอ้เดือดร้อนกันโอ้แสดงว่าอยู่ในจิตในใจของคนเฒ่าคนแก่ตัวพ่อตานี่เพิ่นมาด้วยใจแต่เนาะอายุ80ปลายปุ่นไปนอนในแพะปุ่นตัวพ่อตาหลวงพ่อตาชื่อตาอยู่อันปุ่นเมืองฝางบุญใจถึงใจใหญ่อายุ80ปลายแล้วก็มานับพอนี่มีอยู่8 ตนบวกเนนแถมรูปเป็น9เนอะศรัทธาไฟหินมาถึง3ก่อนนะไฟหินนี่ไฟหิน3อาตมา2อาตมากับตุลุงยอง2เป็น5เนาะท่านอรุณ6 7ตุลุงตา8ท่านมหาสมชาติเนี่ยอันนี้คือตุเจ้า8บวกเนนแถมตนเป็น9แม่เจ้านี่เฮาช่วยเหลือตัวเองเนาะพระคุณเจ้าถ้าโยมบ่มาเฮาก็ช่วยตัวเองเนาะไผจะดื่มชากาแฟไผจะต้มมาม่าก็ตามใจแม่เจ้านี่เอาเทวดาว่าแต่แม่ตอนเพลนี่มีปัญหาแม่เจ้านี่ก็ญาติโยมก็ตะวาเพิ่นก็เอามาถวายมีขนมปังมีกาแฟมีโอวัลตินมีกล้วยแต่ถ้าว่าเทวดาดลใจเทวดามาตานแม่เจ้านี่ก็ฉันญาติโยมที่จะมาก็เอาถุงดำมาตัวเนาะถ้าโยมจะมาเลี้ยงเพลหรือว่าเลี้ยงลงทานก็คือเอาถ้วยที่เป็นกระดาษจานที่เป็นกระดาษมาควายเบิดนี่เขาจะได้ช่วยกันเก็บขยะเนอะครูบาอาจารย์ขนาดว่ายังบ่ได้เริ่มงานเด้อก็เอาละถุงพลาสติกว่าขวดว่าแล้วก็ที่เสวียนที่เปิ้นเอาเวียนรอบอันต้นไม้นั้นเปิ้นเอาใส่เฉพาะใบไม้เอาใส่เฉพาะกิ่งไม้ที่มันสลายง่ายที่มันย่อยสลายง่ายศรัทธาบางคนเฮาหั่นใส่เขาก็ด้วยความอย่างใดความง่ายจะว่ามักง่ายก็แม่นนั่นนะก็นึกว่าเป็นที่ขว้างขยะก็เลยเอาใส่หั่นเหี่ยก็ได้ไปเก็บออกมาตุกดูเจ้าครับบอกว่าโตดไฟบอกว่าคนมาเอวกะคนมาตะวากะคนมาตะวันซืนกะคนมาก่อนนั่นกะอย่างได้บอกว่าก็ได้ไปงมไปเก็บเอาในเสวียนเปิ้นสารไว้เปิ้นเอาไว้ใบไม้การกำจัดขยะโดยการย่อยสลายธรรมชาติแล้วเราไปเอาขวดเข้าใส่เอาถุงพลาสติกเข้าใส่มันจะไปย่อยเวลาเราไปยื้อซองพอมันก็คัดตามันคัดธรรมชาติเปิ้นนึกเอาใส่ถุงดำบ่ใส่กินหั่นขวางหั่นคนเฮานี่มันมักง่าย สอนกันตรงไปเลยบางทีธรรมะนี่ฟังแต่ละปฏิบัติแต่นี่มาเอาอันนี้ความมักง่าย เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปไหนไม่ใช่เฉพาะที่นี่เนี่ยทุกที่เนี่ยโยมเนี่ยเพิ่นมีขยะเขาก็ใส่ถุงขยะหั่นถังขยะก็มีอันนี้ตุลงดอยเพิ่นอุตส่าห์ไปแปลงที่แยกขยะเป็นอันถังขยะแยกอันนี้ใส่แก้วอันนี้ใส่ขวดขแตกเอาขวดแก้วไปใส่ตัวขวดยางนานก็ยังมาพอใต้พอเหนือก็ เนาะคนเฮามันบางทีมันกินในขว้างหั่นนะบางทีนั่งหั่น3 คน4 คนกินหั่นถึงเวลาลุกพร้อมกันเฮียกองอยู่นะอย่าให้มันลำบากคนอื่นดังนั้นญาติโยมเนาะเฮาช่วยกันสถานที่แห่งนี้นี่มันบ่ใช่ของไผบ่มีศรัทธาประจำเป็นของหน้าหมู่
แล้วเวลาหมู่เฮามาขวางเหี้ยแล้วมันก็ตุกตู้เจ้าพระเนนมาเพี้ยวละเขาจะเอาบุญที่ไหนเนี่ยบุญเขาไปเอาที่ไหนเนาะเดียวนี่ฮะดูได้ยินเสียงสลาดกวดอดกับพระเนนทั้งนั้นศรัทธาปิกมาเอียวศรัทธามาตานแล้วก็เอาขยะทิ้งไว้มันตุกไฝตุกพระเนนเนี่ยเนาะศรัทธาญาติโยมดีธรรมะอย่างอื่นเขาก็ฟังแต่เวลาปฏิบัติเขามาได้ใส่ใจแต่ว่าเตียวลงไปตั้งลุ่มขั้นใดเพิกตั้งเหนือหันติป้ายหันนะพอดีเปิ้นเอาต่อมาละไว้หันต่อเปิ้นเอาอันถมบะเสียงแล้วก็เปิดเอาไว้หันประเดี๋ยวนี้ขยะเปียงปากต่อหันเรานานมันบาดใจที่ขว้างขยะ คือคนแรกนั่นน่ะถ้าหันคนแรกเอาใส่คนแรกเอากล่องโฟมเขาใส่คนแรกเอาขวดก็ใส่คนที่สองที่สามที่สี่ก็จะเอาใส่ติ๊กๆเดี๋ยวนี้ต่อหันนี่เต็มละเต็มขยะให้เหมาะนานอย่าไปใจตึงอื่นได้ใจต้องเพี้ยวขยะให้ก่อนนั่นจบข่าว อันนี้เขาเอาอย่างมาเขาต้องเพี้ยวศรัทธาถ้าเป็นขยะที่มันย่อยสลายได้ยังเศษไม้ดอกมูนี่นี่ย่อยได้สลายได้ดอกไม้สดนะดอกไม้สดกาอย่างกาเวลาเขาจัดตัดแต่งเขาจ่งลงห้วยบนมันก็ย่อยสลายได้แต่ถุงนี่บอกควรดีจ่งควรจะเอาใส่ถุงดำเนี่ยย้ำกันทุกงานก็ลืมอยู่ศรัทธาเขาเนาะพระเนนไปกำลังช่วยกันกระเดียวถ้าแจ้งดีขวายงามเขาก็จะได้ช่วยกันขนเก้าอี้ไปไว้ตั้งหลังเนาะพระเนนแล้วก็ถ้าเป็นดอกเป็นดวงที่เปิ้นเอาดอกเฟื่องฟ้ามาก็เอาไปกองตั้งนอกหันแล้วก็จะได้ช่วยกันเอาผ้าเหลืองมัดติดต้นไม้โอ้เปิ้นเอามาตาลเนาะเปิ้นตั้งใจเอามาตาลเป็นดอกเฟื่องฟ้าก็มีดอกเอื้องก็มีเป็นนั้นต้นกุศลก็มีนี่เปิ้นตั้งใจเอามาตาลก็ขออนุโมทนาแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันกางเต็นท์เห็นหลังเอาเต็นท์กางไว้ที่เพิกใต้นี่เห็นหลังก็หลังที่กองหั่นนี่เขาจะได้ขนไปอิงไว้ที่ศาลาที่เขาต่อใหม่หั่นนะเขาขนไว้มันตึกตาเนาะแล้วมันก็ขวางตาเนี่ยตึกเก้าอี้ใหม่ก็ได้เอามาจัดมาเรียงในศาลาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเก้าอี้เขียวนั่นเขาก็เอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้หลังปุ่นงานวันนี้มันผูกใจเก้าอี้ใหม่หมดเลยเนอะเอาออกมาใจหมดเลยแล้วก็เก็บเก้าอี้เขียวไปไว้หลังปุ่นเนาะวันนี้กับวันผูกเขาตานเก้าอี้เขาก็เอาเก้าอี้ใหม่มาใจเลยโซนในศาลากับโซนหน้าถาดนี่เขาก็ได้ใจเนาะอันนี้แจ้งครูบาอาจารย์ก็เดี๋ยวรอให้มันเป่งแหมหน่อยก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้จะ6 โมงแล้วตุลุงถ้าว่าแล้วก็นิมนต์ท่านชัยวัฒน์ถ้าแล้วก็นิมนต์เพราะว่าได้ใจไม้ตัวเดียวไม้ตัวนี้ถ้าแล้วเราก็จะปิดตั้งบนใจไม้ตัวลุ่มตุลุงยองจบก็เดี๋ยวท่านมาหาต่อ7 โมงถึง8 โมงช่วง6 โมงถึง7 โมงนี่ก็นิมนต์ตุลุงยองประคับประคองไปก่อนก็เดี๋ยวผมจะไปพอดูสถานที่ขอให้ตุหนุ่มขอให้เนนช่วยกันตุปีหนุ่มนี่ก็หนุ่มมันแต่เนอะเนาะโอ้เขาเสียดายแต่ว่าแทงน้ำระบบน้ำมันแบบได้ปั๊มได้นะเขาจะเอาด้านน้ำมาสีเต็มบนนี้ให้มันจุ่มเพราะว่าเปิ้นนั้นย้ายแทงไปย้ายปั๊มน้ำตัดไฟตัดอย่างก็หันแล้วแต่ว่านี่ช่างไฟติดตั้งยังบัดแล้วดีเตื้อแปลงชั่วคราวใจมอกแก้สถานการณ์ใจชั่วคราวไปก่อนก็เดียววันนี้ก็น่าจะแล้วละสำหรับการติด
ไฟติดไฟติดหยังเนาะศรัทธาญาติโยมส่วนขั้นใดนี่ก็จะเริ่มแปลงสิ้นเดือนนี้จะแปลงแล้วเนอะศรัทธาเนอะก็กะไว้สักประมาณ15 วันนะขั้นใดนี่นะขั้นใดนี่15 วันนี่ฮื้อแล้วก็เดียวถ้าว่าวันนี้ปุ๊บเราก็จะได้หมายกันจี้เขตจี้อย่างแล้วเราก็ศรัทธาเอามาช่วยกันละกำนั้นเขาบกมาช่วยกันหรืออันเก่านี่ก่อนช่วยกันมาเอาเขาบกจกคนคันใดคนซี่แปลงเป็นแนวให้ศาลาเสร็จแล้วศาลาก็จะได้ก่อแล้วก็เขาก็เอามาหินเอาอย่างมาเลี้ยงให้มันงามมันดีเนาะศรัทธาญาติโยมจะได้แปลงคันใดกันคืองามเนาะคือได้เดินขึ้นสะดวกสบายคือได้ใจตันงานที่เขาจะตันเจดีย์คือได้ใจตันงานที่เขาจะตันศาลาที่เขาจะได้ยกยอดชัดนี่คันใดเพิกตังเหนือนี่เขาจะได้แปลงสิ้นเดือนนี่นะก่อนสิ้นเดือนนี่เขาจะแปลงละเนาะศรัทธาทั้งหลายก็ปุ่นตุลุงโตก็ว่าจะเอาที่เก่าเนี่ยเนี่ยบอกเจ้าอยู่เอาไม้แหมตัวไม้ตัวนี้กะนิมนต์เลยขอไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเนอะท่านมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ทำร้ายตนวันนี้8สาธุเจ้ามี8สามเณรมี1รวมเป็น9แล้วก็คนขับรถโดยลูกหลานของตุอุ้ยก็มาโดยก็มาปั้มเปงปรมีธรรมด้วยกันเนาะในความเหน็บความหนาวนี่ก็มอกพอหายพอดีเนอะศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองหลวงพ่อตาว่าโธ่บัดเต้าเมืองฝางตัวละไอ้ดูเมืองฝางนี่หนาวเพิ่นถึงว่าเดือน4หนาวหน้าเดือน5นี้หนาวตีนหนาวมือคนกำบักเก่าเพิ่นว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็เจริญพรนำกรรมเนาะเป็นทางการพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็บอกว่าตุลุงมาขั้นรายการในสักกรรมเนาะบัดนี้ยังเจ้าเมื่ออยู่เสียงอยู่สลาดก็พระเนนนะตุปี่ตุน้องเขาช่วยกันกวาดเปิ่นก็มาใหม่ทำลายตนเป็นตุเจ้าไทยก็มีนะอะไรทำไม มาจากวัดฝ่ายหินเปิ่นก็จะเป็นตุใหม่นะเป็นตุเจ้าหลายวาสาแล้วนะก็ได้มาปั้มเปงปรมีธรรมด้วยกันเนาะอันนี้ก็เป็นนาบุญเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ต่างตนต่างคนก็ช่วยกันไปก็เดี๋ยวจะได้กางเต็นท์แถมเอาอยู่อย่างอี้นี่เหมือนจะบ่มีคนนะล่ามาขวายมาเนาะก็จะหลั่งไหลกันมาเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดพักรถตัวอีกเนาะอย่างท่านพระครูปนว่าเวลารถมันนักมานะมันจะจอดแต่คือแล้วนี่จอดไหลกันเนาะจอดพักแล้วก็โชเฟอร์มาก่อนมาอู้กันยกยักได้ยินอยู่ เดิกมานี่รถนักรถใหญ่มันจะเตียวแต่มาถึงที่นี่มันกลางดอยพอดีมันก็พักจุดพักรถเหมือนกันมันถ้าว่าได้สมควรแล้วก็เดินทางต่อไปนะแต่รถหนุ่มรถน้อย รถปิกอัพรถอย่างนี้ไกลไปไกลมาเพิ่นก็โกดแก่ปั๊มปิมเป็นการทักทายเนาะศรัทธาเนาะเพราะนั้นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะหลังจากที่ตื่นจื่นขึ้นมาแล้วเราก็ได้ฟังสวดฟังโยนะก็ได้รับนิมนต์ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์เนาะโดยเฉพาะก่อท่านพระอาจารย์อรุณพระอาจารย์อรุณเนี่ยถ้าว่าท่านพระประหลัดอรุณนี่คนบอกใครรู้จัก ถ้าว่าท่านพระอาจารย์อรุณนี่นะเพิ่นจะรู้จักกันนี่เนาะ
ก็ท่านก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในอดีตมาก่อนเคยเป็นเลขาของหลวงปู่หรือว่าท่านตุลุงทองซึ่งเปิ้นก็ได้ละสังขารไปเมื่อปี50แล้วกันเนาะเมื่อหลายปีแล้วตุลุงทองนี้ก็เป็นปรมาจารย์ในการแสดงธรรมเทศน้ำเทศธรรมเทศน้ำเทศธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกตึง13กันเปิ้นจะอารัมภบทเทศแบบบรรยายถ้าว่า13กันนี้จะเทศเป็นผูกในวันค่ำแต่เมื่อคืนพุ่นเนอะ13กันนี่นะแต่ตุลุงทองนี่เปิ้นเอามาประยุกต์มาบรรยายสรุปแล้วก็เข้าใจง่ายเป็นกรรมที่เปิ้นเล่าทำประมาณสัก2 ชั่วโมงนี่ แล้วเลยเนี่ยเป็นปรมาจารย์แล้วก็มีหลายอย่างกรรมบะเก่ากรรมบะใหม่เปิ้นจะสรรหามาอู้กรรมใหม่ๆกรรมเก่าๆฮะนั่นคุณจะลองของใหม่เลยนะส่วนผสมไม่เหมือนกันนะ รู้แล้ว อันนี้ก็สมัยเปิ้นเนาะเปิ้นสมัยเปิ้นที่เปิ้นได้เทศน้ำเทศธรรมก็ฝากผลงานไว้หลายเนอะสำหรับตุลุงทองพระครูโสพลบุญญาภรณ์ต้นตำรับตุจกก็ภัยจะมาแสดงก็บ่ค่อยเหมือนเนอะ มีกรรมบะเก่ามีกรรมบะใหม่มีหลายภาษาโดยภาษายองก็มี เปิ้นจะอู้เป็นบรมจะเกิมไว้นะถ้าภาษายองนะแต่ที่แน่นอนนะในภาษาขมุสุมาเนอะ ติดตอมมีบตอมมาตอมติดตายอันตรายนะมึงไป อันนี้นะเพิ่งตอมน้องพองกาเนี่ยตุลุงก็เลยเอามาอู้ตัวเองนี่สถานเนาะแล้วก็เวลาว่าทำดีบ่ถูกที่ขั้นรายการเนาะตีนฟ้าย่ำยกเด้อตุลุงทองบอกว่าทำดีบ่ถูกที่ผัวเพราะยังดีอยู่นะไปฟังกรรมพี่น้องเจ้าบ้าน มึงยังมาทำมาตานมาบนขึ้นมาเนี่ยเอาทำมาบนขึ้นมาเนี่ยทำมหาวิบากนี่ถ้าหายก็หายโว้ยไปปูจาทำกับตุลุงที่วัดกรรมทำขึ้นบ้านมาต้องย่องผัวเพิ่นเอิ้นถามหรอกมึงเอายามาหานิคำก็ทำมาบนไว้สูนะกะทำมายังตุลุงทองไปว่านะเอาฟังเข้าเป็นดีม่วนนะสดาเนาะตุลุงก็เลยเอามาลองเอามาอู้มาจ่าย ทำมหาวิบากนะมึงใครให้กูตายก็ อันนี้เป็นมุกของตุลุงทองถ้ามาฟังเมื่อใดก็ม้วนศรัทธาญาติโยมเนาะเป็นกรรมบะเก่ากรรมบะใหม่ครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์สมัยตุลุงเป็นละอ่อนก็ฟังเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์มหาทรัพย์อันนี้เปิ้นตอบปัญหาทางอากาศเนอะในรายการประทีปทองรายการประทีปทองนี่เปิ้นก็ออกอากาศสถานีวปท2การทหารอากาศกาแห่งประเทศไทยก็มีหลายช่องหลายขึ้นตอนนั้นสมัยนั้น FM เนาะAM เนาะ AM หลวงพ่อเพิ่นก็ตอบปัญหาได้ดีสมัยนั้นก็มีไผ่พ่องนะหลวงปู่สุรพลกิติกาแล้วก็อาจารย์มหากมลเจ้าคุณศรีธรรมนิเทศเนี่ยนะเปิ้นบรรยายธรรมเป็นนักเทศบรรยายเนาะสมัยนั้นนะแล้วก็ตอนนั้นนี่ตุลุงทองยังบัดได้เข้าสู่นั้นแต่ว่าได้กำลังเริ่มเนาะ ก็สมัยเมื่ออันนี้ก็คือเป็นรุ่นไปที่เปิ้นมาแสดงธรรมนะแสดงธรรมแบบบรรยายจนมาถึงตุลุงทองบัดเดี๋ยวนี้มีนักศรัทธาญาติโยมเนาะนักเทศบรรยายนักเทศมรดกธรรมเนี่ยช่วยกันเผยแผ่ธรรมเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางตนบางองค์ก็ถนัดไปทางเทศมรดกธรรมบางตนบางองค์ก็ถนัดไปทางบรรยายธรรมมาแล้วแต่ถนัดของไผ่ของมันนะที่เปิ้นได้มาแสดงธรรมแต่ก่อนนั้นก็จะหาฟังธรรมได้ยากเหมือนกันนะบัดใช่เหมือนบัดเดียวนี่วันค่ำตั้งแต่ตื่นจื้นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมอย่างแม่สุแก้วว่า ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมแต่ก่อนนี่หากจะเขียนปัญหาธรรมไม่นะต้องเขียนจดหมายไปด้วย
อย่างขอเพลงก็ดีกับดีเจเปิ้นจัดรายการวิทยุเนาะเปิ้นขอฟังเพลงโคตรต้อง2 วัน3 วันก่อนนะจึงจะได้ฟังนะก็เปิ้นตอบจดบ่ายก็ดีใจแล้วนะบ่เดี๋ยวนี้มันแล้วโทรแก๊กเดียวได้ฟังเพลงจะเอาเพลงอย่างเนี่ยอย่างทำก็เหมือนกันนะเปิ้นแสดงทำเปิดสายอันขอถามปัญหากับตุลุงน้อยเลาะทอถามตอนนั้นตอบตอนนั้นได้เลยนะแต่มันทันสมัยเทคโนโลยีนี่อย่างตุลุงขอมาภาคสนามไปได้มาดอยนางแก้วแพร่ขยายกระจายเสียงไปปุ้นแผ่วเมืองลี้บ่ดูแผ่วลำปางแผ่วเมืองฝางองค์ขลงในเมืองฟังได้หมดสดาเนี่ยมันพัฒนามันมีความมีความเจริญอย่างเงี้ยเนาะแต่ก่อนนี่โอ้จะหาฟังธรรมะธรรมโมก็ยาก3-4อย่างที่ท่านมหาว่าตะกี้เนาะคนเขาจะเกิดมาก็แสนยากอย่างใดพ่องก็เกิดมาแสนยากคนเฮานี่ป้หลวงนานอาคมเตจนาเปิ้นได้อู้ไว้ว่านั้นปท7กันเนอะเปิ้นว่าคนเฮาจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันก็ยากเต้ากับเขางัว2เขาที่จะเกิดไปเป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อยนี่นักเต้ากับขนงัวเนาะคนเฮานี่จะเกิดมนุษย์นี่แสนยากบาลีเพิ่นถึงรับรองไว้ว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากแล้วก็เกิดมาแล้วจะมีอายุมั่นยืนยาวมีพยาธิโลกาเหมือนอย่างหลวงพ่อตานี่นะก็ยากเด้อ86ดูหลวงพ่อตานะที่ลุกจากเมืองฝางมานะเอาเปิ้นก็มีสติสัมปชัญญะดีมีสติสัมปชัญญะดีเพราะว่าเปิ้นเคยออกวิทยุเหมือนกันนะตังปุ่นเนาะแล้วก็มีศรัทธาอันแก่กล้ามาบวชในสู่ร่มภาคกาสาวพัฒน์แล้วก็มันปฏิบัติธรรมแล้วก็กินตาลอย่างเก้าอี้เนี่ยเนาะฮับเป็นเจ้าภาพเพราะว่าก็นึกว่าตัว100ดอกหลวงพ่อก็นึกว่าตัว100ก็ห้อมมาเห็นหมื่นนึกจะเอาอัน100 ตัวนะเป็นว่าตัว100ปลายแล้วก็เลยตาล50 ตัวดูไปแจ้งความจำนงที่คุณแม่จงดีเชื้อกันทาก็ตั้งเมืองฝางก็ได้หลายร้อยเนาะโดยผู้นำบุญก่อนแม่จงดีวันนี้ก็หลวงพ่อตาเพิ่งก็มาปลายใจประการเนาะจะมาเป็นตัวแทนตาลก็จะตาลแล้วก็จะใจบริการเลยนะสถานเนาะเก้าอี้ก็ซ้อนกันเป็นแลบนะที่ข้างเจดีย์เนี่ยข้างพระธาตุอันนี้ก็ตีนฟ้าก็เริ่มยกแล้วเนอตังวันออกผู้นะสดาเนาะตื่นกันมาแล้วบอ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตีนฟ้ายกคนเฮานี่ก็อย่างกับนกกับหนูได้สดาเนาะเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนกก็ตามไก่ก็จะลงเล้าก็ไปเซ้าว่าหากินแต่เป็นแม่ไก่ก็ปลาลูกปลาหลานไปนะปลาลูกไปข้วยไปอย่างเซ้าว่าหากินไปนกหนูก็เหมือนกันนกก็ออกจากรวงจากลังไปเมื่อออกจากรวงจากลังไปแล้วข้ามมาก็เข้าเล้าเข้าแหล่งเข้าเล้าเข้าหังกันไปนะคนเฮาก็เชกเช่นเดียวกันเด้อเมื่อตื่นจื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ไปทำการทำงานเสาะการทำงานเนาะเสาะเบี้ยหาเงินมาสู่ครอบครัวนี่ก็เป็นกิจวัตรเป็นงานที่เราทำบางคนก็ทำเป็นประจำเป็นรายเดือนแต่บางคนก็ทำเป็นรายวันนะค่าแรงรายวันเนาะก่อนนี้ก็แรงครูบาอาจารย์เนาะพระคุณเจ้าโยกย้ายเก้าอี้มานั่งแล้วก็จะได้ตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์แถมนะโอ้สถานที่นี้นี่ศักดิ์สิทธิ์เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังท่านพระครูอภิวัตรธนพิกรมเพิ่นได้เล่าว่าเพิ่นจะสร้างหนทางจะถมที่ถมหนข้างถนนหนทางนะก็มีคนยิบยื่นมาช่วยมาตามหน้าบุญบ่ใจเลี่ยไหลเนาะแปลงปะนี่ก็เสี่ยงแถมแสนปลายปะที่นี่นะยังบ่แล้วเสร็จตัว
ตุลุงเขาไปยามนอนแล้ว แต่คืนแล้วก็เลยนอนบ่ค่อยหลับแล้วก็ตั้งรูปนั้นเพิ่นก็เอาต้อเอาหยังมาใส่ถ่วมไปเนี่ยด้วยพลังแรงแห่งศรัทธาในศรัทธาเนาะเพิ่นถึงว่าสถานที่นี้นี่มันเจ้าที่ไผเป็นเขตรอยต่อเป็นของส่วนรวมเป็นของหน้าหมู่ ก็เลยมีคนมาก้ำมาจูบางคนนั้นก็อยู่ไกลเนาะอยู่ไกลก็มาร่วมนาบุญอยู่ถือว่าที่นี่เป็นทางผ่านนะเนาะเป็นทางเดินทางผ่านที่สำคัญที่ตันประวัติของเปิ้นที่ตุลุงเคยเล่ามีหลายในเนอะมีหลายนัยยะ แต่ก็นี่หนทางมันใจว่าเจริญอย่างนี้นะพอดาดหนทางพอดาดดอยโบนพอดู ดาดดอยที่เขาจะปลูกดอกนะกะอยู่บนพุ่นนะรถมันปาดถนนเนี่ยก็เลยดอยมันก็เริ่มพอสูงเนาะตัดที่บนที่สันดอยนี่สูงกับที่เปิ้นแปลงศาลานี่นะเนาะเพราะนั้นก็หนทางก่อนนี้มันทางน้อยนี่ก่อนนี้ตามที่พ่อหลวงเล็กหรือว่าทางงานพ่อเย็นวิชาเถินเปิ้นมานั่งอู้กันตุลุงก็มาฟังเปิ้นอู้นะเปิ้นก่อนนี้เปิ้นมีงัวมีอย่างนี้เปิ้นเอาไปขายทางดอยสะเก็ดนี่กันเนาะเปิ้นก็ไล่มาเป็นหมู่นั่นน่ะก็ถาเพิ่นก็ดีแท้เพราะว่าได้มัดอย่างเสียอย่างนั้นมันก็ตัวมากันลุ่มอ่ะเปิ้นบอกว่าแต่ไปเตะก้นมาเลยน่ะก็เตะก้นมาในตัวนะมันถึงแตกย่าคาถาเพื่อก็ดีนะแกเนอะตังป้อหลวงเล็กแต่ตังดอนจันปาดจันแล้วก็ป้อเย็นวิชาแต่ป้อเย็นก็มีวิชามีศรัทธาแรงกล้าเนอะก็หอมหนตางแต่หมื่นเนอะดูโอ้ก็เปิ้นก็มีความศรัทธาแล้วก็มีความเสียสละในด้านปัจจัยเงินทองเนาะอันนั้นอย่างตุลุงว่านะศรัทธาเนอะเปิ้นมีนักก็หอมนักเอาไปน้อยก็ตามบาทตามแห้งไปอย่างตุลุงเนี่ยสมมติเนาะตุลุงกับเบี้ยน้อยหอยน้อยเปิ้นหอมกันเป็นหมื่นตุลุงก็จะหอมปันถ้าเปิ้นหอมปันตุลุงก็จะหอมร้อยถ้าเปิ้นหอมร้อยตุลุงจะหอมซาว สถานะคนเฮามันเหมือนกันเนาะเอาเสียงมาหอมก็พอดีละ เนาะได้มามาจ๋าหันหน้าหันตากับพอออกศรัทธาก็ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้โคจรมาปักการถึงท่านพระมหาท่านพระมหาเปิ้นก็อันนี้นักเดินแข้งเหล็กแต่เนอนักเดิน น่องเหล็กนอนตามป่าจ้านะสดาญาโยมแล้วก็เตียวเดินเนี่ยพุทโธมันเจ้าของไก่เป็นปันกิโลแต่คนเขาก็อย่างว่าได้หุ่มไผ่หุ่มมันนะหุ่มไผ่หุ่มมันอย่างตุลุงเนี่ยเคยลุกเจ้ามานอนที่นี้ก็ยังลุกเจ้าอยู่เพราะมันยามแต่การลุกมาก็ตื่นนอนรับเนอะการตื่นมานะก็เดียวกันเนอะอันนี้อย่างแดงปะลึงฮัลโหลอันนี้สายทางใดสวัสดีเจ้าเจริญปอนอันนี้ออกไม้อยู่เนอะออกหน้าไม้นี่เบอร์ตุลุงกับเจ้าเบอร์ตุลุงเนอะเจ้าจะโทรหาท่านพระครูแล้ววรธรรมนาถเนี่ยมันซับซ้อนกันอย่างนี้เนาะเปิ้นจะโทรไปที่พระครูวรธรรมนาถก็เลยนาถมาที่ตุลุงยอง มันเป็นอย่างนึงบางทีเปิ้นก็จะโทรมาหาตุลุงเปิ้นก็ไปหาท่านพระครูวรธรรมนาถ เนี่ยนะอย่างท่านพระครูอภิวัตธนวิกรมว่านะครับบางทีก็ตนนึ่งจัดก็ฟังเบอร์เปิ้นดีๆกะฟังเบอร์เปิ้นทีก่อนมาอู้กันถึงว่าบริเวณที่นี่เนาะศรัทธาญาติโยมเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ในความคิดของครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างมันต้องมีความร่วมด้วยช่วยกันนะโดยเมตตาบารมีธรรมไปในก็หลวงพ่อพระคุณนิวิตศีลสังวรท่านอธิบดีส่งตังอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะเปิ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอก็เป็นเก้าเป็นกันหลวงพ่อก็มาทุกครั้งนะได้มาเป็นกำลังใจให้กับตุหนุ่มนอนเน้นน้อยได้มาช่วยกันพัฒนาแล้วก็ครูบาดอยกาหลายอยู่เนอะครูบาสัมมานครูบาท่านมหาเสาแก้วครู
รูบา40,000ตุปินนัดเขาก็ดีเท่าหลายเด้อศรัทธาเนาะท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์ครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์ท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอเนาะแล้วก็ท่านพระครูนี่กะบวรธรรมาบวรนะเปิ้นก็อยู่เตมารามเจ้าคณะตำบลบุตรเพื่อจะเอาเครื่องเสียงมาทำด้วยเครื่องเสียงมาติดตั้งในพระครูด้วยอันนี้มันแค่น้อยไปว่าท่านมาหาว่ามันเต็มใจดีนายนะ อันนี้ก็หางเปิ้นนะเนาะบุญนี่เพื่อจะเอาแบบระบบสเตอริโอ มาเพราะว่างานเฮามันงานบุญใหญ่แต่แล้วก็ทำลายตนเนื้อตั้งฝ่ายตั้งดอยสะเก็ดก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาแดงเนอะวัดแม่ห้องไคล้เปิ้นก็จะปาศรัทธามาละลายตนหลายองค์เนอะวันพรุ่งนี้ก็หลวงพ่อมานิตถาวโลนี่ก็เปิ้นก็จะปาศรัทธามาหลวงพ่อมานิตก็ปารามีแห้งจะไปกินไปตามที่ห้านที่นี่ศรัทธาก็ลูบหลามตามตัว ลูบหลามตามตัวก็แล้วก็ศรัทธาที่จะมากับเปิ้นก็มาโดยวันพุธโอ้เดี๋ยวก็เด้อเจริญปอนจุนั้นนี่มันจันสีนะแม่จันสีมีอย่างลูกพระเจ้าอยู่ในทั้ง3 เหรียญใดแล้วแม่จะโอนตั้งอยู่ตัวตุ้มได้ครับพิชอบลงนี่เนี่ยปฏิปครูอภิวัตรบุญนึกตุ้มไม่สิลืมสาธุเรื่องเหรียญก็ดีเรื่องอย่างก็ดีถ้าฝากหอมตู้ลุงนี่ลืมหมดคิดลืม ถ้าจะเป็นมาปูจานี่ก็ได้นะแล้วถ้าว่าบ่ได้ปูจาบ่ได้สั่งจองก็เฮ้มาปูจาหน้างานก็ได้เนอะเปิ้นต้องทำเผื่อนะโดยเฉพาะพี่น้องเมืองฝางวันที่22 23นี่ก็เปิ้นจะเอาไปปุ่นเนาะพระเจ้าหน้าที่แต่ตามที่อันเปิ้นจองที่ต่างเมืองฝางก็ดีเนาะแต่ถ้าเพราะนั้นก็สดาญาติโยมเด้อที่อยู่ต่างบ้านต่างจองปดตัวลุ่งอรุณของวันใหม่แล้วพุดโตดพอไปทางวันออกตีนฟ้ายกแล้วเนอะ อากาศก็พอดีมันก็บันหนาวเกินไปตะกี้ในตอนที่ลุกมาตอนเช้าในตี 1มาในลุกมาเนี่ยปดต้นลมมันแห้งเนี่ยลมมันหิ้วถ้ากำไทยเพราะว่าลมโชย ก็ตอนนั้นนี่จะหนาวน้อยตอนนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยทุกตนทุกองค์ที่มาด้วยกันยกเป็นนายกมาแล้วเนี่ยท่านมาก็ยกเก้าอี้เอาไปไว้ตังปุ่นเนาะแต่ก็จะได้ปรับปรุงสถานที่ที่นี่เนาะก่อนเข้างานเนี่ยก่อนฉันเจ้าโอ้วันนี้เข้าทิพย์เทวดาจะมาอยู่จ้ะเข้าทิพย์เทวดานะตังขุนลาวจ้ะปางน้ำทุจะได้จ้ะก็ว่าจะเอาเดี๋ยวตุลุงก็พกมาแล้วนะมี2 ห่อได้นี่มาม่าถ้าเอาไหนมันได้ไหนก็อันนี้กะเนาะก็ตัวพี่หนุ่มเนี่ยอย่างใดเนี่ยโอ้กินกันว่าถึง3 ซองแล้ววะยังกาแฟ ตาแข็งเนอะตัวพี่เนอะ ว่าเล่นบ่ได้เนอะเซลกันได้อันนั้นวันนี้ตอนเช้าวันนี้นะญาติโยมทั้งหลายโอ้มีเก้ากันเนอะเก้าเหลืองนะตุเจ้า8 เนน1เป็น9คนขับรถแถมคน2 คนอาจจะมาร่วมทำบุญทานขันข้าวเมื่อเช้านี้อานิสงส์แหงเนอะวันนี้นะ อานิสงส์แหงกันแล้วที่เพิ่นจะมาถวายภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพนก็มาเนาะเข้าเทวดาเข้าทิพย์นึกจะมาสักลายถ้าเอาไหนบ่ได้ไหนก็ปุ้นจะพึ่งบารมีของครูบา40,000เมื่อเขาต้ม เพิ่นจะหูมหมดเนอะแต่วันนี้ถึงมากันหมดเนอะสถานเนอะครูบาอาจารย์ตั้งแต่ครูบาดอยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอกาท่านรองกาครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจะมานี่เพราะว่าวันนี้เป็นวันห้างวันดาเนาะแต่บางตนบางองค์นี่ก็จะมีภาระธุระนะมีภาระธุระหลายอย่างเป็นสาธุเจ้านี่นะถ้ามียศมีตำแหน่งนี่นะสถานะก็จะล่ำบ่ได้อยู่นะเป็นเจ้าอาวาสก็ดี
เป็นเจ้าคณะพระครูแต่ก่อนนี้มนต์ประชุมกันจากการเนี่ยมันมีหันสปะเนาะประชุมพ่องอย่างพ่องโอ้ไปหันไปนี่อย่างอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตเนี่ยผมร่ำจะได้อยู่นะงานส่วนรวมหรือก็ไปทางหมอหรือก็ไปทางการกึศการสร้างอย่างหรือก็ไปทางงานส่วนรวมบร่ำได้อยู่งานประชุมกันอย่างไรนะอันนั้นก็น่าหันใจอย่างตุลุงนี่ก็บนได้ลงดอยกรรมนะเพราะมีภาระมีตำแหน่งหน้าที่อันใดแต่ว่าเปิ้นห้องมาช่วยก็มาช่วยเปิ้นเนาะโอ้ช่วยกันนั่นล่ะเนาะโอ้วันนี้เหลนเนาะเหลนของหลวงปู่เปิ้นมาช่วยตัวเหลนแม่ยิงน้อย มากับพ่อเปิ้นตั้งใจนั่นล่ะเนอะนะมีสติปัญญาเนอะปัญใหญ่ปันสูงเรียนหนังสือเก่งมีอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสนั่นล่ะเนอะตั้งใจอันนี้เปิ้นช่วยกวาด ถ้าอยากกินกาแฟเราอ่อนไปกินได้โอวันตินก็มีนั่นล่ะเนอะลองต้องไปก่อนบึดเข้าทิพย์จะขึ้นดอย ตั้งปุ่นก็เผาน้ำกันไปสดาเนาะโอ้ญาติโยมแต่ว่านี่ขอบคุณแม่น้อยบุญยวงแท่พันแล้วก็แม่จันสมพันสมบัติยายพรเขาแล้วก็แม่น้อยแต่คนเนอะแม่น้อยอันนี้เปิ้นเป็นแม่ของคุณโยมดารุณีคุณโยมดารุณีนี่ก็เปิ้นแผ่ขยายกระจายอันสถานีไปแผ่วแม่สายเบ้อดูโอ้แล้วก็ยังจะกระจายไปทำลายที่ตุลุงก็บ่เคยหันนะกำลังหันเปิ้นแต่ว่าตัวจริงเสียงจริงเปิ้นโอ้เป็นว่าคนนี้ดูคุณโยมดารุณีเนี่ยนะนี่เนาะก็เป็นบุญถึงเปิ้นถึงเฮาเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้แผ่ขยายกระจายเสียงไปไกลไปเจงแสนเจงไฮผาเยาดูไปแต่งผาเยาน่ะอันนี้คลื่นนี้สำคัญนะสดาญาติโยมคลื่นนี้สำคัญอย่างไรถ้าหากว่ามีคลื่นนี้เขาหมูจักกันแล้วนะเขาก็ได้มาดอยนางแก้วเขาก็หมูจักพี่น้องเมืองฝางกาพี่น้องผาเยากาลำปางกาเจียงแสนเจียงไฮเขาก็หมูจักกันเพราะนั้นก็คลื่นนี้มีสำคัญนะแต่ได้อาศัยบารมีของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมโดยตุลุงเขาก็มีก็กล่าวแล้วกันเพื่อกับไปเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีไปทางเมืองฝางไปติดต่อไปอู้ไปจ๋ากับท่านหลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะวัดพระบาทอุดมเชื่อมสัญญาณพุ่นแถมก็ได้ยินถึง3 อำเภอดูตะเมืองฝางนะถ้าว่าประกาศก็ที่ดอยลอกดตึก5เนาะนะบริเวณมันแบบกว้างนะโอ้ยตองซักก็ไปสักกี่อำเภอเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเปรียบเทียบว่าถ้าหากว่าเฮายิงลูกกงยิงหนังสติ๊กเนาะหรือว่าเฮาคว้างก้อนหินไปไปตึกหันคนอื่นมาคว้างต่อแต่ก็กว้างไปแบบนี้นะก็เลยได้ยินแบบเมืองเป้าเมืองฝางเจียงแสนเจียงไฮเองเนาะจากนั้นก็จะต้องอาศัยผู้ที่มีบารมีที่เปิ้นได้เชื่อมสัญญาณเนาะฟังกันหลากหลายที่แต่ว่านี่แม่โทรมาหรอกอีแม่ดึงไปไหนพวกจะฟังตู้เขาวันค่ำแล้ว ก็ต้องมีผู้ที่เป็นบุญหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างวัดไฟหินนี้เป็นแม่ข่ายใหญ่เนาะส่งทีมงานถ่ายทอดเสียงออกมาโดยการนำของตุปิหนุ่มพร้อมด้วยทีมงานเปิ้นแล้วก็ได้รับเมตตาจากอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจอาจารย์เปิ้นก็ทุกครั้งถ้ามีงานบุญนะเปิ้นก็จะเนี่ยส่งทีมงานมาถ่ายทอดเสียงอินดูพี่น้องที่เปิ้นได้มาเนี่ยเนาะอยู่ตามบ้านก็ตึงหันรูปแล้วก็ตึงภาพตึงเสียงเอกก็ต้องขออนุโมทนากับสถานีทุกขึ้นทุกที่ทุกแห่งโดยเนาะที่เปิ้นรับช่วงสัญญาณตั้งแต่ตอนเจ้าได้ฟังกันไปขึ้นบุญเนาะขึ้นบุญขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชานะแต่ก็ครูบาอาจารย์ที่มานี่ก็ด้วยจิตด้วยใจทั้งนั้นเนอะทีนี้ก็ทางทุกพี่หนุ่มก็เอามาตัวทำ2 เกาะ 2 ตนเป็นไทยตน มาสร้างบารมีด้วยกันเนาะอันนี้เปิ้นก็
เป็นอยู่วัดฝ่ายหินประกอบมาร่วมตัวยแล้วบ่กึดบ่ฝันว่าตู้อุ้ยเขาจะมาตัวยนี่กะเนาะหลวงพ่อตาเปิ้นก็ขนาดอายุ86แล้วนะก็ไปนอนอยู่โกดปุ่นน่ะดูในปุ่นน่ะไก่เหลืออาจารย์มาหากันก้าไปแปลงโม่งทางในบ่ตุลุงนี่เอาที่ใหม่เนี่ยเนาะนั่นสุมันใกล้ห้องน้ำอดเนาะคืน2 คืนบ่ได้เนาะแต่บึดแต่คืนเนาะแจ้งดีขวายงามแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ทางบ้านทางจองเนาะก็ได้ฟังน้ำเลี้ยงเสียงธรรมน้ำเลี้ยงเสียงปากไปก็จะได้สลับซับเปลี่ยนกันไปแต่บืดครูบา40,000นี่ก็เพิ่นก็จะมาแถมหลายก็หลายตนที่เพิ่นจะมาช่วยกันประกาศประชาสัมพันธ์เป็นช่วงเป็นระยะไปก็จะหลากหลายเนอะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายแต่ว่าก็ขอบคุณทางแม่น้อยบุญยวงเขาเนาะที่กลุ่มตะวานะคณะตะวา2-3 คณะที่มาทำบุญท่านอาจารย์เพื่อก็ปั่นปอนต้นลุงดอยครูบาดอยก็ปั่นปอนกันไปนะก็ต้องขออนุโมทนามาณโอกาสที่นี้เป็นอย่างสูงเนาะก็ขออัญเชิญยังเทพไทยมเหสิขาเทวบุตรเทวดานะพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑนาคน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาเนอเจิญมาปัตตามาโมทนาใหม่ฮับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมร่วมทำบุญทำกุศลแต่ว่าก็ดีมาวันนี้ก็ดีแล้วก่อนนำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้เนาะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาท่านไทยจงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตลับเงินหลับคำสนำจำจือไว้ตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหม้เด้อเกิดมาภาวะใดจาติใดก็ตามก็ขอเขานั้นเกิดมาพบใส่ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้อยู่กินหยุดตานกันไปใจฉะนั้นก็ศรัทธาวันนี้พี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองบางคนก็กะเกียมแล้วนะวันนี้ถึงจะมาไหนนะวันถึงจะมาวันนี้ก็มาก็ปะกันแน่นอนเนาะเพราะนั้นก็ขออนุโมทนาเจ้าของพื้นที่ทางพ่อกำนันเขาก็ดีเขาแล้วนี่ก็ที่เปิ้นเทปูนนะพ่อกำนันเพิ่นก็ช่วยกันเอาคนมาช่วยกันยายตั้งแต่ลุ่มบนศรัทธาติ้วปูนขึ้นมานะมันจะเตียวเดินนะติ้วอยู่ที่เก่าส่งมือกันมาแบบกองทัพงูเห่า แบบกองทัพงูเห่าตัวลุงก็ได้เหือปุ๊แล้วเพิ่นโนตอนกินข้าวตอนมันแผ่วปลายกะมันมาถึงเตี้ยที่เพิ่นเทห่างกันสัก10 วานี่ก็เลยปุดโตติ้วปูนตุงติ้วปูนมาช่วยกันเทเอกะได้ติ้วหมดครูบา40,000ก็ได้ติ้วท่านพระครูอภิวัตก็ได้ติ้วตุลุงก็ได้ติ้วนี่ก็ได้ออกแหงโดยเบิ่นเนาะ ได้บุญได้กุศลด้วยกันนี่ก็ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่ทางบกำนันองค์อาจเขาเนาะ แล้วก็พ่อหลวงเขาผู้ช่วยตลอดถึงสทอบตนะที่เปิ้นมาขอบคุณอบตที่เอาน้ำมาด้วยเนาะเอาน้ำมันใส่รถแล้วก็ปั่นขึ้นตำบลไปโอ้น้ำขึ้นสร้างห้างแปลงพระอาจารย์อรุณครับขอบิดลำโพงนั้นมาตอนนี้หน่อยนะบิดมาบิดมูลมาเช็ค1 2 3จะได้ครับขอบคุณครับการเก่าก็เหมือนกันนะถ้าว่ามันได้ยินเสียงตัวเก่านี่มันตันเฮ้ยมันบ่พดถ้าเสียงป้อยเห็นหน่อยนี่ยังแควนหน่อยเนาะดีแล้วเนาะขอบคุณพระอาจารย์อรุณเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์วันติดวันนี้หน่อยสดาเนาะวันติดลืมประกาศไปแต่ว่าก็ท่านพระครูก็เอาผ้าห่มไปได้2 ลังใหญ่เนอะ3 ลังเลยครับเพื่อจะเอาไว้แจกให้พี่น้องศรัทธาก็วัดนี่เนอะศรัทธาญาติโยมใช่วัดอารามนะสว่างมงคลธรรม
เปิ้นก็จะมีงานตาลศาลาเนาะเพื่อจัดตาลศาลาบ้านไร่สว่างอารมณ์เนี่ยนะสว่างมงคลธรรมนี่ก็ตังคณะศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองโดยตระกูลกิ่วแก้วโดยมีคุณแม่จันฟองแล้วก็คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทองนะฮะเปิ้นแปลงศาลาไว้เพื่อจะตานวันที่19นะ19ว่าก็ลืมประกาศให้เปิ้นไป ที่ตำบลนั่นแหละตำบลตำบลเดียวกันทุลุงกันเนี่ยนะเพื่อก็จะตานแล้วนะแปลงโวยตะกี้อัตวาเนาะเอาครัวไปลงนะฮะนะศาลาเปิ้นงามโวยเหมือนในละมิดเขา ศาลาที่เปิ้นติดเต้นคำเต้นแก้วนั่นนะติดดอกติดคำเต้นแก้วพี่น้องพะเยาว่ะดูท่านพระครูถามว่าศาลาลูกไหนมาเนี่ยโอ้ลูกพะเยาครับไอ้ดูถ้าบันแน่จริงบ่ข้ามดอยขุนตาลมานั่น มาแปลงดอกเต้นดอกแก้วเต้นแก้วนะที่เต้นพระเจ้าที่ฮั่นน่ะเตียนสว่างมงคลธรรมเนาะเฮ้ยเนาะฝากผลงานไว้เนาะสดาญาติโยมทั้งหลายเหมือนกับดอยนางแก้วเฮาเนี่ยกะม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยคนเฮามากินมาตานมาทุ่มปัจจัยนี้มันหลากหลายเนาะเจงแสนเจงไฮไปตังละปูนลำปางไปตังเจียงใหม่เนี่ยเปิ้นมากันนี่โมสถานเปิ้นจะว่าโอ้มันใช่ที่เฮามันใช่สถานที่เฮาเอ็มใจสถานเนาะ เป็นสถานที่หน้าหมู่ส่วนรวมเนาะขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นิดหน่อยช่วงนี้ก็ขวายมาตัวน้อยตุลุงจะลองเช็คคลื่นพร้อมกำเนาะแฮมรอบนึงเดี๋ยวก็ตั้ง7 โมงก็จะถึงคิวของท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยท่านมหานี่เพิ่นอู้ได้ตลอดวันนะโดยไม่มีซ้ำ อู้ได้ตัวเตียวได้ตัวและไปนอนป่าเหี้ยวได้ตัวดูคนเฮานี้ถ้าไปนอนป่าเหี้ยวนะถ้าจิตบ่แข็งนี่นอนบ่ได้เนอะสถานะถ้าจิตบ่แข็งนี่นอนบ่ได้ยันตะคืนเนี่ยสถาถ้าว่าตัวพี่หนุ่มของทีมงานเพิ่นมานอนนี่นะตัวลุงกับท่านพระครูมานอน2 คนนี่เนาะ2 ตนนี่นะพระครูอภิวัตรสัมไปเทศละหัวตัวลุงวันเนี่ยแล้วตัวลุงจะอยู่ได้ก่อเหี้ยมีหมาดำ2 ตัวอยู่เนี่ย แมวดำตัวจิตมาบาแข็งนะอยู่ได้นะป่าเหี้ยวนะโอ้ปู่จาน้ำใจท่านพระมหาแท้ๆนะพระมหาท่านมหานี่เปิ้นบวชครั้งก่อนนะอยู่ปุ่นอยู่ที่พุทธทาสปุ่นนะอำเภอชัยยาปุ่นประเรียนธรรม5ก่อนนะ5 ประโยคก่อนนะแล้วก็ซึกมาอยู่สู่มาตุภูมิภายนอกก็มาสร้างครอบสร้างครัวแล้วผลสุดท้ายบุญบ่อเสียงพระเหลืองก็มาบวชแถมรอบ2ดูก็นี่เริ่มสีก่อนนะ แต่อยู่ไปฟังไปเนาะอย่าสดายะบุญไผ่บุญมันนะบางคนบ่สบายนะโยมเด้อพ่อก็ดีแม่ก็ดีมาบนพระเหลืองไว้บนพระเหลืองไว้มาบวชหายพายุพยาธิตุ้ยปีดีงามเนี่ยคนเฮามาชอบพระเหลืองนะสดาเนาะเฮามาซึ้งตอนที่เปิ้นบวชจูงนี่นะสดาซ้ำเตอพอคนเนี่ยยังมาเป็นคนนะเป็นผมโพยาวบ่ล่องซ่องแซงพอที่บดีพอบดีจูเวลาว่าเปิ้นมานุ่งผ้าเหลืองนี่ไปทำแบบนั่นอีดูสดาเนาะไปทำแบบตอนนี้จะกางเต็นท์เนอร์ตุพี่หนุ่มละผ้าแล้วคัดม่อมแล้ว ช่วยกันนะครับเนอะช่วยกันจะได้กางเต็นท์เนี่ยไทยช่วยไทยได้ดีกับตุปี้2 ตนเพราะลูกไฟหินมาแหมนัดหน้ามา5 ตนนั่นด้วยพี่หนุ่มเนอะช่วยกันกำถ้าพระรุนบัดต้องพระรุนแต่ไปเยอะเพื่อจะออกกำลังก่อนตามเพื่อนเนาะจำใจเพื่อนตุ้ลุงกันเติกไม้ตุ้ลุงกับแพมคนนะฮะน้องอุ้ยขนาดเดินผมยึดไม้แล้วพระอรุณพระอาจารย์อรุณนี่เพิ่นประหลัดกันนะเพิ่นเป็นพระประหลัดเด้อถ้าว่าพระประหลัดนี่เขาบอกหูจักตุ้ลุงไอ้ดงถ้าพระอรุณเนี่ยท่านอาจารย์อรุณเนี่ยเขาหูจักหมดเป็นเกลือเดียวกับตุ้ลุงนะเกิดปีพศเดียวกันแต่ว่าเปิ้
ปิ้นเป็นครูบาเนอะเปิ้นบวชตั้งแต่น้อยมา แล้วน้องสดาญาติโยมตอนนี้ตุลุงก็ลองเช็คคลื่นพอนะสดาจะโทรมาก็โทรมาเนอะถึงไหนแล้วนี่นะเนาะถึงไหนแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงพี่น้องสดาทางบ้านทางจองไปเยอะการกันมลกาเนาะ0899556506เนี่ยวันพวกนี้น้องบิวเขาก็จะมาเนอะเนาะน้องบิวเพื่อว่าจะมาโซโตจะมาฮ้องเพลงจะไปลืมซาวเพลงด้วยเพื่อจะฮ้องเพลงดอยนางแก้วอ่ะ เพลงกู้ดอยนางแก้วนั่นนี่โยมพนิตาพรหมมินเนอะที่ฝ่ายที่สุภาพสตรีฮ้องโอ้เปิ้นฮ้องเพลงม่วนแล้วก็อาจารย์โหน่งนั้นเปิ้นยังบวชด้วยเปิ้นก็ฮ้องไว้นะเพลงดอยนางแก้วม่วนนะที่ตัวพี่หนุ่มเปิดเมื่อเจ้าเนี่ยโยมพนิตานี่เปิ้นก็มีความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาเนาะเปิ้นไปจัดงานวันเกิดที่วัดสันกู่ทองที่ครูบา40,000 ปีแล้วนี่นะแล้วก็เปิ้นเป็นเจ้าภาพอันนี้ดำเกิงนึงนะเอาหลายหมื่นอยู่นึกเป็นเจ้าภาพอันวงจรปิดนี่นะมี7-8 กล้องอยู่นะ ก็มีความเข้าท่าดีเฮ้ยขนาดว่าเขาอยู่ในรถเนาะท่านพระครูอภิวัตรว่าเนี่ยไผ่มาเปิ้นพอในกล้องกันได้หมดเข้ามาใหม่เนอะโยมเนอะเข้ามาใหม่17ที่เพิ่นจะโทรมาก็เข้ามาใหม่เอาละตอนนี้ช่วยกันขยับขยื่นเคลื่อนย้ายเป็นโต๊ะต่างมานั่งตอนนี้ออกไปหมดเนาะช่วยกันกำแรงคนอยู่ที่น้ำลายแรงควายอยู่ที่น้ำเนาะแรงควายอยู่ที่หญ้าเปิ้นว่านะแหงคนอยู่ที่น้ำลายก็คือก็ช่วยกันอู้กันจ่านี่ก็ช่วยกันพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยเจริญปอนมาใหม่จะช่วยกันอู้กันจ่าเดาช่วยกันพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมันอยู่ที่แรงน้ำลายเฮาเนี่ยลมปากของเฮาเนี่ยจะให้เปิ้นพิษกันก็ได้จะให้เปิ้นฮักกันก็ได้คนท้อแท้จะให้มีกำลังใจก็ได้เปิ้นว่านะเอาละอาจารย์ไว้สานะอาจารย์ใช่ครับเจริญปอนอาจารย์นิพนธ์เนาะครับพรุ่งนี้พบกันกำลังจะออกกลับวันนี้ครับวันนี้วันเสียเอาวันไปซ่อมกันครับวันนี้วันอาทิตย์กับวันจันทร์วันเสียจะเอาวันไปซ่อมกันครับกำลังออกจากกลับวันนี้ครับอยู่ไหนเลยเนี่ยอยู่วัดพระธาตุโดยเฉพาะเลยครับอยู่กำครับอยู่กำกะครับกับคุริครับดีกันคงไม่เจอกันแล้วครับดีพวกนี้เจอกันเนาะคงไม่ได้เจอแล้วครับการคิดถึงลูกพี่หนุ่มกันเนอะที่จะช่วยหรือช่วยสักกรรมวันนี้หลวงพ่อมานิดก็มาเจอกลุ่มเสียงครับท่านอาจารย์ครับทุกไงเจอกลุ่มเสียงเสียงไม่ชัดเจนเดี๋ยวจับใจความไม่ค่อยได้เหมือนกับอยู่ในห้องโถงนะครับเหรอครับห้องโถงห้องใหญ่ห้องส่วนบุคคลคนเดียวชัดเจนดีแล้วครับชัดเจนไหมครับครับมันเชิงเสียงมันเชิงกล้องไปหน่อยครับดีแล้วได้ชัดเจนแล้วเอาก่อนซะหน่อยล่ะก่อนก่อนมาตันแล้วครับเดี๋ยวตอนเช้าวันพุ่งเดี๋ยวจะเข้าเลยครับเพราะว่าก่อนนี้เขาแต่งเองนะแต่งเดี๋ยวนั้นแล้วก็กล่าวเดี๋ยวนั้นเลยครับเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะจัดให้ครับวันนี้ไม่ทันเนี่ยครับฝากความคิดถึงตู้พี่หนุ่มด้วยเนอะตู้พี่หนุ่มว่าเขาฝากคำคิดถึงด้วยนะพระอาจารย์นิพนธ์ทุกตนทุกองค์เลยนะผมกันเลยครับผมภาษาครับแต่ทุกตนทุกองค์ละเนาะเปิ้นก็อาจารย์นิพนธ์นี่ก็เปิ้นเฮียนมจรโดยเฮียนปริญญาโดยเนาะสตาจะโทรมาทักทายก็ได้เนอะเวลาว่าตุลุงมดเฝ้าก็อู้กันไปตุลุงก็อู้จิปาถะอู้กันไปนะเพราะว่ามีอันใดที่จะมาอู้ก็อู้ไปช่วยกันเป็นกำลังคิดกำลังใจได้มาอู้มาจ๋าถ้าว่าคนมานักเนี่ยได้มาประกาศรายชื่อรายนามพ่องนะการหันคนมานักก็จะดีใจเหมือนกับจ้างซอเนาะ
จ้างซอนี่ถ้ามีคนมากันพ่องกา ซ้ำขึ้นดีๆหรอเหมือนกับนักร้องดนตรีนี่นะนักร้องนี่ถ้าว่ามีขี้เหล้าในมันนึงใครเลิกจะเจ้าอ่ะถ้ามีนักร้องเพลงแล้วมันลำวงอยู่หน้าเวทีน่ะมันซ้ำสู้ ถ้ามีภายในเนมชิ่งอย่างนี้เนี่ยใครเลิกเจ้าเหมือนกับศรัทธากันเนาะมาร่วมทำบุญทุลุงกับประกาศแล้วชื่อพ่องอย่างพ่องอย่างนะเอาเจริญปอนเจ้ากับไหว้สาเนอตุลุงแม่อยู่ไหนแม่จงดีโอ้แม่จงดีกะบ่ได้ไปเนอะวันนี้นะเพราะว่าจะไปอันเข้ากรรมมันประจำปีที่วัดสันปยางไปเปลี่ยนอย่างก็14 ถึง 17อนุโมทนาบุญวันนี้อันแม่ใส่ลุงมโนพรมาจองเหรียญเงิน2 เมือง1 เหรียญเนอะขอบอกคืออ่านศิลปกรรมเพราะว่าแม่ส่งไลน์ไปแล้วเพิ่นอ่านเรื่องคือเพิ่นอ่านไลน์กันเนอะก็เดี๋ยวเพิ่นจัดการเดี๋ยวเพิ่นก็อ่านไลน์กันเนาะอันถ้าป้าตัวเพิ่นก็อ่านไลน์กันเนอะผมก็ได้แม่ใส่ลุงมาจองวันนี้ว่ะแม่ใส่ลุงของแม่ใส่ลุงมันน่ะแกพี่กุลเป็นเพิ่นอ่านตันน่ะแกแม่น่ะรู้จักอยู่เพิ่นมาจองงั้นเหรียญเงิน2 เมือง 1,000 บาทเนอะเหรียญ1 เหรียญนี่ 1,000 บาทเนาะเหรียญเงินเหรียญมันเป็นเหรียญเงินละ1,000 บาทเจ้าถ้าหันนั้นมาพระครูศรีมืนมาก็บอกคนกำเนิดเขาอ่านไลน์ก็ไม่จงดีกรรมเพิ่นนั้นส่งไลน์มาจองเหรียญหลวงพ่อตาก็มานอนด้วยกันนี่เหรอเจ้าหนาวก็เจ้าเมื่อวานที่3 องศาเนอะแต่บ่หนาวเลยกะตอนนี้มันบ่หนาวด้วยพอดีหนาวเดี๋ยวก็ปวดมือหลวงพ่อตาก็มานอนด้วยกันเนี่ยเนอะหลวงพ่อตานะหลวงพ่อตาไปน่าได้ยินผ่านแต่คืนเนี่ยใจถึงเนาะใจถึงเอาวันด้วยกันเนอะวันจัดรายการวันของวิทยุ9 จุด00ของเมืองฝางแล้วนะครับแดงอ่ะอยู่ตัวแดงบุตรเพิ่นจะมาอยู่หลวงพ่อตาไปนอนเขาถ่ายนี่เนาะคนหอมเก้าอี้50 ตัวถ้าตังหมอบพ่อแม่เรียบร้อยแม่โอนไปแล้วเหรอเจ้าต้องปวดใจนะเจ้าวันนี้มาออกรายการในการเจ้านี่ขอบคุณแม่จงดีนักเด้อเจ้าได้ก็ออกตามปกตินะครับเมื่อเจ้าได้ก็ออกตี 3 ชั่วโมงแล้วก็ไปกัน18พุ่นน่ะจ้ะ18 มีนายอดปรมีเป็น18เพื่อเนาะ18 19 20พุ่นมาฮับเหรียญเลยตัวหลายเนาะ19 กว่าหลายได้กันแต่22 23นี่ก็สาธุขอบคุณแม่จงดีเชื้อกันทาก็โทรมาให้กำลังใจโดยแล้วก็นัดนี้มได้มาเตื้อจะมาทำกรรมกับพุ่นนะปล่อยหลวงแห่โคตานวันที่18ได้ด้วยวันที่18นี้เป็นพุทธาภิเษกสวดมนต์ตันนะพุทธาภิเษก19ก็มาฮับเหรียญได้แล้วนะแต่มาฮับ18ได้ก็บ่ได้เพราะว่าเปิ้นกำลังจะพุทธาภิเษกนะเปิ้นจะปลุกเสกกันวันนั้นนะสดาแล้วก็วันที่19นี่เมาได้เนาะการนักเหมือนกันสถานโต๊ะตั้งมานั่งอันเก่าเก็บเข้าหลวงเข้าลังจะเหลือก็อันใหม่ครูบาอาจารย์ปนแปลงก่อกำหนดการตั้งปุ้นแล้วเนาะอาจารย์มาหาอยู่ตั้งปุ้นแล้ว5 นาทีน่าจะถึง7 โมงเดี๋ยวก็จะมอบเวรประเคนไม้ประตังอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยช่วงนี้ไปจะโทรมาก็ได้อยู่ไปจะโทรมาก็เบอร์ของตุลุงก็0899556506นะขอบคุณแม่สายลุงจองเหรียญเงิน1 เหรียญ 1,000 บาทเบอร์จะได้บอกให้ท่านพระครูเพิ่นย้ำบานลายด้วยเนาะถ้าเหรียญธรรมดาเขาเนี่ยก็เหรียญละ100สดาเนาะ99หรือว่า100เนี่ยนะเหรียญพระแม่เหรียญแม่นางแก้วก็ดีพระศรี2 เมืองก็ดีก็สั่งจองกันได้หรือว่ามันจองก่อนเป็นยังปูจาหน้างานก็ได้เนอะเพื่อจึงทำมาเผื่อมาเหลือนะแต่จะปูจาหน้างานก็ได้โดยเฉพาะกับพี่น้อง
ทางเมืองฝางก็รอฮับได้เลยวันที่22เนาะ22-23เพราะว่าทางครูบาอาจารย์พระเจ้าหน้าที่เพื่อจะเอาไปมอบถึงปุ้นเลยถ้าว่าไผ่สั่งเลยนะหรือว่ามันได้สั่งก็ไปหยังเพื่อเอามาเผื่อให้นะให้บูชาให้ได้เนอะเมืองฝางก็จะไปลืมเนอะแม่อายโดยวัดสันห้างในแม่อายเนอะสันห้างตำบลบ้านหลวงตำบลเดียวกับแม่จันฟองก่อนนะเนาะแม่จันฟองห้องสิทธิ์ คือตัวพี่จ่าน้อยพร้อมด้วยคณะศรัทธาสันห้างเปิ้นจะหล่อพระเจ้าตันใจก็มันมาซุบจับกันได้มันซุบจับกันน้อยก็เพราะว่าตังท่านตัวพี่จ่าน้อยไปก็ออกใบดีกาไปต่างกรุงเทพญาติโยมตามพุ่นเลื่อนบ่ได้ ก่อนเป็นอย่างนั้นมันจะมีงานอยู่แต่เปิดตาพระเจ้ากาสมโพธิกานี่ทำหลายอย่างอยู่นะสำหรับพี่น้องสันห้างพี่น้องตำพุ่นก็ฟังกันหลายนายดูดังนั้นก็ตั้งเมืองฝางแถมเมืองฝางนี่ก็วันที่22-23ที่วัดพระบาทอุดมนะณบ่อสาวางานของหลวงปู่โอ้อันนี้แต่เมืองฝางบนตัดมาแล้วเนอะเพราะว่าเมืองฝางนี่มันได้ยินด้วยละนะเปิงตีเตอพี่น้องตาโอ้ตะกี้คุณแม่จงดีแล้วแต่ฟังทางเฟซทางไลน์เนาะฟังทางเฟซทางไลน์ก่อนนักนะที่เพิ่นฟังกันนะอันนี้ท่านพระมหากำลังตกปาดราษฎรตั้งกล้องเรียบร้อยไลฟ์สดเรียบร้อยตัวพี่หนุ่มแปลงกล้องเนอะเอาเบ่นไปดังท่านพระมหาเพิ่นพร้อมเดี๋ยวตุลุงก็จะไปฉันข้าวต้มยังมาตัวตึกอะไรก็มาตัวท่าน2 ถุงนะปั่นการกุ้นถุงก็ดึงท่านพระครูยะเนาะเข้าติ๊บขึ้นมาด้วยเข้าเทวดาเอาละเนอตอนนี้ตุลุงก็จะมดเวรตุลุงนะบุญจะมาเข้าเวรใหม่ ส่งเวรให้ท่านมหาก่อนเนาะท่านมหาสมชาติชาตปัญโยก็จะได้อุจาปาศัยกับพี่น้องเจ้าบ้านการเป็นลำดับต่อไปตุลุงก็พักยั้งออมเสียงไว้ก่อนเนาะบุญก็มาวูกันนะครับไหว้สาท่านมหาพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับผมถวายความเคารพตุลุงเอาละ2 คนพี่น้องหมุนกันเวียนกันแล้วศรัทธาก่อนนอบน้อมไหว้สาเน้อต่อครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์จากทุกที่ทุกแห่งเน้อที่ได้ติดตามฟังรายการถ่ายทอดสดเนาะจากตังทีมงานของวัดฝ่ายหินทีมงานของครูบาอาจารย์ที่ใจการถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้ผ่านเครือข่ายของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยมีแม่ข่ายที่วัดฝ่ายหินท่านครูพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจพระพี่เอาโทรศัพท์ของอาจารย์ที่ห้องน้ำสุดท้ายพุ่นมาเฮยจิมเนอะวางอยู่ตั้งบนฮะเปิ่นก็ดูแลอำนวยการเนาะสถานตั้งหลายความจริงทีมถ่ายทอดอยู่ในพื้นที่ตั้งเครื่องตั้งยั้งคือเปิ่นบ่ได้แต่ว่าคนที่ควบคุมเสียงก็ดีดูแลการดูแลในเรื่องของการเอาเสียงไปออกอากาศตามสถานีวิทยุต่างๆในเครือข่ายนี้ก็ถือท่านพระครูสมุวรวัฒน์วิษณุสมุวิสุวัตวรกิจโจอาตมานี่ก็จำชื่อคนบอกใครแม่นสถาสุมาเจอครูบาอาจารย์ไปกราบไปสาเปิ่นแล้วก็ได้ทำหน้าที่อยู่ที่วัดที่วาปุณโนสถานทั้งหลายก็เป็นตนเมตตาองค์หนึ่งรูปหนึ่งจะหาคนที่มีความเสียสละจากครูบาอาจารย์แบบนี้หายากทั้งหลายท่านทั้งหลายถ้าบ่มีท่านพระครูเปิ่นดูแลควบคุมอำนวยการอยู่ที่วัดฝ่ายหินอยู่ที่สถานีคอยกำกับคอยดูแลภาพสัญญาณภาพก็ดีสัญญาณเสียงก็ดีเสียงมันดังไปก็ต้องเล่งตัวนั้นเสียงมันเบาไปปรับตัวนี้เสียงมันเบาก็ต้องเล่งเสียงมันดังก็ต้องเบาอันนี้ก็คือควบคุมอยู่ทางปุณเนอสถานทั้งหลายได้ฟังเสียงแต่อาตมากับตุลุงยองก็คิดว่าอูตินีจะปุ่งไปถึงบ้านเลยบ่ใจนะอูตินีมีคนทำงานอยู่ที่นี่หลายคนตัวลูกเนน
บัดเดี๋ยวนี้เป็นติดอกติดใจของศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์ถ้ามาดอยนางแก้วบ่มีลูกเน้นน้อยมาก็ง่อมหาอันนี้เปิ่นก็จัดมาเฮือท่านพระครูสมุวิสุวัตรเปิ่นก็เฮือสามเณรมาโดยครูบาอาจารย์ทุกปีหนุ่มและทีมงานของเปิ่นมาตั้งเครื่องตั้งตะวาแล้วโทรหาอาตมาตั้งแต่11 โมงศรัทธาทั้งหลายอาจารย์อยู่ไหนบัดเดี๋ยวนี้อีวะเขาก็ว่าผมมันอยู่แม่สวยอยู่นะอาจารย์บัดเดี๋ยวผมถึงแล้ว ผมมาถึงแล้วอีนะกำลังจะเชาะตีฉันเข้าอยู่ตั้งบนนี่บ่มีไผ่กำเตือนนะท่านบ่หาวะโอ้ยอย่าได้เดี๋ยวล้อกันก่อนบ่มาฉันด้วยกันเพ่บ่อีนะเปิ้นก็ว่าบ่เป็นอย่างผมจะฉันเต็มนี้ละอย่าศรัทธาอันนี้ก็คือทีมคำว่าทีมหมายความว่ามันคือส่วนร่วมหรือว่าส่วนประกอบคือองค์คาพยพทั้งหมดของการทำงานในครั้งนี้ทีมงานถ่ายทอดสดก็ทำหน้าที่มาติดตั้งเครื่องมาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความเรียบร้อยในการถ่ายทอดสดในพื้นที่จริงส่วนทีมที่เป็นอยู่ที่วัดฝ่ายหินก็ทำหน้าที่ควบคุมหรือว่ามอนิเตอร์ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาจากนั้นก็ส่งไปในเครือข่ายของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาสถานีวิทยุต่างๆที่เป็นออกอากาศอยู่เพราะบางช่วงบางเวลาสถานีบางแห่งเปิ่นก็ยังบ่ออกอากาศเตื้อเนาะสถานทั้งหลายก็ดูว่าสถานีใดเปิ่นออกอากาศช่วงนี้ครูบาอาจารย์เปิ่นก็เกาะสัญญาณไปอันนี้ก็คือแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้ทราบแล้วก็จะได้อนุโมทนาขอบคุณทีมงานทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่เปิ่นช่วยกันทำให้เสียงการกระจายเสียงถ่ายทอดสดอยู่ตรงนี้เนี่ยไปถึงบ้านถึงจองของอีปออีแม่ตั้งหลายก็บ่จะได้ไปง่ายๆเนื้อศรัทธาเนื้อกว่าจะเตรียมความพร้อมกว่าจะเนี่ยอย่างกันแล้วก็ใช้เวลากันพอสมควรกำเดียวไม้บ่ดีพ่องกำเดียวทานมดกะอายังกะก็ต้องคอยดูแลพอก้อยช่วยเหลือกันแล้วส่วนหนึ่งตอนนี้คณะที่อาตมากำลังออกอากาศอุกจากกับศรัทธาญาติโยมอยู่นี่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุปู่ตุลุงตุอาวตุปีตุน้องที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่นี่ก็ทำหน้าที่กันจัดสถานที่แล้วสถานขนโต๊ะขนเก้าอี้เรียบร้อยแล้วอาตมาตะกี้ก็ห้อนแล้วบัดเดี๋ยวนี้เหี่ยมุดแล้วเริ่มจะเย็น ตะกี้ก็กวาดปัดกวาดเรียบร้อยก็ขนเก้าอี้ไปจัดไปเรียงไว้บัดเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังจะตั้งเต้นสถานอันนี้นะมาปฏิบัติธรรมมาเตรียมสถานที่ปัจจัยว่ามาแจ้งว่าเจ้าก็มานั่งกินฉันกาแฟเหี่ยนั่งรอข้าวต้มเหี่ยนั่งอู้กันไปปัจจัยเนอะสถาอันใดที่จ่วยกันได้ก็จ่วยคนมีอยู่7-8 คนก็ต้องแตนคนถึง80-90 คนที่เปิ่นมาบ่ได้เตือตอนนี้อยู่กับวัดกับวาอยู่เนาะจริงๆแล้วครูบาอาจารย์ตั้งแม่ขจารย์ตั้งเวียงป่าเป้านี่สถาเปิ่นอิดตึงวันนะเปิ่นเหนื่อยตึงวันนะมาช่วยเตรียมสถานที่มาเพี้ยวมาพัดเนี่ยถ้าเปิ่นใบเนี้ยถ้าไว้นี่มันก็เหี่ยพึ่นอยู่นี่นะเปิ่นก็ช่วยกันเนี้ยมาตลอดเวลาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินตุลุงดอยหลวงปู่ของอาตมานี่นะสถาตวามหันว่าเขาว่าหลวงปู่อยู่ตั้งหลังเขาว่าอยู่ที่ไหนตั้งใดตั้งหลังก็ไปพออย่างเป็นศาลาอยู่ตั้งหลังเพิ่นว่าเป็นลูกน้องช่างไฟอยู่ตั้งหลังเพิ่นแต่ลูกน้องนี่ใจลูกปีเนอะ ใจเขาต่อไฟจังนั้นจังนี้อย่างอันอย่างอีจะแล้วก็บ่แล้ววันนี้นะบัดตันนะอีวะตัวหลวงปู่ก็อยู่ดูแลอยู่ตรงนั้นอันนี้เท่ากับว่าการงานจะเสร็จสิ้นสักครั้งหนึ่งนี่มันอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของหลายๆฝ่ายเนอะศรัทธาอาตมานี่ก็ทำหน้าที่กับตุลุงยองเนี่ยท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกรอู้จาบอกกล่าวเล่าเรื่องต่างๆให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังบัดเจ้านี้ตุลุงกว่าเทวดากับล่างหันกันเนาะ บัดเดี๋ยวนี้หันแล้วเทวดาหันแล้วเทวดาอยู่ขุนล้าวนี่เปเลอะตุลุงกับเขาก็กำลังทำแล้วกันเดียวก็มาแล้วยำใบเมียงกันยำอย่างไงอีกอีปล่อยอีแม่ตั้งขุนล้าวนี่ใจบุญเนอะตุปีตุอาวก็จะขึ้นมาด้วยกันอันนี้ก็บ่ได้ละได้ทิ้งกันเนื้อศรัทธาตั้งหลายพี่น้องที่บ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องตั้งขุนเล้าก็ดีพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดก็ดีวันนี้ขาดทีมงานสำคัญไปถ้าบุคคลคนนี้อยู่นี้วันนี้
เฮานี่จะได้ตุกน้อยลงน้อยหนึ่งนะคือตุลุงแดงท่านพระครูชนลทานพิทักษ์บัดเดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ชนลประทานพิทักษ์พุลกะก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางขึ้นมาแล้วโอ้ตุลุงตะวามาหันก็ เป็นอย่างเน้นน้อยนี่เหมือนกันนะใส่ชุดธรรมดาทั่วไปยาการจกโยอยู่เก็บกวาดเพียวพัดเอาขยะไปทิ้งนะสปะสเปดหันครูบาอาจารย์ยาการและจื่นใจสะท้าเหยถึงเขาจะอิจจะเหนื่อยมาหันครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างบุญญาปารมีอย่างอีกก็ดีใจตัวเปิ่นเนอะสถาตะกี้ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไว้ว่าอัน6 โมงก่อยโทรมาหาเฮาเนอะอีน่ะตอน6 โมงนั้นอาตมาไปเก็บกวาดแล้วก็เก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะจัดสถานที่อยู่สถาบ่มีเวลาฮับโทรศัพท์เนอะบ่มีเวลาฮับโทรศัพท์แต่ตอนนี้ก็จะบ่ฮับเตือนนะทำสักกัมก่อนก่อยโทรมาเนาะช่วงตีอันครูบาอาจารย์ตู้ลุงยองมาเปลี่ยนกับเดียวแหมเที่ยวหนึ่งสถาก่อยโทรมาที่จองเหรียญนั่นเนอะบัดเดียวนี้ที่โทรมาแล้วก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ไว้มีป่อบุญมีสุรินป่อบุญมีสุรินตะปุณาเปิ่นอยู่บ้านป่าเป่าตำบลแจ่จ้างอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่นี่เปิ่นจองมา10 เหรียญก็เดียวจะโอนสตังเข้ามาฮื้อวะอาตมาก็จะเป็นภาระฮื้อเปิ่นสำหรับกรณีอย่างอีนี่จะเป็นภาระฮื้อเนอะสถาอาตมาก็จะเป็นภาระคือเพราะว่ามันจะบัดจวนจะบัดตันแล้วจะไปจองที่คนอื่นจะมาที่นี่ก็อาจจะบัดตันบัดสะดวกก็บ่เป็นหยังอาจจะเป็นภาระดูแลฮือกันแล้วกันเอาบุญกับศรัทธาญาติโยมเหี่ยกรรมนึงก็จะฮับจองฮือแล้วก็โอนสตังเข้ามาถ้าฮือจองฮือแล้วก็จะฮือออกตังคนเดียวอันนี้ขอบอกแจ้งไว้ฮือทราบว่าอาตมาบ่มีสำรองจะจ่ายฮือเนอะอีปอดตั้งหลายอีแม่ตั้งหลายก็โทรมาเหี่ยจะโอนเข้ามาหาที่ไผ่หรือว่าจะโอนเข้ามาที่กองทุนพระศรีสองเมืองก็บอกกันให้ชัดเจนก็จะได้แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทราบหรือว่าสะดวกที่บัญชีของอาตมาก็จะกดมาให้ครูบาอาจารย์เอาอันนี้จะบริการให้เนอะแต่ว่าผังโทรเด้อนะตอนนี้ถ้าบอกว่าเอาโทรได้ก็โทรแต่ว่าโทรขอร้องว่าถ้าโทรจองเนี่ยมันจะใช้เวลาอาตมาจะต้องจดจะต้องเขียนจะต้องถามจะต้องบอกเลขบัญชีธนาคารแห่มมันจะยุ่งกับศรัทธาเอาเป็นว่าโทรมาตอนที่อาตมาออกรายการไปแล้วอีปออีแม่ก็โทรมาเนอะส่วนตอนนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แต่กี้ได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ่นถึงเรื่องการทำบุญสุนทรทานเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากแล้วนะการได้มาพบพระพุทธศาสนาก็ยากแล้วการที่เขาจะมีอายุยั่งยืน80-90 ปีเนาะ70-80 ปีนี่ก็ยากแล้วการที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสมาทำบุญสุนทรทานร่วมบุญร่วมทานพร้อมกันเพียงกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้กับพระพุทธศาสนาก็ยากแล้วศรัทธาทั้งหลายแต่ประเดี๋ยวนี้สิ่งที่เขาว่ายากกันทั้งหลายนั้นอีปออีแม่ทั้งหลายมีโอกาสได้ทำร่วมกันแล้วก็คือการได้มาก่อร่างสร้างแปลงได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์เจ้าอีแม่ไปถามทั้งพุ่นเลยเนอะว่าจังใดไปครูบาอาจารย์มาแล้วอีแม่เจริญพรเนอะไปถามตั้งอันถามที่ตุ้ลุงยองนี่ก็ได้อีแม่เนอะถามแม่เอากับข้าวกับป่านมาถวายเนาะไปตั้งบนก่อนไปกราบพระก่อนไปแม่ไปกราบพระก่อนไปกราบพระก่อนเดี๋ยวครูบาอาจารย์ตุ้ลุงเนอะนิมนต์ตุ้ลุงยองกำมาต้อนรับดูแลคณะศรัทธาตุ้ลุงจมไปตะกี้นั้นมาแล้วเทวดาหันแล้วกับเขากับป่าจังหันเจ้าของครูบาอาจารย์มาแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายบัดเดี๋ยวนี้ที่อาตมาถึงตะกี้ก็คือหมู่เฮาเจ้าขาทั้งหลายมีบุญแล้วอีปออีแม่มีบุญที่ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมาบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆที่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าท่านอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์หลวงพ่อเจ้าคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เปิ่นมาร่วมกึศร่วมสร้างนำศรัทธาประชาชนให้เรื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการมือความเห็นถูกมีความเห็นต้องตามทำนองของธรรมมาสร้างพระเจ้าสี่สองเมืองไว้ที่นี่มาสร้างศาลาไว้ที่นี่
เปิ่นก็มีประเพณีกันกุปีมากราบสักการะบูชาพระเจ้าสีสองเมืองที่นี่แต่ว่าโอ้สถาเปิ่นเนี้ยเปิ่นสร้างมาหลายปีมันชำรุดทรุดโทรมไปศาลาก็ผุพังเก่าไปก็น้อยไปเล็กไปครูบาอาจารย์ถึงเป็นลูกศิษย์ลูกหารุ่นลูกรุ่นหลานตั้งหลังนี่ก็มาว่าโอ้บัดเดี๋ยวนี้เฮาต้องมาสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาประชาชนสืบกำกึดก็คือกำงึดของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นเนี้ยกันมาก่อนเฮามาสืบกำกึดเปิ่นแห่มกรรมมายึดเจตนาลมของเปิ่นจะมาสร้างสถานที่นี้เป็นสถานที่สัปปายะเหมาะกับการปฏิบัติธรรมเหมาะกับการพักผ่อนของศรัทธาญาติโยมเหมาะกับการที่มาทำบุญสุนทรทานกันที่นี่อันนี้ยึดเจตนาเก่าของครูบาอาจารย์เสริมสร้างศรัทธาก็คือเนี้ยจะได้ฮือศรัทธาทั้งหลายเนี่ยโอ้ได้มีศรัทธาประสาทะเรื่มใสในพระพุทธศาสนาเข้าใจถูกต้องในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอาพระสารูปปิมปามาไว้ในศาลาที่เหมาะสมสร้างศาลาฮือใหม่ศรัทธาเหยโอ้ศาลาหลังใหญ่เหมาะงามซึ่งก็ได้ตานไปแล้วละศาลาอันนี้นะตานจ่อฟ้าใบละกาตลอดถึงตัวศาลาไปแล้วเมื่อเดือนก่อนบัดเดี๋ยวนี้ก็ถึงตาของการที่จะมาตานสำหรับเก้าอี้สำหรับโต๊ะต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์เพิ่นกหันว่าโอ้อันโต๊ะเก้าอี้ที่ได้รับบริจาคมาเปิ้นก็เป็นโต๊ะเก้าอี้เก่าที่ผ่านมานั้นเปิ้นโอ้ครูบาอาจารย์แต่ละวัดละวาเปิ้นมีเก้าอี้ใหม่เปิ้นก็เอาชุดนี้มาไว้ฮือที่นี่มันก็เก่าชำรุดทรุดโทรมไปก็เอามาโทสีทำสีทาสีเหี่ยใหม่ก็เป็นว่าทาสีบางครั้งนั่งไปนั่งมาก็ติดเสื้อติดผ้าติดกางเกงติดอะไรอย่างไปติดจีวรตุเจ้าไปก็มีศรัทธาเหยแล้วก็บางครั้งบางทีนี่มันของมันใช้งานมาแล้วหลายปีแล้วมันก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาบางอันก็นั่งไปนั่งมาฮักก็มีวะก็การทำให้เกิดครูบาอาจารย์ก็คิดว่าโอ้กว่าศรัทธาญาติโยมมาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานแล้วจะมาได้เจ็บได้ไม่เหี่ยก้าอินะก็เลยว่าเขาจะซื้อเก้าอี้ใหม่มาสัก200-300ลองอู้กันพอเพื่อจะมีศรัทธาญาติโยมเปิ่นเมตตาเป็นเจ้าภาพกันมาเนาะโอ้พอครูบาอาจารย์เปิ่นมีมติกันประกาศตกลงกันไปแล้วปรากฏว่ามีศรัทธาเปิ่นให้หอมมาศรัทธาก็เก้าอี้ก็ได้ครบแล้วบัดเดียวโต๊ะก็ได้ครบแล้วเป็นโต๊ะสแตนเลสอย่างดีนะอันตุลุงยองบัดเดี๋ยวนี้ขอปอนตุลุงกำลังไปปั่นปอนฮือสถาตั้งบนสำรับกับเขาเปิดเอามาถวายเป็นจังหันเจ้าเนอะมีแล้วล่ะท่านพระครูล่ะโอ้สัตตุบัจจัยหันพระครูเปิดนั้นดูแลกิจการอยู่ทั้งรุ่มบัดได้ควบคุมดูแลอยู่เนาะถ้าเป็นพระครูก็ซ้ำดีเนอะศรัทธาจะได้พบปะเปิดก็ช่วยกันหลายๆอย่างเนาะศรัทธาเนาะท่านพระครูก็บ่ได้มาอยู่บ่ได้เนอะศรัทธาเฮยมาพอมาทำก็จำเป็นต้องเป็นศาลาเก้าแห่งคนหนึ่งนะถ้าบ่มีศาลาเก้านี่มันลำบากเนอะคนนั้นจะเอาจะนั้นคนนี้จะเอาจะนี้มติมันบ่เป็นน้ำแล้วมันบ่ตกลงกันถ้ามีศาลาเก้ามีคนดำเนินการแห่งคนหนึ่งจี้เอานั้นไว้นั่นจะเอานี้ไว้นี่มันจบก็จำเป็นท่านพระครูอภิวัตรจำเป็นต้องจี้เนาะเพราะเป็นผู้นำบุญสุนทรธรรมนำกินน้ำตาลนำเนี้ยนำสั่ง ก็จะตุกเหลือเปิ่นน้อยศรัทธาเหยตัวน้อยเหลือเปิ่นก็ตุกเหลือเปิ่นเนาะครูบาอาจารย์ตนเมตตาเนอะเป็นตัวแทนของศรัทธาญาติโยมเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาดำเนินการอยู่ในขณะนี้อู้ถึงเรื่องการทำบุญศรัทธาเหยพอครูบาอาจารย์ปนอย่างขึ้นมานะก็แปลกเหมือนกันมหัศจรรย์ใจเหมือนกันที่ดอยนางแก้วเนี่ยก้องเป็นว่าจะเอาเก้าอี้ต่ออี้อินะจะศรัทธาทั้งหลายใจเวลาบ่ใจถึงเดือนเนอะได้ครบตามจำนวนมดแล้วก็เป็นเก้าอี้อย่างดีตัวกวนดีไซน์แบบงามเนอะศรัทธาเอาใส่กันสวมกันแล้วก็งามเรียบร้อยดีเป็นเก้าอี้สีก็เหมาะเป็นสีน้ำตาลแข็งขรึมดีเหมาะกับที่จะอยู่ที่บนหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ตะวาญาติโยมบางท่านเปิ่นก็มาตานไปแล้วโยมแม่น้อยแม่บุญยวงอีแม่ก็มาตานไปแล้วแถมบ่เปาก็ยังมาหอม
ร่วมธรรมยตราเพื่อการศึกษาของอาตมาไปตัวนะแต่ว่านี้ก็ขอบคุณอนุโมทนาทบุญกับโยมแม่น้อยกับครอบครัวลูกหลานของเปิ้นเนอะลูกหลานของเปิ้นแม่ย่าแม่ย้ายแม่มอนเปิ้นสนใจทำบุญสุนทรทานสนใจเรื่องกินเรื่องตานลูกหลานเปิ้นก็ติดตามลำตัวศรัทธาเฮยมีหลานน้อยอยู่คนหนึ่งมาโดยเปิ้นเป็นคนที่ชอบไปวัดไปว่าชอบฟ้อนชอบรำชอบจ่อยคนเท่าเปิ้นเนี่ยการวะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบทอดเนาะภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายของพ่อของแม่ลูกหลานจะเป็นจะใดนะก็อยู่ตีคนเฒ่าคนแก่จะสั่งสอนอบรมไปทำบุญสุนทรทานไปกินไปตานที่ไหนปลาลูกหลานไปเขาก็จะได้หู้ได้หันสุดท้ายเขาก็จะยะอย่างติแม่อุ้ยแม่มอนได้ยะกรรมนี้เฮาได้สืบทอดแล้วได้คนยะอย่างเฮาได้แล้วก็สบายใจแล้วเนาะอีปอยอีแม่ตั้งหลายแล้วก็ตะวาแห่มคณะหนึ่งเปิ่นกับมาล้อตั้งแต่ตอนเจ้า2 คณะด้วยกันคนติมารอนั้นหัวหน้าคณะชื่อแม่น้อยอย่างเดียวกัน ท่านว่าครูฮับสายอันแม่น้อยมารออยู่นี่นะสักจำลำก็แม่น้อยมารออยู่นี่นะก็อู้ไปแล้วจะได้ว่ากระเดียวก็แม่น้อยกระเดียวก็แม่น้อยเป็นว่ามาปุ๊บเป็น2 น้อย2 คณะวะเพิ่นก็มารออยู่นี่แม่หลวงน้อยคณะที่มาจากต่างจังใหม่ตั้งสันกำแพงข้างกำแพงวัดติดอันมากับแม่ยายพรเขานั้นน่ะแม่ยายบุญยวงอีน่ะชื่อแต่เพิ่นแม่ยายบุญยวงชื่อเล่นแม่ยายน้อยเพราะเป็นลูกล่าเขาเลยห้องอีน้อยแต่ความจริงบ่น้อยเนอะอุ้ยเนอะ อ้วนอุดปุดละลำอุดปุดละบ่น้อยแล้วนะก็มาเป็นตัวแทนของพี่น้องทางสันกำแพงมัดตาลเก้าอี้แห่มสถาและเปิ่นก็มัดตาลอันอย่างต่างๆเนาะเอาสปะสเปดนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า5 รูป5 องค์มาฮับของกินของตาลนะเปิ่นอุทิศผลบุญตาลไปให้เจ้ากรรมได้เวรตาลไปนาสปะสปันตมานี้กะอนุโมทนาสาธุให้เปิ่นไปแล้วสถาตอนนี้ก็มีศรัทธาผู้ใจบุญนำจังหันนำภัตตาหารเจ้ามาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ปฏิบัติธรรมเตรียมสถานที่อยู่ที่นี่ท่านพระครูอภิวัตนวิกรมก็ได้เมตตารับอนุโมทนาเนาะศรัทธาตอนนี้ก็อยู่ที่บนศาลาใหญ่หั่นเนาะภาพบรรยากาศอยู่ตั้งบนดอยเพตอนนี้ก็ยังบ่มีไผ่นักเตื้อมีศรัทธาญาติโยมมา 3-4 คนอยู่มีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ด้วยกันนี่8 รูป 8 องค์9 รูป 9 องค์กับสามเณรน้อยแห่มตนนึงแล้วก็มีขโยมของหลวงพ่อตุปูมอนนะตุอุ้ยอีนะตุลุงเป็นบอกตะวาจื่อเหมาะดีหอตุอุ้ยอีนะก็เตือนจังว่าหลวงปู่หลวงตาหลวงลุงหลวงน้าหลวงปี่หลวงน้องอีนะบัดเดี๋ยวนี้ได้หลวงอุ้ยได้ตุอุ้ยมาแห่มตนนึงอายุ86 ปีมาปฏิบัติธรรมกับลูกกับหลานที่นี่ศรัทธามาปฏิบัติธรรมกันที่นี่มานอนอยู่ในป่าปุ่นไปแตนมงอาตมากุฏิอาตมานอนมงบนเพิ่นนะหลวงปู่เพิ่นมาเปิงใจมงนั้นวะเพิ่นมาก่อน ไปยึดมงอาตมาเหี่ยดีใจเนาะหลวงปู่มานอนอยู่ด้วยกันนี่อากาศก็เย็นแต่เปิ้นก็สู้ไหวสู้ได้เปิ้นว่ามันบ่เย็นแต่ฝังเถอะนะวะอันฝังเย็นกว่านี้แต่หลวงปู่เฮาไปนอนที่ฝังก็รู้สึกอย่างอันนะหลวงปู่หลวงม่อนนี่เป็นว่าอยู่ที่อันแถวสันซ้ายของน้อยฮะนะก็ถามกันไปถามกันมาเป็นว่าฮู้จักกันเหมือนกันฮู้จักกับลูกกับหลานกับญาติกาวงวานของอาตมาที่เปิ้นไปอยู่อาศัยอยู่ไปสร้างครอบครัวที่สันซ้ายวังน้อยปะน้อยบุญปั่นปะน้อยปั่นปะน้อยปั่นปมอปั่นอีนะปมอปั่นหน้าใหญ่ไปมีครอบครัวอยู่ที่หันลูกหลานของเปิ้นก็เป็นผู้นำหมู่บ้านนะศรัทธาเป็นเนาะเป็นไอ้แก้วของเฮาก็อยู่หันเป็นไอ้แก้วแล้วก็อีน้องพรเป็นสทอยู่ในพื้นที่ที่หันเนาะสอบตหรือว่าสทเนาะอยู่ที่หันวันก่อนกับไปที่เมืองฝางเปิ้นก็มาหาศรัทธาตุอุ้ยอยู่แถวนั้นว่าฮู้จักเขาหมดแล้วว่ะนี่ก็บอกเนาะ
ลูกหลานของพ่อน้อยบุญปั่นเอาปักเลยก็อีแม่ไผ่ปักก่อนโจกดีเนอะวันนี้จะถูกหวยแล้วกันนะปักเตยเนอะต้นสตังค์เนอะเอาละศรัทธาอาตมาอนุโมทนาบุญครับอีปออีแม่ทั้งหลายนะที่เป็นเจ้าภาพเก้าอี้แล้วก็เป็นเจ้าภาพโต๊ะสแตนเลสนี่โอ้บ่ได้ครบได้ข่วยแล้วแต่มีศรัทธาบางพ่อว่าอีแม่ก็ไข่หอมเก้าอี้น่ะได้ก็เองน่ะบ่อยากนะอีแม่มันจะบ่ได้ว่ะเก้าอี้ไอ้อย่างต่างๆนี่วันหน้าวันตามันก็ช้ำรุดสุดโทรมไปนะมันก็จะต้องเปลี่ยนจะต้องซ่อมจะต้องซื้อมาเพิ่มมาเติมแหมซึ่งเปิ่นจะเอาสตางค์เนี่ยเก็บไว้ที่กองทุนกองทุนของพระธาตุสีสองเมืองกองทุนที่เปิ่นตั้งไว้แล้วเนี่ยมีเลขที่บัญชีไว้เรียบร้อยแล้วปัจจัยทุกอย่างที่อีปออีแม่สมทบมาเนี่ยหอมมาเตอะบอกว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างเปิ่นเอาเข้าไว้ส่วนกลางอันใดบอกกุ้มบอกปอก็เอาตรงนี้ไปใจมันก็เข้าไปตีเดียวกันฮะเนาะเนอะก็เท่ากับว่าเก้าอี้ติดอีแม่ตั้งใจตานอีแม่ก็จะได้เก้าอี้ไปตัวนะครับเนาะแล้วบัดเดี๋ยวนี้นอกจากเก้าอี้ได้เก้าอี้แล้วก็ยังแหมเปิ่นก็ยังได้แปลงห้องเก็บของแหมนาสถาบัดเดี๋ยวนี้ห้องเก็บของก็คือเก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะที่อีปออีแม่เป็นเจ้าภาพนั่นแหละเปิ่นก็แปลงอย่างดีไว้ตั้งหลังนี่มีรั้วรอบขอบชิดมีห้องเก็บอย่างดีโอ้ไผ่จะใจเอามาใจโดยพละการเอาไปใจไว้ปื้นก็ไม่ก็ตอกเอาไปฮักไปเหี่ยงบัดได้เปิ่นจะต้องเก็บต้องยะไว้เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการมีงานถึงจะเอาออกมาใจจะต้องมีกุญแจแท็บขะแจไว้แท็บกุญแจล็อกไว้ถ้าเอาปล่อยนี่คนเฮามันแบบเหมือนกันศรัทธาพี่น้องทั้งหลายโอ้เปิ่นแปลงอันเสวียนล้อมก็ไม่ไว้เปิ่นต้องการเอาใบไม้ไปใส่โอ้เขามาหารบ่ใจว่าเอาขยะไปใส่วะเอาถุงหิ้วก็ดีเอาทองโฟมก็ดีอีวะเอาขวดน้ำเปล่ากินแล้วเอาไปจงใส่โอ้ยไม่จะกลับแล้วกะโอ้มาเร็วไปเร็วนี่ฮะโอ้ยังมาละกันง่อมอยู่นี่นะนึกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนลุกตั้งไรมาโอ้ขุนเหลานั่นนะเขาถึงว่าแล้วพี่น้องขุนเหลาบ่ใจละกันนะโอ้ไปเก็บกาแฟอยู่ก็เอากาแฟสดมาให้จริงป่ะบ่บึดมาเห็นนะเก็บกาแฟแล้วบ่คืนมาสวดมนต์ด้วยกันเนอะปากันมาไปให้รู้เจ้าง่อมกันอันนี้เจ้าภาพเก้าเนอะขุนเหลานี่นะหม่อนพระศรีสองเมืองของพี่น้องขุนเหลาต้องมาจ่วยกันพอกันกอยแล้วแต่พี่น้องเขาตั้งหมดนะเอาพี่น้องขุนเหลาเพิ่นจะไปเก็บกาแฟก่อนแม่เลี้ยงตึงนั้นศรัทธาเฮยแม่เลี้ยงกาแฟตึงนั้นเพิ่นเอาจังหันเอากับข้าวกับป่ามาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าตอนเจ้านี้เนอะอนุโมทนาด้วยอีแม่เนอะฟังไปแล้วจ้างลูกน้องไว้หลายเอานี่ก็มาแหมแล้วตั้งใดปางน้ำทุเอาละขุนเหลามาแล้วบัดเดี๋ยวปางน้ำทุมาแล้วครูบาอาจารย์เนอะท่านพระครูอยู่บนอีแม่ไปเลยถ้าจะได้ถ้าเปิ่นมาอยู่กับม้านี่ก็ได้อย่าลวดปั่นป้อนเฮือนี้ก็ได้เอาว่ากันไปเนอะถ้าโอ้ขึ้นดอยอิฐอีแม่ก่อนย่างหายใจก่อนกะไปย่างหายใจเอาเม็ดออกเนี่ยไปย่างหายใจให้ดีๆเดี๋ยวจะหายใจบ่ออกเป็นลมนี่บัดต้าเนอะปางน้ำทุมาแล้วศรัทธาพี่น้องโอ้เทวดาเปิ่นถึงหู้ดีด้วยนะครูบาอาจารย์เปิ่นมาปฏิบัติธรรมมาอยู่ที่นี่บ่ได้ก็ได้พี่น้องปางน้ำทุพี่น้องขุนลาวนี่ละเอากับข้าวกับป่าข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายตุลุงเกียมอันมาม่าใส่ถ้วยไว้หันสงสัยจะเป็นหมันเสร็จแล้ว ตุลุงว่าอันของอันทุกปีหนุ่มเอา3 ซองตะกี้เขาจะเอา2ครับเพราะอีวะเนาะว่าได้แล้วตุลุงเหยบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาญาติโยมเปิ่นเอาจังหันข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายแล้วจะต้องฉลองศรัทธาเปิ่นเนอะก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายตั้งอกตั้งใจทำข้าวน้ำนำข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาจัดสถานที่มาปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาทั้งหลายอันเนี้ยการที่เฮาจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนี่ยบัดใจเงี้ยง่ายๆเนอะศรัทธาถ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบ่มาที่นี่เนาะเฮาจะเอากับข้าวกับป่ามาถวายให้ไผจะได้
ถ้าว่ามีกิจการการงานกันที่นี่แล้วไผจะมาร่วมบุญร่วมกุศลที่นี่ได้ศรัทธาเนาะบัดเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นร่วมบุญกับเก้าอี้เนาะตู้ลุงเนาะอ่านไปตามนี้เนาะเอาแม่จันว่าแม่จันป่างิ้วเวียงป่าเป้าทำบุญท่านพระครูอภิวัตร100ท่านพระมหาสมชาติ100ตุลุงยองกันเทศ100บำรุงสถานีตุลุงแห่ม100บวชยอดทำบุญยอดเก้าอี้แห่ม100รวมแล้วเป็น500 บาทโอ้เปิ่นเขียนมาเป็นอย่างศรัทธาเอาอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะอ่านให้อีแม่แล้วเนาะแล้วใจแล้วเนาะแม่เนาะแม่จันป่างิ้วนะแม่จันป่างิ้วเวียงป่าเป้านะอีแม่ก็ฝากมาแล้วนะเรียบร้อยเนอะอนุโมทนาบุญให้ครับอีแม่เนาะได้บุญได้กุศลครูบาอาจารย์ครับแล้วก็จะได้นำปัจจัยไปทำไปใช้จ่ายให้ตามวัตถุประสงค์ที่โยมแม่จันป่างิ้วได้แจ้งมาติระบุมานีเนออนุโมทนาสาธุอายุวโนสุขังปะลังศรัทธาตั้งหลายว่าถึงทำบุญตะกี้ต่อแห่มการที่เขาจะมีโอกาสทำบุญโดยการนั้นก็เป็นเรื่องยากนะเพราะบุญบางเตื่อนั้นการทำทานจะให้เกิดบุญเนี่ยบุญนักบุญหน่อยมันก็แล้วแต่นะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันมีประโยชน์ก็บ่มีสิ่งที่เขาจวนกันเนี่ยจวนกันทำนะเป็นบุญเป็นกุศลแต่ก็บ่ใจถ้าเป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลแต่สร้างแล้วมันได้ใจประโยชน์สร้างแล้วคนทั้งหลายเปิ้นได้ใจอันนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศลแต่นะแต่ถ้าบ่อย่างอันมันก็ได้บุญน้อยลงมาได้บุญนึ่งแต่มันได้บุญน้อยลงมาศรัทธาพี่น้องเฮาก็ต้องพอเหมือนกันเวลาจะทำบุญว่าครูบาอาจารย์เปิ่นเนี้ยแต่ก็หรือว่ามีเหตุมีผลเพียงพอก็วัดวาอารามเปิ่นก็ใหญ่โตแล้วเปิ่นก็ยังสร้างอยู่ยังเนี้ยนั่นเนี้ยนี่อยู่สร้างแล้วก็บอกค่อยใจประโยชน์อะไรหยังเขาก็ต้องพอว่าเหมาะสมก็บ่เหมาะสมเนาะอย่างที่นี่ก็เหมือนกันครูบาอาจารย์เปิ่นก็สร้างเอาตามความเหมาะสมนะศาลาก็อู้จากันว่าเอาหมออีเป้อเนาะใหญ่ไปนักไปงบประมาณมันก็เปลืองมันก็เสี่ยงนักแล้วมันก็ใช้ประโยชน์อย่างบัดเต็มที่เอาที่มันใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ก็พออีนะอันนี้ก็คือที่ครูบาอาจารย์เปิ่นตั้งใจนี่อีแม่อย่างจ้าถวายสมมุติมันดีกาเดี๋ยวก็จะเอาบันทึกบัดเดี๋ยวนี้เลยกันนี่สาธุบุญรักษาแม่เจริญปอนโยมแม่ชื่นใจวันไพวันเนาะพร้อมกับลูกหลานตันเต้าบ้านปางน้ำทุดอยสะเก็ดเนเอาปัจจัยมาถวายธรรมญาตราเพื่อการศึกษาก็ขอพระนาบุญกุศลที่แม่ได้ทำนี้จงเป็นพระวะปัจจัยให้แม่และครอบครัวมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเนอเกิดสติปัญญาปัญญาขึ้นกับแม่ตลอดไปมีปัญญาแก้ไขปัญหาอันอย่างต่างๆในชีวิตก็จะว่าต้องเกิดขึ้นเนาะเฮาได้หอมอันนี้ของอิล่าก็ขอเฮือพญาหม้อเก่งเนอะเป็นคุณหมอเนอะลูกหลานเนอะสาธุคุณหมอน้อยของตุลุงโลนี่นะหลานน้อยมาโดยแม่แม่ยายชื่นใจไพวันเนาะชื่นใจชื่อเปิ้นก็งามนะฟังชื่อแล้วก็ชื่นใจนามสกุลไพวันอยู่ในป่าอยู่กับเขี้ยเขาไพแปลว่าป่าวันก็เขี้ยเขาเนอะแม่เนอะไพวันชื่นใจไพวันเป็นคนที่ชอบป่าชอบสิ่งแวดล้อมศรัทธาตั้งหลายอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนาะเอาสมุดบันทึกมาอย่างกับหู้ว่าสมุดบันทึกของเฮามันปุ๊ดไปนี่นะเอาสมุดบันทึกมาว่าดีแล้วเนาะก็จะเอาติดย่ำไปตัวเนอะเอาไว้จดจานจื่อเสียงเลี้ยงน้ำอายังต่างๆติศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเปิ่นหายหอมอันนั้นอันนี้มาบางเตื้ออาตมาก็จะต้องจดช็อตโน้ตไว้เดินตังไปที่ไหนคนนั้นคนนี้เปิ่นหายหอมก็ต้องช็อตโน้ตจดไว้ศรัทธาตะวานี้ก็มีญาติโยมเนาะอันที่เปิ่นร่วมบุญร่วมกุศลมาก็ขออนุญาตเวลาตรงนี้สักหน่อยประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบพี่น้องตังเวียงป่าเป้าตอนนี้ก็ฟังอยู่กันเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตอ่านชื่อเสียงเรียงนามเพราะเปิ่นหอมมาที่ดอยนางแก้วนี่ก็มีแต่ว่าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ไปครับมาก็เปิ่นบอกว่าอีแม่ไปบ่ได้เนอะท่านมหา
ขอพ่อกำนันมาส่งแวะหาแม่กำได้ก่อบอกว่าโอ้ได้กับโยมแม่เดี๋ยวแค่บอกพ่อกำนันเปิ่นก็โทรหากันเรียบร้อยแล้วเปิ่นก็ป่าแวะที่บ้านโยมแม่เนาะโยมแม่คำอีกฮะแต่ว่านะโยมแม่ครูแม่คำแม่ครูแม่คุณหมอหลายท่านหลายคนก็รอกันโยฮันก็ไปพบไปปะกันก็จะขอประกาศประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงเรียงนามฮือศรัทธาญาติโยมได้รับฮู้เนออนุโมทนาบุญด้วยกันครับเปิ้นเนาะก็มีโยมแม่นางจันสมพรหมอินถาพร้อมครอบครัวร่วมบุญมากับธรรมญาตรานี่100 บาทขอบคุณอนุโมทนาบุญแม่ยายสมพรชัยวงศ์เนาะก็ร่วมบุญมาแหม100 บาทนะแล้วนี่มีแม่ย่าบุญยวงตะวานิติมาเนะแม่ย่าบุญยวงแสบพันเนาะแม่น้อยนี่นะสันกำแพงหมู่1ถวายมาเหมือนกันแล้วก็มีโยมเปิ้นบ่ฮื้อประกาศท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์อาตมาเนี่ยท่านพระอาจารย์อรุณเปิ้นบ่ฮื้อประกาศมาเปิ้นหอมธรรมยาตรามาก็หอมประกาศไปบ่ประกาศแล้วแต่อู้ให้ฟังบ่ได้ศรัทธาแล้วก็ครอบครัวสารพีครอบครัวพิชยพิญโยครอบครัวคัตติยะร่วมบุญธรรมยาตรามาแห่มโอ้อันนี้เป็นจำนวนตัวเลขสูงอันละเนอะ2,000 บาทอนุโมทนาบุญครับอีแม่ไปที่โรงเรียนขนาดเล็กเนอะแม่แล้วก็นายสมศักดิ์นางสี่วันกล่องน้อยตานไปหาเทวบุตรเปรวดาเนาะอันนี้ก็ถวายมาตะวานี้200 บาทแล้วก็นายอภิชาตินางอัมพรกิจจาธรพร้อมกับลูกหลานร่วมบุญดอยนางแก้วเอา200 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะประกาศขึ้นแล้วปักต้นพระป่าให้อีแม่เลยอาจารย์แล้วก็ร่วมบุญมาเนาะท่านร้อยตำรวจตรีประเสริฐนางรัตนาพรนายวายุนางวราพรเนาะนางสาวพิชยานันทวันอันร่วมบุญธรรมญาตรามาแม่จันเปงใจกันทะบันโป่งหนองตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายร่วมบุญธรรมญาตรามาแหมนายอภิชาตินางอัมพรกิจจาธรพร้อมลูกหลานก็ร่วมบุญธรรมญาตรามา300แม่เรือนคำแก้วแปงจันเวียงป่าเป้าบ้านโป่งหนองเนาะพร้อมลูกหลานถวายปัจจัยก็ร่วมบุญมาแหม500 บาทเวียงป่าเป้าเหมือนกันหนองอึ่งเนอะแม่เกี่ยงคำสุภามูลพร้อมครอบครัวลูกหลานโอ้โยมแม่เกี่ยงคำสุภามูลนี่ละแต่ว่าไปบ้านโยมแม่มาโอ้ขอบคุณกันต้อนรับครับสู่ดูแลได้สนทนาธรรมด้วยกันก็ฮู้ว่าอีแม่และครอบครัวญาติกาวงวานที่มาอยู่รอกันที่หั่นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นสัมมาทิฏฐิเนาะติดตามครูบาอาจารย์ไปกุฏิกุแห่งที่เปิ่นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันโต๊ะเก้าอี้ก็ได้หอมมาแล้วเนาะอันนี้ร่วมบุญธรรมญาตรามา 3,000 บาทเนอะอนุโมทนาบุญขโยมแม่เนอะแม่สมศิลป์เชื้อปาละร่วมบุญมาแหม100 บาทแม่พรชิลิป่อเสมาก็ว่าสเมาบอกฮู้นะ100 บาทเวียงป่าเป้าอีป่อเอาบัตรนัดจื่อตัวใดนะนางบัวเขียวแสงแก้วมาแหม60 บาทแม่แก็บแก้วอินสว่างร่วมบุญมาแหม100 บาทเนอะบ้านสันสลีแม่นางทิพวรรณจันทวงศ์ก็ร่วมบุญมาแหม100 บาทแล้วก็แม่อัมพันธ์ชัยกันทะบ้านหัวเวียงหมู่1ตำบลเวียงป่าเป้าเฮาบ่ได้แกะพอตั้งในอีแม่อัมพันธ์ชัยกันทะอ่านเวียงป่าเป้าเหมือนกันเนอะบ้านเลขที่40หมู่1ตำบลเวียงเนาะก็อนุโมทนาบุญแม่เพ็ญจันทร์สิริปัญญาก็ร่วมบุญมาแหม1 แล้วก็นายธนาวัฒน์นางสิริปัญญาบ้านดงไหลหน้าเนาะร่วมบุญมาแหมอนุโมทนาบุญเนอะนายสรสิทธิ์สิงห์บัณฑิตร่วมบุญมา100 บาทนางสาวพิจิตราสิริปัญญา100 บาทเด็กหญิงรัชดาพรสิงห์บัณฑิตเนาะ100 บาทเด็กหญิงเบญญาดาสิงห์บัณฑิตก็แหม100 บาทแม่ชีกันธนีไสยะเวียงป่าเป้าอนุโมทนาร่วมบุญมาแหม300 บาทแม่ธิดาป่อสนันสีใจร่วมบุญมาต่อใดบ่ฮู้อยู่ในซองเนื้อพร้อมกับลูกหลานแม่อุ้ยนางคำอ้ายก็ร่วมบุญมาถวายธุดงค์ธรรมญาตรา1 แล้วก็ถวายมาร่วมบุญกระโต๊ะเก้าอี้ดอยนางแก้วเนอะแม่ยานาง
แม่ยาวินางเนาะขอบคุณแม่วิแม่ยาเนอะแม่สมพรชัยวงศ์ก็ร่วมบุญมาแม่บุญยองแช่พันอันนี้เรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุกับกล่องบุญกล่องกุศลกับศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนเอาละอนุโมทนาฮือแล้วเก็บใดเนอะศรัทธาทั้งหลายบางคนบางเตื้อบางทีบ่ได้อนุโมทนาฮือเปิ้นก็บ่แล้วใจอีแม่ฟังอยู่นะท่านก็บอกประกาศอีนะก็เอาตามนี้เนอะอีแม่ถ้ามีเวลาก็จะประกาศแต่ถ้าบ่มีเวลาก็ขอสุมาอภัยอาตมาคิดว่าการติดตั้งอกตั้งใจทำบุญสุนทรทานนั้นมันได้บุญตั้งแต่อีปอยอีแม่ตั้งใจแล้วเนาะแต่อย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ้นบอกบุญเกิดจากจิตที่เฮามีเจตนาตั้งใจดีแล้วนะเปิ้นว่าการฮื้อทานเนี่ยบุญมันจะเกิดอยู่3ระยะด้วยกันนะสถาระยะที่1คือระยะที่ก่อนที่เฮาจะทำทานใจเฮากึดไปเปิ้นตานเก้าอี้ได้ยินครูบาอาจารย์เปิ้นว่าเปิ้นจะตานเก้าอี้บัดเดี๋ยวนี้อีแม่ก็ไข่ตานด้วยเปิ้นเนี่ยเปิ้นตัวเท่าใดก็ตัว300ก็โอ้อีแม่ใครได้ตัวนึงอีน่ะกึดไปอย่างอีปกตัดสินใจว่าจะตานด้วยเปิ้นสถาอันนี้ได้บุญแล้วนะบุญคือความสุขใจโอ้เป็นเจ้าภาพเจ้าสถาเอาสตังค์ใส่ซองเขียนไว้เขียนจืดตัวเก่าไว้เหียอุทิศไปฮือไผเขียนไว้เหียอยากติดไว้ในซองเรียบร้อยเอาสตังค์ใส่ไว้เรียบร้อยเอายองไว้หิ้งพระก่อนสถาวิธีทำนะยองไว้หิ้งพระก่อนถวายที่พระพุทธไปเลยสถาอันนี้เนอะอุ้ยเจ้านะลูกก็จะถวายไปห่วมบุญกับเปิ้นที่เก้าอี้42เมืองเนอะอีนะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าที่ลูกเต้าได้ตานเก้าอี้ในครั้งนี้ตานถวายไว้กับพระพุทธศาสนาคนทั้งหลายครูบาอาจารย์ได้ใจได้สอยผู้ขานี้เกิดมาจากใดที่ไหนไปนั่งที่ไหนก็ขอให้มีเก้าอี้นั่งอีนะจะไปเขามาลูกเก้าอี้ข้าเจ้าอีนะก็ต้องบอกไปอย่างนี้เอามาลูกวางเลยเดี๋ยวตุลุงจะประกาศมาแล้วสาวน้อยคุณหมอน้อยของตุลุงมาแล้วโยมแม่ชื่นใจร่วมบุญวันนี้เนอะทำบุญวันเกิดด้วยกันอีแม่เกิดวันที่11กุมภาเนาะแม่ชื่นใจไพวันนี่นะอายุวันโนสุขังพลังแฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะเอาบุญไปนักอีแม่ไปฝากลูกฝากหลานได้ทำบุญวันเกิดของอีแม่โดยแม่ชื่นใจไพวันวันนี้วันที่13อีแม่เกิดย้อนหลังไป2 วันเนาะดีแล้วเกิดมาเป็นคนดีได้พบพระพุทธศาสนาได้ฟังน้ำฟังธรรมอีแม่เป็นบุญของแม่แล้วนะเอาละอาจารย์เนอะอาจารย์ซ่ออันติดใส่ซองมาไว้จิ้มเนอะใส่ซองแกะแล้วก็ใส่ซองอันนี้ก็เอาห้อยให้เปิ่นหรือว่าเอาใส่ตู้เลยก็ได้ครับหีบตู้บริจาคนะตู้ลุงอยู่ท่าใดบ่ฮู้นะบ่ได้เอามาไว้กับเธอตั้งหลังเอามานี่เหรออาจารย์เอามาตั้งเอามาใส่แล้วเอาใส่หั่นอ่านแล้วก็ใส่ตู้ไว้ก็ได้เปิ่นนับกันบรรลุนนางสาวปริญญธิดานายพศวัตรเพ่งอินเนาะตานหาแม่บงกฎใจปิ่นเนอะอันนี้บ่ได้พอทางในเนอะสถาเอาละอนุโมทนาบุญกับแม่บัวคำใจปิ่นตานหาพ่อสิงแก้วแม่ตุมมาชัยโยตุลุงขยมมาแล้วตุลุงเป็นขยมแล้วเด็กหญิงจิรัชยาเพ่งอินตานไปหาพ่อเกิดแม่เกิดที่ไปบนอนุโมทนาสาธุหลานน้อยแม่ชื่นใจไพวันปางน้ำทุตานไปหาพ่อสิงแก้วแม่ตุมมาชัยโยท่วมบุญพระป่าพระธาตุ42เมืองอนุโมทนากับโยมแม่เนอนางสาวเจษฎาพรไพวันก็ตานไปหาพ่อสุขำไพวันลุงอ้ายไพวันทรัพย์ประสัตน้อยใหญ่ตั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนาบุญกับอีแม่ดีแล้วเนาะรวมบุญกันบุญกุศลที่เฮาทำเจตนาตั้งจิตเจตนามาแต่บ้านแต่จองอันนี้แม่ชื่นใจไพวันปางน้ำทุดอยสะเก็ตตานเอาไว้ไปหน้าถวายกันเทศตุลุงตุลุงยองถวายเป็นกันเทศตุลุงเปิ่นเทศทำกำเมืองหลายผูกหลายกันบางครั้งบ่มีไผเป็นเจ้าภาพเนอะศรัทธาวันนี้ตุลุงเปิ่นมาที่นี่ศรัทธากับว่ากุเตื้อได้ฟังตุลุงบ่ได้หอมกันเทศวันนี้หอมกันเทศตุลุงเหตุกรรมลุกอินะก็อนุโมทนาแบบบุญแต่นตุลุงเนอะศรัทธา
ศรัทธาห้อมกันเทศมาตุลุงก็จะได้มีกำลังจิตกำลังใจไปเตรียมเสาะซื้อทำใหม่มาพ่องไออย่างมาพ่องตุลุงเป็นว่ากว่าจะเทศทำในผูกหนึ่งนะผมเรียกเป็น3-4 เตื้อพุ่นนะท่านมหาว่าตาบ่ค่อยดีบางข้ามบางกรรมมันบัดจับมันต้องมาเรียกมาเลี้ยงแหมกรรมโอ้ศรัทธากว่าติตุลุงเป็นจะเทศได้เนี่ยตื่นมาตี 1 ตี 2นี่เรียบทำ2-3 รอบแล้วมาเทศให้ศรัทธาฟังนะเปิ่นมีความเปลี่ยนเนอะศรัทธาอาตมาหันครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ดีใจเนอะตุลุงนี่เป็นจิตอาสาที่บัดต้องใจบัดต้องวานบัดต้องมีคำสั่งหู้เปิ่นมีการมีงานสำคัญที่ไหนควรจะช่วยครูบาอาจารย์เปิ่นไปเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของพระสงฆ์ที่มีจิตอาสาอาตมาก็ถือเอาครูบาอาจารย์หมู่เนี้ยเนาะเป็นต้นแบบเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมาอาตมาก็พยายามจะปฏิบัติตามเปิ้นจะได้บรรนักบรรณาเท่าใดก็ได้สักเล็กสักน้อยของครูบาอาจารย์ก็ยังแขวนศรัทธาเนาะก็เป็นจิตอาสาร่วมกันด้วยกันเอาละตะกี้อู้ถึงเรื่องว่าการจะทำทานนี้ก่อนที่จะทำนี่มีจิตใจเจตนาที่ดีกึศดีมันก็ได้บุญแล้วนะศรัทธาบุญเกิดขึ้นแล้วเพราะจิตใจของเขาเบิกบานที่จะฮื้อตานเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเพื่อได้รับความสุขเพราะทรัพย์สมบัติของเขาทรัพย์สินของเขาทรัพย์สินของเขาสตังค์ของเขาถ้ามันอยู่ในกระเป๋าของเขามันก็เป็นกระยุประโยชน์กับตัวของเขาเต่าอันแต่อันนี้เขาสละออกไปลูกศรัทธาโอ้สตังค์กว่าจะได้หามาบาท1 10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทเก็บหอมรับลิบไว้โอ้ได้ยินเปิ้นว่าเปิ้นจะหอมเก้าอี้กันโอ้มีจิตที่เป็นเบิกบานมีจิตใจเจตนาอยากจะได้บุญได้กุศลด้วยครูบาอาจารย์มาให้มาหอมกับเปิ้นศรัทธาไปถอนสตังมาไปแกะออมสินมาไปเอาสตังมาหอมเปิ้นบางพ่องหอมได้โต๊ะตัว1-2 ปันนะ100 ปัน900ก็ถือว่า2 ปันนะบางคนเปิ้นก็ซ้อม2 ปันมาศรัทธาอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลวงที่ศรัทธาอีป่ออีแม่ได้ร่วมกันสร้างกันกึศกันยะกรรมทำติดตามครูบาอาจารย์หันเปิ้นยะเปิ้นสร้างเปิ้นทำอันนั้นอันนี้เกิดประโยชน์เขาก็หอมกันมาโอ้ถ้าศรัทธาบ่หอมมามันจะไปกุ้มมันจะไปได้อย่างศรัทธาถึงวันนี้ครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่แต่ว่าโอ้คิดว่าอันนี้ดีนะเนาะเขาว่าเขาอันนี้ดีถ้ามีเก้าอี้ก็จะดีนะอาจารย์มันจะเป็นเก้าอี้ใหม่เป็นเก้าอี้ที่โอ้บัดใจงานได้10,000อยู่ที่นี่ไปเอาจัดเอาเลี้ยงอย่างมันก็ดูดีดูงามเรียบร้อยพอได้อู้กันอย่างอี้แล้วปุ๊บก็มีมติอู้กันออกไปเพราะอู้กันออกไปศรัทธาพอทราบข่าวตัวอันก็จับจองกันเป็นคนไปคนละตัว2 ตัวอย่างหลวงปู่ตุอุ้ยเนี่ยเอา50 ตัวก่อนว่าเอา50 ตัวไผ่บปอแล้วก็ยังมาปฏิบัติธรรมตัววันนี้จะมาทานเก้าอี้นะศรัทธาทั้งหลายจะมาทานเก้าอี้ของเปิ้นตัวที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพมานั้นอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกัตุอุ้ยเนาะมาปฏิบัติธรรมเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยบปอก็ยังเป็นเจ้าภาพเก้าอี้แฮมเก้าอี้ก็เอามาเป็นเอาปัจจัยมอบให้แจ้งไปให้กับติโยมแม่จงดีเนาะเปิ้นอยู่เมืองฝางโยมแม่จงดีที่เมืองฝางนี่โอ้เป็นผู้ที่รับเป็นสะพานบุญนะศรัทธาเปิ้นบอกกึศว่าเป็นความทุกข์ยากเป็นความลำบากอะไรอย่างโอ้คนทั้งหลายโทรไปหาเปิ้นถ้าบอกว่าจะหอมนั่นหอมนี่เนี่ยฝั่งสวะงานตัวเก่าเลยนะโอ้จะหอมเท่าใดจดให้เปิ้นบ่มีตังค์แต่อีแม่ออกคือก่อนได้ก็อีน่ะอันนี้คือสะพานบุญศรัทธาทั้งหลายแล้วก็ถ้าแม่จงดีเปิ้นเป็นคนดำเนินการให้แล้วพี่น้องเมืองฝางก่อนแล้วใจแล้วเนี่ยถ้าไปตีแม่จงดีหันจบเนี่ยเปิ้นว่าอย่างอีอันนี้ก็คือสะพานบุญติคนทั้งหลายเปิ้นหู้ข่าวแล้วเปิ้นก็หู้ข่าวบุญแล้วเปิ้นก็แจ้งไปหาตนเก้าตนกกที่เป็นสะพานบุญบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นฮือดำเนินการแทนเปิ้นไปเลยศรัทธาอันนี้อย่างอาตมาบอกว่าไผ่ที่จองเหรียญคงค้างเนี่ยจะโทรมาจองเพศบัดต้องละโทรไปแจ้งที่อีแม่ฮั่นเลยแจ้งที่อีแม่จะโอนฮือบ่ได้หรือว่าจะโอนมาตั้งเพศตั้งใดก็บอกที่แม่จงดีฮั่นอีแม่เปิ้นก็จะจดรวบรวมได้ต่อใดวันผูกนี่เปิ้นจะรวมจำนวนแล้วนะรวมแล้วว่าพระเหรียญ
เหรียญมีต่อใดเหรียญเงินเหรียญทองมีต่อใดเหรียญธรรมดามีต่อใดเหรียญแม่นางแก้วมีต่อใดมารวมกันรวมเหรียญกันเรียบร้อยก็มาเก็บสตังค์กันแล้วเอาครูบาอาจารย์รูปใดตนใดเปิ่นฮับจองมาฮับสตังค์ญาติโยมมาแล้วเอามาก็ต้องเอามามอบให้กับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นทำหน้าที่ที่จะไปจองไปทำนั้นสตานี่ก็ยากกันเป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวช่วยกันนะศรัทธาทั้งหลายเนาะก็เพราะฉะนั้นนี่ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทั้งบ้านก็ขอให้สบายใจได้นะครูบาอาจารย์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อจะให้ศรัทธาได้บุญให้นักที่สุดถ้าได้บุญน้อยกว่าที่ไปยะสั่งทำบุญได้บุญน้อยเดียวครูบาอาจารย์เปิ่นแบบปายะประธรรมศรัทธาที่ปายะประธรรมนี่ของมีประโยชน์ของดีถึงนั้นของที่จะได้บุญได้กุศลถึงนั้นเก้าอี้นี่นะศรัทธามาหันศรัทธาจะเปิงใจบัดเดี๋ยวนี้อาตมาเปิงใจแล้วเปิงใจแต้ๆเลยละเปิ่นเอาสติกเกอร์ติดไว้ตั้งหลังเหียตัวหนังสือเปียงกันมดงามศรัทธาติดสติกเกอร์ไว้สีสองเมือง 2565ติดไว้ที่หันนะศรัทธาทั้งหลายติดไว้เอาไปที่อื่นนี่ก็หู้เลยละบ่ฮื้อเอาไปที่อื่นเอาใจประโยชน์แต่ที่นี่ต่ออันวัดวาอารามต่างๆจะมายืมไปมีการมีงานเนื้ออีนะก็ขออนุญาตก่อนว่าอันนี้สำหรับใจที่นี่ต่ออันมีปั๊มตาสีสองเมืองนี่เอาไปที่ไหนบ่ได้เนอะศรัทธาทั้งหลายฉะนั้นตลาพี่น้องของเฮาเจ้าข้าทั้งหลายเฮือสบายใจที่ครูบาอาจารย์เปิ่นยะแล้วเนาะก่อนที่จะทำบุญเขามีความสุขแล้วศรัทธาระยะที่กำลังลงมือฮือตานนั้นเป็นระยะที่เขากำลังลงมือฮือตานนั้นทำตานอยู่เองก็ดีใจฮือคนอื่นไปทำตานฮือก็ดีฝากสตังค์เปิ่นมาทำบุญก็ดีเขามีจิตใจโสมนัสยินดีร่าเริงเบิกบานยินดีในตานที่เขาทำอยู่นั้นอันนี้ก็ถือว่าเขาได้บุญตอนที่สองนี่ตอนแรกกึดก่อนนะศรัทธากึดแล้วปุ๊บเอาสตังค์ใส่ซองเตรียมสตังค์ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเอาไปฮื้อตานเอาไปถวายครูบาอาจารย์เอาฝากเพื่อนมาถวายครูบาอาจารย์อันนี้เฮาก็ได้บุญแล้วได้ความล่าเริงไปแล้วหลังจากที่ครูบาอาจารย์เปิ้นฮับแล้วก็อนุโมทนาปั่นป้อนฮื้อศรัทธาปั่นป้อนเขาจะได้ยินบ่ได้ยินก็แล้วแต่ป้อนที่เปิ้นปั่นเนี่ยมันไปถึงเขาแน่นอนเทวดาเปิ้นฮับหู้ฮับทราบบันทึกไว้ในลาภคำสนามลาภคำเรียบร้อยอันนั้นก็คือบุญที่เขาจะได้ขั้นที่สองขั้นที่สามหลังจากที่ทำตานไปแล้วครูบาอาจารย์ตานไปแล้วคนทั้งหลายได้ใจวันดีคืนดีเขาไปหันเก้าอี้ที่เปิ่นอยู่ตามวัดตามวาอารามต่างๆเก้าอี้นี้เปิ่นงามโลมันนึกถึงเก้าอี้ตัวเก่าที่ได้ตานไว้ที่ดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองก็มาคิดว่าเฮานี่ก็ได้ตานเก้าอี้ไปแล้วนะที่ม่อนพระศรีสองเมืองเป็นเก้าอี้ที่งามเหมือนกันบัดเดี๋ยวนี้ก็ดีใจบุญของตัวเก่าแหมเนาะศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือบุญมันเกิดขึ้นแหมระลึกถึงบุญที่ทำไปแล้วก็มีความสุขอกสุขใจจิตใจก็เบิกบานอันนี้ถือว่าการทำบุญนั้นการทำทานนี้มีขั้นตอนอยู่ 2-3 ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่1ก่อนจะทำบุญก็มีปิติยินดีอยากจะทำแล้วก็เอาปัจจัยทายธรรมมาเอามาทำอันนี้ได้บุญแล้วตอนที่2ก็คือเอาไปฮื้อตานเอาไปถวายครูบาอาจารย์ที่จะไปทำบุญในสิ่งนั้นๆถวายทานในสิ่งนั้นๆก็เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นสุดท้ายมาทำไปแล้วมานึกถึงบุญของตัวเก่าก็ปีติยินดีแห่มแล้วศรัทธาทั้งหลายจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็ตามเฮาฮื้อตานเฮาทำบุญอะไรอย่างไปสิ่งมูนี้จะติดตัวติดตนของเฮาไปในสัมปรายภพเป็นปารมีเป็นตานะปารมีที่จะติดตนติดตัวของเฮาไปศรัทธามากึดพอเตอะคนบางคนนะบ้านช่องห้องหอก็บอกมีอยู่บ่มีอยู่อย่างลำบากอยากแค้นอัตคัดคัดสนอันนี้ลองเฮาไปฟังทำมหาวิบากเขาจะหูว่ามันเกิดจากไอ้อย่างจ้าเปิ่นถึงได้เป็นอย่างอันแล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ดีสบายแต่นะ
เพราะอย่างเปิ้นถึงเป็นอย่างอันก็เพราะการที่เปิ้นได้สร้างสมบุญญาบารมีบุญกุศลมาก่อนบัดเดี๋ยวนี้บุญ3-4เรื่องแล้วนะที่เฮาช่วยกันทำที่ดอยนางแก้วอย่างที่1สร้างศาลาอย่างที่2มาทำ4องค์พระเจ้า4-2เมืองสาลูกปิมปานี่สวยงามเนอะศรัทธาแล้วก็ตอนเจ้าฟ้าใบละกาเด้งละกังตีอันกิ้งกองเวลาลมพัดตีเจ้าฟ้าปันลมนี่โอ้เป็นเสียงที่ทำเกิดคือสมาธิเกิดความรื่นรมนะศรัทธาเต่านั้นบปก็มาสร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ศรัทธาทำก็บาใจเจดีย์ธาตุที่จะทำง่ายๆนะพระธาตุดอยสุเทพนี่เป็นพระธาตุที่มีรายละเอียดสูงเปิ่นก็มาสร้างเหมือนเปียบเลยศรัทธาเพียงแต่ว่าจำลองบ่ให้เป็นองค์ใหญ่เต่าองค์พระธาตุดอยสุเทพเต่าอันเพราะสถานที่มันจำกัดบัดเต่าแต่นั้นก็ยังได้พระธาตุดอยตุงแห่ม2 องค์ศรัทธาทั้งหลายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้คือบุญกุศลที่เราร่วมทานกันมาร่วมทำกันมานึกถึงบัดใดกึดเติงหาบัดใดศรัทธาก็จะสุขใจอิ่มบุญเหมือนนั้นเนอะอันนี้ศรัทธาอาตมาก็อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมบัดเดี๋ยวนี้มีเวลาที่จะโทรจอยกันมาสักหน่อย3 นาทีก็แล้วกันมีเวลา3 นาทีปั่นกันคนหน่อยลองฟังพอว่าเปิ่นจะโทรมาจากตั้งใดพ่องฟังอยู่ก็จ้าอีนะเอาฟังจากตั้งใดโทรมารายงานชื่อเสียงเลี้ยงน้ำฟังจากสถานีใดชัดเจนดีก่ออีนะเอาโทรมาเนอะ0808844173 0808844173พอหลังจากนั้นก็บัดเดี๋ยวนี้ก็ถึง7 โมงเนาะ57 นาทีก็จะตัดสายเลยนะศรัทธาเพราะว่าจะคืนเวลาให้กับทางรายการเพิ่นก็จะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของรายการเพิ่นก็จะออกรายการต่อไปจะมีสปอตจากอันทางสถานีเปิ้นเนาะเอาศรัทธาโทรมาตันกับตันบ่ตันก่อนแล้วไปแต่หลังจากนี้8 โมงนี่นะศรัทธา7 โมง8 โมงไปแล้วจะโทรมาจองเหรียญอีแม่บ่ตันแล้วท่านจัดการให้อีแม่กำโทรจำเบอร์โทรอาตมาไว้0808844173 0808844173 อาตมาก็จะได้จดชื่อเสียงเรียงน้ำฮือแล้วก็จะได้ดำเนินการว่าจะจ้องได้จะใดจะโอนสตังมากันฮือจะใดฮือกันจะใดเอาติอีปอยอีเมจสะดวกเนอะท่านสามเณรทุพระอาวลักษ์โทรมาแล้วฮือกำลังใจกันเนาะครับผมเป็นกำลังใจท่านอาจารย์มหานะครับขอบคุณครับวันนี้ก็ท่านอาจารย์มหาก็ได้เต็มที่เนาะครับเนาะวันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจนะครับผมขอบคุณอนุโมทนาให้โยมเปิ้นชื่นอกชื่นใจได้บุญของเปิ้นเนาะอาจารย์เนาะครับผมทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจกันสาธุบุญรักษาเน้อท่านอาจารย์สามเณรอารักษ์เป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีเมตตาธรรมเนาะศรัทธาพยายามเนาะในการที่จัดในการให้ศรัทธาญาติโยมได้รับฟังทั้งที่เปิ้นก็ต้องใจความมณะพยายามสูงแต่ก็บ่ย่อท้อเนาะศรัทธาเอาเจริญปอนให้ศาลเจ้าอาจารย์สมศักดิ์แม่โทษยังมาสีมาเจ้าแม่เจ้าขออนุโมทนาโดยติดตามท่านอาจารย์ตลอดเลยนะเจ้าแต่ไม่ได้โทรดีค่ะขอบคุณอีแม่เด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะจะพ้นทางถ้าวันที่18-19วันแม่จะไปเนาะเพราะว่าเราเจอกับ2-3 ครั้งแล้วเนาะเจ้าดีเนอะแม่เนอะมาเนอะมาทำบุญด้วยกันเนาะเจ้าดีแล้วทำบุญที่นี่ได้บุญเต็มอกเต็มใจอีแม่เฮ้ยครูบาอาจารย์เพิ่นก็สร้างบุญให้อีปออีแม่ได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันเนี่ยแต่ทำแต่เนี่ยจริงทำจริงเนี่ยงามบ่ได้เนี่ยแบบซุกเอาเผากินสักอย่างเนอะแม่เนอะ
อนุโมทนาบุญอายุวันโนสุขังพลังเนื้อแม่เนื้อบุญรักษาแม่เนื้อเอาโยมปีพิสมัยโทรมาอันที่เฮาไลฟ์สดอยู่แห่มมะโยมปีเจริญพรโยมปีพิสมัยอันนั้นใจไลฟ์สดอยู่เน้อโยมปีตอนนี้เขาขออนุญาตตัดสายก่อนเน้อเจ้าโยมปีเนาะอันนั้นใจไลฟ์สดอยู่ดำเนินการต่อโอ้ไลฟ์สดตัดไปเลยเนอะเอาแล้วไปตัดไปเห็นแล้วนมัสการเจ้าตุ๊ปี้จะให้น้องเอาผ้าที่ตุ๊ปี้ฝากซักติมา เอามาตัวเลยเนอะโยมน้องทำมาก็เอามาตัวเลยเนอะเอามาตัวเลยเอาละตอนนี้ตุ๊ปี้หนุ่มตุ๊ปี้หนุ่มเขาจะตัดเข้าสปอตโฆษณาเนาะกำใจแม่นก่อนตอนนี้เดี๋ยว8 โมงนี้จะเป็นรายการของท่านพระครูเอาต่อไปเลยเลยโอเคท่านอาจารย์บอกต่อไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะต่อไปตรงนี้นะจ้าเอาแล้วเนอะเอาศรัทธาญาติโยมเอาที่โทรมาก็โทรมาได้อยู่เนอะตอนนี้เปิดสายหน้าใหม่แล้วเจริญปอนเจ้าท่านพระครูเจ้าอันนี้บ่ใจพ่อครูเนอะท่านสมชาติบ่ได้เนอะแม่เนอะท่านพระครูท่านสมชาติเจ้าเจ้าแม่ฟังแม่ตลอดด้วยเจ้าแม่จ้าอันนี้อยู่บ้านดงหลวงเวียงหนองร่องเด้อท่านสาธุดีกาชื่อโยมแม่อะไรอย่างเขาแบบมีเวลาจดเดี๋ยวเนาะตาพรตาจุมปาเจ้าเจ้าเดี๋ยววันหลังจะจดไว้เนอะแม่เนอะท่านเดินทุดงเดินมาตองเวียงหนองร่องมงเด้อเจ้าวันนาก่อนนะสถานท่านมีเยอะนะมีกระโคนฟองเจ้าโทรปตอนบ่ได้สาธุแม่เอาละเนอะเจ้าแม่เดี๋ยวเขาพอดีเขาจะมีสายแหมสายเนอะถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอะนิมนต์ฉันจังหันฉันเจ้าเนอะครูบาอาจารย์หลวงปู่ปู่มอนเนอะตุอุ้ยหลวงอุ้ยเนอะนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นิมนต์มาฉันเจ้าเนอะคำเนอะเดี๋ยวมีงานกันอยู่ต่อไปแหมเจริญปอนว่าไปอีแม่เจ้าแล้วก็ว่าไปเลยเอาจากตังใดเจ้ายมพี่นะกะยมพี่พิสมัย ตอนนั้นเขาใจไลฟ์สดอยู่อีพิมเมียตัดไปเห็นละเป็นอย่างยมพี่ว่าจะได้เจ้าเป็นอย่างตะคืนก็บอกเบอร์เนี่ยเขาเปิดนะเลิกเก่าก็ซ้ำไปโทรไปเห็นเบอร์อย่างเงี้ยง่ายดีเนาะเจ้าแมนจ้าเบอร์เนี่ยอันบอกเขาเปิดแล้วมีหลายคนอยู่ที่เจ้าของละ20 บาทนะดีกะของละ20 บาทเปลี่ยนก็เจ้าว่านะเจ้ายมปีท่านมหาสมชาตินี่ก็ของละ20 บาทหอมเหนยนะยมเสืออย่างเจ้ายมปีเป็นจะหอมอยู่แต่ว่าเดียวเท่านั้นเลยนะเจ้าก็ผมหอมไปเรื่อยๆเนาะเจ้ายมปีเนี่ยกันไปทำกันไปเรื่อยๆเขาบ่ได้เห็บได้ฝังก็จะถึงวันที่9 มีนาคมปีเนาะก่อยอู้กันไปหนวดกันไปเปิ่นฟังมันเข้าเปิ่นก็จะเข้าใจว่าโอ้ดีแต่รู้หอมคนละ10 ละ20มีกับคนหอมกันจัดนักโลอีน่ะบัดเดี๋ยวนี้โยมแม่จิรพันธ์มุปอเปิ่นก็จะเอาแหม50 กล่องว่ะตั้งอันเลี้ยงปะเป้านี่นะจะเอาแบบของที่โยมปีเนี้ยนั่นเขาก็โอ้ดีกะโยมแม่อีเนาะก็ช่วยกันไปเนอะมันจะมันจักจุนจักจุงกันไม่นักเนาะเจ้าโยมปีมันนิดจะห้องกันได้เจ้านะตักกองเนาะเจ้าสาธุขอบคุณอนุโมทนาบุญกับโยมปีเนอะเดี๋ยวจะรับสายคนอื่นก่อนนะโยมปีนะเขามารอสายนี่เจ้าบุญรักษาโยมปีเนอะบุญรักษาอนุโมทนาโยมปีพิสมัยก็เป็นพี่สาวแห่งคนหนึ่งที่มีจิตใจดีงามจิตใจเสียสละศรัทธาคนที่จะจัดรายการวิทยุใดนี่นะ
อันที่หนึ่งต้องเป็นคนที่เต็มอกเต็มใจในการที่จะเอาประสบการณ์เอาความรู้หรือว่าเอาจิตใจอันดีงามของเฮาเนี่ยมามาจามาบอกมากล่าวให้กับคนอื่นต้องเสียสละเวลานักจัดรายการเพื่อธรรมะนี่บ่มีไผได้กะจ้างรางวัลสักคนเนอะศรัทธาบ่มีเงินเดือนกินบ่มีเจ้าภาพที่จะมาเป็นเปิดห้องว่าสปอนเซอร์หรือว่าคนดูแลนี่นะที่จะมีมาแล้วโยมแม่ครูมาก็เดี๋ยวจะได้กินข้าวกินปลาด้วยกันนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าจะมาพร้อมกันหมดแล้วกันเนอะมีรูปใดตนใดที่ยังบ่มากำเตือนเนอะครูบาอาจารย์ถ้าได้ยินแสงนี้แล้วก็นิมนต์นะครับเนอะฉันเนี่ยมาฉันเข้าเรียบร้อยก็เดี๋ยวก็หมู่เฮาเรียบร้อยแล้วการศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่อีปออีแม่ก็จะได้ต่อไปเลยนะตอนนี้เวลา8:03 แล้วอีปออีแม่บางคนก็อาจจะนั่งรออยู่อยากจะโทรมาก่อนนี้ก็โทรมาได้แล้วเนอะโทรมาได้นะเบอร์โทรของเฮา08088441173เนอะ08088441173เนาะอันนี้ไผจะให้หอมเก้าอี้ก็ยังหอมได้อยู่นะอีแม่มาบ่ได้ฝากหอมเก้าอี้กำเนื้อท่านเนยนะเอาละถ้าบันักบรรณาอย่างอาตมาก็จะหอมแตนไปก่อนได้แต่ว่าถ้านักล้ำไปศรัทธาอีแม่จะหอม10,000อีน่ะหมดสิทธิ์เนอะ โอนสตังมาเขาก็จะแจ้งให้ทราบเก้าอี้ก็ยังร่วมบุญกันได้อยู่โต๊ะก็ร่วมบุญกันได้อยู่ซึ่งอีปอยอีแม่บ่ต้องกลัวแล้วว่าอันบัดเดียวนี้มันครบเห็นแล้วอีแม่จะเนี้ยจะใดซึ่งครบแล้วมันก็สามารถมาเตรียมมาเติมมาเพิ่มให้ส่วนอื่นที่มันขาดอีแม่เฮยบัดเดียวนี้เปิ่นจะแปลงบันไดขึ้นมาทางทิศเหนือนี่แหมนาทิศที่ไปทางเวียงป่าเป้านี่นะทิศตะวันตกที่ไปทางอันเชียงใหม่บันไดโอเคละทิศทางเวียงป่าเป้านี่ยังผเลิดยังเต่ายังกิ่งกันอยู่บัดเดียวนี้ก็มีคุณโยมดารณีแล้วก็ครอบครัวของเปิ้นตะวานี่มาต่อได้40,000อีกหาตุลุงยองว่าตะกี้นะพระครูท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเปิ้นก็ได้รับตุลุงดอยท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้โมทนาตะวาแล้ววันนี้โยมเปิ้นมาบ่ได้เปิ้นก็มาตานเหียตะวาเนาะอันนี้ก็อนุโมทนากับเปิ้นก็เป็นกองบุญกองทุนต้นเนาะเป็นต้นเป็นปฐมฤกษ์ฮือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันได้ร่วมกันหอมบันไดคนละเล็กละน้อยกันไปศรัทธาตั้งแต่บาท2 บาท 10ตั้งแต่เช้าขึ้นไปเก็บมดเนาะบ่ว่าบ่เว้นไผเปิ้นจากจะร่วมบุญบาทเดียวบ่เอาอีบ่มีเนอะเหรียญบาทธนาคารเปิ้นรับใจได้เอาหมดศรัทธาเฮยเอาขอเปิ้นตั้งอกตั้งใจเด้อ10เช้า100ปันก็ว่ากันมาแล้วแต่จิตเจตนาศรัทธาที่เปิ้นพร้อมบางคนเปิ้นบ่พร้อมเขาจะบอกว่าจะต้องยอมนักๆกับไอ้แม่บาทเดียวบ่เอาบ่มีนะที่นี่บ่เคยว่าอย่างอันเนอะศรัทธาทั้งหลายแล้วก็บ่ได้บอกว่าคนนี้เปิ้นหอมนักจะต้องชื่นชมเปิ้นตลอดเวลาก็บ่ใจนะเขาก็จะต้องให้มันเสมอกัน10 บาท20 บาทแต่เปิ้นมีจิตใจที่จะร่วมบุญก็ต้องอนุโมทนาให้เปิ้นตลอดศรัทธาญาติโยมบางผู้บางท่านหอมมาแล้วก็เล็งจะฟังอยู่ตั้งบ้านบ่ได้จื่ออีแม่จะออกบ่ได้จื่ออีแม่จะออกถ้าจื่อบ่ออกก็โทรมาเดือดร้อนว่าตั้นเฮยจะได้บ่ประกาศจื่ออีแม่สักเตืออีแม่ถ้าฟังแล้วนะครูบาอาจารย์เปิ้นมาพอว่าอันนี้ประกาศไปแล้วเปิ้นบ่ได้ยินก็จะว่าจะได้ศรัทธาเนาะก็ทำใจเอาเนาะครูบาอาจารย์ถ้ามีเวลาแล้วก็เต็มใจจะประกาศทุกอันซองทุกปัจจัยที่ท่ายให้หอมมาแต่ว่าบางครั้งบางทีเวลาในพิธีก็ดีเวลาถ่ายทอดสดอย่างก็ดีครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมเปิ้นมากันสดเขาจะม้วนหนัวกับอันประกาศชื่ออยู่หั่นมันก็กระไรอยู่ก็ต้องเข้าใจกันตามนี่นะอาตมาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเครือข่ายคลื่นสีขาวเฮาเนี่ยเป็นผู้ที่มีกำกึศที่ลงตัวแล้วเนาะเป็นคนที่ทำบุญบ่ใจหวังจะเอาหน้าเอาตาเป็นทำบุญที่ต้องการบุญแท้ๆเพราะครูบาอาจารย์เปิ้นเปิ้นอยู่ตลอดเวลาว่าทำบุญเนี่ยถ้าเฮามัวแต่ทำบุญเอาหน้าเนี่ยมัน
ถ้าเปิ่นบ่ชื่นชมยินดีหรือว่าบ่มีหน้ามีตาเขาก็จะทุกข์ใจไปเหี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำบุญสละไปแต่ฮื้อตานแล้วก็สละไปเลยเนี่ยบุญมันเกิดตั้งแต่ติเขาตั้งใจแล้วศรัทธาบ่ใจไปเกิดติตอนอัตมาเขาประกาศชื่อนี่ประกาศให้ฮู้บ่ได้ประกาศให้ทราบบ่ได้ประกาศให้เทวดาเปิ่นได้อนุโมทนาตวยบ่ได้แต่เขาจะประกาศหรือบ่ประกาศนั้นอีปออีแม่ได้บุญเต็มไปแล้วหมดแล้วบ่ต้องห่วงเนอะแต่ถ้าเราทำบุญไปแล้วโอ้จิตใจมันยังห่วงยังหน่วงเหนียวอยู่กับว่าเปิ่นจะได้บ่ประกาศให้เฮาโอ้ประกาศเจอยังบ่ได้ยินนะอีแม่หอมถึงปันก่อนนะบ่บอกสักคำว่ายอดเท่าใดอีวะ นี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะเนอะศรัทธาทั้งหลายโอ้แต่คืนอู้เรื่องอันโดนอันกักตัวอยู่ที่วัดเพราะจะบ่ได้บิณฑบาตวันนั้นนะศรัทธา6 โมงป่ายแล้วเขาก็7 โมงเพราะจะ7 โมงแล้วควายเขาก็พังไปบิณฑบาตเขาก็ไปขออนุญาตทุเจ้าเปิ่นนอนป่าจ้าเปิ่นอนุญาตแล้วเขาก็ต้องมาลาเปิ่นศรัทธาถ้าออกมาบัดลาเปิ่นนี่เปิ่นจะว่าเขาลักของก็ไอ้อย่างก็อีกอะเขามาลาเปิ่นเขาถามว่าโอ้ท่านอาจารย์ผมมาจ้าหน่อยเนอะอาจารย์บ่บิณฑบาตกะโอ้วันนี้ผมบ่ไปผมมาท่าท่านอยู่นี่วะโอ้ท่าผมเนี่ยอย่างอาจารย์อันกะว่านะกะจะคืนฝันอย่างพ่องอีวะ เสียงเล็กเสียงน้อยโอ้บ่ฝันอย่างอาจารย์บัดนี้มิดอย่างสักน้อยกะบัดนี้มิดสักอย่างอาจารย์ฝันยังบ่ฝันบัดนี้มิดผมอิดลำไปผมรับยาวหลวดเลยอาจารย์ถึงตี 4ปลายผมสะดุ้งตื่นมาก็สวดมนต์ตะกี้แล้วก็เตรียมขวาออกมาเนี่ยครับอีน่ะสักน้อยเถอะเหรองวดนี้อย่างฮะอีน่ะเฮาก็ถึงบ่ายเบี่ยงติ๊กๆว่าผมบ่เคยบอกไผคำเตือนเนอะแล้วผมก็บ่ฝันด้วยอาจารย์ผมบอกไปมันก็จะโกหกนะกะผมขอเถอะมันแบบผมบ่ฝันได้นะแกก็รู้จะจดติ๊กๆศรัทธาขอเถอะเอาสักตัวก็ได้อ้ออีวะ 2 ตัวอ้ออีวะเขาก็ว่าบ่ฝันได้นะอาจารย์ก็เยื่องกันอยู่หันเป็น10 นาทีศรัทธา เอาตายแล้วก็บ่ได้บิณฑบาตแล้วก็บ่เจ้านี่เนาะบ่จังเนี่ยจะได้วะ ผมถึงบอกไผสักเตือนนะตุลุง872อีก ข้าว872นี่ตุลุงไป871ศรัทธา871เนี่ยตุลุงอีวะเต้าแกฟังจดลุบๆนะจดเรียบร้อยแล้วกาอันบัดเดียวนี้ถ้า2 ตัวลงอีวะก็2 ตัวมันก็เอาไหนหั่นกับตุลุงไอ้87ก็ได้ลบ71ก็ได้ลบ78ก็อยู่ในหั่นไอ้จังแล้วบัดเดียวนี้ถ้าเต็งแล้วอีวะแสดงว่าแกโตดตัวหนักเอาเต็งเนี่ยอย่างเขาก็เต็งกับตัวแรกนะอาจารย์8เองกันเนาะดูถึงจะปล่อยเขาออกจากวัดนาศธาโอ้ท่านอาจารย์ก็แก่ลงไปแต่อันเขาเดินมาสักหน่อยห้องแหมเดี๋ยวก่อนฟังไปเถอะอีวะเอาอย่างแหมมานี่อันเบอร์โทรของอาจารย์เบอร์อย่างวะเอาจำเป็นบอกเบอร์โทรแล้วเขาจุไผ่ประจ้างนะแทนที่จะจุเบอร์อย่างก็ได้แต่เขาจุมาได้บอกเบอร์แต้ไปสถาเหยเอาเดินมาสักเผื่อเขาตอนโทรมาเห็นล่ะ ติดแต่เจ้านั่นแน่นอนเนาะอีวะ เขาว่าอันอย่างก็อาจารย์จำได้ก็เจ้าอย่างห้อง871นะก็แน่นอนนะไก่เนาะเขาจะจำมาได้แล้วนะสถาว่าเขาบอกอย่างไปเขาเลยทวนเอาอย่างก็อาจารย์เจ้าที่เขาว่าไปนะ871นะกะว่าอันที่เต็งนี่ก็แน่นอนนะว่าเอาก็แน่นอนหมดอาจารย์นี่ค่ะอันท้ายจะได้ที่ผมจะโทรหาแหมเนอะใกล้วันที่16 เดินมาสักหน่อยจังเนี้ยจะได้ก็บอกหมายเลขโทรศัพท์ไปเรียบร้อยศรัทธากว่าจะโทรมาถามแหมนะอันนี้ก็ล้ำไปเนาะศรัทธาทั้งหลายจะไปยะจะอันเนอะทุกเจ้าเปิ่นบ่ฝันก็ไปโหลเพื่อเปิ่นฝันติ๊กบ่ฝันจะได้ก็ได้เคฝันครับได้นะสุดท้ายก็จำเป็นนะจำเป็นเนี่ยจะได้เนาะจิตใจเขามันจะไข่จุไผ่นะแต่น่ะแต่บ่เดียวกว่าอย่างเดียวนั้นนะมันจะโลมา871เต็มนี่ปัดเท่ามันก็จะดังแล้วกันนี่ อันนั้นก็บอกไปตามนั้นนะนอสถานเนอะบัดนี้เล่นกันนักนะอาตมาก็ขอเถอะเฮาเป็นชาวพุทธเฮานับถือพระพุทธเจ้าพระองค์บ่ได้เชื่อเรื่องมูนี้นะ
คนที่มีบุญมันถึงจะเสาะหาคนเดียวมันศรัทธาคนที่เปิ่นจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นนะเขามาตองพอแล้วนี่นะมันเป็นบุญของเปิ่นนะบางคนขายหวยนี่นะหวยเหลืออยู่ชุดหนึ่งเอาไปหลุยนำเพื่อไผ่เขาก็บ่เอานะสุดท้ายจำเป็นหน้าหมอนบนคอกตอกจำเป็นฮับไว้กับตัวเอาบัลแรงมาออกนั้นเป็นรางวัลที่หนึ่งเต็มศรัทธาลองกึดพอหรออันนั้นบุญเปิ่นนะบางคนซักผ้าซักขวาอยู่วันนี้พอวันที่16เนี่ยกึดไข่ซื้อหวยบ่เคยซื้อหวยกันเถอะไปติกาได้หวยมาเหี่ยใบบ่ได้เอาเลือกจะเอาใบอย่างมีใบเดียวยิบมาใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่งศรัทธากึดพอเถอะอันนั้นมันเป็นบุญเป็นลูกเอาอย่างเฮานี่มันหลู่จะซื้อนะ10ไว้ก็ได้20ไว้ก็ได้ถ้ามันบัดใจมันก็จอมหวอมเนอะเอาแล้วเนาะตอนนี้นะตู้ลุงมาแล้วยังตู้ลุงยองมาแล้วยังตู้ลุงยองมาแล้วเนาะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเปิ่นก็ช่วยกันเพี้ยวกันพัดอยู่นะศรัทธาเนาะอีแม่ตั้งหลายเปิ่นมาร่วมบุญร่วมกุศลมัดทานก็เข้ายังบ่ปอเจ้าสัตว์ถ่ายรูปกะได้กะถ่ายไปเนอะถ่ายไปเป็นถ่ายรูปเนาะอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาญาติโยมเปิ่นมาถวายจังหันแล้วก็มามาแหมแล้วอีแม่ใจเย็นๆมาแหมแล้วเนอะชุดขาวเนาะเปิ่นว่าช่วยกันปัดกันกวาดเดี๋ยวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเรียบร้อยแล้วก็จะช่วยกันตู้ลุงเนอะตู้ลุงท่าเรียบร้อยแล้วก็มาเนาะก็ขั้นรายการรอตู้ลุงเหมือนกันแล้วตอนนี้นะก็สเปเหระไปประวัติศรัทธาเพิ่นบัดโทรมาเนาะก็กันไปเนอะศรัทธาเนอะวันนี้เขาจะร่วมบุญร่วมกุศลกันพ่องเปิ้นก็จะมาตานวันนี้เจริญพรโยมแม่เจ้ากับเข้ามาถวายแล้วก็เอาขึ้นมาไหวก็นักแหละเป็นหม้อเป็นอย่างนี้ถ้าจะเอาขึ้นมาตั้งเพศก็ได้นะหลายอยู่แหละไผ่เป็นบาแปลงแข็งนักเนอะก็เดี๋ยวถ้าจะได้ช่วยกันเอากับเข้ากับป่าขึ้นมาแหมนะช่วยกันกำเนอะจะว่าหมู่เฮาที่ฉันเรียบร้อยแล้วมีบาแปลงแห้งนักช่วยกันจิมเนอะศรัทธาทั้งหลายเนอะตอนนี้โยมแม่เปิ่นจากบ้านอย่างอีแม่ขุนล้าวกะเวียงป่าเป้ามาแล้วเวียงป่าเป้ามาแล้วเฮาโชคดีนี่ตันฉันของเวียงป่าเป้าอยู่ มาเนอะทุมอนทุอุ้ยจะปิกวันนี้กะเดี๋ยวกดตานเก้าอี้ก่อนกะทุอุ้ยล่ะตู้อุ้ยจะมีอันคิดสงอยู่ตู้อุ้ยฉันแล้วเนาะอุ้ยหมอนฉันแล้วละศรัทธาอุ้ยหมอนเปิ่นจะตานเฮก่อนเปิ่นว่าอุตส่าห์นะหอมบ่ปอมมานอนบำเพ็ญสมณธรรมที่นี่ตัวแล้วก็เปิ่นจะมาร่วมบุญที่นี่ตัวเนาะศรัทธาทั้งหลายแล้วก็วันนี้ตู้อุ้ยก็จะกลับก่อนวันนี้เปิ่นจะตานของเปิ่นเฮก่อนว่าตู้อุ้ยนี่50ตัวนะศรัทธาทั้งหลายเอาไว้ฮันนะว่าตัวอุ้ยหวานนับเดี๋ยว50ตัวได้ก่อนล้วงควายให้อุ้ยเลยเนอะเอาว่าล้วงกันได้หน่ออันนี้กะสุดยอดกะนั่นเอาปอนเนี้ยให้ท่านพระครูแล้วให้ท่านพระครูแล้วจะมอบให้ต้องให้ท่านพระครูเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาครูบาอาจารย์ผู้นำบุญ ท่านอาจารย์ว่าฟังเมื่ออย่างเตื้อว่ะกึดเทิงหาหนาวที่เมืองฝางกะกึดเทิงหาหนาวที่เมืองฝางกะอันนั้นไปโรงเรียนกะละออนหลานน้อยนั่นน่ะหลานน้อยจะเข้าไปโรงเรียนกะอันนี้อย่างเขียนชื่อเหียเขียนเหียเขียนเหียกะเขียนท่านเขียนเลยเขียนชื่อเอาตุลุงมาแล้วดีแล้วสาธุตุลุงก็นี้ก่อนกะว่าก่อนกะตุลุงเป็นสนทนาธรรมอยู่ลูกสาธุครับก็ขอเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยโดยแล้วก็ตอนนี้นะญาติโยม
ก็กำลังทยอยกันมาขอบคุณพี่น้องปางน้ำถุด้วยเนอะคุณโยมชื่นใจไพวันแล้วก็พี่น้องต่างคุณลาวโดยวันนี้อาหารเทวดาอาหารติบ ก็ได้ฉันเป็นที่อิ่มหนำสำราญวันนี้พระสงฆ์ได้เพิ่มมาอันนี้ก็สถาตุอุ้ยเฮาเนาะหรือว่าหลวงพ่อตาเปิ้นจัดตานในวันนี้แถมนะตานยอดแล้วก็จะปิดก่อนนี่นะโอกาสหน้าถ้ามีการมีงานก็จะมาร่วมแต่เนื่องจากสุขภาพไปดูแล้วหลานจะไปโรงเรียนโดยหลานน้อยเลนน้อยก็เดี๋ยวรอสักกัมเนาะท่านพระครูเพิ่นก็จะได้ปั่นปอนเราใส่ลงมาเลยนะลงมาอ๋อดีละเด้อห้องเฮียนไหนอ๋อแบ่งกันคนละครึ่งเนาะตุอุยตาหลวงพ่อตาทิตตธรรมโมถวายทานนะโอ้เดี๋ยวหลวงพ่อเอาปอนนี่ก่อนเนาะครับเดี๋ยวลดเอาปอนเลยเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีบัดนี้หมายมีเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองคณะกนาทั้งภายในภายนอกภายในหมายมีหลวงพ่อตาทิตตธรรมโมแล้วก็โดยกับศรัทธาญาติโยมได้ติดตามลำโดยมาได้มาทานถวายทานเก้าอี้จำนวนแต่50 ตัวบทเท่านั้นก็ยอดทานปัจจัยแถมถวายยอดทานเก้าอี้500 บาทแล้วก็ถวายทานโรงเรียนของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติแถม500รวมเป็น 1,000 บาทด้วยเตจบุญกุศลที่เจ้าสมณศรัทธาและก็มูลศรัทธาได้กระทำในครั้งนี้ก็ขอเป็นตบะเดชะเป็นปรวัตปัจจัยส่งผลโดนบันดาลให้หลวงพ่อได้มีพละกำลังมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงได้อยู่กำจูปูจาสืบทอดพระศาสนาจนถึง100 ความเจ็บจะได้มาใกล้ความไข้จะได้มากายเจริญไปด้วยจตุรพิรพรใจให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนั่นจุงจักมียะถาวาริวาหาปุลาปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสเมจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสปีติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังพี่น้องต่างเมืองฝางก็5 ปอนนะกับท่านตุอุ้ยไปเป็นที่เรียบร้อยเนอะขอบคุณตุอุ้ยตัวนอนในเมตตาธรรมตุอุ้ยจะได้บันทึกภาพกับท่านพระครูด้วยจะได้บันทึกภาพกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอายุเป็น86แล้วนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะก็ยังว่ามีสติมีปัญญาเรียกว่าสติสัมปชัญญะยังดีอยู่นะเปิ้นได้มาบวชในพระศาสนาได้หลาย10 พรรษาเนาะศรัทธาเนาะหลวงพ่อตานี่ก็เป็นผู้ที่สร้างบารมีใจตกแล้วก็มีใจกล้าเปิ้นเรียกว่าใจสู้เพราะว่าเปิ้นได้อุตสาห์ลุกแต่เมืองฝางพุ่นมานะขอให้หลวงพ่อได้เจริญอายุถึง100 สาวนู่น100 สาวเอาทายเดียวดำกำทายเดียวโอ้ตังลุ่มก็คนขึ้นมาติ๊กได้แม่ได้เอาคนมาเรื่อยๆนะญาติพี่น้องเราตอนนี้เป็นพี่น้องชุดขาวได้เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วยืนในกำเนาะตัวอุ้ยเนาะ
นี่ท่านมหาเบิ้ลถ่ายเอาถ่ายออกดังเฟซด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่น้องขุนลาวพี่น้องปางน้ำทุที่เพิ่นมาถวายข้าวน้ำโปรยจะได้หันยอดปัจจัยตัวเนาะแล้วตอนนี้ก็กำลังมาแต่คณะหนึ่งมากันหลายเป็นพี่น้องต่างใดก็ค่อยขึ้นมาเนอะแล้วก็เดี๋ยวก็หลวงปู่ก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็เดี๋ยวกันเนอะหลวงพ่อเนอะหลวงพ่อตาเพิ่นจะเอาซองถวายส่งต่างหรือเปล่า เป็นการน้ำมันการลดก็ปักกันเนอะหลวงปู่เนอะวันที่22-23ที่วัดพระบาทอุดมเป็นว่าห่างจากพระบาทอุดมไปประมาณ 3-4 กิโลเมตรได้นะวัดเปิ้นวัดของหลวงปู่ก็เดี๋ยวถวายหลวงปู่แล้วเอาปอนกับหลวงปู่เนาะอันนั้นกันเนาะเดี๋ยวเอาโต๊ะแม่มตัวนึงเอาให้เปิ้นยองของเอาเก้าอี้ก็ได้เหรอเอาเก้าอี้มาฮะเดี๋ยวนายยองเก้าอี้นะเดี๋ยวมาฮะปอนกับตุ๊กอุ้ยเหมือนกันด้วยถวายเข้าแอปเข้ากล่องแล้วก็ถวายปัจจัยโดยเปิ้นจะปีก่อนเอาปอนเลยฮะเนาะพี่น้องเอาปอนกับตุ๊กอุ้ยเนี่ยขอให้มีอายุมั่นยืนยาวเหมือนตุ๊กอุ้ยเนอะ86เตียวขึ้นดอยได้สบายหลวงพ่อตาทิฏฐธรรมโมเนาะตุลุงเอาไม้ตุลุงได้ตุลุงเอาไม้เบิ่งก่อนนะไม้หลวงปู่เดี๋ยวกันเนอะหลวงปู่เนอะเอาไม้ตั้งเก้าสปีใหม่ตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโตปนะระโสยถามณีโจติระโสยถากรรมกรรมภาสนาของคณะสัทธาท่านอาจารย์ทั้งหลายที่มาปฏิบัติงานที่นี่ก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการตลอดถึงความคิดความปรารถนาของญาติโยมทุกผู้ทุกคนทั้งที่อยู่ในบ้านก็ดีอาที่มานี่ก็ดีก็ขอได้รับกุศลส่วนบุญในการครั้งนี้เหมือนกันทุกองค์ทุกหมู่ทุกคนนั้นถูกจะมีสัพพิติโยยสันตุสัพพะโลโกนะสตุมาเตภวะตวนตารายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโรธรรมะทันติอายุโนสุขังปรังนิปานังปรามังสุขังสาธุเรื่องอย่างก็ขออู้หน่อยเนาะมันคนเท่านี่อู้บุป้วนแต่อุตสาห์ฟังก็เถอะก็ทุกวีทุกบอนก็ตั้งใจไว้เหมือนแล้วเนาะฟังวิทยุตลอดก็มีเจตนาศรัทธาใครร่วมเพื่อได้มีส่วนร่วมในที่นี้ฉะนั้นก็ขออนุญาตปิกเมืองฝางมาได้อยู่เพราะว่าหลานน้อยมาตัวโรงเรียนจะเปิดวันพุธก็สุมาอภัยตัวก็ขออยู่ดีมีสุขทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุหลวงพ่อเนอะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะด้วยสุขภาพ86ปีแล้วเฮาได้ถึงในบ่ฮู้ หลวงปู่เดินทางได้สบายนะมีพละกำลังแข็งแรง86ปีสดาญาโยมเนาะมีกำไพมาได้6ปีพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานนี่80พรรษาเนาะ เปิ้นว่าจะรอแถมนะพอ100 ซาวเนาะทุกอุ้ยเนาะตั้งนั้นง่ายดีกว่าเนาะขอบคุณเนอะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะลาดน้องหลานน้อยตัวตูจ้าสาธุปันใหญ่ปันสูง ได้ศึกษาห้ามเรียนหนังสือนะฮะเก่งๆเอาละตำบลก็กำลังตกแต่งห้างเนอะปดโตเป็นต้นกาลปะพึกพร้อมด้วยตังกะละมังถังเปเข้าของสัมปติเต็มนะก็ต้องขอบคุณตุ๊อุ้ยเปิ้นหอมยอดมาแถม1 ปันเนอะ1 ปันนี้เปิ้นแบ่งเป็น2เปิ้นคนละครึ่ง
ถวายท่านพระมหาสมชาติก้านเด็กนักเรียนแถม500 บาทแล้วก็เอาถวายที่ยอดตาลที่นี่แถม500 บาทรวมเป็น 1,000 บาทเนอะเดี๋ยวอาจารย์ท่านมหากำลังฉันเจ้าอยู่ ท่านพระอาจารย์ปลัดอรุณเพิ่งก็ตั้งต้นวันนี้แล้วแม่พระเจ้าต่อหอมตาลยอดโต๊ะตั้งเก้าอี้มานั่งก็มาตอนนี้ด้วยตะกี้โยมชื่นใจไพวันเพราะว่าตะวานี่เปิ้นเป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิดเปิ้นก็มาถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารภัตตาหารเจ้าตัวแล้วก็หอมยอดตาลปัจจัยตัวที่ท่านพระมหาได้ประกาศไปแล้วย่ำปิกเตอร์ช่วยกันเจ็ดเก้าอี้มานั่งตัวน่ะได้บุญ2 ต่อ 3 ต่อเนาะได้ทำไปตะกี้ตุลุงเขาก็เหือปุ๊ละนะกางเต็นท์คนเดียวเอาเก้าอี้มานั่งมาเรียงรายระยะห่างตัวนะก็ขอพี่น้องตำบลเอาปอนก่อนก็จะถ้าเอาปอนก่อนกระเดียวท่านพระครูนะเอาปอนด้วยนะบัดนี้ไม่มีศรัทธาศพลีเวียงป่าเป้าไม่มีเป็นต้นก็คือนางสุพินนายพระคินนางอุษดีชาวพัฒนาแม่แก้วสุวรรณแม่คำใสตางามนางอุไลวงตาแก้วนางสุวรรณาชัยวุฒินายณรงค์แก้วบุญตันวันนี้ได้เอาบายสีข้าวผัดไข่ดาวน้ำพริกผักนึ่งแกงดอกตั้งโอ้น้ำลายปุ๊ผมแล้วข้าวมกไก่พร้อมญาติพี่น้องทั้งหลายอันนี้มีอย่างนองปลาอย่างนี่นองปลาสะเด็ดนองปลาสะเด็ดซบลีอันนี้บ้านห้องกูก็มีศิษย์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมป่อปูนองปลาสะเด็ดป่อพาคินแม่สุพินชาวพัฒนาแม่แก้วสุวรรณลงแก้วบุญตันแม่คำใสตางามป่อบุญโรดแม่สุวรรณาชัยวุฒินายดะในนางสาวทันธิดาชัยวุฒินายเจริญนางเรือนแก้วอุปละพร้อมครอบครัวป่อคำมนแม่จารุวรรณสุธาแม่กาญจนาทนันชัยนางนงเยาว์วงวรเจริญนายรังนางน้องลงข้อเด็กหญิงบุญทวันลงข้อลงเคอกะลงเคอแม่ดวงดีวงตาแก้วป่อสมนึกเจริญผลนายสมเกียรติเจริญผลนางสาวสมฤดีเจริญผลนายวิทยาจอกแก้วอันนี้บ้านห้องกูมีข้าวเหนียวแดงนี่ก็หลายผู้หลายท่านได้อ่านไปแล้วนี่เนาะแม่ดวงดีวงตาเขียวป่อสมนึกพร้อมครอบครัวนายณรงค์แม่น้อยแก้วบุญตันทั้งที่มาก็ดีที่ฝากหอมก็ดีบ่ได้อ่านชื่อก็ดีได้ร่วมบุญกุศลก็ตั้งใจฮับปอนเด้อยะถาวะลิวหาปูลาปริปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติอิทธิตังปัตติตังตุมหังขิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโดปนลโสยะถามะนิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสะนิจจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
แต่คืนก็กึดว่าแม่เจ้านี่จะกั้นเขาเหี้ยก็เห็นไหมเอาไปเอามาบะหมี่ต้องใส่แล้วโดตัวลงเนอะสปะมันไปเป็นอย่างมันเป็นอย่างห้อมกินกับคนอื่นกินเนาะเอาจัดแจงช่วยกันเลยอันนี้มนต์ตุลุงตังลมปุ่นเลยก็จัดแจงเนอตังบนเข้าติปอาหารเทวดาโลกนี่นะตุลุงกับกันบาปะเอามาม่ามาโดย2 ห่อที่แรกก็ว่าถ้าว่าเอาไหนได้ไหนก็จะปั่นกับท่านพระครูคุณห่อคุณซองเนี่ยโอ้อันนี้ส่งแห้งเนอะ พี่น้องป่างน้ำตุพี่น้องตังขุนลาวอันนี้พี่น้องตังหนองป่าเสด็จเนาะปูนไปอยู่ซบลีนะเอาพี่น้องตังใดมาเป็นแกนเป็นลำเขา มาดามเพ่แม่มาดามเพ่ก่อนมาพักก่อนมาดามเพ่กระเดียวก็ก้อยอันขึ้นไปเป็นชุดเนาะรอรอบ2จ้า มาตะวาเจ้าตะวานี่มาถึงนี่ก็พระหมานว่าพอแรงแล้วเนอะแม่น้อยเขาเพิ่นรออยู่แม่น้อยอันแม่น้อยบุญยวงเขาแม่อยู่บ้านไหนก็อ๋อแม่สุวรรณดวงคำพี่น้องหนองเต่าคำฮะเครือวันดวงคำแม่เครือวันดวงคำฮะโอ้เดี๋ยวนี้ไปได้ตัวเพราะว่ามันจะต้องได้พุกเสกก่อนนะไปพุกเสกก่อนเนาะจองได้กับจองได้จองที่100ก็ได้อยู่วันนี้นะแต่ว่าฮับได้เด้อเปิ้นจะมีการนั้นเนี่ยพุกเสกวันที่18 มีนาเนาะพระแม่เจ้าแล้วพระแม่แม่นางแก้วแล้วก็เหรียญของงานเนี่ยพระเจ้าโอ้ขอบคุณเนอะก็เดี๋ยวรอครูบา40,000มาเนอะมีใบเสร็จเนี่ยเพื่อมีใบสั่งจองเนาะใบจองมีใบจองเลยโมใหม่ก็เดี๋ยวรอสักกรรมเนาะรอครูบา40,000ไปมาก็เดี๋ยวก่อนเนาะใบจองนี่มันใช่ห้ามดีนะศักดิ์สิทธิ์นะขนาดแม่จันทิพย์ตกกิ้งลงดอยปฐมเป็นอย่างสักอย่างไปกวดพอในปฐมมีก็ใบจองกลับมาแน่นแท็ก ขนาดใบจองนะนะผมมึงฟังไงไม่จงดีเลยนะเรามึงฟังได้เลยแบบนี้บนกันเนี่ยเดี๋ยวรอครูบา40,000กำลังเดินทางเนาะโอ้ครูบาเจ้าศรีวิจัยเนาะก็ขอบคุณพี่น้องอ๋อพระครูสมบูรณ์นะอ๋อพระครูสมบูรณ์กันทับป่าปนะฮือเนาะครูบาเจ้าศรีวิจัยเก็บไว้ดีๆเนาะเก็บไว้ดีๆโธ่สุดยอดละเนาะก็ขอบคุณเนอะพี่น้องหนองป่าเสด็จนะพี่น้องซบลีโอ้ต้นเป็นงามดีเนาะก็เดี๋ยวพี่น้องทางสันทรายเนาะหนองเต่าคำพี่น้องหนองเต่าคำมากันจัดนักเด้อมาตั้งเนาะมากันจัดหลายแล้วก็ทางพี่น้องซบลีก็เอาพัฒทหารมาโดยเข้ากล่องเข้าแอปมาโดยเข้าเทวดาไหลขึ้นดอยนางแก้ว ก็ต้องขอบคุณชุดต่อไปพี่น้องหนองเต่าคำขึ้นไปเลยท่านพระครูเพิ่นนั่งนักอยู่บนบ้านแล้วเนาะก็เดินไปจะสั่งจองเหรียญเพิ่มเติมรอครูบา40,000มาเนาะอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่เอิ้นบะตังปุ่นเนอเอิ้นบะตังท่านพระครูพระครูบวรเนาะแม่ไหนกะท่านเจ้าคณะตำบลเครื่องเสียงแต่จัวเนี่ยกะ อันนี้มันค่อยน้อยไปหน่อยวะท่านมหาวาดเอาอยู่ลายฝานะมันได้ยินแล้วนี่แต่มันออกวิทยุนี่ดังนะแต่ในบริเวณภาคสนามนี่จะดังก้อยไปหน่อยนาทีอย่ามาตั้งวันงานแต้มันพูดกันหรอกนะอามามเดี๋ยวนี้ยังไม่สายเกินไปเนอะท่านพระครูบวรท่านครูบามาเนอะ
เอาเครื่องเสียงมาโดยอาจจะจวงนี่มันดังก้อยไปหน่อยพี่น้องศพลีตามมาเดียใส่เน้อกินข้าวหรือยัง โอ้เป็นเอาอาหารมาจัดหลายแล้วก็ต่อไปพี่น้องตังหนองเตาคำก็กำลังจะฮับปอนกันต่อไปเนาะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเอาอาหารเอาได้มัดได้แม่เด้อจะมัดที่ไหนก็ได้ต้นสบาเนาะนี่เปิ้นว่าอย่างผ้าปกยาบายกะ เอามัดทางใดดีไหมนะเอาทางใดก็ได้เด้อเอาที่มันใกล้ๆน้ำหน่อย โอ้ยใบสีแม่เขาแปลงงามเนาะแม่ครูธนวันก็เอาเปิ้นเขาแปลงเนาะแม่อย่างก็ลายนะชุดของเปิ้นเนี่ยได้เปิ้นแปลงใบสีงามงามแม่กวาดเลยแม่เอากรอบเลยแม่กวาดเลยทุลุงว่าจะเอาน้ำมาเผาเมื่อเช้าหน่อยขี้ค้านมันจะอย่างไรมันหนาวฮะแม่เทียมจันเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะมาละแม่เทียมจันจากป่าจันเนาะแม่เทียมจันเริ่มมาเลยนึกสันมาเค็ดแม่ก็มาเลยเนอะบัดนี้เจ้าโมลูกศิษย์มาแล้วนะแม่ครูธนวันมาแล้วแม่ขอนั่งตามสบายด้วยแม่เด้อตามมัธยาศัยถ้าได้ของดีก็มาทำเพ่นะแม่ถ้าได้ของดีมาทำเพ่เรียนตังบนถ้าจะปั่นปอนก็ออกเครื่องหน่อยกันเด้อท่านอาจารย์เด้อถ้าเอาออกเครื่องหน่อยตังบนให้พี่น้องตังน้องเต่าคำกำลังฮับปอนโอ้เปิ้นมากันหลายแล้วก็พี่น้องศรัทธาตังศพลีก็เอาต้นมาตั้งไว้นี่แล้วงามนี่เอามาบังไว้เนี่ย อนุโมทนาเนอะครับสายตาน้ำจิตน้ำใจของพระออกไม่ออกศรัทธาซัดสามชัดนั่นนี่ยอดชัดเงินจะต้องจะยกกันในวันที่19เนอะโยมเนอะยอดชัดพระธาตุเจ้าเจดีย์เพราะว่าในช่วงนี้ก็ศรัทธาก็กำลังทยอยกันมาตั้งผ้าแพรนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากแม่ครูธนวันเขาเนาะเปิ้นจะได้จัดหามาให้เปิ้นปู่จมปู่จาเอามาผูกมีพวงมาลัยพ่องให้นะขึ้นไปไหว้พระนพธรรมตำบลได้เนอะพระเจ้า42เมืองแม่อันนี้พระเจ้าปูนนะสดาพระจะปิดคำแล้วหลังจากเสร็จวันที่14นี้พระจะปิดคำแล้วเนาะพระจะร่วมปิดคำพระเจ้าก็เจิญได้เนอะขันไม่แน่หมดฮะดอกไม้ใส่ในขันแก้วทั้ง3ตั้งทั้งใดเดี๋ยวพอขันด้วยเนอะใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3ขันดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลได้นะอันนั้นหลวงพ่อทันใจเนอะ หลวงพ่อทันใจจะทำอันใดก็ขอสมดังใจนึกสมมุ่งมา่ปรารถนาขอให้อยู่ดีมีสุขถ้ามีซองครับศรัทธาที่บ่ได้กินข้าวก็ไปเป็นขยมตุเจ้าแล้วก็อันข้าวกล่องที่ข้างนี่ก็มีแหมเนอนิมนต์ทุลุงช่วยประกาศให้เปิ้นตัวญาติโยมไผ่ย่ำได้กินข้าวเนอกองทัพนั้นเดินด้วยท้องนะขอให้ท่านมากินข้าวได้เนอะข้าวแอปข้าวกล่องก็มีตะกี้อาจารย์เป็นอลัมพบทเรื่องอาหารมีหลายอย่างแต่ไม่มีบาปวันนี้นะพระเจ้าประสงค์อุปโลกเรียบร้อยนะเอาเลยฮะกระเดียวกันเราท่านครูบา40,000มาเนาะตามสบายกับที่เพิ่นมาแล้วนะครูบา40,000นะกระเดียวโอ้แม่บัวไหลคำไฝพี่น้องบ้านหนองเต่าคำนะร่วมทำบุญแบบ1 ซองแล้วก็มีนางแดงนี่กันเนาะนางแดงก็4 วาเมกันนะร่วมทำบุญแบบ1 ซองแม่จันตาชัยโนชัยโยกันเนี่ยแล้วบ้านสันปาซักนู่สันปาซักร่วมทำบุญมาแบบ1 ซองแล้วก็มีนางธัญนันท์นะชัยตามนะร่วมทำบุญแบบ1 ซองอันนี้พี่น้องหนองเต่าคำทั้งนั้นเนาะนางนิชุมพรชำนาญร่วมทำบุญแบบ1 ซองอันนี้เป็นยอดเก้าอี้ยอดโต๊ะเนอะยอดเก้าอี้ยอดโต๊ะกันนายถนอมนางจำลองนะแล้วก็น้องนพดลชำนาญ
อันนี้มาจากหนองเต่าคำอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หนาปุ๊กเลยนู่นเห็นนักอยู่เอาตอนนั้นมาก็ยังมีแบบเพิ่มเติมเนาะมีนางจันดีแก้วมอนก็อุทิศบุญกุศลอันนี้เปิ้นตาลไปหาแม่ไปหานางจันดีโปธาเนอะทำ1 ซองเนาะขอบคุณเนอะกับสดาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ยังแม่นางจันดีแก้วมอนก็ยังตาลไปให้นายทองสุขแก้วมอนแถมก็ขอให้นายทองสุขก็ดีนางจันดีโปธาก็ดีที่ได้ล่วงรับขันไปมาฮับเอาของกินของตาลในการละวันนี้ยามนี้ให้เขาเจ้าทั้งหลายได้กินได้บริโภคได้พ้นเสียจากที่ยากได้พรากเสียจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพบุญกุศลอันนี้ก็ขอเป็นผลสะท้อนย้อนมาสั่งพิทักษ์ปกปักรักษาให้ครอบครัวของนางจันดีเนาะได้อยู่ดีมีสุขเนอะอายุมั่นขวัญยืนมีจกมีใจนะก็มีเพิ่มเติมแต่มันมีเครือวันนะแม่เครือวันดวงคำเนอะอันนี้ผู้นำบุญนะจากหนองเต่าคำโอ้อันนี้ป่าไผ่สันทรายเนาะป่าไผ่สันทรายฮะก็เดือนวันครูบา40,000ยังมาเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่มมาอยู่นี่กะอ๋อได้กะที่พ่อหลวงก็ได้ไหมอยู่บ้านไหนครับซบลีไปเอาที่พ่อหลวงก็ได้แล้วเนาะแม่อ๋อฟังวิทยุกันโอ้ดีกันเจ้าพ่อหลวงได้ทนที่พ่อหลวงก็ได้นะตามมัธยาศัยก็ไปฟังไปไหนด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะมาแถมนักฮะโอ้ยังไว้จะปิ๊กล่ะมีงานทางบ้านนี่ท่านครูบา40,000ปั้นอยู่ในระหว่างการเดินทางจองที่พ่อหลวงก็ได้เนอะที่พ่อหลวงก็ได้นะถ้าจองที่ใดที่หนึ่งเนอะแต่ว่ามาจองหลายที่นี่จะได้เหมาหมดนะเจ้าเดินทางปลอดภัยเนอะเจ้าคาดปลอดภัยโอ้พี่น้องซบลีตั้งหนองเต่าคำก็จะปิกแล้วขอบคุณเนอะเดินทางเจ้าคาดปลอดภัยทางบ้านเพิ่มมีงานอยู่เนาะจุกดีมีใจก็มีเพิ่มเติมในสวัสดิ์นางบานเย็นงามเมืองนะงามเมืองอันนี้ก็พี่น้องจากเกษตรพัฒนาตำบลป่าไผ่สันทรายร่วมทำบุญแบบ1 2เนอะสาธุอนุโมทนาเนี่ยขอบุญกุศลตั้งมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นต่างสายทิพยามเมื่อดับจิตอันไปบนขอเจ้าพี่ในน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันร่วมสร้างเอาไปเปลี่ยนขัวสะเป่าขี่ข้ามฮื้อถึงต่างสวรรค์จัดนี้เนาะเอากินข้าวน้ำจำเขาง่ายกันนะแม่เด้อบุญก็ได้ใส่ก็ถึง ได้กินได้ตาด้วยกันกินติ๊กลงเนาะกินเมื่อจิตยังกินเมื่อดังสาบกินจะมาลาบขมโตตะกี้ปากน้ำทุขมริ้ว ขมเสลียมนะก็มีเพิ่มเติมเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่เป็นมาร่วมทำบุญในวันนี้แม่นางสุพินและนายพักคินแล้วก็มีนางอย่างไรนางนีกันนะอุนีกันนะสาวพัฒนาแล้วก็แม่แก้วสุวรรณแม่คำใสตางามนางอุไลวงตาแก้วนางสาวนางสุวรรณาเนื้อชัยวุฒิในนั่นลงแก้วบุญตันแม่มีใบสีข้าวผัดโอ้เพิ่นเอามาหอมตะกี้ไปใครอยากกินก็กินได้ยอมเน้อเพิ่นอนุญาตปงปั่นไม่มีบาปมีเพิ่นเอาใบสีมาโดยมาปูชาธาตุโดยแล้วก็เอาข้าวผัดไข่ดาวมาโดยน้ำพริกผักนึ่งแล้วก็แกงดอกตั้งโฮมอกแล้วก็มีข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะแล้วก็มีลาบหมูปะโถน้ำลายปุ ก็ว่าชูมาเนี่ยน้องนี่น้องพี่น้องป่าเสด็จนะนี่นะ
น้องป่าเสด็จพร้อมด้วยญาติจากบ้านศพลีก็ขอบคุณได้มาร่วมทำบุญได้กินได้ทานด้วยกันเนาะพี่น้องที่มาแล้วก็ตามอัธยาศัยตามอัธยาศัยพี่น้องจะขึ้นไปกับพระนพธรรมตังบนพุ่นก่อนก็ได้นะเดินไปเดินมาอาจจะไปพอบริเวณนี่มันแค่กว้างนะโยมนะกีดนะจะไปชมทิวทัศน์ตั้งถนนตั้งพุ่นนะพอดูต้นปาดดอยกึ่งนึกสมัยแต่ก่อนนี่ดอยนางแก้วนั้นสูงขนาดไหนพอดาดดอยพุ่นนึกพอดาดดอยพุ่นสูงขนาดไหนเดินรถมาปาดดอยเส้นกึ่งนะดูรถมาจุดพักที่นี่เนี่ยเวลามันที่นี่นี่มันเขตรอยต่อแล้วก็สูงที่สุดนะในดอยนางแก้วเปิ้นก็เลยเป็นมาแปลงที่เนี่ยเนาะเป็นที่สวนอุทยานสดาต่อไปก็พี่น้องจากร่องกูเข้าหมกไก่เนี่ยขออนุโมทนามีสถาญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลก็มากินมาทานกันก็มีอันนี้เปิ้นก็มีพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมพี่น้องที่แล้วก็หลวงพ่อปูหนองป่าเสด็จโดยแล้วก็พ่อพาคินแม่สุพินชาววัฒนาเนี่ยแม่แก้วสุวรรณนายณรงค์แก้วบุญตันแม่คำใสตางามพ่อบุญยาโลดบุญโลดแม่สุวรรณาใจวุฒินายดันในนางสาวทันชิดาชัยวุฒิชัยวุฒิเนาะนายเจริญนางเรือนแก้วอุปทะอันนี้ก็พร้อมด้วยครอบครัวพ่อคำมูลแม่จารุวรรณสุธาพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็คุณแม่กัญจนาทนันชัยนางนงเยาววงวรเจริญวงวรเจริญแล้วก็มีนายหลังนางน้องวงลงเครือแล้วก็มีนางแล้วน้องเด็กหญิงบุญทาวันวงเครือมีแม่ดวงดีวงตาแก้วพ่อสมนึกเจริญผลนายสมเกียรติเจริญผลนางสาวสมฤดีเจริญผลแล้วก็มีนายวิทนาจอกแก้วด้วยอันนี้ร้านข้าวมันไก่ร่องกูร่วมทำบุญมาโดยก็ขอบคุณที่ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องก็กำลังรับประทานอาหารแบบข้าวกล่องกันเนาะอนุโมทนากับสายทานบุญน้ำจิตน้ำใจพี่น้องบางคนก็ฟังมาแล้วก็ฟังไปมันเป็นอย่างนอสดาเนาะห้อมเจ้าว่าจุดส่วนรวมจะมาจุกันอยู่นี่วันค่ำมาใจต่างบ้านต่างจองเพิ่นก็มีการมีงานนี่นะเนาะแล้วก็พร้อมกันนั้นก็ศรัทธาก็หมู่เก่ามาหมู่ใหม่ไปกันเนาะหมู่เข้าหมู่ออกก็ต้องขออนุโมทนาขนาดตุอุ้ยเพิ่นก็ปิกแล้วนะนี่ตุอุ้ยเพิ่นทำบุญบางคนละครึ่งเอาเข้ายอดตาลยอดตาลตังเก้าอี้แถ่500ช่วยเด็กนักเรียนที่ท่านประมาหาแต่500นะรวมเป็น1,000แล้วก็ตังเก้าอี้แต่50ตัวหลวงพ่อตานะทิฏฐธรรมโมก็ได้ตาลเป็นตัวแทนพี่น้องตังเมืองฝางไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ต้องขอบคุณก่อนจะปิกก่อนเนาะหลานน้อยเหลนน้อยจะไปโรงเรียนอยู่ ขออนุโมทนากับสดาญาติโยมที่มาแล้วรับประทานอาหารได้นะโยมใครที่จะฮับกาแฟก่อตังปุ้นตังด้านหลังศาลาพุ่นนะแม่ครูธนวันเขาเปิ้นก็เอามาตานโดยแล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีฟ้อนโดยวะ มีหลายคณะท่านพระครูแม่ครูธนวันเปิ้นบอกมามีแบบฟ้อนดับฟ้อนเจิงฟ้อนลายก็จะมีอยู่หลายคณะอยู่เนาะเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ร่วมมาร่วมกินร่วมทานด้วยกันดังเช่นวันนี้นี่พี่น้องที่เป็นมาหมู่เป็นคณะก็มีหลายก็เรือนี้ทำลายอยู่นะแต่ที่กำลังเดินทางมาบัดถึงเตื้อก็มีเนาะตั้งแต่ตะวามาแล้วเนาะก็เดี๋ยวก็ครูบาอาจารย์ก็จะเริ่มทยอยกันมาแล้ว
มีครูบาดอยเขาเนี่ยตั้งวังผากตั้งอันเวียงป่าเป้าตั้งดอยสะเก็ดก็ตั้งครูบาแดงเขาเนี่ยก็จะติดตามลามโดยมาแถมเนาะแล้ววันพวกนี้ก็จะมีนักเลือเพิ่นจะมาร่วมทำบุญกินตานกันนี่ตั้งสายตั้งดอยหล่อตั้งปูนตั้งละปูนนะตั้งเชียงใหม่เพิ่นก็จะมากันนะก็ขอตึงเจ้าสมณศรัทธาแล้วก็มูลศรัทธาทั้งหลายโดยร่วมกินตานกันไปเนื้อศรัทธาตอนนี้ขึ้น 104.50 ว่าวัดไฟหินก็ยังถ่ายทอดเสียงนี้ไปให้ศรัทธาได้ฟังกันมีตึงเสียงมีตึงภาพเลย ไปแผ่วพุ่นนะหลายสถานีที่เปิ้นได้ออนไลน์ที่เปิ้นก็เกี่ยวสัญญาณไปนะได้กินได้ตานเวลามีงานใหญ่งานหลวงบอกว่าตั้งใดก็ตามในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุเปิ้นก็ได้ออนไลน์หรือว่าไปก็เกี่ยวสัญญาณไปแล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็แถมวันนึงที่เปิ้นจะได้ถ่ายทอดคืนนี้ตัวเนาะคืนนี้ก็ขอขอบคุณทางท่านมหาเนาะเปิ้นได้มาแบ่งเบาภาระนี้ก็เปิ้นมีจิตใจอาสาแต่ว่านี่ขอบคุณทางพ่อกำนันสีทันด้วยเนอะที่ไปฮับเปิ้นมาแถมแล้วก็เปิ้นก็จะเดินต่อแถมไปปักกันกรรมก็โคจรไปปักกันกรรมก็ปุ้นที่พระบาทอุดมเนาะที่วัดพระบาทอุดมฝางวุ้นะจะโคจรไปปักกันสองพี่น้องนี่ แต่มาปักกันกรรมแต่งานนี้ก็ดังท่านปลัดอันเปิ้นก็จะไปด้วยเนาะพระบาทอุดมนะตุปี้อารุณเนี่ยไปไหนไปกินไปทานเพราะว่ามีแนวโน้มมาทางกันมีจิตใจมาทางเดียวกันมีจิตอาสาด้วยเนาะ เป็นแนวร่วมด้วยกันนะท่านอาจารย์อารุณนี่ถ้าไปที่ไหนถ้าเปิ้นอยู่นี่นะเราม่วนเปิ้นอู้ม่วนตึงบางง่อมบางเหงาเมื่อเจ้านี่ก็เปิ้นได้นำไหว้พระสวดมนต์ทำวัดกันไปแล้วก็ตะวาแถมคืนนี้แถมเนาะคืนนี้ก็จะได้ทำวัดสวดมนต์กันไปญาติโยมที่จะจองเหรียญนั้นนี่ก็ตังเวียงป่าเป้านี่เปิ้นถึงบอกว่าจองที่เป้าหลวงเขาก็ได้เนอะนะตะกี้พี่น้องตังซบลีเปิ้นก็ว่าจะมาจองเหรียญที่นี่แต่ว่าถ้าว่าท่านครูบา40,000ประมาณนี้ไผ่ก่อมจ้างจดเพราะว่าใบจองก็อยู่ที่เปิ้นพุ่นเนาะ ก่อมจ้างว่าจะใดก่อนเลยเปิ้นปิกก่อนเพราะว่าบ้านเปิ้นมีงานเนาะมาตานแล้วก็ปิกเลยก็ดีก็ขอบคุณเนี่ยตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็กำลังพักผ่อนกันเนาะพักผ่อนกันโอ้ดีแล้วทางทีมงานวันนี้เพิ่มเติมมาทีมงานของคนทางวิศวะทางทีมงานถ่ายทอดครูบาอาจารย์ก็มาเพิ่มมาแถมเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์สมุวิศวัตวรกิจโจแต่ว่าที่แน่นอนนำทีมที่ช่ำชองแล้วก็ตัวพี่หนุ่มเนาะได้เป็นการนำทีมมาพี่น้องที่จะขึ้นมาถ้ามีข้าวมีของก็บอกโดยนึกจะได้นำกำลังไปช่วยกันเนาะกำลังมีไหนอ่ะมีตู้เจ้าเขาเนี่ยนี่ แต่กี้ก็ไปช่วยกันยกขึ้นมาเนาะบางทีนี่โยมเปิ้นมากันแล้วก็ยกขึ้นมาแบบไหวเพราะว่ามันนักก็ช่วยกันตึงพระตึงเนนเนี่ยนะช่วยกันได้ใจบริการแล้วเนอะเก้าอี้เขานะหมอกปอเบาดีเนอะแต่แข็งแรงนะเก้าอี้เพราะว่าเป็นเก้าอี้ที่เอาซ้อนกันก็เปิงดีซ้อนกันก็งามดีนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขอบุญบารมีของพระแม่เจ้าดอยนางแก้วหอนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาเน้อปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลายอยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจให้ได้เจริญไปด้วยจตุรพิรพรชัยขอให้มีอายุวันนะสุขภาละ
เหมือนกันจูผู้จูคนเนอะเอากินข้าวน้ำจำข้าวงายกันเนอะโยมเนอะตะกี้พี่น้องปางน้ำทุของขมที่ว่านั้นหยังโอ้เพิ่นแกงหางหวายมาเนอะเหมาะเฮ้ย บางคนก็กินนะหวายนี่มันมีหลายอย่างเนอะชดาเนอะหวายนี่เพิ่นเอามาคาดมาแป่งซ้าแป่งฉลอมแป่งซ้าแป่งกวยแล้วก็เอามาหัดคาดด้วยหวายเนี่ยเอาแป่งฟักมีดก็ได้นะหวายนี่นะแล้วก็อดทนโดยหวายนี่เอากินก็ได้เนี่ยเพิ่นว่านะแล้วไปพอหวายนี่เอาลงหวายเอาฟาด ก่อนนี้เพิ่นลงแซ่เนี่ยเพิ่นเอาหวายเนี่ยฟาดเอาหวายมาฟาดมันจำดีว่ะเพราะฉะนั้นนี่สดาญาติโยมทั้งหลายหางหวายนี่เพิ่นหวายนี่มันออกตามป่าตามเขาเพิ่มใจปลูกเด้อออกตามธรรมชาติต้นลุงก็เคยหันแล้วต้นบะแขวนนี่นะญาติโยมก็เป็นของป่าเด้อว่าตั้งในนี่ก็มีนะต้นบะแขวนนะการมาหน่อยนี่นะตู้สดาเพิ่นเอามาตากแห้งเพิ่นเอาไว้อย่างอันบะแขวนเนี่ยก็มันมีอันอย่างนึงนะ บะแขวนนี่เอากับดิบก็ลำหวานที่หน่วยมันดิบๆเลยนะต้นลุงก็ไปหันต้นมันไปปูนเหมืองแดงก็เมื่อละเนาะแม่สายเหมืองแดงพวกน่ะเปิ้นได้เป็นต้นมาเนาะเอาไปจะสั่งจองอย่างก็เจิญเนอสดาเนอวันนี้ก็ท่านพระมหาเสาแก้วจะห่วมบุญกุศลจะสั่งร่วมทำบุญหรือว่าสั่งเหรียญก็ดีก็โอ้ตะกี้ลืมบอกพี่น้องปากน้ำปุ้นพี่น้องต่างอันหนองเต่าคำตัวลุงก็ว่ารอต่างอันท่านครูบา40,000เป็นว่าท่านมหาไปก็จดไว้เหมือนกันนะถ้าไปจะมาจดก็จดที่ท่านมหาสมชาติก็ได้เนาะก็ยังมีนักยุนเนอร์สถาได้อาหารเข้ากล่องทำพุทธไว้เมื่อเพลนมั้งเนาะเมื่อตอนแบบ มีเปิดเลอะของกินทิพย์ของกินเทวดาเนี่ยว่ามีมสังก้าเนาะก็พี่น้องศรัทธาเนอวันที่16คือศีลหน้านี่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเฮาเนออาจจะได้มาเวียนเตียนกันที่วัดเป็นเดือน5เป่งพุทธโดยเนอเป่งพุทธฮัตพอปีนี้เนาะปีนี้เป็นจะได้ทางงานพระอุปคุตเพื่อจะติดโควิดก่อน เพื่อจะห้ามได้หมดแล้วโควิดนี่ก่อนนิดนะแกปีก่อนนั่นก็ปีแล้วก็เพิ่นมีเป่งพุทธทางพระอุปคุตมาได้ติดโควิด ก็เป็นวันสำคัญวันมาฆบูชาเนอศีลหน้านี่นะสดาญาติโยมทั้งหลายเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเฮาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แสดงธรรมแก่พระภิกษุจำนวน 1,250 ตนพระภิกษุ 1,250 ตนนี่นะมากันโดยไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดหมายมาแต่น้อยบอกว่าจะเป็นเปิ้นจะรู้ด้วยวิถีจิตของเปิ้นเนาะแบบก็เป็นสมัยเดียวก็จะส่งเฟซส่งไลน์กันเนาะสมัยเดียวก่อนรู้ด้วยวิถีจิตรู้ไผ่รู้มันก็มาถึง 1,200 ป่ายก่อนแล้วก็พระสงฆ์เหล่านั้นนี่ล้วนแล้วแต่เป็นพระขีณาสพคือเป็นพระที่พระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งนั้นเนอะเป็นพระอรหันตาทั้งหมดทั้งสิ้นนะเพราะนั้นก็เป็นวันสำคัญต่างพระพุทธศาสนาเฮาเนอะในวันศีลที่16คือศีลหน้านี่นะเดือน5เพ็งแต่ว่าปีใดเดือนใดถ้าเป็นปีอธิกามาสที่มีเดือน12หนเดือน8 2เตื้อนี่นะเพื่อจะเคลื่อนขยับขยื่นเป็นเดือน6เพ็งดอกเป็นเดือน6เพ็งไปอันนั้นก็สดาญาติโยมก็ไปตักบาตรกันทั้งวัดทั้งวาแล้วก็ไปเวียนเตียนกันตามวาระโอกาสนะแล้วก็วันนี้เนเอิญประทางพี่น้องทางสันทรายอำเภอสันทรายนะที่วัดสันขยอมวันนี้เปิ่นมีงานพระราชทานเพลิงศพเนอะเปิ่นก็จะได้พระราชทานเพลิงศพที่วัดสันทราย
ตำบลสันทรายน้อยนะแล้วก็มีพระสงฆ์จำนวน100 ป่ายกันวันนี้เปิ้นก็มี100 ป่ายกันนะแล้วก็ตามถึงวันนี้ก็40-50 ตนไปแต่วันนี้นี่เป็นวันพระราชทานก่อนนักหน่อยเนาะแล้วก็สดาญาติโยมที่เป็นแอปเป็นกล่องที่มันเหลือนั้นก็เอาใส่ถุงดำไว้เลยเนาะ โอ้บุญก็ได้ใส่ก็เต็มกันเนาะกินทานกันครั้งนี้ก็เดี๋ยวก็รอเจ้าหมู่กันเนอะเพิ่นกำลังมากันก็มีโดยเฉพาะกับครูบาอาจารย์ก็กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาเนาะครูบาดอยก็วันนี้มันเจ้าอยู่นะตามกุปีตามกุเตื้อนี่ก็มาปะกันเนี่ยมาฉันข้าวตอนกันมากินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนกันเนี่ยนะโอ้วันนี้มีเพิ่มเติมเนอะขอบคุณแม่วันดีเครือลำหล่อเนาะจากเครือคำหล่อโอ้อันนี้ก็จากลำปางเนอะทำบุญยอดเก้าอี้แถมและต้นไม้แถม200 บาทเนอะสาธุกับแม่วันดีเครือคำหล่อจากลำปางด้วยเนอะขอบุญกุศลปกปักรักษาให้อยู่ดีมีสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงแสงเหื่อกินข้าวล้ำกินข้าวน้ำลงกันเนอะสตาเนอะเอาละต่อไปจะได้นิมนต์ท่านมหาเอากรรมตุลุงถ้าว่าจะได้ก็จะมาแจมกันนั่งด้วยกันเนี่ยเนาะพระอาจารย์อรุณก็มานั่งด้วยกันเนี่ยเนอะมาเป็นเจ้าหมู่กันนี่ อาจารย์ท่านมหาเพิ่นไลฟ์สดโดยนะไว้สาครับผมถวายความเคารพกับตุลุงเนอะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะศรัทธาทั้งหลายเพื่อจะได้เป็นสีสันด้วยแล้วก็เปลี่ยนกันให้พักผ่อนผ่องบางทีที่ก็ชุกละหุกกันเปลี่ยนกันตะกี้ก็ฉันเข้ากันเรียบร้อยแล้วศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็ได้เดินทางมาเนาะศรัทธาทั้งหลายเนอะตอนนี้ที่บนพระธาตุ42 เมืองพระเจ้า42 เมืองที่นี่เนาะก็มีศรัทธาเท่าแก่ปอมีพี่น้องเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆเนอะทยอยกันมาเพื่อจะร่วมบุญร่วมกุศลมาห้างมาดาด้วยกันวันผูกเจตานเก้าอี้เนาะก็ศรัทธาเพื่อนก็มาช่วยกันเตรียมสถานที่ส่วนใหญ่ก็จะมาประดับประดาดอกดวงอะไรอย่างต่างๆไปเป็นใบสีก็ดีเป็นดอกไม้ที่จะเอามาประดับประดาสถานที่มีหลายอย่างด้วยกันเนอะต้องเอาเข้าเนี่ยบานะ ก็มีนะอันนี้เป็นไม้ที่เปิ่นขึ้นกับต้นไม้ที่สูงสถานที่มีความชื้นสูงก็จะงามเนอะสมัยก่อนเนี่ยบาเปิ่นเอาห่อเข้าเขาเลยว่าต้องเอาเข้าเนี่ยบาอีนะก็เป็นตระกูลข้าหลวงเป็นเพลินชนิดหนึ่งตระกูลข้าหลวงเนาะศรัทธาทั้งหลายก็ที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองอยู่กับเจ้าอยู่นั่นแหละอย่างที่ตุลุงว่าแต่ว่าถ้าเขาว่าออกจากบ้านกำเตื้อถ้ามาถึงแห่มสกรรมก็จะขวายเนาะตอนนี้ก็เรียนเชิญเจริญพรเนอะเพื่อจะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันไผ่ที่ยังติดยังบ่ได้จองเหรียญกับเตื้อหรือว่าบางพ่องจองแล้วยังบ่ได้ใบจองกับเตื้อนะก็จัดการตัวเองเหียเนาะส่วนคนที่บัดตัวบัดตันแล้วเนอะใครได้เปิ้นแต่ว่าหู้จ้าไปหู้ตะกี้นี่นะเรื่องกับเหรียญนี่นะความจริงเปิ่นแจ้งมาเมื่อแล้วแต่บางครั้งเมืองตีข่าวสารต่างๆที่เขาได้รับรู้รับฟังก็อาจจะไปถึงจ้าหรือว่าบางทีก็ตัดสินใจจ้าประเดี๋ยวนี้เปิ่นได้กันทึดๆแล้วเปิ่นจองกันทึดๆแล้วเขายังบัดได้กำเตื้อก็หีบมาจองเหีบประเดี๋ยวนี้ก็ได้เนอะจองมายังตันอยู่แต่วันผูกนี้ก็หมดสิทธิ์แล้ววันผูกนี้ก็จะนับเอาว่ามียอดจองต่อใดก็จะเป็นตัวอันไปจองพระเดี๋ยวรอตัวพระอาจารย์40,000กำหนดอีแม่ฟังก็มาได้โทรหาเพื่อนกับแต่อีแม่จะหีบครับกะไปที่อื่นอยู่เลยเอาเขียนรายละเอียดไว้ให้เขาเขียนรายละเอียดไว้เลยเขียนใส่กระดาษนี้เดี๋ยวก็จะนี้แล้วก็เขียนเบอร์โทรเขียนตีอยู่เขียนอย่างจำนวนพระเนาะเจ้าเอาอย่างนั้นก็เขียนเบอร์โทรเขียนอย่างไว้นี้ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้อีแม่อยู่ที่ไหนวัดไหนบ้านไหนวัดหนองเตาคำเจ้าหนองเตาคำเขียนก่อนเนาะเจ้าเขียนไปเขามีธุระไปก็เป็นอย่างเดียวตู้จะพอ
นั่นนะมีปัญหาอย่างเจ้าเดี๋ยวก็เอาใบนี่ฝากไว้ให้ท่านครูบา40,000นี้เนาะซึ่งก็เขียนตำบลอำเภออย่างนี้ได้ไหมเนาะติดต่อติง่ายๆแล้วก็เขียนเบอร์โทรไว้จิมอีเมลอยู่ข้างฝั่งกะไปเอวกะเขียนที่อยู่ด้วยกันเขาถ้าบอกเขียนที่อยู่กับยุ่งกับอีเมลเฮยมันไม่หลายคนเอารายละเอียดขึ้นนักที่สุดนะเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องบอกนะเขียนไว้ฮะต้องการจำนวนอีเมลเมืองฝั่งเขาก็ไปนะแม่ไปวันที่เขาถ้าจะเซตงานนี้ไปเซตงานนี้แล้วก็เขื่อนไปพุ่นกับครูบาอาจารย์เพิ่นไปช่วยงานช่วยการของเพิ่นเนาะดีกะพระเจ้าสาธุเนดีเนาะติดตามเจ้าอันนี้แม่ยังแม่จุวันหัวหน้าทีมอำเภออย่างสันทรายเชียงใหม่นี่นะหัวหน้าทีมหัวหน้าทัวร์เนาะวันหน้ากับทัวร์ไปเอวลำปางหาเขาพ่องกะพระมหาสมชาติชาตปัญโยติเดินธุดงค์อยู่เดียวนี้นะเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาในวิทยุหันตัวจริงแล้วเนาะดีละได้หันตัวจริงเป็นบุญตึงเปิ่นตึงตัวเนาะได้พบได้ปะกันเป็นวาสนาอีแม่ของเตื่อมาคนนักคนหลายบ่ได้อู้กันบ่ได้ตักได้ถามกันก็มีก็ดีละจ้ะดีกะแต่ผู้นำบุญนำทานคือผู้ที่สำคัญเนาะบางครั้งบางแต่เปิ่นบ่ได้ไปเปิ่นก็ฝากเข้าไปอีกเป็นการนำบุญนำทานไปดีแล้วเขาอยู่อันวัดบุญยวาสวิหารแต่ไปอยู่สำนักเป็นนั่นเป็นศูนย์นั้นปฏิบัติธรรมวัดบุญยวาสวิหารอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเนอะเจ้าอยู่ติดศาลากลางใหม่พวกไหมศาลากลางใหม่เขียนเอาใส่เอานี่เดี๋ยวเขาจะเอาให้ครูบา40,000เนอะเอาอีแม่เอาใส่ซองไว้ให้ครับใส่ซองไว้เดี๋ยวมันจะป่นสตังอย่างอื่นครับเนาะศรัทธาทั้งหลายเนอะตอนนี้ศรัทธาที่เปิดมาที่บัตรได้จองเหรียญกำเตือก็จะจองวันนี้แต่ว่าสำหรับคนใดที่บัตรตันแล้วท่านหู้จักไผ่ที่เป็นเครือข่ายบุญอยู่ในตำบลตัวไว้หมู่บ้านอยู่ในอำเภอของท่านอย่างจังที่อำเภอฝางก็ติดต่อบอกผ่านทั้งแม่จงดีก็ได้ขอจำนวนมาให้ชัดเจนจำนวนตะอีเนอโยมแม่เนออีนะแม่จงดีเพิ่นก็จะโอนสตางค์ผ่านมาทางเพชรเอาจำนวนไว้หั่นอีแม่ก็จะสั่งจำนวนมาเพิ่นก็จะโอนตังมาเนาะสะดวกที่ไหนนะสถานะสะดวกที่ไหนเอาที่หั่นก่อนธรรมโมโทรหาอาตมาก็ดีโทรหาท่านพระครูอภิวัตรก็ดีตุลุงยองก็ดีแต่ละคนก็มีงานมีการสะปะสะเป็ดอยู่ในหัวท่านพระครูสมให้เนอะศรัทธาก็บ่ต้องรบกวนเปิ้นเรื่องการจ้องเรียนจ้องพระอย่างต่างๆเนี่ยมาบอกหมู่ตั้งผู้ที่มีหน้าที่เนาะบอกที่อาตมาก็ได้จะคอยเป็นสะพานบุญเชื่อมบุญให้กับท่านทั้งหลายบ่ได้ให้ขาดตกบกพร่องตกหล่นกับไผ่ที่ยังบ่ได้เนาะเรียนพระ42 เมืองก็จองมาเนอะยินดีจะบริการดูแลเนาะให้กับศรัทธาทั้งหลายได้จองให้ได้ทั่วได้ถึงกันเวลาเปิดมดเขตจองแล้วเขาใครได้สัก10 เหรียญนี่นะมันก็มดแล้วศรัทธาเนี่ยจะได้เพราะเปิดสั่งจำนวนบ่อันนี้ครูบาอาจารย์เปิดก็อยากจะให้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยได้เตรียมความพร้อมได้ดูแลตัวเองต่างคนถ้าเขาดูแลตัวเองของเขาได้เนาะบ่ต้องไปเป็นภาระไผมันก็จะสบายใจถึงเปิ่นถึงตัวตุ้ลุงถ้าจะไปอันฉันน้ำอุ่นสกรรมกะได้เจอเปิ่นเนาะเจ้าบัดเดี๋ยวกำลังพักไปบัดเดี๋ยวนี่โยมแม่พักไปสกรรมดีวัดเปิ่นใหญ่วัดเหมาะเนาะวัดดอยน้อยสถานที่สัปยะดีงามผ่านนั้นเขาขึ้นไปแอวเป็นว่าวัดเปิ่นงามวัดดอยน้อยไว้เตียตมานี่ได้จะให้ท่านครูบาอีกไหมสาธุเนอได้แล้วเนาะรายละเอียดที่มาจองที่นี่พี่บ้านเย็นเนาะบ้านเย็นงามเมืองมีไม่โทรเห็นหรือว่าบ้านเย็นนี่
081ดีเป็นญาติเป็นลูกหลานญาติกันดีแล้วก็ไปไหนไปด้วยกันอีแม่ว่าอย่างไรอีแม่หอมหยังมีจื่อในนี้เนาะได้ละได้สาธุเอาละมูลศรัทธายายที่ดากิตติวงศ์พร้อมกับลูกหลานขอถวายทานเอาไว้ปลายภาคหน้าบ้านหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาไก่แล้วนี้ได้บุญเน้อบุญกุศลบุญรักษาเน้อโยมแม่ศรัทธาแม่บุญรอดสง่าผลพร้อมกับครอบครัวลูกหลานขอถวายรายทานไปไว้ปลายภาคหน้าบ้านหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันโอ้ล่ะฟังก็ดีแล้วเนาะขอบคุณหลายๆโอ้ดีกะโยมแม่ดีแล้วตีปึงเนาะสาธุเจริญพรโยมแม่เจ้าไปดีมาดีแม่เดินทางปลอดภัยเนอะไปแอวที่ไหนก็ให้จกมีใจไปดีมาดีโอ้ท่านอาจารย์มาแล้วสลาเก้าช่างไฟใหญ่มาแล้ววันนี้น้ำไหลไฟสว่างศรัทธาเอาละมาแล้วสลาเก้าศรัทธาพี่น้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนอะหมู่โยมแม่ปิบันเย็นงามเมืองเนาะจากตังพี่น้องตังอำเภอสันทรายเชียงใหม่เนอะอยู่บ้านเกษตรพัฒนาศรัทธาทั้งหลายเปิ้นก็มาจ้องเหรียญแม่นางแก้วต่อเหรียญแม่นางแก้วเนอะ2 องค์นะอันนี้เดี๋ยวก็จะแจ้งกับท่านพระอาจารย์ครูบา40,000ครูบา40,000เพื่อนก็จะได้ลงรายละเอียดลงรายการไว้ฮับสตังไปแล้วเนาะก็ลงรายการไว้ก็จะได้จองเป็นเรื่องเป็นราวศรัทธาอันนี้ก็คือเหรียญเนาะเหรียญที่เขาทำเป็นเหรียญรุ่นแรกเนอะรุ่นแรกและจะรุ่นเดียวในภายใน100 ปีนี้จะคือเป็นรุ่นแรกและก็รุ่นเดียวมีการผลิตเรียบร้อยก็ทำลายบล็อกทำลายพิมพ์คือมดเลยบ่ฮือเก็บไว้บ่ฮือรักษาไว้เพราะป้องกันการที่บางคนเนี่ยโอ้เหรียญรุ่นนี้ดังเอาไปปั้มไปทำให้ใหม่มันก็ทำให้ชื่อเสียงของคนที่เนี้ยคนที่สร้างคนที่ทำเนี่ยอาจจะหม่นหมองไปมันบอกเกิดบุญเกิดกุศลอย่างที่เขาต้องการคือมันนักที่สุดเนาะศรัทธาเนาะปัจจัยจตุปัจจัยทายธรรมที่ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายได้จองเหรียญมาก็ดีเนาะจะเป็นเหรียญสีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วก็ดีซึ่งก็มีส่วนต่างหรือว่าเวลาผลิตจำนวนนักเนี่ยเพิ่นก็ลดราคาให้มาเองถ้าเพิ่นลดราคาให้มาปุ๊บเขาก็เอาส่วนลดนั้นมาเป็นกองทุนในการพัฒนาพระธาตุสีสองเมืองของเขาต่อไปในอนาคตไปหน้านั้นเขาบอกฮู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นจะได้เนาะเศรษฐกิจจะเป็นจะได้อันนั้นก็รู้อันนี้ก็เสียเนี่ยจะได้ดีจะเอาสตังค์ไหนมาซ่อมมาแซมก็จะอาศัยปัจจัยหรือว่าสตังค์ที่ศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายได้หายได้หอมกันมาในครั้งนี้เอาเป็นกองทุนไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาก่อร่างสร้างแปลงเสนาสนะก็ดีวัสดุอุปกรณ์ของใช้ในที่ทำงานในสำนักงานในศาลาที่นี่แต่ละสิ่งละอย่างเราต้องการให้มันได้เป็นมาตรฐานให้มันดีมันงามเก็บรักษาง่ายเนาะอย่างเก้าอี้นี่นะมาพอเถอะสถานรูปแบบใหม่นี่งามดิเปลี่ยนแปลงแบบเรียบง่ายงามแล้วก็แข็งแรงเบาเอาซ้อนกันก็งามนั่งก็งามนะพอบัดใดก็งามเหมือนกับเก้าอี้ไม้เฟอร์นิเจอร์งามนี่เองบัดเดี๋ยวนี้ก็ของมาพร้อมกันนี่มดเรียบร้อยแล้วรอเวลาสำหรับการตานต่ออันศรัทธาบางส่วนก็ตานไปพ้องแล้วนะบางส่วนก็ตานไปพ้องเนื่องจากเจ้าภาพเปิ้นมาเจ้าภาพเปิ้นมาเปิ้นจะตานวันนี้ก็ตานให้เปิ้นจำนวนเท่าใดก็ตานไปให้เปิ้นตะกี้ตุปูตุอุ้ยเปิ้นก็มาตานของเปิ้นไป50 ตัวเป็นเจ้าภาพมา50 ตัวตุอุ้ยจากเมืองฝางเนาะ
เปิ้นมาตานไปแล้วโอ้ยังบ่ได้ส่งภาพให้โยมแม่จงดีกำเตื้อก็จะส่งภาพไปให้โยมแม่จงดีเปิ้นทราบเนอะเพราะว่าเปิ้นมาโดยสายบุญของโยมแม่จงดีเชื้อกันท่าจากอำเภอฝางที่เป็นผู้นำบุญอยู่ทางฝ่ายอำเภอฝางเนาะก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์นะกำได้โยมแม่นี่แหละโยมแม่จงดีนี่แหละได้ดูแลมีกิจการการงานอะไรยังติดจะต้องเชื่อมกับเครือข่ายขึ้นสีขาวเนาะก็จะได้โยมแม่จงดีเป็นผู้ติแจ้งบอกกล่าวอะไรยังต่างๆมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นตู้เจ้าก็เป็นตนบุญคนนึงของเครือข่ายหมู่เฮาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของพี่น้องเมืองฝางในการติดต่อกับครูบาอาจารย์โอ้โหข่าวเพื่อนจะเอานั้นเอานี้โยมแม่จงดีถึงมีคนโทรไปหาเพื่อนแล้วครูบาอาจารย์ตั้งเพศปุ๊บเนี่ยพอแม่จงดีหู้ปุ๊บสถาหู้ปุ๊บก็โทรไปหาแม่จงดีแม่จงดีเอาเก้าอี้ตัวเนอหอมดินต่ออันเนอหอมนั่นต่ออีเนอมันก็ทำให้ครูบาอาจารย์เปิ้นสบายใจท่านทั้งหลายถ้าบ่มีคนอย่างโยมแม่เปิ้นนี่มันก็อิดอยู่นะอิดจะได้อิดที่ว่าครูบาอาจารย์จะต้องดำเนินการเองเนี่ยบางครั้งบางทีเนาะพระสงฆ์องค์สักเจ้าจะไปประกาศบอกบ่อยๆก็บดีมันจะเกิดลักษณะของการเลี่ยนไล่ของการเหมือนกับไปรบกวนศรัทธาญาติโยมไปแต่ว่าถ้าไม่ออกศรัทธาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนดำเนินการอย่างฮื้อมันก็จะเป็นแห่งแบบหนึ่งมันก็จะดูงดงามเนาะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญเนอะกับพี่น้องเมืองฝางตุ้ยมาแล้วมาหอมเก้าอี้แล้วก็มาตานตัวกลับไปปุ่นแล้วเนอะหลานน้อยมาตัวก็อยากจะกลับไปโดยสวัสดิภาพปลอดภัยหลานจะไปโรงเรียนอยู่ก็กลับไปแล้ววันพุธวันนี้วันติดวันพุธหลานก็จะไปโรงเรียนจากนี่ไปเมืองฝางบ่ใจของใกล้สถานอาตมาเดินไปจำได้ว่านอนข้างกลางเป็น 4-5 วัน 5 คืนด้วยกันกว่าจะไปถึงเมืองฝางออกจากดอยนางแก้วไปนะแต่ถ้ารถไปก็ชั่วโมงป่าย2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอีกนะไปเมืองฝางแต่ถ้าเดินนี่นับเวลาไปเถอะญาติโยมทั้งหลาย 5-6 วันกว่าจะถึงพุ่นนะไปคืนแรกก่อนนอนนี่คืนที่2นอนหันคืนที่3คืนที่4 6 วันสถานไปถึงเมืองฝางเนาะระยะตังจะไกลกันสักเพียงใดแต่หัวใจของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่มีครูบาอาจารย์ในเครือข่ายเดียวกันนี่ก็คือเครือข่ายคลื่นสีขาวนี่ก็เหมือนกับใกล้ชิดกันสถานเหมือนกับบอกไก่ไปแล้วบัดเดี๋ยวนี้อาตมาก็วันเกิดเนาะวันเกิดของหลวงพ่อก็จะไปมุทิตาจิตช่วยการช่วยงานกับเปิ้นที่เมืองฝางเดือนมีนาวันที่22 มีนาครูบาอาจารย์ตุลุงยองก็ดีท่านพระครูอภิวัตก็ดีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ในเครือข่ายของเขาก็จะไปร่วมบุญไปมุทิตาจิตกับหลวงปู่เปิ้นตัวหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์เป็นพระสงฆ์ที่จิตใจดีงามจิตใจนักเลงชะตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จัดรายการวิทยุม่วนนันสันเล่าเทศกำเมืองกำม่วนบรรยายธรรมก็เพราะเนาะฉะนั้นก็จึงเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพหมู่เฮาทั้งหลายนี่ก็จะได้ช่วยกันไปเปิ้นมีการมีงานทั้งปุ่นเขาก็จะได้ช่วยกันช่วยงานกับเปิ้นถ้าเปิ้นมีการมีงานอย่างบ่หันกันเลยว่ากันเป็นเครือข่ายได้จะได้ก็ยังบ่หันว่าอันมาช่วยเหลือเติมกันมีการมีงานอะไรอย่างต่างๆบ่เคยหันไผ่เลยอีนะอย่างอีก็บ่ใจเนาะบ่ใจเครือข่ายแล้วอันนี้เขาทำกันเป็นเครือข่ายปีการมีงานอะไรอย่างที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีงานทางปุ้นหมู่เฮาก็บ่ละบ่ทิ้งบ่ตอดทุละเนาะไปช่วยเหลือเติมเพิ่นกันโดยเฉพาะวันเกิดของหลวงปู่นี่คนจะมาแน่นหนาศรัทธาเหยโดยเฉพาะพี่น้องทางเมืองฝางนี่นะมุติฟังรายการนี่ปุ้นเมืองฝางท่าตอนที่อาตมาเดินไปตลอดเส้นทางนี่ก็ได้รับการดูแลตอนรับขับสู่ดูแลจากพี่น้องต่างเมืองฝางตั้งใจประการ
พี่น้องต่างถาดตอนเนี่ยนักหนาศรัทธาเพิ่นก็บอกว่าฟังจากพระบาทอุดมเนี่ยน้ำบ่อสาวาเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเพิ่นก็เป็นแฟนรายการตัวยงของหลวงพ่อโดยท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เพิ่นก็จัดรายการตัววันที่อาตมาเดินทางไปถึงบางฝางนั้นนะก็มีพี่น้องทางแม่แจ่มเพิ่นมาถวายความเคารพมาเยี่ยมมาแอวหาหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ก็มาพบมาปะมาพวมกันพอดีก็ดีใจที่อันหลวงพ่อเพิ่นมีคนที่ฟังรายการของเพิ่นแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสมาแอวหามาดูแลหลวงพ่อจะอันเนี่ยก็ดีใจแต่ศรัทธาแล้ววันที่22ก็จะมีงานใหญ่ปุ้นเนาะแต่ก็จะถึงปุ้นศรัทธาเอาของเฮานี่ก่อนเนอะของเฮานี่ก็วันนี้วันที่13วันผูก14เขาจะตานโต๊ะตานเก้าอี้ตานต้นไม้เพื่อจะให้มันคือเขาต้องการว่าต้นไม้ที่เป็นตานมาเปิ่นนี้มาเนี่ยเขาจะได้ปลูกจะได้ลงดินอันใดที่เป็นไม้สวยงามพอปลูกมันไปแล้วมันก็สถานที่ของเขาก็จะสวยงามขึ้นมาทันทีเลยเพราะสถานที่ของเขาสวยงามแล้วมีการมีงานมันก็เป็นหน้าเป็นตาของหมู่เขาเจ้าข้าทั้งหลายตลอดถึงครูบาอาจารย์เป็นที่เป็นผู้นำบุญปาศรัทธาทั้งหลายได้ทำบุญสุนทานกินตานกันอยู่ที่นี่นั่นเพราะฉะนั้นศรัทธาเนาะที่ได้ให้ได้หอมมาบอกว่าเป็นเรื่องยังเนาะท่านจะหอมเก้าอี้มาท่านจะหอมโต๊ะมาจะหอมต้นไม้มาหรือว่าจะหอมอย่างอื่นนั่นคือความสำเร็จในการที่เขาทำร่วมกันในธรรมคือพระธาตุสีสองเมืองม่อนพระสีสองเมืองที่นี่เป็นสถานที่ที่สมควรเหมาะสมในการปฏิบัติสมณธรรมปฏิบัติธรรมศีลธรรมกรรมฐานอย่างต่างๆก็เหมาะในการทำบุญสุนทานในการร่วมกินกรมฐานของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายกิจกรรมที่เป็นประเพณีเป็นก่อย่ากันทุกปีนั่นก็คือการคารวะดำหัวครูบาอาจารย์ช่วงจะเข้าพรรษาเนาะสมัยก่อนก็คือถ้าจะเข้าพรรษาพระสงฆ์จะไปอยู่ที่ไหนต้องไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วขออนุญาตไปอันนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเปิดก่อนมากราบมาไหว้มาสาเหมือนกับว่ายึดถือครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเนี้ยเป็นครูบาอาจารย์ของเฮาอยู่เหมือนเดิมมากราบมาไหว้มาสามาแจ้งมาบอกข่าวติเปิ่นจะเข้าพรรษาเนาะออกพรรษาแล้วเปิ่นก็มีประเพณีแห่มเนาะบัดเดี๋ยวนี้ได้ฟังสปอตโฆษณาแล้วรออยากจะฮือถึงวันที่18-19 มีนาเร็วๆสถาเฮยเพราะจะได้ฟังซอเห็นนะฟังซอห่ำพระธาตุของเขาเนี่ยอดีตที่มาเป็นจะได้กว่าจะมาเป็นพระธาตุที่นี่นะไผ่คิดร่วมสร้างร่วมเนี่ยร่วมทำแล้วปัจจุบันนี้มีไผ่เป็นตัวตั้งตัวตีในการคิดร่วมเนี่ยร่วมสร้างร่วมทำทำให้เกิดพระธาตุสีสองเมืองทำให้เกิดศาลาสีสองเมืองแล้วก็ทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นบนม่อนแห่งธรรมะแห่งนี้ม่อนพระศรีสองเมืองสาธุอีปอมาแล้วมาแล้วเนอะมาแห่งคนแล้วมาเจอกันปอหลวงบุญส่งมาแล้วศรัทธาสาธุชนทยอยกันมาเลยวันนี้ศรัทธามาช่วยกันห่างกันดาครูบาอาจารย์ก็ต้องยะคนเดียวเพราะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องอาศัยมุมมองของครูบาอาจารย์ว่าต้องการแบบนี้เนี่ยแบบนี้จะตานแบบนี้มันก็จะได้เหมาะสมดีงามเนื้อศรัทธาแต่เจ้าก็ช่วยกันเก็บมดละเก็บเก่าอีกเก่าเก็บอย่างต้อมหอมเลี้ยงไว้ที่ประจำเป็นต้องใจก็เอาไปเก็บก่อนส่วนที่บัดเดี๋ยวนี้ที่จะตานวันผูกนี้ก็จะเอามาเตรียมมาตำไว้จะได้พร้อมมีความพร้อมพอถึงวันผูกมาปุ๊บก็บ่ต้องจัดอย่างนักแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้จัดไว้วันนี้แล้วไอ้ยังอีป่ะหอมอย่างไรมั้งฮะปะใช่นี้นะพอเลขแล้วยังฮะได้เดือน4เป็งได้บอกว่าอีป่ะดีกะแต่กะของหน้ามูของเขาไว้ได้บุญป่ะ
เอาอยู่เต็มนี่หน่อยอีปอนเนาะสาธุสาธุเนอช่วยกันเนอช่วยกันเนอช่วยกันเก็บกันต้อมแหมกามบัดเดี๋ยวนี้เอาโต๊ะออกไปแล้วจะเอาเก้าอี้มาตั้งมาเรียงแล้วศรัทธาเอาเก้าอี้มาตั้งมาเรียงไว้ที่หน้าพระธาตุเจดีย์นี่วันพุธนี่เก้าอี้กับโต๊ะนี่จะเป็นพระเอกนางเอกนะแต่ว่าวันที่18-19-3 มีนาเนี่ยส่วนที่สำคัญก็คือจะเป็นองค์พระธาตุ42 เมืองเนาะก็คือ3 องค์นี้ละศรัทธาจะต้องเด่นสง่าทำราชวัตรทำอย่างเรียบร้อยประดับประดาเหมือนกับตอนที่บรรจุหัวใจพระธาตุเนาะเพราะงานที่จะถึงนี่คืองานสำคัญยกชัดพระธาตุอันนี้คือสิ่งสำคัญละเนาะศรัทธาทั้งหลายเอาเนาะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้มีกับคนรู้จักกันเนอะ เป็นมาช่วยงานกันนี่นะคนทางอื่นทางไก่เปิ้นมีงานกันนักไอแม่เวียงป่าเป้านี่กับงานข่าวดำหลายงานนะก็มาบ่ได้เนาะก็บ่เป็นยังบ่เป็นอย่างศรัทธาทั้งหลายเปิ้นมาบ่ได้เพราะติดการติดงานนี้ก็ตะกี้ที่เปิ้นมาให้มาหอมเนาะศรัทธาแม่บุญรอดสง่าผลพร้อมครอบครัวถวายเอาไว้ไปหน้านี่นะบ้านหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ยายธิดากิติวงศ์อันนี้เอาใส่ตู้ได้แล้วอ่านแล้วเน้อศรัทธาทั้งหลายใครจะพี่น้องทางบ้านทางจองเน้อวันนี้คณะนี้ทางม่อนพระศรีสองเมืองก็เริ่มมีศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องเปิ่นทยอยเดินทางมาบางพ่องก็กลับไปแล้วนะแต่จีนี่เปิ่นมาถวายจังหันถวายอาหารเจ้าเอากับข้าวกับป่าสำหรับกับข้าวมาถวายไว้เรียบร้อยแล้วก็กลับกันไปแล้วเนื่องจากแต่ละคนก็มีการงานที่บ้านตัวเก่าแล้วก็เป็นห่วงครูบาอาจารย์ว่าอยู่ที่บนดอยจะมีอะไรอย่างฉันก็จะอีกก็เลยเอากับข้าวกับป่ามาถวายไว้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี้ตอนนี้ก็ถือว่าภัตตาหารก็พอจะดูแลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ได้หลายรูปหลายองค์อยู่เนาะก็เชื่อว่าจะมีศรัทธาญาติโยมแห่งส่วนหนึ่งที่ยังอยู่ยังบ้านยังจองอยู่เตรียมสำรับกับเขาแล้วจะเอามาโดยนี้ก็คงจะมากันอยู่ทยอยมากันอยู่ฉะนั้นศรัทธาทั้งหลายเนอะที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมตัวกันเนี้ยก็เดี๋ยวก็ถ้าตั้งใจมาวันนี้อาจจะมาตอนเจ้านี้สบายหน่อยเนอะตอนเจ้านี้มันก็บอกชุกละหุกวุ่นวายเต่าใดครูบาอาจารย์ก็อยู่กันนี่ละบางครั้งบางทีอยากจะทานนั้นอยากจะถวายนั้นอยากถวายนี้อยากจะพบกับท่านพระครูอยากจะเอาป้อนกับท่านพระครูก็เอาท่านพระครูก็อยู่นี่แล้วก็เจริญปอนเนอร์ใครที่อยู่บ้านอยู่จะมาก็เดินทางมาได้เลยตอนนี้สบายกว่าคนหลายแม่กว่าโควิดได้นะนะก็มาเหี่ยตอนนี้วันพุธก็มาใครที่เปิ่นตั้งใจมาวันพุธเปิ่นก็จะมาวันพุธกว่าคนนักก็มาเหี่ยวันนี้เนาะแต่ว่ามาที่นี่ก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนกันต้องใส่แมสสวมแมสอย่างเหี้ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเฮาและคนที่มาร่วมงานด้วยกันของอย่างเฮาก็บอกหูไผเป็นไผแล้วศรัทธาเฮยอาตมาเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาไปมาเนี่ยอาตมาก็ต้องป้องกันตัวเองไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยเปิ้นมีตรวจก็ที่เป็นมีอย่างนี้ก็ตรวจก็ดูแลสุขภาพไว้ก่อนถ้ามีอย่างผิดปกติเขาจะได้ป้องกันตัวเก่าเขาบ่ให้เกิดปัญหากับไผเนาะบางคนบ่อั้นนะศรัทธานะตัวเด้งมีอาการแล้วก็ยังไปเข้าในหมู่ในชุมชนของคนอื่นอยู่บ่ระวังตัวบางเตือนระวังกับตัวเก่าบ่ไประวังคนอื่นอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันถ้าเขาสงสัยมีความกังวลว่าตัวเฮานี่สุขภาพเป็นอย่างอันอย่างอย่างคุณหมอเพิ่นว่าเนี่ยไอแห้งๆก็ดีหายใจติดขัดก็ดีมันจะสอว่าเป็นอาการอย่างแล้วเขาก็ต้องกักตัวเก่าไว้ก่อนแล้วอย่างน้อยก็ต้องตรวจอุณหภูมิก่อนแล้วเป็นยาใดเฮาเนี่ยอุณหภูมิมันเปลี่ยนไปแต่กายนะถ้ามันเปลี่ยนไปแต่มันก็จะต้องดูแลตัวเก่าแล้ว
ดูแลตัวเก่ามาเช็คตัวเก่าเฮียว่ามันขาดมันเป็นอะไรอย่างจะได้พ่องในช่วงนี้เนาะศรัทธาทั้งหลายเนอะวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันที่จะมีการตานทำพิธีนะตานเก้าอี้พิธีก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเจ้าไปเลยศรัทธาไปจนถึงช่วงเจ้านี่ก็ไปจนถึงช่วงบ่ายประมาณบ่าย2 โมงบ่ายโมงไปบ่าย2 โมงนะครับก็จะถึงช่วงของการตานที่เป็นตั้งการให้เรียบร้อยไปหมดอย่างตกข้างก็จะจัดการให้เสร็จตานเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าจบแล้วสำหรับการตานวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นโต๊ะเป็นตังเป็นบ้านนั่งเป็นเก้าอี้เพื่อความสะดวกของศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญกันที่นี่เนอะตอนนี้เนาะศรัทธาทั้งหลายตะกี้ได้ไปถึงเจตนาของการฮือตานนั้นตานนี่เป็นเรื่องแรกเลยในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆนั้นมานึกตึกตำที่พระองค์ตรัสรู้นั้นว่าธรรมนี้มันเป็นธรรมที่คนทั้งหลายจะเข้าใจได้ยากมันเป็นธรรมที่ลึกซึ้งเป็นธรรมที่คนขยันเท่านั้นจะอยู่ได้ในธรรมวินัยนี่คนขี้ข้านคนขี้เกียจนี่อยู่บ่ได้ปฏิบัติบ่ได้ผลแน่นอนอยู่ไปวันๆบ่มีประโยชน์ถ้าจะอยู่ในพระธรรมวินัยนี่ได้ต้องเป็นคนสันโดษมีความตั้งใจตั้งมั่นมีสติบ่หลงบ่ลืมมีปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงและที่สำคัญข้อสุดท้ายของปริวิตกของมหาบุรุษ8อย่างนั้นก็คือธรรมวินัยนี้เป็นพระธรรมวินัยของคนที่ต้องการจะบรรลุธรรมต้องการน้ำต้องการธรรมด่วนใบใจว่าเป็นคำของคนขี้ค้านปีได้ก็ได้เดือนได้ก็ได้แรงได้ก็ได้ชาติได้ก็ได้ที่จะบรรลุธรรมบรรลุอรหันต์พระองค์สอนให้ทุกๆคนเนี่ยมันขยันมันเพียรสั่งสมบุญไปเรื่อยๆเหมือนกับเติมน้ำไปในตุ่มในในโอ่งทั้งหลายศรัทธาเขาเติมทีละยศทีละยศวันหนึ่งมันก็เต็มแต่เขาตักกำขันกำถ้วยกำถังใหญ่ๆใส่เข้าไปเหมือนตักใส่เตี่ยเหมือนตักใส่เตี่ยลืมไปบัดตักใส่แห้งขอดไปก็มีสตาแต่ถ้าเขาเติมไปทีละยศทีละยศทีละยศระบบน้ำยศก็ได้ระบบยั้งก็ได้ที่เป็นว่ากันมาเดียวนี้นะเหมือนเข้ามันก็จะทำให้ตุ่มนั้นเต็มในที่สุดมาแล้วเสื้อลายมาทำบุญอีป้อมมาจากตั้งใดแม่ขจารคนบ้านเฮาอีแม่ก็มาแล้วกลับพระก่อนอีแม่ไปกลับพระไว้สาก่อนมา2 คนนั่นนะกะอย่างมาขังเขามาด้วยแต่ว่าอีแม่จะไปธุระที่อื่นอยู่ดีละอีแม่มากราบไหว้สาแล้วไปปบปะครูบาอาจารย์ก่อนก็ไปเนอะดีใจตัวเนาะไปแวะมาแวะดีแล้วมากราบไหว้สาเอาปอนไปได้หันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กราบเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ติดตามลำตัวปกปักรักษาไปตัวอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักนะของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นสร้างพระธาตุสีสองเมืองสร้างศาลาสีสองเมืองศรัทธาพระภิกษุเดินเตียวไปเตียวมาไก่ไปไก่มาสามารถจะเข้ามาพักที่นี่ได้ศรัทธาไปหันที่อื่นที่ไหนบ่มีเนอะศรัทธาอาตมาไปหันที่ศาลเจ้าป่ออันแสนคำพูที่เจียงแสนอันนั้นก็เพิ่นก็สร้างดีแต่ว่าบ่ได้ใหญ่ขนาดของเฮาเนอะของเฮานี่อยู่สบายนอนสบายดั่งสบายนอนสบายมีน้ำท่าสมบูรณ์หมดเปิ่นมีถังน้ำมีแทงน้ำมีห้องน้ำถึงแม่ยิ่งปล่อยใจถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนี่ยมันก็สะดวกเนาะในการที่ศรัทธาญาติโยมก็ดีหรือว่าสมณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะมาจำวัดปฏิบัติธรรมสักคืน2 คืนก็เข้ามาใช้สถานที่ได้เลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่หมู่เฮาได้รวมกับครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างเปิ่นทำขึ้นมาก็เป็นบุญใหญ่เนอะศรัทธาเปิ่นบอกว่าอย่างก็ตามที่เฮาทำบุญไปแล้วเนี่ย
ถ้าอยากจะได้บุญนักนี่นะก็หมายความว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วมันจะต้องเกิดประโยชน์กับคนอื่นคนอื่นจะต้องมาใจสอยสิ่งนั้นบ่อยๆอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญตาลที่บอกว่าโอ้แปลงอันศาลาคือคนนั่งไว้ตามสี่แยกตั้งเดินก็ดีอันนี้ได้บุญคนไปพักบ่ได้เขาก็ได้บุญได้ความร่มเย็นแบบนั้นขุดสระน้ำไว้คือคนทั้งหลายโอ้เปิ่นหิวน้ำหิวท่าว่ามีน้ำกินแห้งแล้งตลอดทางมาปะใส่บ่อน้ำมาปะใส่น้ำเปิ่นก็จะดีใจเปิ่นก็จะได้อาบน้ำส่งน้ำสวยนั่งเนื้อล้างตัวเอามากินมาบริโภคอันนี้ก็คือคนพอคนมาใจคนที่สร้างไว้ทำไว้ก็ได้ประโยชน์ได้บุญได้กุศลเนาะอย่างที่พี่น้องหมู่เฮาทำกันขณะนี้ก็เพื่อเติมบุญเติมกุศลในแบบที่อาตมาบอกนี้แหละศรัทธาทั้งหลายเอาละนั่งอยู่คนเดียวนี่ก็อยากจะทดสอบศรัทธาอยู่มีคนฟังอยู่ก็จ้าบ่เดี๋ยวนี้ฟังอยู่ตั้งใดกันพ่องแล้วจะมาก็วันนี้นะถ้าโทรมาต้องมีเหตุสักอย่างหนึ่งเนอะโทรมาก็เดี๋ยวอีเมลจะเข้าไปนะอยากจะแจ้งอยากจะบอกจะกล่าวหรือว่าโอ้วันพุธอีเมลจะเข้าไปเนอะหรือว่าจะมาสั่งความอะไรอย่างก็ลองโทรเข้ามากันพอเนอะจะให้เวลาสัก5 นาทีกันแล้วกันในช่วงนี้0808844173เนอะสถานทั้งหลาย0808844173เนอะโทรมาเนาะก็มาแจ้งบอกการรับฟังก็ได้คลื่นนั้นคลื่นนี้ฟังจากที่ไหนดีก็บ่ดีชัดเจนก็บ่ชัดเจนเสียงมันอีก็ว่าเสียงมันได้ยินชัดดีชัดถ้อยชัดคำก็บอกกันเนอะเอาเบอร์ที่อาตมาฮือไปเนอะ0808844173อยากจะฟังว่าฟังจากตั้งไหนพ่องบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องลำปางถ้าจะเงียบใจไวไปแล้วก็โอ้มาแล้วนะมาแล้วโทรมาแล้วเอาเจริญปอนอีแม่ว่าจะได้เปิดวิทยุแข่งกันนะฮะปิดวิทยุวิทยุก็บอกปิดปิดวิทยุก่อนอันเดว่าให้ฉันนั้นนี้ยาข้าพระโจรเจอเนอร์พระกุ๊กเฮ้ยอาหนามีแล้วหันแล้วกินแล้วกินแล้วเนี่ยเจ้าแท้ย้ายใช้เสื้อได้แบบเจ้าเสียงมันจุดจัดอย่างหูนี่ใหญ่พอนะก็นี่ที่อยู่เลยนะก็นั่นกับตัวบาลีลึกเนี่ยเอาแบบเอายาจะเจอแบบแล้วถึงว่าถ้ามาหารนี่ได้เรียบร้อยแล้วหันแล้วเอาแล้วนะจะปั่นกันคนน้อยนะมีสายบุญมานี่ขยุกนะยายพรรุดสายรุดไปแล้วเนอะเอาสายใหม่เอาแม่อุ้ยเจ้าแม่ท่านมหาเจ้าแม่เจ้าวันพุธจะเข้าไปเจ้าโอ้ดีกะดีแล้วมาเลยข้าพเจ้าอันดอนท่าน10 องค์10 ตนเจ้าเก้าถึงเน้นน้อยแม่คืนนี้ถ้าจะมาเพิ่มแหมอยู่นะเจ้าแล้วก่อนคนบ้านนอนตัวเยอะกว่าเจ้าวันนี้กลับไปแล้วกลับโดยตู้หมอนไปแล้วเปิ่นมาเฝ้าตู้หมอนนี่เปิ่นก็กลับไปแล้วแม่เจ้าวันพุธจะเข้าไปนะเจ้าสาธุโมทนาบุญเจ้าบุญรักษาแม่สาธุเอาเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าท่านมหาอันนี้เบอร์ใหม่กะ59อย่างนี้ตั้งไป5997แล้วแม่บุญกัดก้อมกะฮะแม่ก็แม่บุญกัดก้อมแม่บุญกัดก้อมกะกัดก้อมมิดหลายคนนี่กัดก้อมแม่น้อยกัดก้อมแหมกะแม่โอ้โหเนอะแม่น้อยโอ้โหเนอะแม่อย่างหู้นี่กัดก้อมแม่บุญเนอะนี่แม่บุญเนอะแม่บุญกัดก้อมเนาะโอ้ดีกาบีกาแม่จะมาเอวก็นี่จะมาก็นี่ดอยนางแก้วเนี่ยบ่ได้ไปเจ้าวันพระศรีสองเมืองบ่มากำบ่มาบ่อู้เมืองจักวันจะไปอยู่การจะไปอยู่เจ้าดีกามา
ขออนุโมทนาโดยนะเจ้า สาธุสาธุ พระของเจ้าไว้สาเจ้า บุญรักษาอาเจริญปอนป้อน้อยชาญ ครับรักษาครับหมา จ้าป่อ เข้าเจ้าแล้วกัน เรียบร้อยวันนี้มีเทวดามาแห่มแล้ว เทวบุตรบ่เคยมีแต่ โอ้เทวบุตรเนี่ยรับกันทั้งนั้น รับดีก่อนเดินหน้าให้รับดีก่อน โอ้สบายมากครับป่อสบายสบายเดินนี่นะ เสร็จนี่จังนี้วันพุกเดินทางต่อกัน เสร็จแล้ววันผูกเดินทางต่อไปไซนีกะปอกกำนั้นไปหับปุ่นมาน่ะก็ไปเดินไซนีจากปุ่นมาถึงแยกอันแม่ขจานเนี่ยป่อไปไซนี แล้วก็ลงแยกแค่นลงแยกเข้าไปทางใดบ้านหมา ไปเขาจะไปตั้งพะเยานะป่อ ออกขึ้นมาทั้งปุ่นครับเหรอ จะเข้าไปตัดเข้าวังเหนือเข้าพะเยาออกเงาออกล่องกวางไปแปะไปปุ้นอ่ะสดเข้าลำปางเมื่อกันบัดเดียวเช็คเวลาแล้วเข้านานบัดตันก็เลยเข้าไปแปะนี่เข้าไปแปะนี่ไว้สาเนาะคนจะเข้าหลายเนาะ จ้าป่อไว้สาเนาะมาเนาะโชคดีเนาะสาธุบุญทักษาเนื้อป่อเนื้อครับสาธุสาธุอ้าวเจริญปอน4828ตะกี้สดมากรรมบัดได้จดสกรรมเป็นคนวังเหนือเอาว่าไปเลย48โอ้กำลังปิดโทรศัพท์วิทยุไหว้สาครับตามนมัสการครับท่านจ้าพอดีไปซื้อดอกเฟื่องฟ้ามาแล้วเนอะโอ้ดีกะเอามาวันนี้กะเอาไปวันพุกอันเฮียสุธาตคนเป็นเจ้าภาพอันคุณสุธาตเด่นสถาพรเนาะกับน้องนางสาวธนาพรผมสมพงษ์โอ้ดีหลักรถก็มาจุไว้ในวัดนี่ละได้ดอกเฟื่องฟ้าสลับสีโอ้เหมาะกะเหมาะทางกระถางจัดในจังไงโอ้เหมาะดีแล้วก็ได้ดอกเหลืองอินเดียมาหา2ร่วมกันเป็นเก้าพอดีหรออาจารย์เก้าพอดีกันเก้าเลยโอ้ดีแล้วเก้ากับเน้นกับตู้เจ้าไปอยู่ภาวนาอยู่นั่นน่ะกะนั่นกะจับเนาะจับหมอกแล้วแต่แบบนั้นนะคนนั้นน่ะที่บนถวายมากกว่านี้เนาะเจ้าของฟาร์มบนถวายมากกว่านี้โอ้ดีอันติดหม้อนะทับยากมันหน่อยนะกับผมฟังไปปิดที่อยู่ก่อนเลยเนาะอันมันจะสะท้อนเข้าของท่านอาจารย์นะใจกะถ้าเป็นตุลุงยองครับเนี่ยจะหวานตุลุงยองหวานฟองฟ้าสีเขียวผมมีได้มีผมมีเนาะมันเขียวก็ใบมันดอกก็เขียวแกงเอาฟังเนอะฟังทั้งวันแล้ววันนี้นำได้ไปไหนละโอ้ดีกะครับตุลุงครับกราบกับนมัสการนะครับท่านมหาครับผมครับถวายความเคารพครับโอ้ครูบาอาจารย์ก็โทรมาให้กำลังใจกันศรัทธาเอาละเนอะศรัทธาทั้งหลายใครจะโทรมาก็โทรเข้ามาตอนนี้เปิดโอกาสเปิดสายก็เรื่องราวต่างๆตีบนม่อนพระศรีสองเมืองตอนนี้เขาก็เตรียมสถานที่กันอยู่ก่อนแล้วไปส่วนหนึ่งละเดี๋ยวครูบาอาจารย์มาพอว่าตัดใดตัดนั่นตัดนี้จะเอาจะได้แหมก็คงจะเพิ่มเติมไปแหมก่อนจัดไปกำหน่อยจัดไปแล้วก็มาเล็งพอบัดเดี๋ยวนี้เขาตีเขาตังไปนักแล้วเนอะศรัทธาเอาโต๊ะมาเลี้ยงเอาเก้าอี้มาเลี้ยงงามศรัทธาเฮยศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพเก้าอี้มานะอาตมาพอแล้วดีใจตุยได้นะโอ้เก้าอี้งามเนอะศรัทธาเก้าอี้งามแล้วก็อันตีเปิดเอาสติกเกอร์มาติดนะก็เป็นระเบียบเรียบร้อยงามใจมืออาชีพในการทำดังนั้นติดตัวหนังสือก็งามเนาะ2565สีสองเมือง2565อันนี้จะเอาใจไว้ติบ่อนพระศรีสองเมืองนี้โดยเฉพาะเนื้อสถาใครจะยืมไปหันไปนี่โอ้จะกินแขกแต่งงานคืนวันใหม่อีนะขอยืมเก้าอี้ไปกำเตอะมันงามดีอีนะบัดได้เนอะศรัทธาอันนี้มันเป็นของที่ศรัทธาญาติโยมตั้งใจจะบริจาคตั้งใจจะให้จะหอมเอาไว้กับพระธาตุสีสองเมืองที่นี่ก็จะเอาใจที่นี่และก็จะเก็บไว้ให้มันดีมันใจประโยชน์ได้เหมือนคนต่างหลายได้ใจตึงวันก็จะเกิดประโยชน์เกิดบุญเกิดกุศลเนอะ
ตะกี้ได้อูค้างไว้ว่าคนเฮาบางครั้งบางทีเปิ่นทำบุญเปิ่นต้องพิจารณาว่าบุญอะไรยังที่ทำแล้วคนทั้งหลายได้ใจประโยชน์แล้วเขาจะได้บุญตัวบ่อยๆการแปลงศาลาก็ดีการสร้างห้องน้ำก็ดีการที่เขาสร้างถนนหนทางก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่นักปราชญ์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายเปิ้นสรรเสริญซะดาสรรเสริญว่าบุญอย่างอีนี้ทำแล้วมันฮือผลนักเนาะอย่างเขาสร้างศาลากาสร้างติพักไว้คือคนทั้งหลายเปิ่นดินเดินมาอิดมาอ่อนมาหิวมาปะใส่ศาลามันเหมือนกับมาปะสวรรค์ดีๆนี่เองนะศรัทธาอาตมาเดินธุดงค์ถึงวันนี้บางเตื้อเสาะหาที่พักห่มก็ไม่บ่ได้ก็บ่มีนะศรัทธามันบ่มีห่มเพราะห้างตรงห้างนาของเปิ้นก็บ่มีบางตีบางแห่งก็มีนักแหมไปแหมกับปะห้างตรงไปแหมกับปะห้างนาไปแหมกับปะก็ไม่แต่บางตีมันบ่มีบางตีมันบ่มีนี่เวลาเฮาฮ้อนมาไปปะใส่นี่มันใจจื่นใจบานศรัทธาได้ไปนั่งอยู่ทั้งปื้นหันปูผ้าเหียนั่งเย็นสบายมันเกิดความจุ่มอกเย็นใจถ้ามีน้ำไว้ตั้งหันแหมกับมันจะเหมาะอีน่ะกึดไปกึดมาแล้วอย่างตีสมัยก่อนในอดีตการตีเท้าสกะเปิ่นเป็นมนุษย์เป็นมคะมนุษย์น่ะเปิ่นก็ทำบุญแบบเนี้ยนะศรัทธาเปิ่นก็ไปสร้างศาลาเนาะเพี้ยวถนนหนทางบกดินบกถนนหนทางที่คนทั้งหลายเดินลำบากเปิ่นก็แป้งหนทางคือคนทั้งหลายได้เดินง่ายเดินสะดวกเพี้ยวพัดปัดกวาดดีคนทั้งหลายก็เดินสะดวกสบายแล้วก็หันคนเดินสะดวกสบายบักก่อนในคนเนี่ยเสียผ้าเปียกมดเดินก่ายหนทางเนี่ยเสียผ้าพุทธขาดพอเปิ่นแปลงถนนหนทางคนทั้งหลายก็ได้ใจประโยชน์กับถนนหนทางแทนที่จะเตี้ยวเข้าป่าเข้าโคไปก็มาเตี้ยวหนทางของเปิ่นมาหันอย่างอันเปิ่นก็ดีใจแล้วที่นี้ไปหันคนทั้งหลายเวลาเดินหนทางมาเนี่ยเปิ่นไปนั่งพักตามใต้ก้นไม้ตัดนั่นตัดนี่มันก็อุกกับนี่เปิ่นก็ไปเพี้ยวเปิ่นก็ไม่ไปเพี้ยวเปิ่นก็ไม่คนทั้งหลายก็ไปอยู่เปิ่นก็ไม่ที่เปิ่นเพี้ยวหันศรัทธาเปิ่นก็มากึดแหมว่าถ้าเปิ่นแปลงศาลานี่ถ้าจะดีนะคนทั้งหลายก็ได้นั่งพักศาลาปุ๊บถ้ามีน้ำมือเปิ่นดื่มเปิ่นกินสักหน่อยก็ถ้าจะเหมาะเนาะเดินมาอิดๆเหนื่อยๆได้กินน้ำได้สวยหน้าได้ล้างหน้าล้างตาเปิ่นก็เอาหม้อน้ำไปตั้งไปตำไว้ศรัทธาคนทั้งหลายก็สรรเสริญเยินยอชื่นชมว่าคนนี้ฉลาดในการทำบุญเนาะนะแล้วทีนี้เปิ่นก็มาคิดว่าถ้ามีศาลาแล้วอย่างบางแต่คนเปิ่นมาพักเมินเนี่ยบางคนเจ็บเป็นเย็นอุ่นเปิ่นก็เดินมายะไปยะมาเปิ่นแปลงศาลาหลังใหญ่ศรัทธาอันนี้ศาลาสำหรับคนมีตังเปิ่นมาพักมายั่งอย่างเปิ่นอาจจะบะเปาะบะปนบะปอมกับคนที่เปิ่นเป็นคนทุกคนจนเป็นปอกก้าเป็นข้าหบดีอย่างบางของก็เป็นบางในอินเดียเปิ่นมีหลายชนชาติเนาะวันณะทั้ง4นะกะวันณะแพทย์สุนทรอย่างมูนี้นะอันวันณะที่มันมีหลายวันณะนั่นนะจันทานอย่างคนที่เปิ่นถือว่าเป็นวันณะตามเปิ่นก็เลยแยกเป็นส่วนอันนี้สำหรับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนื้ออันนี้สำหรับปอเลี้ยงเอียงคำราชามหากษัตริย์เนื้อเปิ่นแยกไว้เป็นอย่างแล้วก็บางเตือมีคนเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาเปิ่นก็แปลงห้องฮับสำหรับคนที่เป็นเจ็บป่วยมาพักมาแวะพักติศาลาของเปิ่นสุดท้ายพอเปิ่นเสี่ยงชีวิตจากบางคนไปสถาไปเกิดเป็นเทวดาอันนี้ก็มาจากการที่บำเพ็ญบุญตอนที่เปิ่นเป็นมนุษย์นั่นเองอย่างหมู่เฮาตั้งหลายที่มาช่วยกันเนี่ยกันสร้างนี่ศาลาหลังนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาปฏิบัติธรรมหลายรอบแล้วเนอะครูบาอาจารย์ก็นอนอยู่ในศาลานี่พักอยู่ในศาลานี่ปฏิบัติธรรมอยู่ในศาลาสวดมนต์อยู่ในศาลานี่ญาติโยมที่หายหอมมาเป็นเจ้าภาพเสาก็ดีเป็นเจ้าภาพเมทันชิตก็ดีเนี่ยเขาจะได้บุญสักต่อใดศรัทธาอันนี้คือสิ่งที่มันเขาไปแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ฟังแล้วมันก็ชื่นใจเนาะหันแล้วก็ชื่นใจได้ใจประโยชน์จริงได้เนี้ยจริงได้ทำจริง
และมันเหมือนครับที่นักปราชญ์หรือว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตการเพิ่นสรรเสริญการสร้างศาลาก็ดีการสร้างศาลลูกเป็นปลาไว้เคารพกราบไหว้สาแทนตนตัวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นอันนี้เป็นสิ่งประเสริฐนะศรัทธาเป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีงามเฮาสร้างไว้บ่ใจว่ากราบไหว้กับเฮาคนทั้งหลายเปิ้นต้องไปเตียวมาเปิ้นได้กราบได้ไหว้ได้สาอยู่ตลอดแล้วก็พระธาตุเจดีย์ก็เช่นเดียวกันศรัทธาสร้างไว้สง่างามอยู่บนนี้โอ้คนเตียวไปเตียวมาผ่านไปผ่านมาเปิ้นได้หันเปิ้นก็ได้มาแวะมาแหวะมากราบมาไหว้มาสาบัดเดียวนี้ยังบ่ได้ยกชัดกำเตือนนะก็ยังงามขนาดนี้ศรัทธาถ้ายกชัดเรียบร้อยแล้วมันจะงามขนาดไหนยกชัดประดิษฐ์อยู่ตังบนยอดปุ้นดังจอมปุ้นแหมโอ้มันก็จะเป็นภาพที่สง่างามละสีทำสียังเรียบร้อยแหมศรัทธาทั้งหลายก็มาชื่นชมกันเนอะวันที่18-19 เดือนมีนามีงานใหญ่หัววัด250หัววัดจะมาห่วมกินห่วมตานกันที่นี่จะมีปอยหลวงอีกด้วยนะปอยหลวงติพระธาตุสีสองเมืองของเฮานี่ม่อนพระสีสองเมืองของเฮาที่นี่ไผอยากจะมีประวัติศาสตร์ร่วมกันจะถูกบันทึกจดจานไว้ในความทรงจำก็มากันศรัทธาในช่วงชีวิตของคนเฮาแต่ละคนเนี่ยโอกาสในการทำคุณงามความดีที่เป็นงานใหญ่ๆอย่างอีก็หายากเนอะแล้วงานครั้งนี้บัดใจว่าโอ้เป็นภาระของไผ่คนใดคนหนึ่งจึงทำให้งานนี้สำเร็จบ่ใจอาศัยกันและกันกูคู่กูคนทำให้งานนี้เกิดความสำเร็จขึ้นมาแม้กระทั่งศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองนะโอ้ก็เป็นกำลังใจให้กันอนุโมทนาบุญมาบางฝั่งบางพ่องก่อฝากหายฝากหอมมาอาตมาอยู่ลำปางนี่เป็นน้องทางลำปางนะก็ฝากหายฝากหอมมานักศรัทธาขนาดที่ว่าติสถานที่สร้างเนี่ยก็บ่ใจตั้งลำปางบ่ใจตั้งเมืองแปะเมืองน่านสักน้อยเปิดสร้างเขตติดต่อของจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดเชียงใหม่ดอยสะเก็ดกับแม่ขจารแต่ว่าของอย่างอีศรัทธาสร้างไว้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมบ่ได้ประโยชน์ของคนสองจังหวัดนี่ต่ออันคนจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยทั่วโลกเปิ่นต้องไปเที่ยวมาจะมาแวะมาแหวะมาแอวมากราบมาไหว้มาสาก็ได้หมดก็เกิดประโยชน์กับเปิ่นหมดเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจสร้างกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามเนาะตอนนี้เนอะก็จะเปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนกันให้เหมาะนะตุลุงก็ถ้าจะว่างพอจะหายใจทีมาพ่องแล้วก็เนาะหายใจลงมาพ่องแล้วตะกี้ฮิตอยู่ฉันเข้าใหม่ๆมากำใหม่วันเดียวนี้ก็จะแบ่งเวลาการเปลี่ยนไปกันมาเพื่อท่านพระตุลุงเปิ่นว่างเนาะก็จะได้มามาจากันทุดแทนไปเอาศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนอะถ้าไผ่กึดใจได้ไล่ใจตันอาจจะมาหายหอมนั่นหอมนี่ก็โทรมาก็ได้ตะกี้โยมแม่วันดีคำหล่อจากลำปางนะอันนั้นเปิ่นไกลชิดเปิ่นไปหาอาตมาบอกไก่เปิ่นก็ฝากมาท่านหอมให้อีแม่200เนื้ออีแม่จะหอมรวมบุญกับติเปิ่นตานโต๊ะตานเก้าอี้นี่นะก็จดไปให้แล้วก็หอมตังให้อีแม่แล้วนะกลับไปลำปางอีแม่ก็จะมาแวะหาโอ้ครูบามาแล้วครูบาเอานั่งนี้ก่อนโอ้ครูบามาแล้วครูบา40,000มาแล้วศรัทธาตัวจริงเสียงจริงเนอะไผ่จะจ้องเหรียญจ้องอย่างก็เดี๋ยวจะให้เปิ่นอธิบายให้ผมกำเปิ่นจะมดเขตบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ได้ไปแล้วตัวใดอันเนี้ยข้อมูลต่างๆอยู่ที่ครูบา40,000โอ้แล้วก็เป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงานในด้านนี้อย่างเต็มที่เนอะศรัทธาก็จดจื่อที่เปิ่นจองนั่นนะเฮาหันเฮาก็แก้นต่างเนอะแก้นใจนะบ่ใจแก้นนะแก้นใจต่างโอ้อิดต่างนะจดเขียนเป็นก๊อปปี้แฮมเอาเฮอเปิ่นเก็บไปแหมเขียนจื่อบ่พอเขียนที่อยู่เขียนจำนวนเขียนรายละเอียดเขียนเบอร์โทรศัพท์สปะสเปดกว่าจะได้ใบจองไปใบหนึ่งนะท่านอาจารย์เปิ่นต้องใช้เวลาเป็นนาที2 นาทีกว่าจะแจ้งบอกให้กับศรัทธาญาติโยมได้
กินน้ำกินท่ากินกาแฟเพื่ออิ่มหนำสำราญก่อนถ้าใจมากปากนี้ก็จะอู้เหี่ยก่อนแล้วก็เขียน เอาเน็ตมาตรวยพร้อมสถาแล้วทันสมัยแต่ว่าเน็ตไร้สายแหมซ้ำก็ขอใจถ้วยนี่กะเอาท่านครูบา40,000มาแล้วสถาคนมาถามหาแน่นหนาประเดี๋ยวนี้2อยู่นี่แล้วเขาแบบเดี๋ยวก่อยอาจารย์นี่นะนี่เปิ่นจองอาจารย์ก็เขียนคนเดียว2อยู่นี่ละเปิ่นมาจองเมื่อกี้จองเหรียญอาจารย์ท่านน่ะเหรียญนั่งแก้วอีกก็เปิ่นเขียนระบุไว้ก่อนเอามาแม่ไรเจ้าครับอาจารย์ครับแม่บรรเย็นงามเมืองอันนี้เปิ่น2 องค์เหรียญแม่นางแก้วเนื้ออาจารย์เนื้อท่านเปิ่นระบุก่อนแม่นางแก้วล่ะ2เหรียญแม่นางแก้ว2 องค์ผมเช็คยอดอยู่เดี๋ยวจะโอนสตางค์ให้อาจารย์เนาะตังลำปางประมาณสัก300พอแล้วนะ300รวมกันตึงงานเหรียญแม่นางแก้วกับเหรียญ42เมืองเดี๋ยวก็อัดสตางค์ไว้คือ30,000เนาะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ครูบาเปิ่นมาแล้วครูบา40,000ก็เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะต้องให้เปิ่นได้อูจาในเรื่องของเรื่องของวันนี้เปิ่นเอาเข้ากล่องมาด้วยนะครูบาเอามาแล้วละกันตะกี้เขาเอามาแล้วนะแม่นก่อนครูบาเอาเข้ากล่องมาด้วยกว่าเขาแบ่งให้ก็ครูบากว่าได้เข้ากล่องเอามาตัววันนี้อนุโมทนาบุญด้วยเนอะเนี่ยคนใจบุญใจกุศลคนจิตอาสาตัวจริงเสียงจริง2 เหรียญมาก็มาตันหายใจแล้วเขียนเลยเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะอันเหรียญพระ42เมืองนี่นาศรัทธาเป็นเหรียญที่สำคัญเนอะเปิ้นจะทำในเปิดห้องว่าศตวรรษนี้ศตะกับ100นะ100 ปีนี้เปิดจะสร้างเตื่อเดียวแหมเตื่อหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้ได้สร้างแหมใหม่ก็คือ2,665บาทเดียวนี้2,565สร้างครั้งที่1ครั้งที่2ถ้าจะสร้างแหมเนี่ย2,665ครูบาอาจารย์เป็นว่าอย่างนั้นนะแต่ละคนกับบ่อยู่กันแล้วนะถึงคนคนฟังนี่บัดนี้เขาก็จะไปบัดได้หมอแล้วอีปอยอีแม่เนาะฉะนั้นก็จองกันเฮียนะเขาก็ได้ไว้กับตนกับตัวเฮียเหรียญเฮียองค์ปะละคนอื่นจะว่าจะได้ก็ว่ากันลูกหลานใครได้ก็ต้องจองเองถ้าเขาบ่จองเองก็บ่ได้ต้องแฟร์กันนี่ถ้าใครได้แต่ต้องจองเองว่าเขาจองคือเขาศรัทธาบางเตื่อบางทีนี่เขาบหารคุณค่าอันตัวเอาเหรียญมาฮื้อนี่องค์เอาห่วงท่านแค่และแต่ถ้าได้จองด้วยตัวเก่าได้มาด้วยตัวเองนี่เป็นเรื่องเป็นเล่ามันภูมิใจแล้วมันจะเก็บรักษาดีหรอกได้มายากก็เก็บรักษาดีน้อยถ้าได้มาง่ายๆมันก็บอกค่อยเก็บรักษากันศรัทธาทั้งหลายเนาะนี่วันผูกจะงดฮับถึงวันนี้แต่วันผูกนี่จะประกาศอย่างเดียวแล้วศรัทธาวันผูกจะงดฮับแล้ววันผูกครูบาเพิ่นบอกเขียนแล้วตาลายเข้าเพิ่นบ่ได้กินบางวันเปิ่นฉันเข้ากันทึดๆนั่งเขียนแวดแต่ยุ่มอยู่หันลุกกับลุกบ่ได้ศรัทธาอินดูด้วยนะเขาว่าถ้าเขียนนี่เขาหันแล้วเขาขี้ข้านตายละแต่ว่าก็มีความมานะภาคเพียรเนาะทำเพื่ออย่างศรัทธาเพื่อจะให้ศรัทธาทั้งหลายได้มีโอกาสได้เหรียญอย่างเปิ้นเปิดโอกาสให้ศรัทธาได้จองอย่างเปิ้นได้มีเหรียญอย่างเปิ้นให้ความสะดวกกับศรัทธาญาติโยมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบ้านเย็นแต่บ้านไปผมก็ตักเปิ้นกับเปิ้นกับใครหัวเมื่อกี้เขาก็ได้เหรียญได้อย่างเนาะศรัทธาเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหรียญเนี้ยเขาจองมา100 บาทนี่นะเปิ่นก็ไปถ้าเขาทำนักเนี่ยราคามันก็จะลดลงมาส่วนต่างที่มันลดลงมาก็อย่างต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เพราะเปิ่นจะเอาไปเข้ากองทุนพัฒนา
พระสี่สองเมืองที่นี่บ่อนสี่สองเมืองของเขาที่นี่พัฒนาอย่างพ่องตั้งหน้ามาศรัทธาสิ่งที่เขาสร้างใหม่เอี่ยมนี่มันก็มีปัญหายังแต่อนาคตไปหน้ามาพบโอ้อันนั้นก็รู้อันนี้ก็เสียเกิดอย่างมีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ต้องมาซ่อมมาไปมาแปลงทำให้มันดีมันงามโอ้บัดเดียวนี้ตินนีนะไผ่มาอย่างทำอย่างบ่ดีบ่งามบ่ได้สักเม็ดนะศรัทธาบ่บอกว่าเพราะอย่างเพราะเทวดามิตาอยู่เต็มนี้นี่ไผ่มาเอาของกามาทำลายเขาของกายหูมดนาจะได้ตาจะได้มาจากไหนอีนะ เทวดาบนจะจดไว้หมดหูจักนาหูจักตามดบ่ยอมรับความจริงก็ฟ้องร้องใดเลยเปิ่นต้องการรักษาสมบัติที่สร้างกันมาโดยเงินของศรัทธาญาติโยมเนี่ยคือมันดีคือมันงามที่สุดคือมันกุมเมินที่สุดอีแม่จะหนีละกันแล้วกันโอ้กวาดแล้วก็จะเจ้าแล้วเนาะเอาดีแล้วขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอีแม่เด้อวันผูกได้มาก่อนโอ้ดีละประการประกันเนอโอ้โยมปวดจะกลับแล้วศรัทธามาแต่เจ้าเหล่าถวายจังหันอาหารเจ้าจากนั้นก็จะมาจ่วยเพี้ยวจ่วยพัดปัดกวาดจนเสร็จเรียบร้อยหมดดูล่างถ้วยล่างจ้อนแล้วจะกลับแล้วอันนี้ก่อนแล้วแต่ไผ่มันเนอะไผ่หู้จักเอาบุญก็ได้บุญไผ่บ่หู้จักเอาบุญก็เชิงเรื่องโยหันว่าได้อย่างนะแต่ว่าพี่น้องที่มาตั้งแต่เจ้าเนี่ยจ่วยกันจัดการจัดงานเลี้ยงเก้าอี้จัดเก้าอี้ล่างถ้วยล่างจ้อนเก็บกวาดเรียบร้อยไปหมดแล้วรอศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาหลายท่านด้วยกันก็มีโยมแม่สีไลภาพเตจะเนาะเอาฝากติครูบา40,000ฝากมาให้อาตมาฮับเรียบร้อยแล้วเนอะโยมแม่สีไลโยมแม่ตูนเขียวล่าสันกูหมู่ 4อันนี้รวมทำบุญพระศรีสองเมืองครูบาเอาใส่ตู้เลยโยมแม่ไลภาพเตจะถวายเก้าอี้42เมืองเอานี่ก็42เมืองแม่พองพันเป็นใจท่านันทรวงศรีถวายต้นไม้และดอกไม้42เมืองทุลุง42เมืองมีซองเดียวท่านมาหา เดี๋ยวมาหล่ำที่เพศมาได้มาอันใดเป็นอันนั้นเน้อศรัทธาจะได้บุญตามวัตถุประสงค์ของเฮาเนาะโอ้ดีใจศรัทธาญาติโยมกำลังคิดกำลังใจที่ครูบาอาจารย์เปิ้นคึดยะลำตำสร้างคึดการคึดงานกันที่นี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ได้ทอดทิ้งบ่ได้วางภาระบ่ได้วางธุระหันเป็นธุระของตัวเก่ามาช่วยมาเติมกันกูอย่างโยมแม่ครูนี่ก็มาช่วยจัดดอกไม้จัดเตรียมสถานที่บางครั้งบางทีก็เป็นแม่ครัวดูแลข้าวน้ำโภชนาอาหารจัดเป็นอย่างถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบ่ฮือศรัทธาธรรมทายธรรมของศรัทธาทั้งหลายมันตกไปอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญเนอะศรัทธาถ้าบ่มีคนจิตอาสาแบบนี้นะมันยากเนอะจัดงานใหญ่โตอย่างอีนะมันจะหาคนที่ของงานเข้าใจงานนับผิดชอบหน้าที่นี่มันก็อย่างว่านั่นเนาะเขาจะใจไผ่ก็บ่ใจได้ใจคนนั้นคนนี้เปิ้นก็ว่าบ่ใจหน้าที่ของเปิ้นแต่ทีนี้ถ้าใจตัวเก่าได้โอ้หันอันนั้นบ่ดีหันอันนั้นบ่งามมาจ่วยยะจ่วยไปจ่วยแปลงอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่เราจำเป็นจะต้องมีคนที่มีจิตอาสาเป็นจิตเสียสละจิตสาธารณะมาช่วยกันวันนี้โยมแม่เทียมจันทร์ก็ยังบ่มาถึงครับแต่ถ้าจะรอรถยังบัดได้รถกำจัดกุฏเปิ้นจะมารถเหลืองอีนะวันนี้ยังบ่มากำจัดโอ้ครูบาใจอันเน็ตเคลื่อนที่ยังอีแปงก็นี่โยมแม่บรรเย็นอันนี้ฝากติครูบาไว้บ่เบอร์โทรศัพท์ครูบาจดให้เป็นยังไงครูบาโทรให้เปิ่นว่าเอาสะดวกครับที่ไหนบอกเปิ่นเลยเนาะโยมแม่ตะกี้นั้นเขาฝากครูบาแล้วเนอะโยมแม่บรรเย็นงามเมืองเนอะโยมแม่เดินทางไปถึงไหนฟังรายการอยู่เนาะตอนนี้ใบจองอยู่ที่ท่านครูบา40,000เนอะโยมแม่เนอะถ้าได้ของมาแล้วครูบาเปิ่นก็จะจัดเป็นอย่างถ้าอีแม่จะให้เปิ่นส่งก็สงสัยจะต้องจ่ายปลายทางนะมาขำครูบาอาจารย์ส่งให้แหมนิดตายเนอะ หรือว่าจะนัดหมายกันมาฮับที่นี่ก็ได้
มาฮับก็คืองานวันที่18 19 20เขาก็อยู่กันที่นี่เนาะก็อูกันตามเนี้ยเนาะจะสะดวกสบายที่ไหนถ้าเป็นเวียงปะเป้านี่เปิ่นก็ตัดปัญหาไปเลยไปมอบที่ผู้ใหญ่บ้านท่านเลยโอ้สะดวกสถานแต่ว่าที่อื่นนี่ผู้นำท่านผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างต่างๆเปิ่นอาจจะไม่ได้เตรียมตัวเนาะเปิ่นก็ไม่ได้มาร่วมการร่วมงานกับเขาจะไปใจเปิ่นมันก็บ่ถูกก็อาศัยใบจองนี่ละใบจองติเหลือท่านครูบาเปิ่นก็จะดูแลพอกอยหื้อคนใดตีเปิ่นได้แล้วกาเปิ่นก็จะโทรบอกฮื้อแจ้งฮื้อหับสะดวกที่ไหนก็ว่ากันไปเนอะศรัทธาทั้งหลายในช่วงนี้เนาะตุลุงถ้าจะแต่เจ้าตุลุงเพิ่นก็ตื่นเจ้านะตุลุงยองของตื่นพร้อมกันกับอาตมานะตื่นมาพระเจ้าเปิ่นเม่งเขาเอาตายแล้วเปิ่นสวดมนต์ถ้าจะ5 โมงเจ้าแล้วก็สะดุ้งตื่นมาเปิดในเก่าตี 2 ปลายเปิ่นเม่งแล้วถ้าจะงีบต่อกับตี 5 ตี 4 ตี 5เบิ่นนะก็เลยว่าไหนๆก็ลุกด้วยกันไม่เหี่ยก็มานั่งเนี่ยการท่านนี่อยู่เป็นเปื่อนตุลุงนี่ก็เปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนกันตั้งแต่เจ้ามาแล้วสถาบัดเดี๋ยวนี้ท่านครูบามานะอาตมาจะให้ครูบาเปิ่นได้ชี้แจงในเรื่องของเหรียญนี่ละการจ้องเหรียญนี้อาตมาได้ไปตะคืนนี้มันบัดเต็มใจเพราะบัดใจเจ้าตัวเปิ่นแต่เปิ่นบอกว่าตีครูบาอาจารย์เปิ่นบอกก็คือวันที่14นะต้องสรุปได้แล้วบ่ฮับจองแห่มแล้วนะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่จะจองมาจะได้ก็ตามเราถ้าสมมุติว่าเป็นสายที่จะมอบหมายกันได้แม่จะเอา10 เหรียญไผ่รับรองได้ก็แม่จงดีเนาะสายเมืองฝางก็อย่างที่เขาบอกแม่จงดีก็บอกแม่จงดีหั่นแม่จงดีก็ต่อสายมาหาครูบาอาจารย์โอนเงินโอนทองมาฮื้อมันก็จะจบอีน่ะถ้าลำปางนี่เขาบอกแล้วเนาะตีปอถ้าบ้านสีหมดเก่าเนอะก็ตีโยมปอเจริญกองวอนนะตีวัดสีหมดเก่าถ้าตังหนองมุ้งก็แม่ฟ้องจันแม่ฟ้องจันแก้วพินิจนะถ้าบ้านนากวางนาฟ้านอย่างก็บอกติปอเนกท่านก็ได้ปอเนกแม่เสียท่านก็ได้ก็ตันอยู่สำหรับวันนี้โทรมาหาเฮายังตันอยู่ก็ขอให้ได้ตัวเลขเตอะว่าจะเอาแหมกี่เหรียญตันโอนก็โอนมาตันบัดตันโอนเขาก็จะสำรองไปให้ก่อนสำหรับพี่น้องต่างจังลำปางก็ขอให้มันได้ยอดว่ากี่เหรียญแน่นอนบัดจะเอาไปขำมือหันก็ตายนะศรัทธาทั้งหลายความจริงก็บัดจะกลัวขำบัดต้องกลัวขำเพราะว่าจะได้กระตึงวันใจนะพอเหรียญรุ่นนี้พอถึงเวลามดเสี่ยงมาแล้วจะซ่อหากันสล้นกันแล้วกันมันเป็นรุ่นเดียวแล้วเป็นเหรียญติ่งงามด้วยไผ่หันก็จะอยากได้เนาะศรัทธาทั้งหลายท่านครูบาพร้อมเลยยังจะได้ตักตายศรัทธาญาติโยมมาได้กับมาได้อะไรสำคัญเลยกันเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าเขาต้องการทราบรายละเอียดเรื่องเหรียญของท่านอาจารย์เอาละเนอะศรัทธาครูบา40,000มาแล้วก็ขอเมตตาครูบาอาจารย์เพื่อนได้เรื่องเหรียญชี้แจงศรัทธาญาติโยมแล้วก็ส่วนธนาธรรมตามที่เปิ้นจะเปิ้งใจเนอะถวายเวลาถวายไม้ให้กับครูบาอาจารย์สาธุครับก็ขอเจริญสุขศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายเสียงนี้ก็คงจะแปลกหูบางท่านบางคนพ่องตนตัวอาตมาภาพพระปลัดจำนันสุธิโลหรือที่รู้จักกันในนามครูบา40,000เจ้าวาดวัดสันกูทองตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายก็ได้ฟังท่านอาจารย์พระมหาสมชาติท่านได้อูจากับพี่น้องศรัทธาที่รับฟังทางวิทยุขึ้นฝ่ายหินมช.ไปตั้งแต่เจ้าจนถึงเวลานี้อาตมาภาพก็ได้มาร่วมในการเตรียมงานบนห้องว่างานตาลผ้าป่าตาลต้นไม้ตาลโต๊ะเก้าอี้ที่พี่น้องศรัทธาเฮาได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากัน
ณเวลานี้ก็มีญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทยอยกันมาบางผู้บางท่านก็หอบลูกจุงหลานมาเพื่อจะมาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ก็เฮาท่านทั้งหลายได้หันแต่ประจักษ์สายตาเลยว่าม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองเป็นสถานที่ให้เฮาท่านทั้งหลายนั้นได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจสักการะไหว้สักการะบูชาและเป็นสถานที่รอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าและจังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดฉะนั้นก็จึงได้มีฉันทามติร่วมกันสร้างพระธาตุเจดีย์เจ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเมืองแต่ละบ้านละเมืองถ้าว่ากันโดยรวมแล้วเมืองเชียงรายเมืองเชียงใหม่ก็เป็นพี่น้องกันเพราะว่ากษัตริย์องค์เดียวกันได้ไปสร้างเมืองถึงสองเมืองนี้บูรพกษัตริย์ที่ท่านได้สร้างบ้านแปลงเมืองมาก็ได้ร่วมกันมาโดยตลอดฉะนั้นศรัทธาญาติโยมความภาคภูมิใจของหมู่เฮาท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธก็ยังความสุขกายสบายใจโยมพ่อโยมแม่มาจากบ้านจากไกลหอบลูกจุงหลานมาบางผู้บางท่านก็ได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาชมบารมีซึ่งพระเดชพระคุณอดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 อำเภอได้ก่อร่างห้างแปลงไว้ให้เฮาท่านทั้งหลายนั้นได้สื่อสารต่อยอดแล้วก็ทำสิ่งดีที่งามไว้ซึ่งสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ของวนอุทยานขุนแจอำเภอเวียงป่าเป้าฉะนั้นก็จะได้ตั้งชื่อตั้งเป็นป้ายขึ้นว่าศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ซึ่งใครทั้งหลายเข้ามาศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติตรงนี้และก็จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ป่าร่วมกันซึ่งทุกวันนี้เขาจะหันคราวหลายอย่างเขาก็มองคือมันเป็นสิ่งที่สัจธรรมว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะต้องช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาทำในสิ่งที่มันถูกมันต้องส่วนงานบุญงานกุศลที่เขาได้ทำกันนั้นแฮมเบอร์กี้วันนี้ก็จะ5 เป็งเป็นเป็งพุธตัวคือวันที่16เป็นวันมาฆะตัววันสำคัญของโลกของพุทธศาสนาเขาที่จะได้น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่16นี้ก็เป็นพุธตัวฉะนั้นธรรมาภาพในนามผู้จัดทำหรือว่าผู้จัดงานตั้งแรกมาถึงจนวันนี้ก็เจริญพรเรียนเชิญโดมที่ท่านพอที่จะมาได้ร่วมกันวันพรุ่งนี้เป็นงานบุญทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าหลังจากนั้นในส่วนของงานบุญนั้นศรัทธาญาติโยมหลายท่านก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานภาวนาบางผู้บางท่านก็ได้ถวายเป็นเจ้าภาพถวายเก้าอี้ถวายโต๊ะเพื่อไว้ใจในสถานที่นี้และทำอย่างหนึ่งสถานที่นี้ก็ได้อันนี้มันยังเขียนชื่อนะคุณครับทานโต๊ะเก้าอี้นี้เขาก็มีที่เก็บไว้เรียบร้อยตอนนี้ก็ได้ต่อเติมห้างแปลงห้องสถานที่เก็บไว้เรียบร้อยฉะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมเฮาซึ่งในช่วงที่เริ่มก่อสร้างห้างแปลงนี้ก็มาประรบกันว่าเราจะมีอาการสร้างเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกเพื่อที่ศรัทธาญาติโยมจะได้บูชาเอาไว้กับเนื้อกับตัวเอาติดเลิศติดรางขึ้นเหนือล่องใต้ผ่านไปผ่านมาถนนสายเส้นนี้ก็ได้ทำเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองเหรียญด้านหน้าเป็นรูปพระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งพระเจ้าสี่สองเมืองนี้ได้รับความเมตตาจาก
พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสวัดแสนฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวายมาตั้งแต่ปี2519นะแล้วก็ประดิษฐานอยู่นี่จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เหรียญด้านหลังของพระเจ้าสีสองเมืองนั้นจะมีรูปองค์ธาตุองค์ธาตุประจำบ้านประจำเมืองคือพระธาตุดอยสุเทพและพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยสุเทพนั้นจะมีสององค์กู้กันพระธาตุดอยสุเทพนั้นก็มีองค์หนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของบ้านแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดและหำเหรียญหนึ่งนั่นก็เป็นเหรียญเจ้าแม่นางแก้วก็ซึ่งตามประวัติแล้วก็มีเกือบหลานมีประวัติอยู่ที่นี่รันเมตตามหานิยมจากนั้นก็จะทายาทโยมที่จะจองเหรียญตึกวันพรุ่งนี้ก็จะงดการจองเพราะว่าจะได้ส่งเงินส่งปัจจัยต่างๆที่จะทายาทโยมนั้นได้ร่วมจองกันไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ที่เปิ่นไปทำสร้างเหรียญมาถ้าหากว่าท่านอยู่ต่างอำเภอมาวันนี้มากับมาจองที่อาตมานี้ได้ท่านที่ยังไม่ได้จองแต่ท่านใดที่อยู่อำเภอเวียงป่าเป้านี่ก็จะต้องไปจองที่กำนันผู้ใหญ่บ้านตามหมู่บ้านนั้นๆเพื่อความที่บาสับสนวุ่นวายในการจองเหรียญอย่างอาจารย์มหาสมชาติว่าอาตมาภาพพ่องจุ่มได้จันเข้าเพราะว่าผมมาลุมโต๊ะนี่เพราะผมก็อยากจะได้เหรียญนี้จะจัดสร้างทำครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วก็จะตุบบล็อกมดบล็อกนะผมก็จะเอาใส่บรรจุไว้ปืนฐานเนี่ยผมเอาไว้แต่อื่นละเพราะฉะนั้นโอกาสเดียวที่เราจะได้ร่วมกันเนี่ยก็มีครั้งหนึ่งมีครั้งเดียวแล้วเหรียญนี้ก็จะอยู่ตราบนานเท่านานเจนลูกเจนหลานเจนเหลนเจนหลนเจนหลินฉะนั้นเป็นที่พึ่งทางใจว่าญาติโยมเฮานั้นได้ส่วนที่ดีคือทางใจทางกายเฮาก็มาทำคุณงามความดีมาร่วมบุญร่วมกุศลกันตอนนี้เหรียญนั้นก็มีคนจองนักหนาป่าป้างศรัทธาญาติโยมถ้าหากเปลี่ยนไปได้ก็รวบรวมกันมาทีเดียวรวบรวมกันมาทีเดียวอย่างเช่นโยมป้อท่านหนึ่งจะเอาแหม4-5ท่านก็เขียนรวมกันมาแล้วก็เอายอดมาเขียนใบเดียวทีเดียวจบแล้วเหรียญนี้จะได้วันที่21มีนาบุญดึกเพราะว่าในวันที่18 19 21เนี่ยงานใหญ่จะเกิดขึ้นที่นี่นั่นคืองานยกชัดพระธาตุเจ้าถึง3องค์คือดอยตุงกับดอยสุเทพแล้วก็จะมีการปล่อยหลวงตาลหัววัดแล้วก็เหรียญนี้จะทำพิธีพุทธาภิเษกอบรมสมโพธิสูตรมนต์ตันปลุกเสกกันที่นี่ปลุกเสกกันป่ากลางดอยกลางเขาที่นี่ปลุกเสกแล้วเสร็จแล้วเจ้าวันที่20หรือ21ญาติโยมที่มีใบจองสีเหลืองที่อาตมาเขียนไว้ว่าเป็นใบรับพระเหรียญพระศรีสองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วนั้นมีชื่อนามสกุลที่อยู่ของญาติโยมทั้งหมดที่รับจองกี่เหรียญก็เอาเหรียญนั้นมายื่นแล้วก็มารับเอาเหรียญไปตามจำนวนที่ท่านสั่งจองไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจองแล้วก็ขอเมตตาได้จ่ายเงินจ่ายปัจจัยตัวเพราะว่าปัจจัยเงินทองที่เขารับจองนั้นก็จะได้เอาไปส่งมอบให้ท่านผู้ที่เปิ่นได้ทำเหรียญจากสถานที่ทำเหรียญพระศรีสองเมืองเนื้อทองแดงเหรียญละ100 บาทเหรียญเจ้าแม่นางแก้วเนื้อทองแดงเหรียญละ100 บาทเหรียญพระศรีสองเมืองเนื้อเงินและเหรียญพระเจ้าแม่นางแก้วเนื้อเงินเหรียญละ 1,000 บาทอันนี้ก็แจ้งศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้รับทราบณเวลานี้ก็ได้มีญาติโยม
นะโอ้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นอุตส่าห์หอบสังขารขึ้นมาเพื่อจะกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสี่สองเมืองโยมแม่มาจากทางใดโยมพี่อยู่เวียงเฮานี่เนาะเวียงป่าเป้าเฮานี่นะหลายที่อยู่จากกี้ก็มาจากเชียงใหม่ก็มีเนาะนะฉะนั้นซึ่งศรัทธาญาติโยมเฮาบางครั้งงานบุญงานกุศลที่นะอันนี้พ่อสันนันกันทำเมืองนี่บ้านห้วยหม้อดสเก็ตเลยนี่อยู่ห้วยหม้อดสเก็ตก็ได้ทยอยกันมาซึ่งต้องกราบขอบพระคุณทางวัดฝ่ายหินขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้มาควบคุมดูแลเครื่องเสียงขึ้นสถานีวิทยุบ้านฝ่ายหินที่ได้ออนแอร์ได้ออกอากาศไปทั่วเข้าใจว่าคงจะดังไปถึงอำเภอฝางดังไปถึงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ทั่วถึงฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายท่านขึ้นมาแล้วท่านก็จะหันที่ลานพระธาตุจะมีเก้าอี้ตั้งลายเรียงรับสีน้ำตาลเนอะไม่ได้เป็นสีใบไม้สกรรมเป็นสีต้นไม้เป็นสีต้นไม้เพราะว่าเก้าอี้นี่ก็เหมือนแข้งขาต้นไม้ยืนยัดอยู่ได้แล้วก็โต๊ะเป็นโต๊ะสแตนเลสโต๊ะพับติศรัทธาญาติโยมทั้งหลายรับจองกันนั่นนะเป็นเจ้าภาพเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะทำพิธีตาลถวายมดตึงต้นไม้ตึงโต๊ะตึงเก้าอี้เพื่อที่จะให้สมกับเจตนารมณ์ที่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ตั้งกรรมปรารถนาไว้เนาะสิ่งที่ดีที่งามเป็นบุญเป็นกุศลก็จะห่อหุ้มตุ้มต่อศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนี่ยให้มันเป็นปัจเทยังเป็นข้าวห่อเสบียงห่อต่อต้าตังไปสวรรค์นิพพานให้ได้อยู่ดีมีสุขยามมีลมหายใจไปไหนมาใดก็สะดวกสบายมีที่พักมีที่อยู่ที่กินตลอดบะขาดบะแคลนกินบะมดกินบะเสี่ยงเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่เป็นสถานบุญแล้วก็เป็นสถานที่ทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ป่าไม้ศรัทธาญาติโยมมีโอกาสได้เตียวไปเอวพอตั้งหลังก็จะมีทางเดินซึ่งเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานเปิ้นกับแปลงทางเดินเปิ้นสำรวจแล้วเขาใครไปพอตั้งหลังก็เดินเข้าไปพอได้หรือว่าบริเวณรอบม่อนพระศรีสองเมืองตรงนี้ก็จะมีป้ายต่างๆซึ่งเป็นจุดที่เขาสามารถอ่านได้ทำความเข้าใจศึกษาได้แม้กระทั่งตั้งข้างบันไดหน้าบันไดพระธาตุก็จะมีรายละเอียดของสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าต้นไม้นั่นอย่างสัตว์ในป่ามันมีอย่างใดก็อันนี้ก็ได้จัดทำให้เป็นเชิงอนุรักษ์ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันไปวันนี้ก็เป็นบรรดาวันเตรียมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำบุญใหญ่ก็คือตาลต้นไม้ตาลเก้าอี้ตาลโต๊ะพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองอาจจะรับชมรับฟังทางไลฟ์สดก็ดีทางวิทยุก็ดีตัวอาตมาภาพครูบา40,000และครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ตั้งแต่เจ้าคณะอำเภอเวียงกระเป้ารองเจ้าคณะอำเภอเวียงกระเป้าเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่ประเดชพระคุณท่านพระครูบวรธรรมาภิรามมาถึงก็ได้อยู่ได้ยั่งแปลงไฟแปลงหั่นแปลงนี่รวมถึงประเดชพระคุณท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าตุลุงดอยท่านก็ได้มาดูแลมาช่วยพระครูปริยัติรัตนโชติวัดทองกูมากันทุกเมื่อเจอวันมาก่อมใจมามือเปล่าติ้วของกินของว่าของคบของเคี้ยวของฉันมาตัววันนี้อาตมาภาพก็เอาเข้ากล่องมาถวายพระสงฆ์ที่เป็นพักจำวัดอยู่ที่นี่อาจารย์บรรยงท่านก็ได้มานอนค้างแรมอยู่ที่นี่ตั้งแต่คืนตู้ดุงยองแล้วก็ทีมงานจัดรายการวิทยุอันนี้แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการสิ่งที่เขาทำด้วยใจถ้าอู้ถึงภาษาบาลีว่าจิตอาสา
บ่ได้คิดมีสินจ้างบ่ได้คิดอย่างสักอย่างเพราะอย่างเพราะเฮาเป็นชาวพุทธเหมือนกันเป็นพุทธบุตรนะบุตรของพระเจ้านะได้ช่วยกันดูแลจันโลงพุทธศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าบางอย่างที่มันเป็นเนื้อร้ายก็ตัดออกเหียรักษาอวัยวะส่วนที่ดีไว้อวัยวะส่วนที่มันบ่ดีก็ตัดขว้างตัดทิ้งชีวิตคนเฮาก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมเนาะบางสิ่งบางอย่างมันบ่ดีมันงามเนี่ยเฮาเคยทำมาก็ละทิ้งไปเหียเนาะหันมาทำความงามความดีแล้วสิ่งดีๆนั้นมันก็จะพอกพูนสิ่งดีๆนั้นมันก็จะเข้าหาเฮาแต่ถ้าเฮามัวแต่ทำสิ่งที่บ่ดีบ่งามสิ่งที่มืดที่ดำมันก็จะหม่นหมองกำเศร้าไปติ๊กๆเนี่ยอันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนาของเฮาญาติโยมมาถึงแล้วบางพวกท่านก็ตั้งอกตั้งใจถือเข้าตอกดอกไม้เข้ามากราบพระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งเป็นพระบนห้องว่าพระประธานอยู่ตรงนี้เลยนะตั้งเป็นพระประธานอยู่บนศาลาตรงนี้เลยนะอันนี้แหละก็คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายได้ก่อสร้างห้างแปลงมาหมู่เฮาก็เจริญรอยตามนะตั้งแต่สมัยปี2519มาถึงปัจจุบัน2565นี่ศรัทธาญาติโยมประมาณ40กว่าปีได้มั้งนะจากนั้นก็เจริญพรเนอะนะในช่วงของกิจกรรมทางเชิงพุทธของเฮานั้นก็จะร่วมกันโดยตลอดแล้วก็งานใหญ่เข้าใจว่าจะมากันหลายที่หลายต่างคืองานอบรมสมโภชยกยอดชัดนะยกยอดชัดพระธาตุเจ้าตึงสององค์นะแล้วก็งานอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันสวดเบิกเนตรนะพุทธาภิเษกเหรียญที่เฮารับจองกันนั้นอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายบางครั้งบางคราวสิ่งต่างๆที่เฮาได้ทำลงไปแล้วเฮาก็จะต้องอธิษฐานบุญอธิษฐานกุศลบางผู้ของท่านในอายุเป็น70 80 90 ปลายก็ยังมียังเดินขึ้นมาก็ก้อยย่างการทีละบาททีละก้าวจนมาถึงบนม่อนพระศรีสองเมืองตรงนี้ได้ก็ถือว่าบุญนั้นช่วยช่วยหนุนเฮานั้นมีพละกำลังมีกำลังที่วังชาที่แข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านแล้วส่วนงานต่างๆที่อาจารย์บรรยงก็ดีตุลุงยองก็ดีอาจารย์มหาสมชาติได้ไปแล้วนั้นก็จะเป็นงานต่อเนื่องกันฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่มาจากต่างบ้านต่างอำเภอก็เจริญพรเนอะบางผู้ของท่านมาถึงก็ใจนิ่งดูได้เอาซองไปเขียนชื่อน้ำตาคูนเขียนยังก็เพื่อว่าจะทำบุญนั่นแหละศรัทธาญาติโยมเนาะอันนี้โยมแม่ได้หยังถ้าจองเหรียญมาเพถ้าทำบุญมาเพเอาปักนี่เลยก็ได้นี่เอาปักต้นนี้เลยก็ได้เนาะไม่เสียบมีปุ้นอธิษฐานเหียหันหน้าไปทางพระสี่สองเมืองเนาะโอ้เตจะปารมีปัจจัยที่ได้มาหาโดยชอบประกอบด้วยศีลธรรมที่ดีที่งามก็ขอถวายยอตานบนห้องว่าเจาะใส่หัวสิ่งที่ดีที่งามก็จะเกิดขึ้นกับเราเนาะพระเจ้าก็บอกว่าอย่างต่างๆที่เราหามาได้เนี่ยทรัพย์สินเงินทองก็ดีบนบอกว่าเอาขวางลงหิวไว้พ่องเอาฝังดินเนี่ยพ่องเอาใจนี่พ่องเนี่ยอันเนี้ยก็คือสิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปอย่างละอ่อนนี่เอาปลาลูกจุงหลานมานี่ก็คือเขาเป็นต้นแบบคือเขาได้ฮู้ว่าโอ้พ่อแม่เป็นป้าอุ้ยแม่อุ้ยทำอย่างอีวันหน้าถ้าเขาปลาเขามาสั่งบะตอนบอกกล่าวเขาก็บ่ฮู้ของบ่กินฮู้เน่าของบ่เล่าฮู้ลืมเนาะต้องช่วยกันพอช่วยกันจัดแจงแหมในหนึ่งท่านหนึ่งก็ของอนุโมทนาสาธุกับแม่ครูเปิ่นมาตึงบั้นมาบางครั้งก็จัดของมาตัวส่วนของอาจารย์มหาสมชาติเปิ่นก็เดินธรรมยาตรา
โอ้ไปทุกทีวันนั้นอาตมากันเอาเย็ดใดโยมโทรมาหาอาตมาเฮ้ยนะญาติโยมว่าอาจารย์มหาสมชาติเปิ้นหลงดอยหลงเขาอีกว่าโอ้ไปหลงยังได้เย็ดใดน่ะครูบาพอเจ้าหู้เจ้าหน้าที่แจ้งได้ก่ออีกว่าก็ถ้าจองเหรียญทรงโยมแม่ก็จะต้องเสียค่าดำเนินการ100มันคุ้มหรือแม่จะเอาถ้าแม่เอาก็แม่มาเอานี่ดีกว่าเต็มใจดีนั่นไหนก็เคยมาแล้วเดือนมีนาพุ่งก่อนนะเดือนมีนาพุ่งก่อนนะเดือนมีนาพุ่งก่อนวันที่21มีนาเพิ่นทำพิธีใหญ่นี่21เพิ่นก็จะมีหัววัดหัววาทึดกันเนี่ยนะถ้าแม่จะจองก็เขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อยู่บ้านหยังหมู่หยังชัดเจนอำเภอจังหวัดเหรียญภาษี2เมืองเหรียญละ100 บาทเหรียญแม่นางแก้วเหรียญละ100 บาทนะสมมติว่าแม่จองเหรียญเดียวเนี่ยแล้วก็เพิ่งส่งไปอีกนะสมมติก็จะต้องเสียค่าดำเนินการ100เพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีเนี่ยอาตมาว่าอยากจะให้มาเอาดีกว่ามันเต็มอกเต็มใจเนาะมันจะได้มาหันงานตัวเขียนทีเดียวเลยเนาะเอาอย่างอีอาตมาจะบอกให้โยมแม่เขียนชื่อนั่นกูโยมแม่เนาะบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดชื่อแม่อย่างนี้นะเอารวมกันให้กี่เหรียญเขียนมาเลยจะได้เขียนเป็นใบเดียวขายเอาเหรียญอย่างกันก่อนเนาะเพื่อจะได้จุดเดียวเขียนใบเดียวมันจะได้ว่าถ้าถึงเวลาได้รับเหรียญก็เอาไปแจกกันตามนั้นนี่เนาะอันนี้แหละสถาญาติโยมเนาะต้องอธิบายความเข้าใจว่าบางอย่างเนาะอาตมากับอยากจะให้สถาญาติโยมได้สูญเสีย1สูญเสีย2ถ้าส่งไปรษณีย์แน่นอนมันต้องมีค่าบริการอยู่แหละส่งเนี่ยมันส่งได้นะแต่อาตมาใจอาตมาลึกๆเนี่ยอยากให้สถาญาติโยมทั้งหมดมาร่วมงานตรงนี้เพราะจะได้หันงานตัวเขาเคยมานี่วันนั้นก็บทปล่อยหลวงเปิ่นจัดงานใหญ่โตบ่หันกับเปิ่นเนี่ยมาหันกับตาแล้วเป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งกำไรชีวิตเขาบ่ฮู้ว่าตั้งหน้าปีใดแต่ได้มาแล้วนี่มันหันแล้วมันสบายอกสบายใจม่วนงานสันเล่างานวันที่21มีนานี่18 19ก็จะเตรียมงานกันตั้งแต่16 17 18 19 21นี่แหละครูบาอาจารย์พระอาจารย์บรรยงตุลุงยองก็พอสะดุ้งเสด็จอันอย่างมาตั้งหลังมีอย่างเจ้าแม่ตุลุงไหนว่างขอมาปั่นปอนนิกรรมขอมาปั่นปอนโยมแม่เปิดเอาเข้าเอาน้ำเอาต้นไม้มาตาลนี่นะขอนิมนต์สักตนแล้วครับอาจารย์มาหามาพอดีอาจารย์มาปั่นปอนนะใครแรกถ้าตั้งกุญแจมีที่ท่านเนี่ยเอาได้แรกที่ท่านเนี่ยพอกันไปเนาะนั่นไปถึงไหนเลยกี้อีแม่เนี่ยอันตักตั้งหลังสะดุ้งยุกกันนะมาถึงตีอันตาลเนาะเปิ่นมาตั้งหลังเขาก็นั่งหันหลังตาลปล่อยหลวงเนี่ยพระทายาติโยมใจอาตมาลึกๆเนี่ยอยากให้ญาติโยมทั้งหลายมาหมดเนี่ยมาแล้วมาได้หันงานโดยเขาก่อร่างสร้างแปลงร่วมกันมานี่สถานที่นี่บ่แจ้งไผคนใดคนหนึ่งของสถาญาติโยมทั้งหลายหมดนะต้องหมดกี่เหรียญต้องหมดกี่เหรียญสมเมือง3เป็น5 500เดี๋ยวโยมหับใบนี้กำนอกเพราะว่าจะต้องเขียนตัวจากนั้นก็สถาญาติโยมที่รับฟังอยู่ทางบ้านเป็นส่วนของงานบุญงานกุศลที่เขาจะได้ร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างหนึ่งก็คือวิถีชีวิตของชาวพุทธเขาแหละเนาะวันงานนั้นอาตมามองไปหน้านี่อยากจะมีนานี่คงบ่ใครมีละบ่ปิ๊กง่ายสกรรมเนาะจะเขียนเนอะมันมีคนเปลี่ยนออกอยู่ดับก่อมได้นะมีนาเนี่ยคงจะซาไปจัดหนักละเนาะอาตมาอยากจะได้ยินเสียงก้องเสียงกองมองชิงนี่นะแห่นเด่นแต้กันมาแล้ววันก่อนที่จะปล่อยหลวงนั่นน่ะสถาญาติโยมเปิ้นจะมีการแห่ผ้าห่มพระธาตุอำเภอดอยสะเก็ดเปิ้นก็จะแห่
ขึ้นมาเข้าใจว่าคงจะแห่ใกล้ๆเนี่ยก่อนเลยยูเทิร์นปังอันนี่มาขึ้นมาอำเภอเดอะเกตจังหวัดเชียงใหม่นี่นะส่วนของเชียงใหม่ส่วนของเวียงเอาเป้าเชียงไฮ้คงจะแห่ที่ยูเทิร์นเนี่ยนะที่เทิร์นบนห้องว่ายูเทิร์นขุนลาวนะผ้าห่มพระธาตุโดยตรงนี่ก็2 ผืนนะพ่อมีพระธาตุ2 องค์พระธาตุทศเทพ1 ผืนนะอันนี้ก็เฮามาดูเนอะนะมาร่วมบุญได้ถวายแห่ผ้าห่มพระธาตุถวายก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่งามนะเป็นอาภรณ์ที่ปกป้องรักษาเฮาเนาะอันนี้ก็แจ้งคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายเนอะนะเพราะว่าอย่างที่ไปว่าสถานที่นี้นั้นเป็นสถานที่ของบุญเฮาตั้นทั้งหลายทุกสารทิศบอกว่ามาจากทิศเหนือตกออกใต้นะมาจุ่มนุ่มกันนี่ก็มาร่วมบุญด้วยกันนี่บ่ใจของตุเจ้านั้นแม่นั้นป่อนั้นคนเดียวนะอันนี้ก็แจ้งสถาญาติโยมเข้าใจตามนี้ว่าโอ้สถานที่นี้เนี่ยเราจะด้วยกันดูแลรักษาดูแลอย่างเช่นศาลาพระศิษย์2 เมืองนี่ก็ได้รับความเมตตาจากญาติโยมโอ้นะได้ใส่จ่อฟ้าปันลมนะงามเหมือนวิหารหลังหนึ่งเนาะเหมือนวิหารหลังหนึ่งจัดงามนะปลายปอนะจะได้ติดไฟติดอย่างกันเรียบร้อยนะอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมถือว่าเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่นะที่เราได้ทำบุญในพุทธศาสนาของเรานะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสสอนว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้สุขที่ไหนห้องสุขอันดับแรกมันก็เกิดขึ้นจากใจละสุขตั้งใจละเนาะสุขใจแล้วมันก็จะมาสบายกายตัวมานะสุขใจก็สบายกายตัวมาเมื่อใจมันสุขมันสบายมันเย็นมันดีมันงามมันแจ่มใสแล้วกายมันก็จะดีตัวมาแต่ถ้าใจมันบ่สุขใจมันตุกใจมันห่อเหี่ยวนะใจมันว้าวุ่นกายมันก็บ่ดีบ่งามแสดงปฏิกิริยาที่บ่ดีบ่งามออกมาอันนี้แหละศรัทธาญาติโยมสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้สุขในมนุษย์สุขในเมืองฟ้าสุขในอมตะมหานิลปานแหล่งแร่อมตะมหานิลปานสุขก็คือคำว่าความดีความงามเฮามองพอสาธุป่อบุญธรรมต่างกันฟันมาเท่าไหร่ป่อมีไหนอย่าหันหนังปุ่นเจ้าให้ก่อนเอาเม็ดออกให้ก่อนเฮ้าเศร้าโหป่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟันนะอันนี้ก็แฟนครับบนห้อง FC นะบ้านปุงหนองเนาะนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสุขกายสบายใจขนาดขึ้นมาแล้วยังไข้หัวคึกได้อยู่นะอันนี้แหละเฮาท่านทั้งหลายอันนี้ก็แม่เครือวันบัวราชนี่โอ้ปนอยู่แม่หอพระพุ่นน่ะแม่แต่งมาดูนะมาจองเหรียญถึงเวียงกว่าเป้าพี่น่ะอันนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายก็เป็น FC เนอะสายเชียงใหม่พวกก็ฟังหลายขึ้นนะหลายขึ้นหลายสถานีนะบางคนก็ฟังพระบาทอุดมฝางพ่องนี่บางคนก็ฟังขึ้นมชพ่องนะแม่ไฟหินนี่นะที่ออกออนแอร์ณโอกาสเวลานี้แหละต้องกราบขอบคุณพระเดชพระคุณพ่อเจ้าอาวาสเด้อนะเมตตาเนาะเนี่ยว่าโอ้ยมแม่ว่าเอาต้นไม้มาตาลเป็นต้นอย่างน่ะอะโวคาโดโอ้วันหน้าจะเก็บขายขั้นใดนี่ เก็บอะโวคาโดเนาะอันเนี้ยวันหน้าก็จะเป็นผลไม้หลากไม้ที่ญาติโยมขึ้นมาแล้วก็สามารถถ้าออกหน่วยออกผลเนาะก็สามารถเก็บกินได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของป่าไม้ธรรมชาติไปเนาะก็อย่างที่ฟังเนาะบุญกุศลนะอันบุญทานการกุศลสร้างไปเตอะบัดเสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งแร่อมตะมหานิลปานนะเฮาพอบ่ม่วงนี่ศรัทธาญาติโยมมะม่วงเมื่อมันออกดอกออกจ่อนี่เจ้าของถึงหวังได้กินหน่วยละถ้ามันเขียวนี่เอามาโบะมาพากินนี่ก็ส้มอยู่แต่ถ้ามันสุกเหลืองเนี่ยโอ้นะตึงเพิงตึงแมงอย่างมาดมมาหอมเพราะมันหอมมันน่ากินพระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันนะ
ถ้าสุกหอมงอมงามเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าเป็นเหมือนดังมะม่วงเนี่ยใครก็อยากชมใครอยากแต่ว่าถ้าชมก็คือชมปารมีเนอะนะชมในศีลในธรรมของเปิ้นนะศรัทธาญาติโยมเนาะอันนี้ก็พี่น้องเฮานะที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองต่างอำเภอต่างจังหวัดนะได้ยินเสียงสารการกุศลนี่แล้วนะผมได้นอนแม่พอดีขาวดำกำลังแล้วเก็บกระดูกกำลังแล้วนี่ก็เลยมาวันนี้เนาะผมได้นอนแหละเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาได้ร่วมกันเนาะโดยเฉพาะอาตมาภาพก็จัดรายการวิทยุอยู่ขึ้น94เมกะจานโมเดิร์นเรดิโอต้นป่านี่เอาไม้เสียบแล้วก็ปักต้นกล้วยนี้นะจัดรายการธรรมะก่อนนอนขึ้น94.50เมกะจานโมเดิร์นเรดิโอเนี่ยบางครั้งบางคราวเสียงก็ได้ไปตั้งเชียงใหม่ไม่ได้ไปตั้งฝางวันนี้ก็ขอเอาให้ยาวให้น้อยคงจะได้ไปอยู่เนาะก็อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะช่วงเวลาที่เราได้ฟังการออกรายการวิทยุเนี่ยศรัทธาญาติโยมอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระบาทอุดมนี่ซึ่งหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอนี่อาตมาภาพก็ขายเอามานี่มกอกนี่โอ้โมทนาสาธุเนอะเอาเตียวที่ตาแดงเนาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ออกรายการอาตมาก็ฟังอยู่ครูบาอาจารย์ทุกท่านถามว่าฟังตังวิทยุกะบ่ใจฟังตังไลฟ์สดเนี่ยตังมือถือนี่นะบางครั้งบางคราวก็เปิดไว้ในห้องเปิดมือถือไว้ก็เปิดออกออนแอร์ออกมาก็เปิดฟังเนี่ยตุลุงยองเขาสามเณรลักเขานี่นะก็ได้ฟังเปิ้นอยู่นะฟังตังมือถือเพราะว่าคลื่นสัญญาณเข้ามาบ่ถึงกันนะก็อนุโมทนากับทุกท่านเนอะวันนี้โอ้ได้เอาบกกอกโอ้บกกอกจัดเหมาะนี่นะแตวกับพริกตาแดงเนาะตำน้ำพริกบกกอกก็จัดลำเนี่ยธรรมชาติสร้างสรรค์มาก็เป็นอาหารของมนุษย์ได้นะสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเนี่ยเราก็จะต้องมาช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติตรงนี้นะป่าไม้ตรงนี้ก็เลยมีโครงการปลูกต้นไม้ศรัทธาญาติโยมมีโครงการปลูกต้นไม้เพราะต้นไม้นี่เป็นสิ่งที่ร่มเย็นนะที่ไหนมีป่ามีต้นไม้นักที่หันจะร่มเย็นแล้วต้นไม้เนี่ยจะช่วยซัพพอร์ตอากาศดูดซับบนเขาว่าอย่างดูดซับไดโดรเจนออกไปมันจะคายออกซิเจนออกมากลางวันนี่นะต้นไม้นี่กลางวันมันจะคายออกซิเจนออกมาเราถึงได้อยู่บนต้นไม้เย็นสบายหายใจโล่งแต่กลางคืนมันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา มันก็ปรับสมดุลของมันแหละในตัวในต้นมันเนาะเพราะฉะนั้นก็มีโครงการปลูกต้นไม้แต่ถ้าให้ดีที่สุดญาติโยมท่านใดที่ได้ดำต้นไม้ตีปลูกในป่าโดยตรงมาก็จะเป็นการดียิ่งเนาะอย่างเช่นต้นพญาเสือโค้งกานะต้นอย่างหลายๆต้นเนาะต้นไม้ป่าเนี่ยเนาะก็เอามาตานกันเป็นต้นไม้ประดับบางส่วนก็ได้นะต้นไม้ประดับเนาะอันนี้ก็ถือว่าในส่วนของเราช่วยกันอนุรักษ์ดูแลช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติคือธรรมชาติอยู่ก็เราตลอดไปถ้าต้นไม้ป่าไม้มีนักนะโดยที่บ่โดนทำลายอากาศมันก็จะดีบ่มีมลพิษนะอากาศจะบริสุทธิ์นะอย่างเช่นพี่น้องบ้านขุนลาวบ้างปากน้ำพุบ้างปังอันนี่เปิ้นสูดอากาศเย็นดีตลอดเลยสังเกตพอเปิ้นบ่ค่อยเป็นโรคเป็นอย่างกันนะเพราะอากาศเปิ้นดีแต่ว่าตั้งลุ่มตั้งป้างตั้งในเมืองบางที่มันตัดต้นไม้หมดก็ทำให้อากาศนั้นเสียเวลาเราหายใจเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นระบบทางเดินหายใจเป็นโรคปอดโรคหยังถามว่าบ่พุ่งท่านบ่สูบเหล้าบ่สูบเหล้าบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่ก็ยังว่าเป็นโรคปอดก็ว่าสูดอากาศที่บ่ดีเข้าไปสูดมลพิษเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจเนาะก็ปากหวังโอ้ขึ้นมาแหมละอันนี้มาจากทางใดฮะ
เมืองฝางโอ้มาละพี่น้องเมืองฝางวันนี้แม่จงดีเปิ่นบอกแล้วว่าเปิ่นได้มาอีกว่ะไปเข้าปฏิบัติธรรมโบไม่อุ้ยหรอเมืองฝางกะโอ้บ้านอย่างแม่ฮะปล่อยนกเมืองฝางเนาะเจริญพรเนอะเอาแมปอ่อยก่อนอิดมันอิดเนาะได้หอบต้นไม้มาตัวต้นเฟื่องฟ้าเนาะก็เจริญพรเนอะเดี๋ยวถ้าจะเกณฑ์เวนเกณฑ์อย่างก็ตีอาจารย์มหาสมชาติเนอะนะอันนี้ก็จากพงงกเนาะเมืองฝางดกอันนี้อาจารย์มหาสมชาติที่เดินเนี่ยธรรมญาติตัดที่ไปหลงเขาน่ะอาตมาว่าฮัลโหลอาตมาว่าเย็ดใดไปเขาไปหลงเขาอย่างใดเป็นว่าเขามันงามดอยมันงามไปหลงไปชอบเขาโยมนั่นก็โทรมาหาอาตมาเอาจะได้ครูบาศรีเมินอีวะจะแจ้งหน่วยงานไหนได้อาจารย์มหาสมชาติเพิ่นหลงเขาหลงดอยอีวะเอาเห็นล่ะอันนี้ก็บอกฮูเนอร์อีน่ะตอบแม่เพิ่นอยู่เชียงใหม่พุ่นนี่เพิ่นไปเชียงใหม่วันนั้นนะที่ว่าหลงเขานั่นนะเปลี่ยนอันว่าดอยเนี่ยมันงามดอยมันน่าอยู่เพิ่นก็เลยเป็นหลงชอบท่านนี่แน่นั่นเตอะอีเนาะกำพดกำนึกได้นี่พดมาจากอาจารย์บรรยงเนอะอาจารย์บรรยงเพิ่นพิจารณาอาจารย์สมชาติเพิ่นไปชอบเขาชอบดอยเนาะอันนี้ก็ซึ่งอาจารย์สมชาตินี่ก็เพิ่นปวารณาอธิษฐานสัจจะปารมีนะเนี่ยสัจจะปารมีเดินธรรมญาตราเพื่อการกุศลโดยปัจจัยที่ญาติโยมถวายท่านที่ระหว่างเดินธุดงค์ก็ดีเดินธรรมญาตราก็ดีท่านเอาไปถวายปุ่นวัดพระบาทอุดมปุ่นได้ยินว่าอันนะลักหลายที่ตัวสถานีวิทยุนี่นะงานนี้ก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์คนเจ้านักปฏิบัตินักพัฒนาที่ได้เกื้อกูลทางพุทธศาสนาสถานที่ต่างๆศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะในส่วนนี้ท่านก็ได้ทำสิ่งที่ดีกับพุทธศาสนาไว้บางครั้งบางคราวเฮาหันท่านแบกธงธรรมจักรก็จอดทักทายโอ้บุญว่านี่อาจารย์พระมหาสมชาตินั่นก็เพิ่นจะว่ายอมเดินขึ้นเลิศนะเพิ่นว่าเดินขึ้นเลิศนะเพิ่นจะเดินอย่างเดียวเพราะว่าทุดงเขาวัดนี่อธิษฐานนี่ต้องเดินอย่างเดียวนะบ่มีการเดินจะใจพาหนะเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวท่านตัวเป็นอานิสงส์อันแห่งกับตัวท่านตัวที่ได้เดินธรรมญาตราหรือวัตถุดงเขาวัดเนี่ยเนาะปัจจาปกรรมท่านไปนอนปัจจาปกรรมเนาะอันนี้ก็ในญาตมาถึงพูดว่าถ้าธรรมชาติดีป่าไม้ลำเนาไพภูเขาดีก็ไปหลงไปฮักเนี่ยอาจารย์สมชาติไปหลงไปชอบนะก็ไปหลงอย่างใดเนาะแต่ว่าดอยมันงามดอยมันน่าอยู่อีเนี่ยอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมมองผู้ท่านก็ฮ้อนอกฮ้อนใจโอ้วันลังอย่าได้หาไปหลงอย่างใดนี่จะวุ่นวายกล้าอีนะอันนี้คือแปลความหมายออกมาก็เป็นจะอีศรัทธาญาติโยมเนาะอันนี้ตอนนี้ก็ท่านก็ได้แล้วครับปั่นปอนคือญาติโยมที่ได้ร่วมท่านเนาะร่วมทำบุญกับท่านในเวลานี้ยังมีเวลาตันอยู่เนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้เดี๋ยวรอฟังพระอาจารย์บรรยงว่าเปิ้นอันนั้นอย่างโยมฝนได้อาศัยนี้ถ้าหายไปจองเหรียญถ้ายังไม่ได้จองมาจองติดที่อาตมาเนี่ยเดี๋ยวจะได้เขียนให้โยมแม่คือวันนี้เหมือนกันได้รอฟังพระอาจารย์บรรยงว่าอย่างที่เขาควรจะทำกันห้องวันนี้นะจัดกันห้องเยอะอย่างห้องเนาะเดี๋ยวครูบาอาจารย์ตุลุงดอยพระครูโชนทานพิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงก็จะมาอยู่กะในวันนี้นะอาจจะมาอยู่เนาะท่านพระครูชนประธานพิทักษ์นี่ก็โอ้นะบูชาบนห้องว่าบูชาน้ำใจของบูชาปารมีของท่านบอกว่าจะเป็นอาจารย์บรรยงตุลุงยองพระครูชนทานตุลุงแดงพระครูปฏิภาณธรรมทินนี่นะเฮาบูชาน้ำใจเปิ้นโอ้อุตส่าห์ลูกที่อื่นที่ไกลมามาช่วยมาทำตรงนี้จนสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นส่วนเป็นอย่างก็อนุโมทนาสาธุตัวนะช่วงนี้ในส่วนของญาติโยมก็ทยอยกันมาแบบประปรายเนอะนะ
รู้สึกว่าแมงคุณนี่จะเล่นงานอาตมาแล้วนี่ แมงคุณเนาะใครมียากันยาทากับทาเห็นเนอะแมงคุณเล่นงานตั้งแข่งแล้วเฮ้ยระวังเนอะมันถ้ามันครบเขาเก่าเลือดออกเลยมันจะคันอยู่ติ๊กอะแมงคุณนี่นะนี่เก่าเลือดออกน้อยละ ก็ต้องระมัดระวังเนอะนะป่าไม้ก็เป็นอีละเป็นธรรมชาติสถานญาติโยมแมงคุณนี่ก็จะเหมือนแมงวันตัวน้อยๆนะตัวนิ้วถ้าครบแล้วก็มันจะปล่อยความคันเข้าไปแล้วเขาต้องเก่าเลือดออกมันจะหายคันเนาะต้องระมัดระวังเนอะนะช่วงนี้ขณะนี้เวลา 10:52 นาทีเนอะเดี๋ยววานแม่ครูดูสถานที่ฉันเพลพระสงฆ์เนาะนะอาจจะเป็นตั้งหน้านี่ก็จะได้อาตมาเข้ากองมา15 กล่องกำลังว่าปอพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่นะ10:52ละตอนนี้ก็ใกล้จะเพลเนาะญาติโยมหลังจากนี้แล้วก็ได้ห้างดาเข้าป่าอาหารแล้วก็พระสงฆ์ฉันแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารรวมกันเนี่ยเนาะสถานที่นี่เนาะดูแลหน่อยเนอะนะช่วยกันเนาะเป็นบุญเป็นกุศลเนอะได้ถวายพระทหารพระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นบุญอาตมาก็อยากจะได้บุญเนาะทุกครั้งหันครูบาอาจารย์มานอนล้างข้างแรมนี่ก็อาตมาบ่าย2 วัน 3 วันที่อาตมาได้มานอนนะหันครูบาอาจารย์มาก็อยากจะดูแลท่านนะถวายอาหารเข้าป่าอาหารเปิ้นเนาะโดยเฉพาะอาจารย์มันยงตุลุงยองนี่ตุลุงยองถ้าจะรับอยู่ พักผ่อนอยู่ตื่นเจ้านะเขาตี 2ก็ได้ยินละนะอันนี้ก็พี่น้องเฮาหลังจากได้โยมแม่รัตนาพ่อบุญธรรมแม่รัตนาถวายกันนั่งกับไฟเนาะสัพนับปอนน้อยๆเนาะสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตตลายโยสุกิกายิโกภวะวาตานาสีลิจนิจังใจโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอันนี้ถวายกันน้ำกับไฟวัดสันกูทองเนอโมตนาสาธุเนอนะตรงจะมีนี่เนาะเดี๋ยวสักครู่หน่อยมันไปถึงไงเนาะเดี๋ยวจะเพราะมันยุดโอมได้ออกไปยุอยู่ ก็อนุโมทนาสาธุนะโยมพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสังกัมฟันลูกเอาหลานมาตัวไม่มันจะการครูบาจะหาตุปีจะหายขาดเนาะก็ว่าทานบ่ฮู้นะช่วงนี้เป็นเวลาที่ญาติโยมทยอยเดินทางกันมาในส่วนของงานพรุ่งนี้ที่เราได้รับทราบกันจากการเราได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ทางวิทยุว่าวันพรุ่งนี้เพิ่นจะตานต้นไม้ตานเก้าอี้ตานโต๊ะตันใดที่ได้รับเป็นเจ้าภาพตีมาได้พวกนี้มาเกณฑ์ตัวกันหมดเนอะยกถวายเกณฑ์เป็นของสงฆ์เป็นของสถานบุญที่นี่หมดสถานญาติโยมเตียวไว้พอตั้งหลังได้เนอะเปิ่นแปลงต่อตั้งหลังหั่นมีตะข่ายมีรั้วรอบขอบชิดเก้าอี้เนี่ยเซตงานแล้วก็เก็บไว้ตั้งหลังล็อกกุญแจเหี้ยอันนี้ก็คือสถานญาติโยมทั้งหลายเข้าใจเนอะบ่ได้วางเหี้ยวางหายนะโต๊ะตั้งเก้าอี้เนาะก็จะได้เก็บไว้เป็นสัดเป็นส่วนห้องน้ำด้านตะวันตกปุ่นเนอะของญาติโยมตั้งเหนือนี่ของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะห้องน้ำมีลุ่มนิ่ม2 ห้อง2 ห้องนี่ก็ด้วยปัจจัยเงินทองที่ญาติโยมให้หอมกันนั่นเนาะได้มาสร้างห้องกุนแหนต่อหลังกุนแหนหลังศาลานี่นะที่เป็นตะข่ายไว้เก็บของเก็บอย่างบรรยากาศจัดงานแล้วก็เก็บไว้หันล็อกกุญแจเฮียเนี่ยอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนอะทุกสลึงทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมทำบุญมาก็ทำเจตนาศรัทธาหมดทุกอย่างบ่ได้ไปทำอย่างอื่นทำสถานที่นี่ซึ่งก็เป็นสถานที่เฮาทั้งหลายทราบกันดีว่าร่วมแรงใจกันแรงกายแรงใจกันทำแต่ว่ามันซื้อนี่ก็ตีก่อนที่ทำนี่ก็
ต่างพ่อกำนัน2 ตำบลไม่จะดีใหม่ตำบลไม่จะดีผู้ช่วยผู้หลวงน่ะสารวัตรกำนันแพทย์ตำบลก็มาช่วยกันติ้วสถานโยมตึงพระสงฆ์องค์เนนอาจารย์มันยงเขาตุลุงยองเขาอาตมาเขาโค้ตุลุงซิดตุลุงแดงกันนี่ช่วยกันติ้วปูนเอาไปเทสถานโยมเทตรงห้องเก็บของนะติ้วปูนเทกันแปลงกันนะศาลาก็มาออกมามุงหลังคาฮื้อจนสำเร็จเสร็จสิ้นละสถานโยมนะอันนี้ก็สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นสถานที่ที่เราได้ใช้ตลอดไปวันข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ช่วยกันดูแลทุกท่านทุกคนเนาะด้วยกันดูแลห้องน้ำตั้งพุ่นก็มีอยู่เนอร์ตั้งหลังนะของเจ้าบ้านนะมีอยู่เนอร์เป็น10 กว่าห้องเนาะห้องน้ำตั้งเหนือก็เป็นของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตามบันไดขึ้นก็ตั้งหน้าก็ถ้าขึ้นตั้งหลังนี่ตั้งเหนือนี่มันจะสั้นหน่อยแต่มันอิด มันจริงนะตั้งหน้ามันยาวแต่มันเมินหน่อยอีนะก้าวยาวหน่อยเนาะวันที่20 กับ 21 มีนาเนี่ยเป็นวันงานอันใหญ่เนี่ยเขาจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของเขาตั้งทั้งหลายทั้งหมดครั้งหนึ่งก็ไปเข้าศึกษามหาลัยกันหมดละจะสอนละอ่อนมาตีกองสวัสดิ์ใจเนี่ยเอากองสวัสดิ์ใจลูกวัดมาเดี๋ยวจะหาละอ่อนตีก่อนก็มาตีเป็นนำเลิกเบิกนำชัยเนาะเขาชนะละเขาทำสิ่งที่ดีที่เป็นบุญกุศลที่ชนะยิ่งใหญ่ละคือทำสำเร็จละอาตมาสมัยตะกอนว่าให้มันสำเร็จในรุ่นเราเนี่ยรุ่นของเขาเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ห้างสร้างแปลงมาตั้งแต่ปี2519 ชาวนี่อาตมายังอยู่ชั้นประถมอยู่บัดเดี๋ยวนี้50 ปลายละยังยมปอคุณธรรมนี่เป็นบ้าแถวอยู่เนาะเป็นบ้าเป็นบางคนก็เป็นชาวอยู่แม่เขานะอันเนี้ยหน่อยศรัทธาญาติโยมได้ก่อร่างสร้างแปลงรวมกันจะปล่อยหลวงนี่จะแห่กล้องแห่กองมังตึงนี่นะมันม่วนเนาะอันเนี้ยก็เปิดห้องว่าปล่อยหลวงถึงเวลานั้นโรคภัยไข้เจ็บไอโคโรนาไอมีคอดมีแคดเนี่ยคงจะมีละประเด็นนี้ก็เป็นเชื้ออ่อนๆนะแต่ว่าก็ระมัดระวังกันอยู่เนอะก็ยังเราถือว่าเป็นเชื้อโรคอยู่ต้องระมัดระวังอยู่อันนี้ต้นจำปีจำปาเนาะจำปาเนาะจำปีนี่สีเหลืองจำปาสีขาวหายากเนอะเนี่ยวันปลูกนี่นะพอป่นจะให้ปลูกตรงไหนเนอะจะได้สวยงามกับเหมือนดอกจำปาหอมนะอันนี้ทานจะมดก็ถ้าลุงยองไปยังใดตื่นแล้วยังหา มาเปลี่ยนคำเตอร์ที่จะเขียนใบจองพระเนี่ยต้องเหรียญนี่นะตุลุงยองครับพักผ่อนพอแล้วเนาะ ตื่นอีนะอินดูตะแกตุลุงยองตุลุงยองเนี่ยเป็นพระเถระผู้หนึ่งที่ชละเวลาขนาดนักนะพระธาตุดอยน้อยตุลุงยองเขาเนาะไหวช้าเนอะลือให้หน่อยไหวช้าป้าละมีพี่น้องดอยสะเก็ดฟังเสียงลือใดอยู่เนอตอนนี้ก็เสียงตุเจ้าหมื่นออกไปแล้วแต่เจ้าเป็นตั้งจริงไหมภาษาจริงไหมเดี๋ยวนี้ก็ลือเนาะตุยุงยองคนมาหนีนะเดี๋ยวจะยกไม้หือตุยุงยองเดี๋ยวจะนั่งเข็นนั่นใบจองลิ้นให้กำก่อนพี่น้องตั้งอำเภอดอยสะเก็ดจริงไหมนี่ที่ฟังภาษาลือภาษายองเดี๋ยวนี้ลือเนาะก็คือตันทั้งหลายมีโอกาสเวลาก็มาใดก็มาเนอมาโฮมบุญด้วยกันที่นี่ตีมอนภาษี2 เมืองนี่ไปเดี๋ยวนี้พี่น้องตั้งเมืองฟางเนาะบ้านอย่างว่ากี่ดอยปนกดอยโป่งนกอย่างน่ะมาแล้วพี่น้องดอยสะเก็ดเฮาอยู่หิมไก่นี่หาได้ยินมาได้ก็โจรกันมาโจรกันมาเดี๋ยวนี้ก็ศรัทธาญาติโยมมากันหลงกันหลายมาบางปูบางตันก็เอาอันตุ่นไม้
จำปีตุนอะโวคาโดตุนโอสปะตุนมาเนี่ยมายอตานให้กำก่อนนะตันใดที่มีตุนในบ้านมันหนักจะเอามาปลูกก็ได้อยู่เนิบแต่ตุนที่ติวใดกำใดมานะไปขุดตุนใหญ่มามันใดนะช่วยกันหนีเอาเสียงไม่ก็จะกาดเลยเอาเดี๋ยวยกยอดไม้เนี่ยลุงยองเนอะไหวซาตลุงยองนะจะนิมนต์ครับขอถวายความเคารพเนาะครูบาอาจารย์เจ้าอันนี้ครูบาศรีหมื่นอันนี้ครูบาศรีหนันเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเด้อพี่น้องที่มากันหลายวัดหลายวาหลายบ้านหลายจองฟังตุลุงนอนยีบอยู่ฮะนะฟังครูบาอูเป็นตาดิม่วนดิงันรับไปวอยโอ้ต้นดอกเหลืองมาเต็มแล้วเอามาจุกันไว้ก่อนแม่เนาะเอามาจุกันไว้ก่อนดอกสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีใส่กระถางมาจะดีเนาะขออนุโมทนาเด้อกับศรัทธาญาติโยมพี่น้องตอนใดมาแล้วก็เข้าไปไหว้พระนพคำตำบลก็ได้เนอะกับพระนพคำตำบลอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็อยู่ตำบลบุญแล้วนะก็เดี๋ยวพระจะจ้องพระเนอะโอ้ตอนเจ้านี่มาหลายคณะหลายหมู่พี่น้องต่างงานปุ่นศพลีกันเนาะต่างต่อนองเต่าคำตุลุงก็ว่าตุลุงจ้างว่าใบจองก็มีนี่นะเจริญพรนะเจริญพรเอาเลยซองเป่าไม่นี่เนอะญาติโยมแบบเขาได้ซองเป่าเอาไปเลยฟรีนะขณะมีสตังค์ใส่เขียนชื่อเนอะเขียนชื่อตัวนะเอาพอจะจองพระจองเหรียญก็ดีตอนนั้นก็เตรียมสำรับกับเข้าเนาะแม่เดี๋ยวรอสักกรรมครูบาดอยยังมาเด้อพายจะจดลายใหม่นามมาตอนนี้นะโยมเนาะซองมานี่นะโยมเด้อใครเขาได้ซองก่อนมานี่เนาะจะหอมยอดเก้าอี้ยอดโต๊ะยอดตังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใจบริการแล้วอีแม่ขอนั่งได้นะตัว180แล้วนั่นนะก็เพ้นชื่อแถมซาว200อันนี้ก็เป็นเก้าอี้อีแม่คาร์โมนะเป็นเก้าอี้อีแม่คาร์โมนเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมตอนนั้นก็ด่าขันเข้าก่อนกันเนี่ยตอนเจ้านี่จะได้ฉันข้าวต้มของท่านครูบา40,000ก็นะโอ้เป็นว่าพี่น้องต่างป่างน้ำทุพี่น้องต่างขุนลาวเปิ้นก็ได้เอาข้าวน้ำโภชนะอาหารมาตานเนาะมาถวายตานถ้าจะปักยอดก็เจิญได้นะโยมนะนะปักยอดได้เจริญพรแม่อยู่บ้านไหนแม่อ๋อแม่บ้านร้องดอนใจแม่เรนูของมาลายก่อนแม่โอ้อันนี้ใจถึงใจเกินร้อยอ๋อแต่เข้าใจละโอ้ใจอยู่หรอใจอยู่เปิ้ลเอาสาหัวไปตานเคยมาวัดพระธาตุดอยน้อยเนาะแม่เรนูเขาเนาะบ้านร้องดอนใจได้ตุลุงอ่านหน่อยเนาะโอ้ขอบคุณเนอะโตอันนี้ป้อนนานแปลงนางปริญญาพรนะอำเภอฝางวะนี่แม่นะโอ้นี่เปิ้นมาแล้วฝางร่วมทำบุญทำ1 ซองเนอะสาธุสาธุน้ำหนาเนอะเอาเน็บเลยเนาะเน็บขึ้นบนนะอันนี้น้องอย่างครับโตเด็กชายปันใหญ่ปันสูงในลานเนอะเอ็กคิวเนี่ยน้องเอ็กคิวโอ้ดีแล้วดีแล้วศึกษาห้ำเฮียนดังสื่อนางหาเก่งๆเนอะตัวพี่นิมนต์ตอนนี้นะครับนะท่านปลัดปลัดเหมือนกันนะนี่นะท่านปลัดตัวพี่อรุณพระปลัดอรุณแม่คือวันมาเอาใบจองกันแม่คือวันพี่น้องศรัทธาต่างฝั่งก็มาต่างดอนใจ
โอ้หลายตีหลายตังเนาะเอาพอจะปักยอดก็ได้นะโยมเนาะจะให้ตุลุงอ่านนะมานี่เนาะโอ้ตะกี้คนบ่หลายบัดเดี๋ยวนี้คนมานับมาละเนาะวันนี้มันใช่วันแต้แล้วเนี่ยวันห้างอยู่วันนี้เป็นวันที่13เป็นวันติดพี่น้องตามเมืองฝั่งก็มาแล้วในช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญสาธุชนเอามาเต็มแล้วใบจองนะไม่ใช่อันนี้สาร มีแสงทองนะคำเจริญแสงทองคำแม่ไม่เหรอฮะเดี๋ยวกับแม่เครือวันนี่แม่เครือวันนะเก็บไว้ดีๆเนาะนี่ก็พี่น้องแม่เครือวันครับอันนี้แสงทองคำเจริญทำบุญปิดทองพระอันนี้พี่น้องปากกองสารพีปากกองสารพี100 บาทเนาะเขาแล้วนี่เสียใจตัวเนิร์ดน่ากะทับคนอื่นบ้านคนอื่นพวกเนาะปากกองก็ว่าปากกองนี่กึศถึงแม่บุญด่วนเนาะบ้านเดียวแม่บุญด่วนมาก็ฮะแม่บุญด่วนนี่ช่างฟ้อนดาบ ก็เคยกันดีแต่ถ้าไปทางปูนเนาะไปทางป่าลานก็แม่บอแม่บัวบุญ ทางป่าลานสันทรายอันนี้มีเพิ่มเติมเดี๋ยวอ่านหน่อยเนาะเจ้าเอามาเลยโยมนะซองเปล่าเอาเลยไอ้เนาะจดเลยเอาซองมัดลุงอ่านก็ได้แม่พวงพกาล่าคำแดงอันนี้พี่น้องจากอุโมงค์อุโมงค์ละปูนนะอุโมงค์ละปูนก็บ้านของงานแม่โยมพรเนี่ยเนาะจ้ะนั้นเปิ้ลอยู่ป่าเศร้าป่าเศร้าอยู่อันนี้จะใช่เนาะอันนี้อุโมงค์เลยเนาะขอบคุณเด้อพี่น้องอุโมงค์พวงพกาแม่พวงพกายเนาะอุโมงค์ละปูน200 บาทเด้อพี่น้องตังละปูนอันนี้ก็มีนายพิพงษ์นี่ละพัทรพงษ์คนเท่าล่าคำแดงเหมือนกันเนอนางสาวเจนจิราบุญจมเนาะเด็กชายเอาขึ้นไปบนนี่ก็ได้เนี่ยเนาะตามบนเนี่ยเด็กชายเชื้อกุลลากเกื้อกุลเชื้อคำแดงอันนี้ก็จากอุโมงค์เนี่ยร่วมทำบุญละปูนแบบ1 ซองเนาะขอบคุณเนอตะกี้ก็มีนางประนอมคงบุญจากเชียงใหม่แต่1 ซองนะแล้วก็มีแม่จันฟองทาทองบ้านปักกองสารปีปิดทองพระแถม100 บาทเนอสาธุอนุโมทนาเนาะแม่นะครับแม่ขอบคุณเนอพุทธรูปกุ้มมาเป็นเดือนบ่ได้นะที่แม่เอาเมียงสลีมอมจื้นมาฝากทุลุงยองเนี่ยเบิดกับทุพี่หนุ่มก็มักนะน่ากะแม่อยู่บ้านไหนก็บ้านไหนอุโมงค์พี่น้องอุโมงค์เนาะขอบคุณเด้อวันนี้พี่หลายน้องนักแต่ท่านมหาสมชาตินั่งอยู่เต็นท์นะเรานะตนหล่อๆนะเนาะ ตุลุงหล่อน้อยหรือเปิ้นไปหน่อยฮะ แม่แสงทองนี่แสงทองคำเจริญห่วมตามบุญปิดทองพระเอาพี่น้องไผ่จะปิดทองพระก็มาเด้อไผ่เขาได้ของดีของฟรีไม่มีในโลกถ้าไผ่เขาได้โจกมาตรงนี้ ของฟรีไม่มีในโลกนะเอาละเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์นักเทศมาแล้วฮะวัดดอนจันทร์ตัวเล็กๆเสียงดังนะฮะอันนี้เป็นนักเทศไป3 ปีสาธุครับเปิ้นเอาซองมาแถมเปิ่นปึ๊กขอบคุณขอบคุณสำหรับตุปีครับผมนี่ละเนี่ยตุปีณัฐพงศ์ตุ้ยตัวใดตุปีณัฐพงศ์เปิ้นเต้นม่วนๆกับน้องไหนนะเปิ้นเต้นกับน้องไหนเปิ้นอยู่ดอนจันทร์นี่อีแม่ก็จะทำบุญกับเปิ้นก็ได้เพราะว่าเปิ้นได้ถ่ายเลือดนะอินดูเปิ้นจบปริญญาโทกันนะแต่ตุลุงนี่จบเมินแล้ว
จบนักธรรมจันโท แม่เรือนนะแม่เรือนสุรินทร์พี่น้องบ้านเกาะโอ้ฮับเก้าอี้ดำ1 ตัว150 บาทเนอะสาธุสาธุบ้านเกาะนี่ก็บ้านพ่อเย็นกันเนาะพ่อเย็นวิชาเถินเจริญปอนโอ้สร้างบันไดก็ดีนะก็เดี๋ยวตุ๊ปี้อรุณจะบอกเนาะแม่เรือนสุรินทร์แล้วก็ทำบุญตานประทาตแถม100 บาทพี่น้องบ้านเกาะเนาะแล้วก็มีแม่อุ้ยน้อยสารชัยวงศ์สารชัยวงศ์อันนี้ก็ร่วมทำบุญบูรณะพระธาตุศรี2 เมืองแถม1 ซองเนาะแล้วก็บัดเต้าแต่นั้นก็มีแม่นางดวงสุวรรณโอ้อันนี้แม่นางดวงสุวรรณนี้เป็นโยมแม่เป็นโยมมารดาของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะฮับเก้าอี้แถม2 ตัวเป็นจำนวนเงินแถม300 บาทเนอะพระศรี2 เมืองเนาะขอบคุณแม่นางเนอะแม่นางดวงสุวรรณเนี่ยตุลุงเคยไปฉันเข้าหันหลายเตื้อละเพราะว่าไปด้วยกับท่านพระครูนะแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมแถมแต่กี้นั้นฝากตุปินนัดมาเนอะท่านพระครูปลัดนัตพงษ์มาเนาะอันนี้จะได้อ่านว่าจะใดพี่อ่านว่าใดเอามาเลยแม่ปากกามีมาแม่ปากกา2 บาทเนอะแม่หน่อยแม่หน่อยแล้วก็มีแม่สายทองนะโป่งอ้ายพี่น้องบ้านโป่งนกเนาะเมืองฝางโอ้ยพี่น้องเมืองฝางก็มาดีใจวันที่23พระกันด้วยอันนี้เดี๋ยวถามโอ้เมืองลีก็มาพี่น้องเมืองลีก็มาเนี่ยพี่น้องเมืองลีก็มาฮะเจ้าอยู่ก้ายำถึงเตี้ยงได้นี่ได้กินได้ไม่ใช่ก็เวลาขณะนี้เท่าใดเนี่ยครูบาฮะโอ้เวลานี่ก็11:14 นาทีแล้วเนาะสำหรับอาหารจัดฉันเรียบร้อยหรือยังจัดตั้งใดฮะเอาเห็นละโยมอย่างนี้นางโยชะพุทธอย่างนี้ชนิพุทธกับนางมณีรัตน์อย่างนี้อ่านออกครับ คนเขียนได้อ่านเขาอ่านได้เขียนโยมเหยฮะโอ้โยมนายโยธกุมารนางมณีรัตน์ค้าสติเนี่ยฮะคาสาลีโอ้ธรรมโมเห็นเด้อนายโยธกุมารนางมณีรัตน์ข้าสตาลีก็อ่านตุก อนุโมทนาสาธุเนอร่วมทำบุญมาตัวใดกับมู่ตุลุงยองพอแล้วอนุโมทนาสาธุเนออันนี้มนต์พระโสองค์เนนฉันเพลก่อนนะครับนะนี่มนต์ฉันเพลก่อนนะครับเดี๋ยวอันนี้ของตุลุงยองเปิดเอาฮือจูตีนี่แหละ เดี๋ยวฉันเพลเสร็จแล้วใครจะจ้องเหรียญมีอาการกับข้าวนี่เนอะจะทานเยิมด้วยกับฉันด้วยกันฉันวันกินด้วยกันเนี่ยนั่นหลงลืมเป็นบทละอันใดก็ดีว่านะแม่เขียนเข้าไปยังเขียนจำนวนกับเจ้าเหรียญแม่42 เมืองกี่เหรียญเหรียญแม่นางแก้วกี่เหรียญเขียนเนี่ยเขียนอีแม่เขียนเลยเขียนพระ42 เมืองกี่เหรียญนางแก้วกี่เหรียญเนาะตอนนี้ก่อนนิมนต์ฉันเพลก่อนเนอะท่านพระครูบวรนะเปิ่นจัดได้จะได้หั่นแม่ครูพระสงฆ์ฉันไหนก็แม่ครูนั่งหันหน้าเข้าเตือนบันแวดกันหรอเขาก็เข้าใจเนอะไว้หั่นนิมนต์ครับเนาะจะทายญาติโยมตีนี่กันจะทายญาติโยมตีจะขึ้นหาจ่ามันโยงรอกันก่อนเนอะสต็อปอยู่เมาก่อนสต็อปก่อนเดี๋ยวฉันเพลก่อนดุกเน้นพระสงฆ์เจ้าครูบาพระครูบวรไหนนั่นนิมนต์ฉันเพลกันเด้อท่านที่จะขึ้นหาจามยงรอกำก่อนทั้งบนฉันเพลเสร็จก่อนแล้วท่านที่จะจองเหรียญก่อนรอกำก่อนเด้อขอเวลากำเนาะวันนี้แต้มให้วันนั้นนี่โหผมได้ข้าวตอนกันนี่นะตะลุงจ้องเอาละตอนนี้ก็ไหว้สา
ตังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวันนี้อาหารระดับเชลชนชิม ระดับ5 ดาวนิมนต์นะครับเด้อนิมนต์ตุลุงยองกับท่านมหาสมชาติตังบนนี่กรรมนิมนต์โยมเพิ่นจัดตานเอามาเกณฑ์ก่อนเลยเกณฑ์ครับคนกับตุลุงนี่ก่อนเดี๋ยวจะกังวลอันนี้ให้แล้วไปเป็นอย่างตุลุงยองมหาสมชาติเตียวไปลุ่มพุทธละตุลุงขึ้นมาบนนี้เพิ่นตานเจาะจงเนาะตานเดี๋ยวก็เกณฑ์ตานให้แล้วใจเพิ่นคนเท่าขึ้นมามันได้เก็บหัวเขาอันนี้เกณฑ์เลยอันนี้อยู่เมืองลี้ปุ่นน่ะนายเราคำนางสายอยู่ปุ่นบ้านแพะหนองห้าตำบลลี้อำเภอลี้โลออกจากลี้มาตี5ปทมาถึงนี่11 โมงแหมคนหนึ่งอยู่บะเขือแจ้ละปูนมาเจ้าเหมือนกันแต่เจ้าก็มีเม็ดแตงเนาะช่วงตุลุงยองปั่นปอนนี่ก็ตุลุงท่านอรุณเปิ้นสั่งให้เอาสีเมจิกมาก็กระเดียวตุลุงดอยจะเอามาให้เนาะเขาจะได้เขียนต้นร่วมบุญเป็นต้นปัจจัยให้ญาติโยมปักตามเจตนาตานเก้าอี้เฮาได้ตานเป็นตั๋วเฮาก็ตาน20 บาท50 บาทไม่ได้ตานกำร้อยเหมือนเปิ้นเฮาก็ได้ตานกำน้อยเปาะกันก็ได้นักนะแล้วก็จะขั้นใดจะได้แปลงขั้นใดสิ้นเดือนนี้ก็จะได้เริ่มแปลงกันละขั้นใดเพิกดังเจียงไฮเอาขบกมาเนอะขบกมาคนเทียนเขาจะทำเหมือนต่างขึ้นโดยสุเทพเมื่อก่อนนะจ่วยกันลุ่มบกแปลงคันใดขึ้นคนซี่แปลงเป็นแนวไว้ท่านแล้วก็ฮือศาลาเปิ้นได้เอาดินกี่นั่นก็มีทีมงานของคนดารุณีแม่สุพรรณคนดารุณีนี่เปิ้นนั่นจะเมื่อแล้วกะโจกดีดาเพนเนอร์นิมนต์ครูบาสังฆะฉันเพนนิมนต์เลยครับนิมนต์มาต้องห่วงนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งในตั้งหลังนี่ฮอนบะหมี่ปุ้งไปหลังบนกะเอาใส่ฮอนสักแก่นปุ้งไปหลังบนเสียงไปก็ตั้งหน้าเนาะเสียงตั้งหลังบ่ได้ยินผูกเนาะผูกแก้ไขนิมนต์เด้อครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งหลังปุ้นตั้งหน้าก็ดีปั่นปอนเสียงนี่ก็ย่างบ่ได้เพิ่นถ่ายทอดออกวิทยุป่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟันบ้านโป่งหนองอันนี้มาเอาภัตตาหารเพนมาตวยเอาต้นไม้มาตวยแล้วก็ร่วมหอมขั้นใดแถม 1,000 บาทบัดแล้วตะกี้คุณดารุณีกับแม่สุพรรณเปิ้นแต่ว่าเปิ้นมาร่วมเป็นการสร้างขั้นใดแถม 45,000 บาทนะแล้วก็มีป่อเย็นป่อบุญเย็นวิชาเถินแถม 10,000 บาทบัดเดียวนี่ขั้นใดเขาได้ 50,000 แล้วกะขั้นใดนี่นะจัดแปลงแล้วนะสิ้นเดือนนี้เอาเขาบกมาเนอะศรัทธาเนอะตานเก้าอี้ตานโต๊ะแล้วก็เดือนกุมภานี่มีอยู่28 วันเอาวันที่28เท่านั้นสิ้นเดือนวันที่28เอามาลงปฐมฤกษ์แล้วก็รวดวันที่1 มีนา2 วัน2 วันคือแล้ว
มอกเป็นแนวเฮือสลาถ้าเฮาบ่ได้เนี่ยก็มันก็อย่าค่าลาค่าสั่งสึงสังเนืองนังไปอย่างนี้เนี่ยได้ทำมันก็มีคนมาถ้าคนมาเปิ้นมาหันเพื่อก็ร่วมบุญกันเนาะไผฉันเข้าก็ฉันไปเดี๋ยวเปลี่ยนกันเปลี่ยนตุลุงโดยตุลุงยองฉันเข้าก่อนไปนิมนต์ฉันก่อนถ้าเปิ้นฉันแล้วก็เดี๋ยวจะได้ตัดเสียงไปทางปุ้นแม่ยวนอ่อนศรีแม่ทับทิมนามสกุลหยังแม่ทับทิมวันติยาแม่นีรนุชพรหมเทพเอาปอน2 รอบเนาะเป็นอย่างเนาะภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปรังอ้าวศรัทธาที่จะเมื่อฟังไปตัวปากเด้อเพื่อเอาห่อเข้าไปโดยมันเหลือนะก้าสูบาสังฆะเปิ้นฉันบะเสี่ยงเฮือศรัทธาเอาไปโดยบ่เฮือได้อยากบ่เฮือได้กันได้หิวติ้วไปโดยเด้อแม่ครูช่วยเอาแจกเลยเอาดักที่ถนนดักที่ตังลงพุ่นไผ่ลงไปกับติ้วลงไปแม่เอาไปเลยไผ่เอาเข้าน้ำเอาไปเลยเนอะอนุญาตเด้อหลังจากครูบาอาจารย์ไม่ได้นี้เพียงพอละอนุญาตเลยอาหารเนี่ยเป็นปลาเป็นยังเอาไปเลยจัดแจงเอาไปจัดแจงอันใดดีเก็บอันใดดีกำอันใดดีพอดีแยงก็ช่วยกันเนาะโอ้คนมาวันนี้บ่ใจมาให้มาดีนะนับตั้งแต่เจ้ามาก็100 ป่ายแล้วนู่นเขาเป็นทยอยมาเมืองฝากก็มาเมืองลีก็มาดอกแม่แตงแม่ลิมสันทรายแม่โจ้เวียงปะเป้าก็บ่น้อยหน้าบ้านศพลีโป่งหนองยาวเนาะพี่น้องตังบ้านอย่างแหมสันทรายมาแต่เจ้าสันทรายเวียงปะเป้าอาหารที่เหลือนี่เอาตั้งโต๊ะดักไว้ที่ตังลงบุญเนาะเปิ้นติวไปแม่เขาปิกไปก็ตึงไปหิวอยากกินข้าวเอาไปเลยตุลุงเขามาแล้วตุลุงดอยกับท่านพระครูปริยัติรัตนโชติมานิมนต์ฉันเพลก่อนนิมนต์เลยครับตุลุงยองขจายฉันก็ได้จะเปลี่ยนกันนี่นิมนต์ขจายฉันเข้าได้เปลี่ยนกันฉันก้อนเลยอิ่มแล้ววะมานิมนต์เนอะโอ้ศรัทธาจะไปฟังเมื่อแต่แม่กินข้าวก่อนนะอยู่ไก่เมืองลีเมืองหยังนะจะไปเฮือได้หิวนะไปเดือนนี้11 โมงครึ่งแล้วนะโอ้ไปเวียงปะเป้าไปดอยนางแก้วกันเข้าเฮ้ยหมดท่าติ้วไปตัวเนี่ยข้าวนึ่งก็มีน้ำพริกตาแดงก็มีผักนึ่งก็มีดอกอันนี้มีขัวกินได้ตึงกินได้ตึงตาลอันนี้มนเลยตุลุงยองนี่มนครับจะปิดละทางบนนี่หยุดละต่อเนื่องเป็นถ่ายทอดเนาะโอ้เอากินด้วยกันต้านด้วยกันอันนี้มนตอนนี้ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเนาะครูบาดอยแล้วก็ท่านพระมหาเสาแก้วตุปีอ๋อยเขามาแล้วนิมนต์นะครับเนอะมาจับยามดีได้มาฉันเพลด้วยกันแม่กำลังมาก็ได้กำลังมาเนาะตามมัธยาศัยกำเดียวก็เป็นขโยมเนาะก็ตังพัฒหารอาหารก็มีมากปวงหลวงหลายที่ได้เปิ่นมาตานนะเปิ
เป็นว่าอาหารเทวดาอาหารติบอาหารเทวดาแต่กี้ก็มีอีแม่เปิ้นมาร่วมทำบุญเนาะร่วมบุญกุศลได้มาหอมยอดตาลปิดทองพระเจ้าปิดทองพระเจ้าแล้วก็ได้ร่วมทำบุญตาลยอดเพราะว่ายอดเก้าอี้ยอดเก้าอี้ก็มีเพิ่มเติมแม่ดีตะวันนะโอ้อันนี้พี่น้องบ้านแพะหนองห้าเมืองลีบนอันนี้นะพี่น้องเมืองลีแพะหนองห้านี่เขาจะไปทางพระบาทห้อยต้มนะเนาะทางลิงก็ไปเป็นแพะหนองห้านะก็ขออนุโมทนาเน้อจากเมืองลีผ้าป่าหอมพระธาตุสีสองเมืองแม่ดีตะวันนะเนาะแหม60 บาทยินดีนะแม่เนาะขึ้นมาเลยแม่ขึ้นมากินข้าวเนาะกองทัพนั้นเดินด้วยท้องกินนักเน้อกินหลายๆอาหารการกินมีเปลือกเยอะแยะนะมาที่นี่อาหารติ๊บทั้งนั้นเนาะแม่สุกันธานุปกรณ์อันนี้ก็มาจากบ้านแพะหนองห้าร่วมทำบุญแถม100 บาทเนาะฮะไม่เอาอย่างรถตุ้ลุงดอยเพิ่นฉันอยู่ในต้นเก้าน่ะถ้าแม่จะถามอย่างอ๋อเจ้าของสโลแกนอันนี้พุทโธเศรษโธติโลกัสมิงสัพพสัทธานังโอ้อันนี้เป็นคาถาปั้นจ้องเนอะคาถาปั้นจ้องก่อนรับก่อนนอนถ้าต้องนี่เรารับฝันดีแม่นะกันโมดก็เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวเปิ้ลนะเปิ้ลฉันอยู่เนาะพุทโธฮะนะเป็นคาถาปั้นจ้องเอาไว้อย่างก็ได้มดเป็นคาถาเนอะนะรับดีฝันดีเนาะนะว่าถึงวันนะแม่ลูกบ้านไหนมาก็อยู่ไหนอยู่บ้านไหนอ๋อเป็นน้องเมืองฝางแต่กลับมาแต่เจ้าแหละเนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนอนเดี๋ยวก็อู้กันนะครูบาเพื่อนฉันเพลอยู่เนาะเดี๋ยวเป็นขโยมนะฮะ แม่อายุเท่าใดโอ้84ก็ลงตาตุลุงตาเนี่ยเพิ่น86แต่อุ้ยนี่สบายอยู่กันเนาะโอ้แม่อยู่บ้านใดก็ป่งนกแม่ทะลบเนาะใช่กันเมืองฝางเนาะอันนี้ฝางอันนี้มันใจประกันเนาะแม่คะโอ้แม่เขามาหลายมั้งอ่ะโอ้มารถตู้11-12 คนก่อนดีอ่ะเนาะแม่เนาะอายุ84กินข้าวก่อนเนาะเอาใครหูกรรมว่าอันพุทโธเศรษโธติโลกัสมิงนั่นน่ะเนาะเป็นคาถาปันจ้องอยู่ดีมีสุขเนาะแม่เนาะนี่ก็แม่พ้นลุกจากเมืองฝางมาคล่องใจนะตุ๊มันเป็นคาถาอย่างนี้นี่นะ เจ้าของสโลแกนเพิ่นกำลังมาเพิ่นฉันเข้าอยู่เขาก็ขอบคุณเนอะอีแม่เขาที่เพิ่นสนใจฟังพี่น้องตามเมืองฝางก็ฟังกันนักเนาะอันนี้มีนายเราคำนางสายพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องแพะหนองห้าเนอะตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญมาแถม1 ซองเนอะสาธุอนุโมทนาเนาะนางอรพินกองน้อยนะอันนี้111 บาทมาจากบ้านป่งหนองตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าโอ้บ้านเดียวกับพ่อบุญธรรมนะเนาะแล้วก็มีนางสาวแพรพิไลกองน้อยมาจากบ้านป่งหนองหมู่3ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้า119 บาทด้วยสาธุอนุโมทนาเด้อเอามาดำแล้วขอบคุณเด้อเจ้าปี่นายน้องสถานาบุญอันตังในตังบนศาลานั่นก็พอเด้อน้ำนะแม่ครูธนวันพอน้ำพอท่าทั้งปนกันโอ้ดูพักกลับกำลังมาเนี่ยท่านเจ้าคณะตำบลมาเนี่ยพักผมเหยาเนี่ยสาเลียมหวาน
ก็มีนายบุญมานางจักริดสุมาเนอะน้องเด็กชายนะเด็กชายนายบุญมาแล้วก็น้องเด็กชายจักริดปันฟั่นนี่ก่อนแล้วก็นางสาวราตรีหินคำจากสระปีร่วมทำบุญปิดทองพระเจ้าทำบุญยอดเก้าอี้แถม300 บาทเนอะแต่ขอบคุณอนุโมทนาเนาะนายบุญกินบุญตานของนายบุญมาน้องจักริดก็ขอให้มีสติปัญญาเนอะล่ะเนอะเรียนหนังสือเก่งๆเปิ้นเป็นนักศึกษาเรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็ขอให้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าขุนมูลนายไปทางหน้าเนอะล่ะเนอะให้มีความรู้เหมือนเจ้ามโหสถมีความอดเหมือนเจ้าเตมิยะศึกษาห้ามเรียนหนังสือหนังหาเก่งๆใหญ่มาโตมาก็ขอเป็นเจ้าคนในคนกันต่อไปในช่วงนี้ก็พี่น้องกำลังรับประทานอาหารกันครูบาอาจารย์ก็กำลังฉันเพลกันเนาะก็ต้องขอบคุณเด้อครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมาจำวัดมานอนนี่ก็มีทีมงานวัดไฟเห็นเนาะเพิ่มมาดำ2เอากันมีแห้งตุ้เจ้ากับปุตุกลางเต็นท์เนาะตุ้เจ้านะครับตุ้เจ้าตะกี้มี8เน้นแหมตนนึงเป็น9บ่เดียวเน้นคำว่าเน้นมาเน้นนัดที่เน้นนัดก็มาทุกงานทุกครั้งไปเนาะก็ต้องขอบคุณเนอะพี่น้องกำลังมาก็ถ้าจะร่วมทำบุญก็เชิญเนาะหรือว่ากันเดียวก็พักผ่อนสักคำเดียวเดี๋ยวก็กินข้าวน้ำจำข้าวแรงข้าวตอนด้วยกันเนาะมีต้นตาลที่นี่มันมีหลายอย่างเนาะต้นตาลขั้นใดนะบันไดมักคะโหนตางแล้วก็มีต้นตาลปิดทองสวัสดีครับยินดีมีสุราเนอะปันใหญ่ปันสูงมีอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสนะล่ะเนอะกำเดียวท่านพระครูบวรเพื่อจะเอาฮอนต่อแถมนะเพราะว่าฮอนมี2 แก่นแล้วนะจะดังแถมนักเนอะอันนี้ว่าป้อมอยู่ลายธาตุป้อมได้ยินตุนะก็ไปยือมันลำวงมันตัวเดียวก็เดียวก็แก้ไขเนาะแล้วก็เมื่อค่ำยามคืนก็จะมีการทำวัดสวดมนต์ตอนเช้าเนาะโดยได้รับเมตตานะประธานสงฆ์แต่คืนแล้วนี่ก็ท่านพระปลัดอรุณท่านพระอาจารย์อรุณพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ท่านมหาเพื่อนก็สวดมนต์ด้วยกันได้นั่งสมาธิภาวนากันเนาะแผ่พายกระจายเสียงไปให้พี่น้องศรัทธาต่างบ้านต่างจองได้ฟังกันนะก็วันนี้นี่เป็นวันห้างวันดานะกินข้าวตอนแล้วบึดนะศรัทธาต่างบนก็จะลงแล้วก็ที่หมู่ใหม่ก็จะมาแถมเนี่ยมันหมู่เข้าหมู่ออก แต่ว่านี่ก็มาหลายคณะเนาะมีคณะของคุณแม่น้อยคุณโยมดารุณีที่เปิ้นจัดสรรสถานีวิทยุเปิดสถานีวิทยุให้เราฟังกันนะก็ตุลุงก็กำลังมาหันโยมดารุณีอันนี้ก็ติดต่อเปิ้นว่าเชื่อมสัญญาณขึ้นบุญไปหลายแผ่วพะเยาเจียงไฮ้พุ่นนะเปิ้นได้ฟังกันนะแล้วก็มีแม่น้อยบุญยวงแท่พันแม่จันสมพันสมบัตินี่ก็มากันหลายยายพรก็มาแต่ว่าสถานที่นี่ศักดิ์สิทธิ์แต่สถานที่สถานญาติโยมมามากหน้าหลายตาอย่างวันนี้ดูพี่น้องไก่ที่สุดกับเมืองฝางเมืองลีดูเวียงหนองล่องขอบคุณพี่น้องเวียงหนองล่องเนอะบ้านเวียงนะตะกี้เปิ้นทำบุญตาลเป็นตาลสบู่ยาสีฟันก็อย่างเฮตุลุงนะแล้วก็ท่านมาหาโดยเปิ้นว่าอยู่บ้านหนองล่องอยู่บ้านเวียงหนองล่องถ้าบ้านเวียงหนองล่องก็บ้านของพ่อกำนันใหญ่เขาเนาะพ่อกำนันสาธิตศรีกุณะต่างงานท่านพระครูปลัดท่านพระปลัดพลจิระปุญโยนะ
เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญมาตานด้วยกันนะขออนุโมทนาเด้อกับพี่น้องเวียงหนองล่องแล้วก็ศรัทธาที่มาจากเมืองลีโดยนี่ไผโหลฮัลโหลครับไว้สาครับมีหยังน้องเบลกะครับมีกราบรับฟังกันอยู่เนอะทุลุงเสียงชัดเจนดีครับชัดเจนดีเนาะครับวันพวกปาการครับผมน้องเบลครับจะได้ก็คือกำลังใจครับขอบคุณเนอะให้ทุลุงครับผมไว้สาครับโอ้น้องเบลวันพุธเพิ่นก็จะมาโดยสำหรับน้องเบล ก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันวันพรุ่งนี้ก็คุณแม่การดาศรีเนตรนี้เพิ่นก็อุปถัมภ์มาตั้งตลอดเนาะตั้งเจ้าฟ้าปั้นลมกาพรุ่งนี้เพิ่นจะมาตานอันนี้ตัวเนาะป้ายวัดป้ายของงานอุทยานเขาเนี่ยป้ายเจริญปอนรู้เอ้ยแต่ว่าเอาย้ายแค่เจอมาหามาหาก็หันแล้วได้แล้วว่าไปล่างนั่นได้แล้วได้แล้วยายพรก็ยายพรโทรมาติ๊กแต่ตะกี้ตุลุงรับก็โทรมาติ๊กตุลุงพุ่งมาดำดื้อยายพรพุ่งมาดำดื้อกินข้าวนักเด้อมัมยายพรเพิ่นอยู่ปุ้นอยู่สันกำแพงร้องบัวแดงก็ตั้งร้องบัวแดงเพิ่นก็ว่าฟังกันหลายเนาะตั้งสันกำแพงไปตังปูนไปตังต้นเป่าไปตังหลานยายพลอยดอยสะเก็ดบุญตวยแล้วก็ไปตังงานลุงบุญที่เปิ้นจังห้องเพลงดอยซิวกะลุงทอนดอยซิวก็ไปถึงโบสถ์นะสำหรับตังขึ้นของวัดฝ่ายหินข้ามแผ่วไหลดอยเนาะโอ้แน่นอกแน่นใจเนาะแม่เนาะวันนี้มาหารตัวจริงเสียงจริงใครหารครูบาดอยเดี๋ยวเปิ้นกินข้าวเปิ้นฉันข้าวก่อนได้แม่เด้อเปิ้นสงสัยใครถามพี่น้องตามมลีน่ะพุทโธเศโธติโลกัสมิงเป็นคาถาอันใดตุลุงก็ว่าปันจ้องเนอะต้องให้มันได้นะการล้มหลวงได้หมดนะอีแม่เจริญปอนแม่ฮัลโหลได้ยินแล้วตุลุงยองไหนก่อนกำลังประชาสัมพันธ์นี่หน้าใหม่เนอะแม่อยู่ไหนอันตัดรอมันเนาะแม่อยู่ไหนโอ้เป็นน้องสันนาเมงแม่จันดีก่ะแม่ละแม่จันดีสันนาเมงจุกเจริญจุกเจริญแม่ฟังชัดเจนผ้าสัก2 องค์มันได้จองจะกลับมากันเดียวมาจองที่ครูบา40,000นี่กันเนาะเดี๋ยวโทรมาเปิ้นฉันเข้าอยู่เนอะก็เดี๋ยวประกาศพี่กันเดี๋ยวประกาศไม่นี่ไหมเดี๋ยวนี่เหรอตอนนี้ประกาศว่างพอจะเขียนยังก็มายืมได้เนอะตอนนี้โอ้ขอบคุณเนอะอาหารทิปวันนี้นี่เข้าแอปเข้ากล่องมีหลายอย่างตะกี้ท่านพระครูบวรเอาของกลับมันมาเสลียมหวานก็ต้องยินดีเนอะกับศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพลช่วงเจ้าก็มีพี่น้องปางน้ำทุโยมชื่นใจไพวันแล้วก็พร้อมด้วยคณะเนาะแล้วก็พี่น้องตังปูนตังขุนลาวหลายที่หลายตางเนาะที่มาเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าได้มากินมาตานกันนะเอาเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็เดียวก็เป็นกกตได้เป็นขโยมด้วยกันเนาะ
แต่คืนแล้วนี่ก็สถาว่าหนาวก็นะพอหนาวสักเท่าใดเนอะแต่บึดนี่หลังจากทำวัดสวดมนต์แล้วนี่ก็จะมีกิจกรรมจ้ะ อาจจะได้อูจาปัญหาธรรมเพื่อนว่าอูสาภาษาธรรมเนาะจะมาทกกันจะมาอู้กัน วันนี้จะนอนดำลายอยู่ครูบา40,000ก็คงจะนอนอยู่เนาะอ้าวท่านมหาฉันอิ่มแล้วตะกี้ก็เขามาถามเนาะท่านมหาทนได้นะก็เพิ่นฉันเข้าอยู่แล้วก็ครูบาดอยมากันถึงวันดำกรรมนี่งานบุญใหญ่จะไปลืมเนอะ18 19 20เดือนหน้ามีนานี่ในยอดปรมีทำกรรมในกันเมียน2 งานนี่แล้วในง่อมมานึอาจจะง่อมหากันแล้วเนาะ ฉะนั้นก็ถ้าพมได้มาก็มาแล้วตอนนี้ก็ตังท่านมหาจะได้มาเปลี่ยนตุลุงมาอู้มาจ๋ากันเป็นลำดับไปนิมนต์นะครับอาจารย์ครับนิมนต์ครับสาธุถวายความเคารพนะตุลุงอันจะปั่นเวลาให้กันแล้วก็อันตะกี้สถาเปิ้นก็มาอันอยู่หลุมรอสถาเปิ้นจะขึ้นมาเพ่ขึ้นมาไหวขาเปิ้นฮักขาฮักบ่เมินได้เดี๋ยวก็ไข่ขึ้นมาทางบนเพ่ไข่มากราบพระธาตุ42เมืองแล้วก็มาพบปะครูบาอาจารย์ขึ้นมาบ่ได้ก็เลยให้ลูกสาวมานิมนต์ลงไปหาจะฉันเข้าก็บ่ได้ฉันจะกำหล่นลงไปลุ่มขึ้นมาถึงแล้วเนาะก็เวลาสำคัญเนอะสถาเพราะว่าเวลาที่ทำหน้าที่กันอยู่ตรงนี้ตุลุงยองก็ดีอาตมาก็ดีท่านพระครูอภิวัตรก็ดีครูบาอาจารย์รูปทุกองค์ก็จำเป็นต้องปั่นเวลาดูแลกันในภาระหน้าที่ที่อยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณกับสถาญาติโยมอีปออีแม่ทั้งหลายเนาะกำซองมานี่บัดตักเตือนให้ใจให้ตุลุงเป็นได้ฉันเข้าเหตุกรรมก่อนตุลุงกับอินดูเป็นได้นะอีแม่ก็ดีโอเคได้เงินแล้วเนอะเอาละเขาชอบหาเม็ดเขาอยู่นะหายให้มะอีแม่กะเดียวเขาจะปั่นปอนเฮ้ยมะไผ่จะมาอันนี้ร่วมบุญกับธรรมยาตราเนาะโอเคธรรมยาตราเนอะธรรมยาตราเพื่อการศึกษาครั้งนี้ศรัทธาเหยอาตมาทำในนามเครือข่ายขึ้นสีขาวเนอะอาตมาเดินครั้งนี้ครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นเล็ดของเครือข่ายขึ้นสีขาวเวลาถวายเงินถวายปัจจัยมอบปัจจัยให้กับโรงเรียนก็จะใจจื่อของเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งก็มีครูบาอาจารย์ของเฮาจุตนจุองค์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงปู่ตุลุงตุเอาติจัดด้วยการกุรุปกุองค์มีชื่ออยู่ในหันและอีปออีแม่ในเครือข่ายทุกคนที่ร่วมบุญมาที่ให้ห้อมมาที่นี่ก็มีที่เปิ่นรวมบุญพระป่าเป็นกล่องคนละเล็กละน้อยกล่องละซาวที่ยมปีพิสมัยก็มีที่ยมแม่จิรพันธ์ก็มีที่ยมแม่จงดีก็มีรวมกันแล้วใดต่อใดก็จะเป็นสตังค์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวจะมอบให้กับโรงเรียนอาตมาเป็นคนหนึ่งต่ออันที่ขับเคลื่อนงานเรื่องนี้ช่วยเลือกการศึกษาปีที่ผ่านมาปี 2564ได้สตังค์จ้างครูก่อย้อนเครือข่ายคลื่นสีขาวย้อนกับสถานีวิทยุในเครือข่ายทุกสถานีที่เป็นออกอากาศให้ไปปีนี้ก็คงจะเช่นเดียวกันลำพังอาตมาเดินไป2,000 กิโลเดินไปขับคิดเขาข่วยคนหู้จักบ่ใจนักเนอะสถาบ่ใจดังอย่างหลวงตาบุญชื่นเปิ้นอันนั้นเปิ้นคนหู้จักเปิ้นแน่นหนาเฮาไปนี่เขาก็พอได้ก้นมาได้อันน่ะมายังเฮานะอีแม่นะก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้กำลังใจจากครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวจากอีปอยอีแม่ที่ถวายปัจจัยมาเนี่ยอันเดียวก็จะส่งไปที่โรงเรียนหมดนะอันนี้รวบรวมกันแล้ววันที่9 มีนาจะเอารวมซองนี้ไปจดชื่อเสียงเรียงนามลงในรายการหันมดสตังค์มันได้กี่หมื่นกี่แสนเป็นสตังค์ของไผ่พองจะอยู่ในหันมดเนอะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับอีแม่อีปอดทุกครูทุกคนที่ได้ปั่นป้อนไปแล้วก็มีที่อ่านจื่อไปแล้วก็มีบะไออ่านก็บอกเป็นอย่างถือว่าท่านได้ทำบุญมาในเครือข่ายคลื่นสีขาวมดพี่น้องที่เป็นคลื่นสีขาวที่ฟังอยู่ทั้งบ้านก็ยกยืนยอตานเนอะอนุโมทนาบุญกับโยมแม่ที่อาตมาจะปั่นป้อนให้เพิ่นดังต่อไปนี้สาธุจะไหนวันนี้ก็เป็นวันดีสิริสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลสถายมแม่แสงทองคำเจริญเครือข่ายขึ้นสีขาวบ้านปาก
กองสารปีได้ร่วมบุญธรรมยตรา100 บาทมูลศรัทธาครอบครัวแม่จันฟองทาทองร่วมบันปากกองสารปีร่วมบุญธรรมยตราเพื่อการศึกษา100 บาทมูลศรัทธาแม่สุกันธานุปกรณ์เอา16 หมู่ 13บ้านแพะหนอง 5บนตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดละปูนร่วมบุญธรรมยตราเพื่อการศึกษามาแห่ม100 บาทมูลศรัทธานายบุญมาเด็กชายจักริดปั้นฟันนางสาวราตรีร่วมบุญธรรมยตราเพื่อการศึกษามาอีก21มูลศรัทธาคุณแสงทองคำเจริญร่วมบุญธรรมยตราเพื่อการศึกษามาอีก100 บาทวันนี้ตัวของผู้ค้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์ที่รวมเป็นคณะกรรมการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนบ้านตรงโป่งก็ขอมีปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมของกรรมฐานคุณที่ผู้ข้าได้สมทานยังธุดงควัตเดินธุดงธรรมยตราเพื่อการศึกษาในครั้งนี้เก่าเกษาปกป้องคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญพระญาติอาปาติก็ดีข้อเกณฑ์เป็นภัยก็ดีความกังวลอันตรายในจิตในใจของท่านทั้งหลายก็ดีของลูกของหลานญาติกาวงวานปีน้องของท่านทั้งหลายก็ดีก็ขอให้มาลายหายไปกิ้งการออกจากตนจากตัวจากครอบครัวท่านเหมือนน้ำที่กิ้งการลงจากใบบัวใบบอนแม้นว่าจะอุทิศผลบุญทานบุญกุศลบนฝูงมูลนี้จะให้เจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายมีปิตามารดาญาติกาของท่านทั้งหลายที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาให้เขาเจ้าได้กินได้บริโภคได้มาพ้นจากที่ยากได้ปรากจากที่ทุกข์ได้สั่งสุขเป็นที่แล้วคือแม่แก้วหย่อนนิพพานบุญสมปานที่โยมป่อยโยมแม่ได้สั่งสมมาก็ดีที่ผู้ข้าได้มาบวชในวาระพระพุทธศาสนาไปปำเพ็งตาปารามีศีลปาวรีภาวมาปารามีสมถะธุดงควัตในครั้งนี้ก็เป็นพระปัจจัยให้ท่านเจ้าทั้งหลายมีอายุมันขวัญยืนมั่งมุนเจ้าของทรัพย์สินเงินทองเฮือไหลมาเทศนายังสุขสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จพันจงสำเร็จพันดังสิริสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเมตตาประทานปอนอันประเสริฐเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาชยสิทธิอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรามังสุขังเอาละได้ปอนแล้วไปกินข้าวเฮีย ปอนอิ่มเอาอิ่มต้องเนอะอิ่มแม่ไปกินข้าวกินน้ำเห็นเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นฉันเรียบร้อยแล้วก็มอบคือกับสถาญาติโยมได้บริโภคได้กินนะได้กินข้าวกินปลาเพื่อทำเพื่ออาหารได้เกิดประโยชน์สถาญาติโยมเปิ่นน้ำมาถวายวันนี้อีปอยอีแม่ทั้งหลายนะก็เอาแผ่เผื่อแผ่เพื่อกับโอ้นี่แหมกะตั้งใดมาตั้งใดแหมโอ้จำเป็นนั่งอยู่นี่ก่อนเนาะตอนนี้ห่มหน่อยเนอะทุกเป็นหนุ่มตั้งปุ่นมันห้อนขอลบตั้งเพกรรมหนึ่งนะถ้าจะได้โอ้กองปุ่นกดตั้งกองปุ่นโอ้นี่ยาละโอ้ตั้งเพแหมคณะหนึ่งเนอะก็ขอแทรกเวลาตรงนี้เนาะความจริงก็อยากจะอุปชาสัมพันธ์ด้านอื่นก็ขออนุญาตปั่นป้อนให้แม่แหมน้อยก็แล้วกันมูลสถาเด็กชายเกื้อกูลล่าคำแดงบ้านอุโมงค์ร่วมบุญธรรมยตรามา100 บาทแม่พวงพกาล่าคำแดงบ้านอุโมงค์ก็ร่วมบุญธรรมยตรามา200 บาทจากอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนาะอันนี้ก็โทรมาหากันอยู่เนอะก็ขอบคุณโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายและครอบครัวได้มีความขอให้ท่านทั้งหลายคุณพระคุณเจ้าคุมศีลธรรมกรรมฐานของตนผู้ข้าดีได้บำเพ็ญภาวนาในครั้งนี้เจริญธุดงควัตในครั้งนี้จงเป็นพระวปัจจัยมาปกเก่าเกษาพวกโหมรักษายังศรัทธาสาธุชนทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนให้ท่านเจ้ามีความสุขความเจริญพระญาณปัตก็จะขอให้มาไกลมากายในครอบครัวในตนต่อของท่านทั้งหลายนับแต่นี้ไปนาอยู่ให้มีใจไปให้มีโจ้ภาพแพร่กระซึกสะถูแม้นว่าจะอยู่กับหิกับปันมาจะหาหือกับปันใดก็ขอให้มีอายุญามันขวัญยืนมั่งมุนตุนเต้าเป็นเจ้าของทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมาปรารถนายังสุขสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาของท่านนั้นจงสำเร็จพันจงสำเร็จพันดังสิริสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานปอนอันประเสริฐเอาไปว่าอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรามังสุขังเกิดสติปัญญาพญาปัญญาเนอะสุขภาพแข็งแรงได้ยาแล้ว
ดีละสาธุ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 อีแม่จากอุโมงค์เพิ่งกลับมาด้วยกันกี่คนโอ้นี่กะเอาอุโมงค์โอ้ลูกเบานี่เป็นลูกเบาเนาะโอ้ลูกเบายุดงานอุโมงค์นี่มันมีเทศบาลอุโมงค์เนาะเทศบาลอุโมงค์นี่มีผลงานดีแม่ละขอบคุณด้วยโยมปีครูอีไปกินข้าวเห็นนะกินข้าวหรือยังกินข้าวเหี่ยกับข้าวกับปาดมันมีอยู่เยอะเนาะเปิดเอามาตานเพื่อจะให้หมู่เฮาได้ใช้ประโยชน์ได้กินได้อย่างด้วยกันเอากินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกันก่อนเนอะว่าต้องถือเป็นนั่นนะนอกก็ไปซื้อกินแหมมันก็เสียสตังค์แหมแล้วก็อาหารนี่ก็จะเสียไปบ่ได้เอาละขอเล่นเจิญเฮ้ยอีปอยอีแม่ได้กินข้าวกินปลาด้วยกันเห็นเนอะเอาเนี่ยตรงนี้ละตรงตีเปิ่นจัดสำรับไว้นี่ละพระครูเปิ่นดูแลอยู่นี่เนอะอันใดบอกกุมบอกปอก็เตรียมเติมเพิ่มกันเอาตัวลุงยังบ่หายหนาวด้วยกะฮะห้อนนะนี่นะดูมันล่ะอีแม่กินข้าวก็เอามาให้อีแม่นี่ก็ได้เนอะถ้าอีแม่ไปยากนะนั่งนี้อุ้ยนั่งนี้กินข้าวตีนี้ก็ได้เนอะสถาอีปออีแม่ตั้งบ้านสัญญาณเอาสัญญาณทางปุ่นมันไก่ยะสถาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะตอนนี้เป็นวันดานะแต่ก็มีสถาพี่น้องจากตั้งอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเพิ่นก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันพี่น้องจากเมืองฝางก็มาพี่น้องจากเมืองฝางถ้าจะกลับไปแล้วเนาะสถาพี่น้องเนอะที่เป็นข้าวหอข้าวกองอย่างก็มีเนาะแม่ครูเจอพอให้เปิ้นเนอะแม่ครูเปิ้นก็เป็นจิตอาสามาคอยดูแลถ้าบ่มีแม่ครูนี่ก็ลำบากเหมือนกันบางครั้งบางทีเจ้าบ้านเปิ้นมาเปิ้นก็บอกว่าอาหารนี้กินได้ก็บ่ได้ของไผนี่นะเปิ้นก็เจอพอกอยเนอะหลวงปู่ไปเริ่มติดต่ออันสลาแปลงกว้านเนอะหลวงปู่เด้อหลวงปู่นะฮู้จักเขาเหมือนฮู้จักหลวงปู่อันกว้านวันนี้ตะกี้เปิ่นขนน้ำขึ้นมากันเฮาก็จำเป็นไปจ่วยเปิ่นเดินขึ้นไปสั่งหลอก2 รอบ 3 รอบ อิดหอมแฮกเหมือนกันหอบแฮกเหมือนกันศรัทธาทั้งหลายเนอะเอาพี่น้องโมเฮามากินข้าวกินปลาข้าวน้ำโภชนาอาหารกันเหี่ยคำก่อนกินข้าวอิ่มหนำ3 ล้านแล้วก็ไปพี่น้องอุโมงค์เนอะเทศบาลตำบลอุโมงค์เป็นเทศบาลที่มีผลงานในการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นแบบของเทศบาลในภาคเหนือของเราหลายที่หลายแห่งไปดูงานอาตมาภาพเคยไปดูงานเปิ่นเหมือนกันที่เทศบาลอุโมงค์สถาไปแอวพอเปิ่นที่เทศบาลอุโมงค์ฮันนี่เปิ่นเนี่ยอย่างเป็นระเบียบเนอะพิธีการพิธีกรเปิ่นในงานไม่กระทั่งงานศพเนาะตังเทศบาลเปิ่นจะเข้าไปดูแลจัดการอำนวยการในเรื่องต่างๆอย่างเช่นพิธีการนี้มีขั้นตอนจะใดจะเชิญคนนั้นเชิญจะใดนะตั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเปิ่นจะไปช่วยพอกอยดูแลจัดการสถาก็ถือว่าเป็นเทศบาลตัวอย่างเนาะวันนี้สนะสถาพี่น้องจากตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์เนาะมาให้มาห้อมเก้าอี้มาให้เอาห้อมโต๊ะตลอดถึงในเรื่องการพัฒนาสิ่งต่างๆจะแปลงบันไดก็ดีจะแปลงที่เก็บของศาลาเก็บของตั้งหลังนี่เปิ้นก็ได้มาให้หอมในพระป่าสามัคคีเป็นกองทุนเป็นกองบุญที่ร่วมกันในครั้งนี้เนอะศรัทธาทั้งหลายอนุโมทนาบุญขอบคุณกับศรัทธาพี่น้องจากต่างเทศบาลอุโมงค์พี่น้องต่างตำบลอุโมงค์ที่มานี่เนาะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอยู่ยังบ้านยังจองตอนนี้ตังม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาวันนี้เป็นวันดาเนอะเป็นวันที่เฮาเตรียมครอบเตรียมครัวเตรียมความพร้อมสถานที่เพียวพัดปัดกวาดสถานที่เพื่อจะต้อนรับนักศิลป์นักบุญศรัทธาสาธุชนที่จะได้เดินทางมาในวันพรุ่งนี้ก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นี่เขาก็ต้องเตรียมเพื่อพร้อมบรรผูกเปิ่นมากันทืดๆเขาจะมาเตรียมมันก็ยากมันก็ลำบากแล้วศรัทธาทั้งหลาย
บัดเดียวหลวงปู่หลวงอาตุลุงตุอาวที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยการ